อย่างหนึ่งบวชมาแล้วมันขออบรมด้วยความสนใจอะไรแต่นั้นไปอยู่แล้วก็อยู่ทุรนไปเรื่อยอยู่ในบ้านแล้วทุรนอะไรขอปฏิบัติไม่ทราบตัวนี่มันก็ขวางเลยคือไม่ได้อบรมไม่ได้สนใจขนาดนั้นเท่าที่ควรแล้วมันจะเป็นคุณสมบัติที่ตรงไหนเอาพาดหลวงมาคลุมที่ตายแล้วมันพิเศษอะไรมันก็เหมือนกับไม้ทั้งต้นมันเป็นไม้ดีขนาดไหนมันก็ดีเฉยไม่เกิดประโยชน์ดีแล้วจะชื่อว่าดีเฉยมันไม่เกิดประโยชน์เลยจากคำว่าดีนะทำอะไรมาทำประโยชน์พันเรื่อยตัดของในช่างไปมันจะได้ประโยชน์ขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเมืองไม่ได้คนเหมือนกันท่านเองเหมือนกันแต่ตัวบวชกับตัวอยู่ไม่สนใจขอว่าปฏิบัติมีแต่ความเกลียดคร้านออกหน้าออกตาลำนะเด่นแต่ความขี้เกียจมากง่ายดึงหลักธรรมหลักวินัยเข้ามาด้วยความขี้เกียจขี้ข้านเหยียบย่ำทำลายแหลกหมดเราหาคุณสมบัติที่ตรงไหนจากความเป็นพระไม่มีใช่ไหมพระพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระแบบนั้นความขยันหมั่นเพียรมีสติสตังมีความสนใจต่อข้อวัดปฏิบัติที่ขาบทที่ในมีความสนใจจดจ่อกับท่องว่าคำสั่งสอนพร้อมที่จะปฏิบัติตามเสมอด้วยความคล่องแคล่วด้วยความพอใจนั่นมันถึงจะดีได้เอาแต่ชื่อแต่นามของพระชื่อแต่นามพระของมาคุมที่สายกับตัวเป็นพระเอาดีในความเป็นพระเพื่อคำพูดเพื่อสัญญาลงเฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งนั้นประโยชน์จริงๆไม่อยู่ในแค่นั้นบวชพอเป็นเครื่องประกาศให้โลกทราบว่านี่คือเพศอันหนึ่งแต่พูดตัวอย่างนั้นตามเพศนี้บอกบังคับอยู่แล้วนี่เท่านั้นเหมือนเขาแต่งเนื้อแต่งตัวข้าราชการไปทำงานเครื่องแบบหนึ่งทหารเครื่องแบบหนึ่งพลเรือนราชการพลเรือนแบบหนึ่งทำไม่ดีก็อย่างนั้นเครื่องแบบทำตามหน้าที่เลวที่สุดนี่แหละตั้งใจก่อนเราทำตั้งใจปฏิบัติจริงๆทำไมไม่มาเห็นทำที่จะสอนด้วยความจริงทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมผู้ปฏิบัติทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นถ้าปฏิบัติทำจริงทำเราจะอันนี้ดุ่มกันน้อยที่เสกสรรปัญญากับพระกับครูอาจารย์ก็ตื่นจมูกสร้างตัวกับเขาได้จมูกมันโด่งมีตัวหนึ่งงานไหนจะเป็นงานจะมีรายละเอียดเราเรื่องของงานของศาสนางานของพระของเนรงานนี้มีทุกอย่างคุณสมบัติที่จะให้งานที่ได้งานนั้นสำเร็จไปได้ด้วยความชื่นชมความอุตสาหวิริยะฉันทะวิริยะที่การมังสาพร้อมในงานทุกชิ้นในวันชิ้นน้อยชิ้นใหญ่มีสิ่งนี้จะต่อแนบทางอยู่เสมอความพอใจในหน้าที่การงานของตนวิริยะมีความภาคเพียรในงานที่เป็นถึงความสำเร็จวิตาความปักมันเป็นความปักใฝ่ใกล้ต่องานมีมังสามีความฉลาดที่อ่านแต่ตองงานนั้นๆเรื่องพวกนี้ถ้ารู้อิทธิบาทเป็นพื้นเพงความสำเร็จที่เป็นหวังอย่างนี้จากนี้ไปไม่ได้อะไรจะสำเร็จก็ต้องไปจากนี้
ถ้าแยกจากธรรมที่เหมือนจากธรรมสี่อย่างแล้วมันก็สำเร็จวิธีเป็นสมาธิดีแต่ชื่อปัญญาก็ดีแต่ชื่อมุขก็ดีแต่ชื่ออ่านแต่ชื่อเรียนแต่ชื่อท่องกันเอาชื่อมาเป็นสมบัติเป็นมรรคผลนิพพานเป็นความรู้ความฉลาดของตนดินเหนียวติดหัวเขาจะลงหนอนขึ้นมายิ่งเพิ่มทิฏฐิมานะเพิ่มความสำคัญตนยิ่งกว่าภูเขามันเป็นประโยชน์อะไรอย่างนี้เรียนเพื่อสังสมกิเลสไม่ได้เรียนเพื่อแก้กิเลสการเรียนเพื่อแก้กิเลสรู้ที่ตรงไหนเข้าใจหมดพยายามปฏิบัติตามนั้นการสอนว่ายินดีในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเป็นต้นตอนนี้เราครอบโลกธาตุแล้วในยินดีทำอะไรมันถึงจะไม่ยินดีเวลานี้จิตมันเป็นไปด้วยความยินดีรูปมันก็ยินดีเสียงมันยินดีกลิ่นมันก็ยินดีรสก็ยินดีทั้งเครื่องสัมผัสต่างๆมันยินดีทั้งนั้นจิตมันพัวพันอยู่ด้วยความยินดีตลอดเวลาฝังอยู่อย่างลึกแต่ไม่ยินดีจะแก้ไขไงมันถึงไม่ยินดีน่าแยกไปด้วยสติปัญญานี้แล้วมันจะไม่ละได้ไงท่านบอกว่าให้ยินดีไม่ยินดีด้วยเหตุใดแล้วจะพิจารณาด้วยเหตุใดมันจะไม่ยินดีทีนี้มันยินดีไม่ยินดียินร้ายนะความจริงไม่ไปตรงกลางไม่ติไม่ชมพิจารณาให้ลงตามความจริงของมันของการความจริงนั่นคือเสมอถ้าเดินทางก็ไม่ได้ออกนอกทางไปตรงแนวเลยหลักไม่กินมาสิ่งที่ไม่ยินดียินร้ายก่อนที่จะไม่ยินดีร้ายนี่ก็ต้องพิจารณาให้เห็นชัดเจนรูปเป็นยังไงถึงยินดีรูปเป็นผลมันไม่ยินดีตรงนั้นไม่ยินดีรูปต่างๆมันไม่ยินดีมันไปกำลังไปยินดีในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นรูปเหมือนกันเป็นธาตุเหมือนกันแยกแยะดูนี่เห็นทุกแง่ทุกมุมมันจะไปไหนมันก็โลยความจริงเหมือนกันทั้งนั้นไม่เอาจริงเอาจังเด็กชื่อข้าเองก็มันเด็กชื่อว่ามีตัวจริงอยู่ในข้าในนั้นเลยให้ทำจริงเอาจริงเอาจังตามหลักธรรมนะหาผลไม่ได้เกิดไม่ได้ผลครูบาอาจารย์ท่านดำเนินมาดำเนินมาแต่เราไม่ยึดหลักที่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าพระธรรมผมมาเป็นเลยก็ไปเป็นแบบเลวไปเลยจิตไม่เคยอยู่กับตัวความจริงมันล้นตัวก็จะว่าเต็มตัวเลยล้นตัวมันไหลไปกระจายตัวโลกสงสารมันก็ไม่เห็นถ้าไม่ดูต้นยาทั้งต้นมันก็เดินได้ทนได้ทั้งไม่เห็นก็ไม่ดูต้องตาบอดตาไม่บอดมองไม่เห็นแบบมองไม่มีสติตามโดนสะดุดจนล้มหัวแตกมันก็ไม่ของมีอยู่นั่นมันโดนได้ไม่ว่าของเล็กของใหญ่ถ้าไม่ดูไม่เห็นมันโดนได้ทนได้ของจริงมันเต็มตัวอยู่ทำไมไม่เห็นมันสอนไม่สอนผิดเลยทีสาลงมาหน้าขาทางตาประตูดูพื้นดูฐานดูความเป็นอยู่ของมันก็เห็นไม่อย่างชัดเจนมันไปหลงได้ยังไงคนนี้มันหลงอยู่แล้วว่ามันปีนเดียวกับธรรมมันก็ขี่ตลบก็เพลินฟาดมันไปเป็นไหนถ้าเราอยากรู้อยากเห็นของจริงเพราะของจริงมีอยู่แค่ใจมันปลอมต่างหากมันไม่จริงตามธรรมมันจะฝืนทำไปไหนถ้าไม่ใช่กิเลสพาให้ฝืนเวลานี้เราจะมาฆ่ากิเลสทำไมจึงต้องให้มันพาฝืนอยู่เรื่อยๆฝืนความจริงนะดูทั้งเหตุทั้งผลพิจารณาทั้งเหตุทั้งผลด้วยความจริงจังมันทำไมจะไม่สิ่งอันนี้นะสิ่งความสำคัญมั่นหมายต่างๆที่ปีนเกี่ยวกับธรรมนี่แหละเป็นเครื่องปกปิดจิตใจ
ไม่เห็นความจริงจะเป็นอะไรมาปกปิดมีอะไรมาปกปิดไม่มีความสำคัญมันหมายตัวเองที่ปีเดียวทำปิดความจริงไม่มันก็ไม่เห็นทำความดิ้นความแบบความหามอยู่ทั้งวันทั้งคืนมันดีอยู่แต่ว่าบุญถึงบนเท่าเวลาหาความสุขที่ไหนมีในเพศของพระไม่มีถ้าจิตไม่สงบมันไม่สงบด้วยภาวนาวิธีเก่าที่สงบค้นไปเห็นเหตุเห็นผลตามความจริงแล้วมันจะเพ่นไปไหนจิตถ้ามันไม่เข้าสู่ความสงบหายกังวลแล้วเข้าสู่ความสงบยิ่งอาถรรพ์นี่เคยพิจารณามาแล้วที่เรียกว่าปัญญาลงสมาธิถ้าได้สงบลงด้วยอำนาจของปัญญาแล้วแนบสนิทและลงด้วยความอาถรรพ์ด้วยถอนมาก็อาถรรพ์สงบธรรมดาด้วยการกำหนดทางสมถะให้สงบให้เจริญมันก็เป็นอย่างถ้าสงบด้วยปัญญาแล้วมันอาถรรพ์มากมีจึงกล้าเขียนออกมาเพราะได้พิจารณาอย่างนั้นได้เห็นผลอย่างนั้นใครจะว่าผิดว่าถูกอะไรก็ตามความจริงอยู่กับเราเราเป็นผู้พิจารณาเราเป็นผู้ได้รับผลเป็นผู้รู้ผู้เห็นในสิ่งที่เราเขียนออกมาหรือพูดออกมาเราอาจถามต่อความจริงที่เราปฏิบัติและที่เรารู้นั้นมันรู้ในจิตแล้วมันจะทุกข์ทางที่ไหนทำไงมันก็ไม่สงบมันไม่สงบเพราะอารมณ์อะไรที่แรกก็ไล่ลงมาทั้งหมดบางครั้งมันก็สงบลงได้ด้วยการพิจารณาอารมณ์ที่มันวุ่นวายที่ไปวุ่นวายกับอารมณ์นั้นอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่โดยเวลามันจะหมอบรากทุกขเวทนามันเป็นไฟหมดทั้งตัวเลยไปไหนที่จนเกาะจะไปรักไปยินดีอะไรจะยินดีได้ยังไงไฟเผาหอมทั้งร่างกายเป็นไฟสมองเมื่อตัวรอดด้วยสติปัญญามันก็จมแล้วเขาไม่ยอมให้หนีไม่ยอมให้โลกมันตายแต่เท่านั้นถ้าสติปัญญามีเอาหาทางออกด้วยสติปัญญาอย่าหาทางออกด้วยความโง่ความว่าสู้ไม่ได้นี่คือความโง่นะสู้ไม่ได้แล้วถอยออกมานี่คือความโง่อย่าออกมาเป็นเด็ดขาดหัวขาดให้ขาดไปอะไรไม่มั่นคงให้ขาดไปจะออกมาด้วยความโง่อย่างนี้ไม่ยอมออกเอาให้ออกด้วยความฉลาดหรือออกทุกรอดพ้นจากทุกไปด้วยความฉลาดปัญญาก็ตัดตรงที่ไม่มีทางออกเหมือนไปปิดประตูตีหมาไม่ขี้แตกมันแต่ในห้องอยู่มันเป็นอะไรมันเป็นนี้ขี้ทะลักออกไปนั่งหลังทะลักไปเยี่ยวมันลากไปทางลากไปไม่ยอมลงเลยบางคำขนาดนั้นมันจะออกไม่ได้เอาที่สติปัญญามีจะออกดูวิธีสลับออกวิธีโง่ออกวิธีโง่นั้นออกไม่ได้ไม่ออกด้วยการถอยทับกับแทนเนี่ยมันออกไม่ได้เอาออกด้วยความฉลาดทุกข์ธรรมะเป็นของจริงมาตั้งแต่ขั้นพุทธกาลก่อนพุทธกาลในการไหนถ้าเป็นของจริงอยู่แล้วท่านทุกเป็นของจริงพิจารณาให้อยู่สมุทัยก็เป็นธรรมของจริงหนึ่งเอาพิจารณาละถอนให้ได้ด้วยอุบายของสติปัญญาจะเป็นนิโรธขึ้นมาเนี่ยคือความดับทุกข์ขึ้นมาโดยลำดับเหมือนไม่มีทางออกจริงก็สู้ที่ต่อสู้ที่พิจารณาค้นคว้าอย่างทุกข์มากเท่าไรมันยิ่งขุดค้นลงไปที่ตรงนั้นเทียบเทียงกันให้ได้ทุกสัดทุกส่วนทั้งส่วนร่างกายทั้งส่วนเวทนาทั้งส่วนจิตที่ไปเกี่ยวข้องย้อนกลับไปกลับมาตลบทบทวนนะ400-4,000 หนอยู่นั่นแต่ไม่ยอมกระแสจิตแยกออกจากงานนั้นเลยบางครั้งผมก็เข้าใจทุกจะดับไปหรือไม่ดับไปไม่เป็นปัญหาถ้าลงสติปัญญาได้รอบแล้วไม่หวั่นจิตไม่หวั่นเห็นเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างบรรดาที่มีในส่วนร่างกายที่เวทนาที่ปรากฏขึ้นมากน้อยที่ต่างอันก็ต่างจริงไม่กระทบกระเทือนกันทุกถึงขนาดแตกก็แตกไปแต่ใจไม่กระเทือนพอรู้รอบแล้วว่าทุกเป็นทุก
กายเป็นกายจิตเป็นจิตไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันด้วยปัญญาที่เห็นชัดแจ้งแล้วในขณะที่พิจารณาอย่างนี้นะนี่เรียกว่าออกด้วยความฉลาดก่อนกอดเวทนาเป็นเราเป็นของเรากอดเท่าไรแบกหามเท่าไรมันยิ่งหนักยิ่งร้อนด้วยพอพิจารณาแยกกันเห็นตามจริงนั้นมันก็ปล่อยแล้วต่างอันต่างจริงประการหนึ่งทุกเวทนาก็ดับหรือทุกเวทนาแสดงอยู่อย่างเต็มที่เป็นแดนของมันก็ตามจิตก็ยิ้มได้อย่างสบายเพราะไม่กระเทือนจิตเลยมันแยกกันได้แล้วมันต้องชัดอย่างนั้นคือการพิจารณาถ้าพิจารณาด้วยปัญญาอย่างเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายเพราะว่าเวลาเห็นมันเห็นอย่างนั้นรู้อย่างนั้นจริงๆพิจารณาคราวหลังเราจะไปอุบายของเก่าไปยึดอดีตมาใช้กันไม่ได้ต้องหาใหม่ปัญญาเอาปัญญาเก่าที่เคยใช้แล้วมาใช้มันไม่ได้มันเป็นอดีตไปแล้วเพราะการปฏิบัติต้องมุ่งผลต้องมุ่งปัจจุบันเสมอจิตให้ลงปัจจุบันพิจารณาในวงปัจจุบันมันจะเป็นอุบายเหมือนเก่าก็ตามแต่ถ้ามันเกิดในปัจจุบันเราจะเอาอุบายเก่านั้นมายึดมาเป็นเครื่องมือใช้อย่างนั้นมันเป็นอดีตมันไม่ได้ผลนี่เลยพิจารณาอย่างนั้นวันนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นนะเอาจนกระทั่งถึงเหตุถึงผลกันประจักษ์เช่นเดียวกับวันข่าวที่แล้วด้วยอุบายปัญญาชนิดไหนก็ตามชนิดนี้ก็ตามชนิดเหมือนก่อนก็ตามถ้ามันเป็นปัจจุบันขึ้นมามันก็แก้กันได้มันรู้ชัดขนาดนี้แม้แต่ความตายมันก็ไม่เห็นกลัวอะไรคำว่าตายมันหลอกกันเฉยๆว่าหลอกด้วยความโง่ได้ไม่ใช่ตั้งใจหลอกกันกลัวตายด้วยความโง่ความสำคัญโกหกกันว่าว่างมันไม่มีอะไรตามนี่เวลาพิจารณาเป็นจริงธาตุมันตามเมื่อไหร่ดินน้ำลมไฟมันเคยตายเมื่อไหร่ธาตุธาตุของดินน้ำลมไฟมีที่ไหนเวลามาเป็นรูปเป็นร่างมันก็มาแต่ดินน้ำลมไฟมันผสมส่วนกันมีจิตเป็นเจ้าตัวการเท่านั้นเปลี่ยนลักษณะท่าทีขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็มาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายขึ้นมาแล้วหลงกันเหมือนทั้งที่มันเป็นธาตุเดิมของมันอยู่นั่นแหละนี่พิจารณาถึงความจริงมันแล้วถึงขั้นตายอะไรตายหาไล่หาอะไรมันตายเนี่ยทำไมถึงกลัวตายนะไล่ลงไปเวลามันสลายไปนี่อะไรเป็นอะไรที่หายอะไรไม่ที่หายสลายลงไปนี่ดินก็เป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟใจก็เป็นใจอย่างนี้ยิ่งขณะพิจารณานั้นมันยิ่งเด่นชัดใจเห็นได้ชัดรู้เด่นว่าเป็นอันหนึ่งจากสิ่งนี้อย่างชัดๆไม่สงสัยแล้วอะไรตายจิตมันก็ไม่ตายมันก็รู้อยู่เด่นๆนี่อะไรตายแล้วกลัวอะไรคุณกลัวลงไปแล้วที่ไหนนะแม้ทุกเวทนาที่แสดงขึ้นในขณะตายมันก็เวทนาหน้านี้แหละหน้าที่เคยเป็นอยู่เวลานี้ที่เราพิจารณาอย่างนี้มันจะหน้าไหนมาหลอกเราได้เมื่อเรารู้ชัดเจนแล้วว่านี่คือทุกเวทนาเป็นอย่างนี้เป็นความจริงอย่างนี้เวลาจะตายมันจะทุกขณะเวทนาปลอมมาจากไหนมันก็ต้องเป็นความจริงวันนั้นอาถรรพ์ไม่กลัวเลยแล้วก็ตายไม่มีอะไรตายมีแต่ความสลายของธาตุนี้ออกไปจากกันไปสู่สภาพเป็นของส่วนที่เป็นจิตนี่รู้ในขั้นขนาดนั้นแล้วมันจะปวดมีที่อะไรอย่างนั้นรู้อย่างนั้นจริงๆนี่อ่านอาหารนับพอได้ที่จะวันหนึ่งแล้ววันหลังมันยิ่งอาถรรพ์อีกเพราะมันมีเครื่องมือต่อสู้เคยเห็นผลแล้วเลือกบายวิธีของตัวเองมันจะยอมแพ้ไม่ได้ขุดกันลงไปเมื่อเวลามันขุดลงถึงความจริงเต็มที่แล้วต่างงานต่างจริงประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็ดับหมดกายมันก็ไม่มีเลยหายเงียบแต่มันสำคัญนะการพิจารณาสำคัญให้กายหายหมดไม่ได้นะมันเป็นเองของจิตถึงจะรู้แต่สำคัญมันเป็นความสำคัญแต่มันไม่ทับมันดับมันเกิดความมันเป็นความสำคัญที่สุดมันไม่ดับมันเป็นผลเกิดขึ้นจากตัวเองจากเกิดขึ้นในตัวเองจากการปฏิบัติมันจึงเป็นปัจจตังด้วยเองเป็นผลขึ้นมาในวงปัจจุบันมันเป็นธรรมเห็นประจักษ์พิจารณามันพิจารณาเท่าไหร่ก็ยิ่งหาถ้าเราไม่ฝันแล้วความแพ้ไม่เหมือนตายก็ตายเลยเถอะแต่จิตที่มันผิดจิตทั้งหลายจิตผมว่าอะไรก็ไม่ทราบ
มันจริงจังมันจะเล่นเหมือนหินหักมาต่อกันไม่ได้แต่เราไม่ว่างั้นด้วยเหตุผลแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เมื่อตายก็ตายไปเลยมันจะมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงจากเหตุผลที่ถูกต้องแล้วนั้นเป็นไม่เด็กมันเด็กการฝึกทรมานตรงนี้มันหนักที่สุดเอาลงถึงเป็นถึงตายด้วยถ้าว่าเราจะเที่ยวกับเพื่อจริงเรื่องมือเพื่อมือจริงไม่ใช่เพียงปากสั่งสอนอย่างมันหนึ่งสอนหมู่เพื่อนรู้ด่าว่ากล่าวเป็นฟืนเป็นไฟก็เป็นฟืนเป็นไฟแต่เสียงแต่ฝีปากเฉยไม่ได้ถึงตีถึงมือจับมัดกันเหมือนเราจับมัดเราจับมัดเราจริงจับมัดยังไงอันนั่งนี้ลุกไม่ได้นะนั่นตั้งจากนี้ถึงเวลาเท่านั้นเช่นเป็นตบัดนี้จนกระทั่งสว่างนี่เป็นเวลาที่จะลบคาดสุดทั้งนั้นเป็นก็เป็นตายก็ตายที่ตรงนี้จะเคลื่อนคาดไปไม่ได้จะรับปัดแล้วว่าอะไรอยู่ไม่ได้อัทลักออกไปตื่นเช้ามาล้างได้มันจะเกิดมาใหม่ๆไม่รู้ปฏิบัติการที่รถตัดพ่อแม่มีสติทั้งจิตมีคิดที่รถตัดตัวเองไม่ได้รถคนเองไม่ได้เลยไม่ยอมมีข้อแม้ให้มันถ้ามีข้อแม้เล่นตั้งแต่ปัสสาวะอุจจาระมันจะพยายามหาทางต่อวิญญาณจิตตัวนี้มามันต้องสู้ไม่ได้มันจึงไม่ให้มีข้อแม้อะไรเลยมีข้อแม้เฉพาะครูบาอาจารย์เป็นความทุกข์เสริมเกิดขึ้นในวงวัดพระมีในวัดเกิดที่เหตุเป็นแต่ตาเราข้างหลังถึงมีเรื่องเรายกเว้นให้แต่เราแน่แต่ว่ามันไม่มีหากว่ามีก็ออกตามนั้นข้อความจำเป็นมันเหนืออันนี้เดี๋ยวก็หมู่ครูบาอาจารย์เราให้ยกเป็นข้อยกเว้นให้สำหรับเราเองไม่มีเลยถ้ามีมันจะออกช่องนั้นเสมออันนี้เลยไม่เห็นความเห็นแดงกันมัดถึงไปนี่สอนด้วยของสอนด้วยความมัดถึงเอาถึงตัวถึงตนถึงตีนถึงมือคนหนึ่งเอาจริงๆเอาฟาดลงไปจริงตายก็ตายสอนมือเพื่อนมันปากเฉยดุเขาว่าดุก็ดุด้วยปากดุเจ้าของมันเอาจริงเอาจังเอาเป็นก็เป็นตายตายขนาดนี้แต่มันก็ไม่หนักไม่ยอมให้ลูกหาตายลูกโลกของตายทั้งนั้นเรานั่งภาวนาเป็นแค่นี้ก็ตัวตายเหรอออกไปแล้วมันจะไม่ตายเหรอเนี่ยมันย้อนกันปัญญาถ้าออกไปแล้วไม่ตายก็ออกได้แต่โลกมันตายกันทั้งนั้นเกลื่อนมันจะปัดท่าของสัตว์ของบุคคลทั้งนั้นเขาไม่นั่งสมาธิเขาก็ตายถึงเวลาแล้วตายนี่ทำไมจะกลัวตายเราแต่นั่งเพื่อหาคุณงามความดีตลอดทำไมกลัวตายไม่มีทางออกมันก็ขุดค้นลงไปเวลาจนกรอบมันเกิดสติปัญญาคนเราไม่ได้โง่อยู่ตลอดเวลาจนกรอบนั้นแหละมันหาทางออกมันได้มีไม่หาต้องออกทางโง่นะสอนออกทางโง่ด้วยความท้อแท้เมื่อด้วยความท้อถอยอย่างนั้นไม่เอาสู้ไม่ได้ไม่เอาถ้าออกด้วยความฉลาดมันก็ออกมันอย่างนั้นออกด้วยความฉลาดจริงๆแต่ว่าคุยก็คุยหรือออกด้วยความฉลาดออกจากทุกขเวทนาที่มันกำลังนั้นด้วยอุบายวิธีรู้เท่าทันมันจิตไม่เข้าไปยุ่งพัวพันกับมันก็สบายออกด้วยความสบายแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนั้นเวลาพิจารณาเข้าไปแล้วมันแยกกันได้เห็นได้อย่างชัดเจนยาจนกรอบมันรู้ได้เพราะเราเอาจริงจังตอนนั้นไม่จริงก็จะตายจริงว่างแล้วแต่พิจารณาถึงความจริงทุกข์เกิดขึ้นนี้จะดับหรือไม่ดับก็ช่างทุกข์เถิดเราไม่ต้องการว่าอยากให้มันดับซึ่งจะเป็นการเพิ่มกิเลสขึ้นมาที่เรียกว่าตัวสมุทัยภาวะตัณหาอยากให้เป็นให้ไหนเป็นอยากให้มันหายเราต้องการแต่ความจริงมีเท่าไรเราขอรู้ทั้งนั้นวันนี้เนี่ยทำยกมือขึ้นสาธุวันนี้แต่จะทำมีทุกข์สัตว์เป็นต้นมีเท่าไรขอแสดงให้ข้าพเจ้านี้ทั้งหมดจะพิจารณาจนกระทั่งถึงเวลาเท่านั้นถ้าไม่ถึงเวลานั้นตายก็ตายสาธุแสดงให้เต็มที่วันนี้จะตายตรงนี้ข้าพเจ้ายอมรับจนกระทั่งเห็นทุกข์ตัดเป็นความจริงนอกจากมันตายไปเสียเท่านั้นมันก็ถึงใจเนี่ยนี่เราทำงานแต่แกให้จิตจะคิดไปไหนไม่ได้ถ้าลงได้ทุ่มลงขนาดนี้แต่ที่ดีๆออกไปข้างนอกนานไม่ได้มันจะไม่เป็นทุกข์ไง
กายก็เต็มไปด้วยฟืนด้วยไฟคือความทุกข์ร้อนเต็มไปหมดในร่างกายกระดูกทุกท่อนทุกชิ้นทุกอันเหมือนมันจะแตกกระเด็นออกจากกันผิวหนังก็เหมือนไฟเผาอยู่แม้แต่ข้อมือมันยังเหมือนจะขาดจากกันที่เรียนบอกร้อนหลังมือที่วางทับกันความบอกร้อนมันเป็นเรื่องเล็กเราจริงข้อมือแต่ละข้อละข้อมันจะขาดกระเด็นออกจากนั้นจากกันถึงกลางกระดูกทุกที่ต่อกันมันเหมือนจะแตกออกไปเพราะมันเจ็บมันปวดมันเจ็บมันแทงมันหอกมันเหลาขึ้นมาทุกแง่ทุกมุมสติปัญญามันไม่ถอยสู้กันจนถึงตายว่ะเวลามันรู้แล้วมันไม่มีอะไรกำเนิดว่าเคยได้ผลอย่างนั้นเรานี่ฐานหยาบมันต้องทำแบบหยาบนั้นมันต้องทำถ้าลงทุ่มขนาดนั้นทีไรก็ทีนั้นไม่เคยพลาดเลยต้องเห็นความอัศจรรย์ขึ้นมาทุกครั้งความอัศจรรย์นี้ไม่เคยชินกันเลยอัศจรรย์แสดงขึ้นเมื่อไรก็รู้สึกว่าเป็นของอัศจรรย์อยู่อย่างนั้นตลอดไปนั่นติดตามเหมือนเรารับอาหารนี่รับทำเจริญทั้งต่างๆเบื่อนี่ความอัศจรรย์นี้ไม่มีทางเบื่อมีพูดถึงเรื่องความจริงความจังความโง่ความฉลาดเป็นสิ่งที่เราผิดมันไม่แก้มันได้แก้จากโง่ให้เป็นฉลาดแก้ได้เพื่ออุบายช่วยตัวเองธรรมะทั้งหมดเป็นอุบายช่วยตัวเองทั้งนั้นความจริงในจังเราเป็นเด่นทำเวทนาได้เรื่องที่การที่เลยนี่เป็นเรื่องเวทนาเกิดพิจารณาเห็นร่างกายต่างๆนั่นก็เห็นแต่ที่มันเด่นที่สุดก็คือพิจารณาทุกเวทนาจริงในการเราเชื่อแหละที่ถ้ามันรู้มันอาจถามนะความขยันไม่ต้องบอกหมุนติ้วยิ่งไปถึงสติปัญญาปรมัตถ์ด้วยแล้วไม่มีเวลาต่างความขี้เกียจหายไปไหนหมดหมุนอยู่นั้นทั้งวันทั้งคืนอยู่กับใครก็อยู่ไม่ได้มันเสียเวลาเช่นหยุดชะงักไปคุยกับเขาหยุดชะงักไปคุยกับพระกับแต่ว่าญาติโยมงานต้องหยุดทั้งที่มีสติมันก็ต้องเหมือนเรากำลังเขียนหนังสือมีคนมาหาถึงเราจะไม่รู้จักที่เขียนมาตามในขณะนั้นก็ยังเขียนไม่ได้จับปากกาอยู่ก็เขียนไม่ได้ถ้าหนึ่งผู้ไปคุยขอรู้เรื่องเวลาไปมันจะมาเขียนได้นี่ก็ผ่านเวลาใช้เวลาตรงนั้นการอยู่คนเดียวเหมือนที่อยู่ใครไม่ได้ถึงเวลาอยู่ไม่ได้จริงมีที่จะเอาเท่านั้นเวลาเป็นนิดหนึ่งก็เป็นค่ามีค่าเหลือเกินเวลาเนี่ยเวลามันขยันมันจะไหนดีนั้นความรู้ความขี้เกียจไม่มีหายหน้าไปหมดเลยพอตื่นพักกับงานมันจิตกับงานมันวิ่งถึงกันแล้วปั๊บไม่ต้องบอกสติไม่ทราบมันเผลอไปไหนไม่ปรากฏหนักอันนี้ทั้งวันทั้งคืนไม่ตลอดเท่านั้นมันติดแน่นกับงานนั้นตลอดเวลาแม้แต่ทันอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรสกับชาติเปรี้ยวหวานเค็มอะไรเลยจิตมันทำงานมันปอกมันจะมีรสมีชาตินะอย่างนั้นทำมันนั่นแหละทำอะไรแล้วมันก็ไม่ปล่อยงานภายในมันไม่ปล่อยนี่อัตโนมัติบังคับบัญชานอกยั้งเอาไว้เวลาพิจารณาเพลินจนเกิดเหตุเกิดผลมันเหนื่อยจิตใจคือความที่ความปรุงมันเป็นงานของจิตมันคิดมากพิจารณามากมันก็ทำให้เพลียมันก็ไม่ถอยไม่เดือดพิจารณาเรื่อยๆเพราะเห็นผลจากการพิจารณาเสมอรักในสิ่งนั้นรู้เท่าตรงนี้เข้าใจตรงนั้นไปเรื่อยๆพอเข้าใจตรงไหนมันก็ปล่อยวางแล้วเข้าใจได้ปัญญามันปล่อยนั่นเองต้องยับยั้งบังคับกันไม่ให้ทำงานเพราะมันจะตายแล้วเพลียนอนก็ไม่หลับเพราะมันทับเพลินในการงานไม่ยอมหลับนั่งยิ้มก็พิจารณาเนี่ยนอนให้หลับมันก็พิจารณา
ต้องบังคับเป็นจริงๆแต่บังคับให้เข้าสู่ความสงบนี่ต้องถูกบังคับแต่ก่อนก็ว่าเก่งเรื่องความสงบพอกำหนดป้ามีลมแน่วเลยอันเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรมีความรู้ล้วนๆแน่วแต่ความรู้มันว่าหมายความรู้เนี่ยบ่มสมาธิไม่หมายถึงความรู้ที่พ้นจากอวิชชาแล้วเนี่ยถอนมากระทบเกินสิ่งนั้นสิ่งนี้นั่นมันลำคาญเข้าแล้วปั๊บสมาธิมีอะไรยุ่งนี่มันก็ชำนาญมาไม่ได้คุยเรื่องสมาธิใครจะมาเปิดก็ยากอยู่ว่านั่นเลยเวลามันออกนี่พอเห็นคุณค่าของทางด้านปัญญาแล้วมันก็กลับมาเห็นโทษของสมาธิว่านอนตายเฉยแต่ก่อนไม่เห็นพิจารณานี่มันก็ไม่อยากจะเข้าเพื่อสมาธิแต่มันก็ผิดอุทธัจจะความฟุ้งเกินตัวติดในความฟุ้งเกินตัวของตัวเองล้างเข้ามาบังคับเข้ามาให้เข้าสู่ความสงบไม่ได้มันคอยไปเป็นเอาพุทโธหนักขนาดนั้นนะโดยการพุทโธให้ถี่ยิบเลยพอแยกบทห่างๆหน่อยมันจะไปหางานบังคับกับพุทโธจนกระทั่งแน่วเพราะมันจะตายอยู่แล้วนี่เนื่องจากงานมันคือมันคือทั้งวันทั้งคืนบังคับกับพุทโธตั้งใจบังคับจริงๆเนี่ยอันนี้ต้องบังคับให้สงบต้องบังคับการทำงานในการพิจารณาค้นคว้าไม่ต้องบังคับเป็นนั่นไปเองแต่เวลาจะให้สงบนี้ต้องบังคับพอสงบลงไปมันมีกำลังสบายอ่อนนิ่มสบายเบาปล่อยแน่วพอถอยออกมาทำปั๊บแล้วปั๊บเอาเลยทีนี้รู้สึกว่าผิดอันพิจารณาอะไรมันรู้ได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วผิดกันกับที่ผิดนั้นเป็นยังไงเราก็เริ่มเห็นคุณค่าของสมาธิเมื่อก่อนสมาธิมันนอนตายเลยเวลาเราหักห้ามจิตจากการพิจารณาเข้ามาสู่สมาธิในขณะที่เข้าสู่สมาธิมันก็มีความสงบร่มเย็นสบายพอถอนออกไปยากก็เหมือนกับคนมีกำลังวังชาจากการนักผ่อนนั้นเลือกทำมีกำลังแล้วกำลังแล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันมีกำลังวังชามีปฏิบัติสมาธิอบรมสมาธิอบรมปัญญาสมาธิปริอัมมีสมาธิปริภัยตาปัญญามหาพลาหุตมหาสร้างสร้างสมาธิอันปัญญาบรมแล้วจะมีผลมากคือความคล่องแคล่วว่องไวในขันใจเหมือนกับมีดที่ได้รับแล้วปัญญาไม่หักเลยปัญญาที่สมาธิอบรมก็คือให้ในพักตัวให้มีแล้วก็พิจารณาคล่องแคล่วว่องไวเรียกขนาดใจมาเป็นสติปัญญาอัตโนมัติแต่ว่าทั้งโดยการทำมหาวิหารปัญญาคือเป็นไปเองหมุนตัวเองจนกระทั่งมันกิเลสมันขึ้นไปหมดมันทั้งจะรู้ถ้ายังมีอยู่มากน้อยมันจะคุยขุดค้นหาอย่างอื่นเพราะฉะนั้นไม่มีแล้วคำว่าจะแพ้อะไรขึ้นสู่กิเลสจะมากิเลสประเภทไหนก็ตามจะไม่ยอมแพ้นอกจากให้ตายบนเวทีถ้าเป็นนักงงไปก่อนมันตายนี่คำว่าแพ้ไม่ให้ถ้าแพ้ก็ตายตรงนั้นเลยบนเวทีเนี่ยเอาตายกับสนามรบนี่เลยไม่ใช่มันจะล้มลุกคลุกคลานอยู่ตลอดเวลาถ้าเราฝึกขัดเอาจริงเอาจังมันต้องรู้ต้องเห็นด้วยเนี่ยเราพูดกันอย่างเปล่าๆพูดแบบโมฆะมันเกิดประโยชน์เอาความจริงมาพูดทำเป็นของจริงที่ได้สอนเพื่อความจริงผู้ปฏิบัติให้ปฏิบัติจริงได้รู้จริงเห็นจริงตามส่วนทำนั้นๆหรือตามกำลังก็จะเป็นดาวของตนพอทั้งว่าแก่กล้าสามารถเลยมันทะลุไปหมดแรงงานนั้นสำเร็จแล้วมันก็แสนสบายงานอะไรจะเป็นยิ่งยากวุ่นวายละเอียดละออยิ่งของงานกรรมฐานงานของพระงานพระศาสนาก็คืองานเจริญภาวนาสมถะวิปัสสนานี่แหละเจสาลงมานักษาเป็นตาโตมีทางมอบให้แย้ตั้งแต่วันบุนี้คืองานของพวกเธอทั้งหลายที่ท่านเอางานนี้ไปทำให้สำเร็จพอทำงานนี้สำเร็จแล้วก็เลิศรู้สึกตามธรรมจริยาแต่จิตศาสนาต้องเสร็จงานนี้งานนี้คืองาน
เข้าแก้ความงานกับถอนกิเลสอุปทานที่มันยึดมั่นถึงมั่นในผมผลในปัญญาเนื้อเองก็ดูตลอดอาการ32ทุกส่วนทั้งภายนอกภายในมันยึดได้หมดเวลาพิจารณาคลี่คลายเห็นตามความจริงแล้วมันปล่อยได้หมดเราต้องถึงวิชาไม่มีเหลือแล้วนั่นงานสำเร็จงานเบื้องต้นท่านเอานี้ให้ซะก่อนเอาอย่างให้ซะก่อนเตรียมมาทางใจสุดพอพิจารณาเข้าใจแล้วมันจะคืนชาติไปเองในงานเราละเอียดทั้งหลายเพราะมีสติปัญญาพอตัวที่จะพิจารณาละเอียดยิ่งกว่านี้ได้แล้วหรือถ้ามันทะลุพอทะลุไปแล้วเสร็จงานที่เสร็จได้งานศาสนางานแก้กิเลสมันเสร็จแล้วมันทำไมเดี๋ยวก็อยู่ไปตากับตาไปไม่เห็นกำหนดกฎหมายในเรื่องการสถานที่เรื่องเวลาพกหน้าพกหลังอะไรไม่สนใจเกี่ยวเลยเรื่องสมมติทั้งนั้นกิเลสก็เป็นสมมติถ้ามันมีอันนี้อยู่มันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับสมมติเหล่านั้นถ้ามันไม่มีแล้วจะเอาอะไรไปเกี่ยวเนี่ยว่าเอโกนาโถเลยเป็นพื้นตรงโดยลำพังมีกระทำหนึ่งทำแท่งอยู่กับความรู้สึกเอกีพาโวมีสภาพเป็นอย่างเดียวเท่านั้นไม่สองกับสิ่งใดเลยเนี่ยท่านปัญญาอธิบายให้ท่านฟังพูดหนักมันเหนื่อยแล้วนี่รู้สึกเหนื่อยก็เห็นแล้วทุกอย่างในบรรดาที่แสดงออกมาเป็นที่แน่ใจแก่ผู้เทศผู้สอนไม่มีความสงสัยในการแสดงออกมาเพราะฉะนั้นผู้ฟังจึงได้ผลได้ประโยชน์เต็มกำลังของตนเหมือนกับเราไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆด้วยตาของเราได้ยินด้วยหูของเราอย่างชัดเจนจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ไม่สำคัญที่ได้รู้ได้เห็นด้วยตาที่เห็นคนอื่นนำสิ่งนั้นเรื่องนั้นมาพูดย่อมพูดได้อย่างอาจหารพูดได้ตรงกับความจริงมากที่สุดได้ยินคำบอกเล่ามาพูดธรรมของพระพุทธเจ้ามาสมัยปัจจุบันนี้เป็นศาสนาบอกเล่ามาแล้วเป็นธรรมบอกเล่ายังบอกเล่ากันมาเรื่อยหาผู้รู้ความจริงไม่มีเพราะฉะนั้นถึงธรรมแม้จะมีน้ำหนักมากเพียงไรตามหลักธรรมชาติของธรรมก็ตามแต่อาศัยผู้นำมาไม่แน่นอนภายในจิตใจออกมาแสดงเรื่องความไม่แน่นอนนั้นจะให้ผู้ฟังแน่นอนได้อย่างไรนะอยู่ที่ตรงนี้เมื่อผู้แสดงก็ไม่แน่ใจผู้ฟังจะเอาความแน่ใจมาจากไหนผลแห่งความไม่แน่ใจทั้งผู้เทศผู้ฟังก็คือไม่ได้ผลเท่าที่ควรนั่นเองเลยกลายเป็นเรื่องเทศเป็นพิธีฟังเป็นพิธีไปเสียทั้งพุทธการท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเทศก็ดีพระสาวกเทศก็ดีเทศถอดออกมาจากใจที่รู้จริงเห็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ฟังก็ถึงใจเพราะเทศอย่างถึงใจเพราะรู้ความจริงอย่างถึงใจการเทศจะไม่ถึงใจได้จะเทศมากเทศน้อยขนาดไหนลึกตื้นหยาบเพียงไรก็ออกมาจากความรู้แล้วถึงแล้วทุกอย่างผู้ฟังจึงได้รับผลและประโยชน์เป็นความหนักแน่นภายในจิตใจขณะที่ฟังมีต่างกันอย่างนี้มาครั้งพุทธกาลกับสมัยทุกวันนี้ต่างกันอย่างไรคือต่างกันตรงนี้เองตัวขาธรรมจัดไว้ชอบแล้วผู้ปฏิบัติชอบแล้วยังหนักตรงนั้นและรู้ชอบตามหลักธรรมนั้นแล้วยังถ้าปฏิบัติไม่ชอบรู้ไม่ชอบเนี่ยจะแสดงออกมาด้วยความชอบธรรมได้อย่างไรผู้ฟังจะได้รับผลนั้นได้รับประโยชน์ให้เป็นไม่เป็นหนูได้เป็นไปไม่ได้ท่านขอให้ทุกองค์ทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เห็นความจริงภายในตนเองดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่ท่านรู้ท่านเห็นมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเพราะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นที่จะสามารถลื้อฟื้นธรรมของจริงขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนได้ประจักษ์ใจ
เพราะธรรมทั้งหลายไม่อยู่ที่ใดใจเป็นภาชนะอันสำคัญสำหรับรับรองธรรมได้อย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วยดินฟ้าอากาศก็เป็นดินฟ้าอากาศไปโลกก็เป็นโลกไปธรรมเป็นธรรมใจเป็นภาชนะที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการรับธรรมเช่นเดียวกับเหมาะสมกับการรับกิเลสสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อธรรมนั่นแหละท่านเรียกว่ากิเลสการปฏิบัติก็เพื่อรื้อเพื่อถอนสิ่งที่ปกคลุมหุ้มห่ออันเป็นของปลอมๆนี้ออกจากใจโดยการประพฤติปฏิบัติชอบความประพฤติปฏิบัติชอบนั่นแหละเป็นอุบายวิธีที่จะรื้อถอนสิ่งปกคลุมหุ้มห่อจิตใจออกได้ถ้าปฏิบัติไม่ชอบอย่างไรก็ไม่ได้ไม่มีทางเพราะไม่ถูกกับหลักมัชฌิมาคำว่าหลักมัชฌิมาก็คือความเหมาะสมการปฏิบัติเหมาะสมควรจะแก้กิเลสประเภทใดได้ก็แก้ได้ตามความเหมาะสมแห่งการปฏิบัติท่านจึงยกเรื่องสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเป็นองค์ปัญญาให้มีความเฉลียวฉลาดคิดหลายแง่หลายสันหลายคมอุบายวิธีการแก้ไขตนเองต้องพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงหลายแง่หลายคมไม่นั้นไม่ทันกับกิเลสซึ่งมีความแหลมคมอยู่มากภายในจิตใจของเรามีธรรมะเท่านั้นที่สามารถจะปราบปรามกิเลสได้ธรรมะเครื่องมือที่จะปราบปรามกิเลสก็คือสติปัญญาเป็นหลักสำคัญมากที่สุดมีได้ปฏิบัติมาเป็นกำลังความสามารถไม่เห็นอันใดยิ่งไปกว่าสติปัญญามีศรัทธามีความภาคเพียรเป็นเครื่องมือสติปัญญาเป็นเครื่องบุกเบิกพิจารณาอะไรถ้ามีสติมันก็รู้ได้ชัดมีปัญญาสอดส่องมองทะลุไปได้ไม่ครั้งใดก็ต้องครั้งหนึ่งเห็นไปได้โดยลำดับทั้งพุทธการกับทั้งนี้มันต่างกันดังที่ว่ามันคือผู้ปฏิบัติก็กลายเป็นเรื่องพิธีไปเสียสักแต่ว่าปฏิบัติสักแต่ว่าเรียนไม่เรียนด้วยหวังความรู้จริงเห็นจริงในธรรมและประพฤติปฏิบัติตามการที่ศึกษาเราเรียนมานั้นเพราะฉะนั้นเรียนได้มากน้อยจึงไม่กระเทือนกิเลสแน่นิดเดียวเลยหนังถลอกสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้ยิ่งเรียนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นการสั่งสมกิเลสมากเพื่อความสำคัญของตนว่ารู้ว่าฉลาดได้เรียนอัดเรียนทำมามากนี่แหละความกลายเป็นกิเลสขึ้นมาเป็นที่ตรงนี้ด้วยความสำคัญของตนเองถ้าเรียนเพื่อจะรู้อัดรู้ทำจริงๆไม่เป็นอย่างนั้นเรียนรู้ตรงไหนจุดใดบทใดบาทใดนำไปพิจารณานำไปไตร่ตรองจนเห็นเหตุเห็นผลความลึกตื้นอย่างละเอียดแห่งบทธรรมนั้นๆผู้นั้นแหละที่ว่าผู้ปริยัติเพื่อปฏิบัติจริงทีนี้ปฏิบัติก็มีความจดจ่อต่อเนื่องกันด้วยข้อปฏิบัติที่ถูกชอบจริงๆนี่ก็เป็นบาดฐานเพื่อปฏิเวทะคือความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมโดยลำดับคำว่าปฏิเวทธรรมนี่ไม่หมายถึงจะรู้ทีเดียวพรวดพลาดให้เสร็จเลยคือรู้ไปโดยลำดับตามกำลังของสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนของตนตลอดถึงความรู้แจ้งนี้จริงทั่วถึงในจิตใจนี้ไม่มีอะไรลี้ลับอันเดียวกับรู้ตลอดทั่วถึงผู้ปฏิบัติอย่ามองที่อื่นใดให้นอกเหนือไปจากใจซึ่งเป็นตัวสั่งสมกิเลสหรือเป็นโรงงานผลิตกิเลสเป็นส่วนมากยิ่งกว่าจะผลิตธรรมให้มองดูตรงนี้อย่าไปฆ่าสถานที่นั่นที่นี่การไม่ละเวลาหรือผู้ใดจะมาช่วยเราให้ตั้งอัตตาหิอัตโนนาโถเป็นที่พึ่งของตนตนนั้นแหละเป็นผู้จะถอนกิเลสเพราะการสั่งสมกิเลสไม่ได้มีผู้ใดมาสั่งสมให้เราเป็นคนสั่งสมเองมาตั้งแต่ไหนเมื่อไรไม่ทราบนี้เราจะคอยให้ผู้ใดมาต่อถอนกิเลสประเภทต่างๆให้เราตถาคาโรตถาคตาพระพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้ตุมเฮหิจังอาตตังความเพียรในเครื่องแผดเผากิเลสให้ท่านทั้งหลายพึงทำเองพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกอุบายแนวทางเท่านั้นการทำงานเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายจะทำเองนี่ท่านสอนอย่างนี้เราก็เป็นลูกศิษย์ตถาคตก็หนึ่งว่าได้รับโอวาทของพระองค์อยู่ทุกวันด้วยสัจธรรมที่แสดงอยู่กับตนเยตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติกำจัดกิเลสประเภทต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นภัยทั้งนั้น
ไม่มีกิเลสตัวใดที่จะเป็นคุณต่อจิตใจของคนทั้งนั้นมีแต่เป็นโทษเท่านั้นมากน้อยก็ตามและไม่มีใครที่จะรู้อย่างถึงจิตถึงใจเห็นโทษเห็นคุณอย่างชัดเจนเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระสาวกอรหันต์ท่านรู้ทั้งโทษทั้งคุณของกิเลสและของธรรมท่านจึงนำมาสอนด้วยความถูกต้องแม่นยำสอนใครก็เมื่อต่างคนต่างมุ่งความจริงอยู่แล้วทำไมจะไม่เข้าใจและทำไมจะไม่อยู่ติดในธรรมที่ท่านสอนเพราะธรรมเป็นธรรมชาติที่มีรสชาติเหนือสิ่งใดในโลกใครสร้างธรรมะโชตินาติเนี่ยรสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงธรรมะทั้งปวงก็ทำมีรสมีชาติอย่างนั้นถ้าปฏิบัติให้มีรสมีหูมีตามีให้ดูผู้มาศึกษาอบรมอย่าคอยฟังแต่ครูบาอาจารย์จะบอกจะกล่าวให้นำสั่งสอนนึกขึ้นธรรมะนะโมตัสสะถึงจะว่าเทศผู้มาใหม่ก็ให้ดูผู้อยู่เก่าผู้อยู่เก่าทำยังไงให้สังเกตดูหูมีตามีให้ดูให้ฟังนั่นเป็นการศึกษาอยู่ในตัวครูบาอาจารย์สอนเป็นอีกอย่างเราศึกษาจากคณะที่ทำถูกต้องอยู่แล้วนั้นเป็นอีกอย่างเป็นข้อวัดปฏิบัติตอนเช้าตอนเย็นมีการทำอย่างไรบ้างเราอย่าถือว่าเราเป็นพระอาคันตุกะเราอย่าถือว่าเราเป็นพระแขกเราเป็นพระของพระพุทธเจ้าด้วยกันเป็นพระลูกศิษย์ตถาคตเหมือนกันหน้าที่การงานข้อวัดปฏิบัติเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำเพื่อกำจัดกิเลสด้วยกันไม่มีอะไรผิดแปลกกันดังนั้นการมาศึกษาให้ศึกษาดีตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติทั้งจิตภายนอกทั้งงานภายในคือจิตตภาวนาให้ทำให้ถึงเหตุถึงผลถึงความสัตย์ความจริงเพื่อมรรคผลนิพพานจะพ้นอำนาจของความเพียรนี้ไปไม่ได้ไม่ว่าสมัยใดๆมรรคผลนิพพานต้องปรากฏขึ้นได้เพราะความเพียรของผู้ไม่ท้อถอยการฝึกหัดอบรมภาวนาผู้เริ่มต้นยังไม่เข้าใจในเรื่องภาวนาเราสังเกตบทธรรมบทต่างๆที่เรียกว่ากรรมฐานฐานที่ตั้งแห่งงานคืออะไรสอนเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตั้งแต่วันมันประชาทั้งหมดมานั้นมีความหมายอย่างไรโลกนี้ติดผมขนเล็บฟันหนังอย่างนี้เป็นสำคัญท่านจึงสอนเรื่องผมเรื่องขนเรื่องเล็บเรื่องฟันมันมีทุกพันธสันฐานมีของที่น่ารักน่าจับใจที่ตรงไหนนอกจากเป็นของปฏิกูลโดยธรรมชาติของมันแล้วเท่านั้นมันทั้งไปถึงหนังคนเราเมื่อมันมีหนังแล้วดูกันไม่ได้หาความสวยงามไม่มีเลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะเป็นชาติท่านมันไหนก็ตามคนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ท่านสอนเพียงหนังเพราะเวลานั้นเป็นเวลาที่จำเพาะซึ่งไม่ควรจะสอนมากมายแต่อย่างไรก็ตามตาโจนั้นหนังครอบหมดในอาการ32ถ้าหลบหนังออกลงมือที่คนดูได้ไหมดูไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเล่มองดูแล้วเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดน่าเบื่อน่าหน่ายไปเสียทั้งหมดที่เกิดความรักความชอบกันก็เพราะมีหนังหุ้มห่อนั่นเองหลงผิวบางๆเท่ากระดาษหรือเท่าใบลานนี่ก็ไม่ได้แล้วจะเราโง่ขนาดไหนไม่รู้จักก็รู้อยู่แล้วว่าผิวบางๆคนนั้นเป็นเครื่องหลอกตาก็ยังเชื่อเข้าไปข้างในนั้นเป็นปุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองเต็มไปหมดด้วยของปฏิกูลนิป่าช้าผีดิบเราพิจารณาอย่างนี้ทั้งครับพิจารณาเข้าพิจารณาออกหลายตลบทบทวนทำไมจะไม่เข้าใจตามความจริงเพราะความจริงมีอยู่เป็นประจำในแต่ละบุคคลให้พิจารณาอย่างนี้ดังนั้นพุทธจะกระจายขยายออกไปถึงอาการ32การใดก็แล้วแต่ความถนัดในขณะที่ภาวนาให้กำหนดจะกำหนดพุทโธเป็นคำบริกรรมธัมโมสังโฆก็ได้เวลาจะกำหนดอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกก็ได้ลมนั้นสัมผัสที่ตรงไหนมากกว่ากันเป็นดั้งจมูกสัมผัสลมสัมผัสมากกว่ากันก็ให้ตั้งความรู้ไว้ที่นั้นตั้งสติไว้ที่ตรงนั้นให้รู้เวลาลมผ่านเข้าผ่านออกรู้อยู่อย่างนั้นไม่ต้องไปขาดไปหมายถึง
มรรคผลนิพพานใดๆนอกเหนือไปจากงานที่กำลังทำอยู่ในเวลานั้นเรียกว่าในวงปัจจุบันจิตเมื่ออาศัยสติคอยควบคุมให้ทำงานอยู่เสมอก็ไม่สายแสไปในที่อื่นๆย่อมตั้งหน้าทำการทำงานแล้วก็จะเป็นความสงบขึ้นมาเมื่อเป็นความสงบขึ้นมาแล้วความสบายความเย็นไม่ต้องพูดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ต้องปรากฏขึ้นจากความสงบนี้ก่อนอื่นขอให้พากันพิจารณาให้ได้ทรงมรรคทรงผลอย่าให้ยินแต่ข่าวว่าครั้งพุทธกาลองค์นั้นสำเร็จอยู่ที่นั่นสมเด็จพระโสดาสกิทานาคาอรหันต์อยู่ที่ตรงนั้นตรงนั้นอยู่ในเขาตรงนั้นอยู่ในป่านั้นแล้วข่าวเราไม่มีอะไรเลยมีแต่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งเต็มตัวเพราะความเพียรไม่เป็นท่าศรัทธาไม่มีผลประโยชน์จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ไม่มีแต่ศาสนาข่าวฟังแต่ข่าวคนอื่นข่าวของตัวไม่ได้เรื่องฟังแต่ข่าวท่านไปสวรรค์นิพพานกันข่าวเรามีแต่จมอยู่กับนรกคือความรุ่มร้อนของใจตลอดเวลาเนี่ยความรุ่มร้อนแม้แต่เป็นขึ้นมานิดหน่อยมันก็ยังมีเป็นความทุกข์ไม่ใช่น้อยพอที่จะเป็นที่นอนใจได้อย่างไรทางพิจารณาถ้าการปฏิบัติยังมีมรรคผลนิพพานก็ยังมีคือมรรคผลนิพพานนั้นจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินี่เท่านั้นไม่ขึ้นอยู่กับการสถานที่เลยเป็นสำคัญยิ่งกว่าการปฏิบัติแต่สถานที่ที่บำเพ็ญนั้นย่อมอำนวยความสะดวกให้แก่การบำเพ็ญได้ดังพระพุทธเจ้าทรงสอนมาลุกโมเลเซนาสนามิชายปัปปตาตัสเตยาวัชวังมิชาหูกรณีโน้นร่มไม้ชายเขาลุกขโมงในป่าดอกหน่อยริมเขาที่ตรงไหนเป็นที่สะดวกสบายแก่การประกอบความเพียรขอให้เธอทั้งหลายไปอยู่ในสถานที่นั้นไม่พลุกพล่านวุ่นวายสะดวกแก่การบำเพ็ญเพียรนะคือเป็นเครื่องสนับสนุนความเพียรของเราได้ดีแต่อย่าลืมว่ากิเลสนั้นอยู่ภายในจิตใจไปอยู่ในป่าถ้าความเพียรไม่มีสติไม่เป็นท่าก็เหมือนกับกระรอกกระแตที่เขาอยู่ในป่าก็มีนิสิตวิโสอันใดที่พระเจ้าทรงสอนนี้เพื่อสนับสนุนเรื่องความเพียรของเราที่ดีอยู่แล้วให้รับความสะดวกยิ่งขึ้นไปอำนวยความสะดวกมากขึ้นจนถึงขั้นบรรลุได้ในธรรมขั้นต่างๆจนกระทั่งถึงอรหัตผลแล้วสดร้อนๆอยู่กับธรรมของพระพุทธเจ้าบรรดามรรคผลนิพพานไม่อยู่ในที่อื่นใดอยู่ด้วยกันกับธรรมของพระพุทธเจ้าคือสวดขาตธรรมท่านตรัสไว้ชอบแล้วขอให้ปฏิบัติให้ชอบเถิดเรื่องมรรคผลนิพพานไม่มีผู้อื่นใดที่จะมีอำนาจวาสนามากีดกันห่วงห้ามให้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นได้รับผลเป็นที่พึงใจนอกจากกิเลสภายในหัวใจของเราเท่านั้นมันกั้นกลางไม่ให้เรารู้เราเห็นมรรคผลนิพพานได้เพราะเราเชื่อมันเราลืมตัวเราหลงมันกลมายาของมันมีมากที่จะทำความภาคเพียรเล็กๆน้อยมันก็แสดงอุปสรรคกีดขวางเข้ามาเสียทำให้ไม่เป็นเม็ดเป็นหน่วยกลัวแต่จะล้มจะตายกลัวจะไม่หลับไม่นอนกลัวจะเป็นความลำบากที่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นกลมายาของกิเลสเลยไม่เป็นท่าเป็นทางทีนี้เราก็กอดกรรมฐานอยู่เฉยเพียรสายออกมาฐานตาตะโจอยู่ในตัวของเราพานั่งนอนทับนั่งทับอยู่นะไม่ได้เรื่องอะไรจากกรรมฐานตามที่ท่านสอนไว้มรรคผลนิพพานก็จะเกิดขึ้นจากการพิจารณารู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนี้แล้วก็ไม่เกิดได้เพราะเราไม่รู้ชายเป็นของอัศจรรย์มากไม่มีสิ่งใดเสมอในโลกนี้เลวก็เลวมากถ้ากิเลสพาให้เป็นในทางที่เลวกิเลสไม่ได้ทำจิตใจให้มีคุณค่านอกจากทำให้เสื่อมคุณภาพของใจลงไปโดยลำดับธรรมเท่านั้นเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งถึงมีคุณค่าอย่างเต็มภูมิดังนั้นเราไม่ได้มุ่งมาหากิเลสไม่มุ่งมาทำลายจิตใจของตนให้ลดคุณค่าลงไปเรามุ่งเพื่ออัดเพื่อทำเพื่อการส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งถึงเต็มภูมิของใจที่มีคุณค่าต่างหากเพราะฉะนั้นจึงเห็นความสำคัญของความภาคเพียรอย่าลดละอย่าท้อถอยป่าช้ามีอยู่ทุกอย่างทุกผลใครเกิดมามีป่าช้ามันมาพร้อม
แต่ที่ไหนเกิดตัวไหนตัวเกิดตัวนั้นตัวตายตัวนั้นตัวค้ำขาดชราตัวนั้นตัวทุกข์ตัวลำบากมันอยู่ที่นั่นหมดมันอยู่ที่อื่นพอที่เราจะไปขาดนู่นขาดนี่ตายที่หนึ่งตายที่นี่ทั้งปีทั้งนี้เดือนมันอยู่กับลมหายใจเมื่อลมหายใจหมดไปแล้วมันตายได้ด้วยกันทั้งนั้นทั้งหญิงทั้งชายถ้าท่านว่านั่นใดนั่นนิยมจนกระทั่งถึงสัตว์ตายได้ทั้งนั้นเมื่อหมดลมหายใจแล้วแต่นั้นนิยมมีอยู่รู้อยู่ว่าเจ้าของเป็นคนยิ่งที่หลังซ้ำเรายังเป็นพระมีหน้าที่การงานอันเดียวคือการปฏิบัติกำจัดกิเลสออกจากภายในจิตใจโดยไม่ต้องยุ่งเหยิงวุ่นวายกับงานใดๆเลยควรที่เราจะขมักเขม้นในงานของเราให้ถึงนี้ถึงหน่วยเห็นเหตุเห็นผลภายในจิตใจได้ส่งไว้ซึ่งมรรคผลนิพพานดังทั้งพุทธการท่านทรงเพราะข้อปฏิบัติอันดีอันงามสุปฏิอุทุญญาญาสามิจิปฏิปันโนนี่แหละเป็นทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานเป็นบุคคลแปดก็หมายถึงคนคนเดียวนั่นแหละจะเป็นผู้ทรงมรรคทรงผลนิพพานได้เทสาภะคะโตสาวกสังโฆนั่นแหละคือสาวกอันแท้จริงของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ว่าไว้อย่างนั้นมันเป็นสาวกปลอมสาวกอันแท้จริงมาตั้งใจปฏิบัติวันนี้พูดเพียงแค่นี้ก่อนให้ท่านบรรยายอธิบายหนึ่งเพิ่มเติมเรื่องข้อวัดปฏิบัติจิตของพระคือข้อวัดปฏิบัติไม่เหมือนจิตของฆราวาสเขาฆราวาสมี108,000 ประการหาประมาณไม่ได้จิตพระนี่ตายตัวตามหลักธรรมหลักวินัยมันมากจนเหลือกำลังแต่ส่วนมากถ้าเราปฏิบัติไม่ได้จริงๆถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็มีทราบใครจะปฏิบัติให้ได้ข้อวัดปฏิบัติบวชเข้ามาเอาความมักง่ายออกหน้าออกตาอันก็ไม่ได้เรื่องอะไรถ้าเอาทำออกหน้าแล้วมันก็มีสติมีปัญญามีความภาคเพียรมีข้อวัดปฏิบัติอันดีงามเป็นตามตนเหลือบซ้ายมองขวามีสติสตังพูดประโยคใดมีสติควบคุมรู้ความผิดถูกดีชั่วหนักเบาควรหรือไม่ควรแก่บุคคลหรือสถานที่เช่นไรถ้าเอาทำออกหน้าส่วนมากไม่ค่อยผิดพลาดแม้ผิดเองความผิดวิสัยก็มีน้อยแต่ความไม่มีสติความไม่สนใจเอาความขี้เกียจที่ร้านออกหน้าความอ่อนแอออกหน้าซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสกิริยาการแสดงออกมาจึงนับเป็นเรื่องไม่น่าดูเกะละกะการขบการฉันพระขบฉันจังหันให้ต้องสวยงามตามเสถียวัตรท่านบอกไว้แล้วไม่สนใจก็ปรับอบัติเนี่ยกินก็เป็นโทษนั่งก็เป็นโทษเดินก็เป็นโทษนอนก็เป็นโทษพูดอะไรออกมาก็เป็นโทษมันจะหาคุณที่ไหนคนเราพระเราธรรมะโทษก็คือไม่มีสติสตังระมัดระวังสิ่งที่ผิดหรือถูกการใดไม่รู้สุ่มสี่สุ่มห้าพูดถึงเรื่องความสวยงามทางมารยาทความเคลื่อนไหวเป็นนอนอะไรจะงามยิ่งกว่าพระยิ่งได้หลักการประพฤติมาจากหลักธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ละเอียดอ่อนสุดในโลกนี้แต่ถ้าไม่นำพาแล้วก็พระน่าเกลียดที่สุดว่าจะควรทำตัวให้ดีแต่ทำให้เลวไปเสียอย่างนี้มันดูไม่ได้ในสายตาของผู้อื่นตลอดถึงประชาชนทั่วไปพระเป็นผู้รักษาได้บรรดาความสวยงามทั้งภายนอกภายในไม่เหมือนฆราวาสเขา
ถ้ามีหน้าที่รักษาอย่างเดียวรักษาตัวเป็นสำคัญรักษาใจไม่มีสติแล้วกิริยามารยาทการแสดงออกมันก็น่าดูเองเพราะใจเป็นผู้บงการใจเป็นผู้แสดงออกทางมารยาทคำพูดคำจาการพูดความฉันก็สวยงามทำอะไรก็น่าดูคำเป็นนิสัยแล้วมันแก้ยากนิสัยมันง่ายนิสัยมุมมามตะกะตะกรามอะไรแก้ไม่ตกนะถ้าลงติดนิสัยแล้วมันพยายามฝึกหัดไว้แต่ต้นแก้ยากเป็นนิสัยแล้วเลยไม่สนใจเลอะเทอะไปหมดเลยแต่ฉันสถานที่ใดเขาก็รังเกียจเพราะไม่น่าดูการฝึกฉันทั้งที่ระเบียบของการฝึกฉันของพระนี่ไม่มีที่ไหนสู้ได้ระเบียบวินัยเป็นไปตามนั้นแล้วจะไม่น่าดูได้ยังไงเราฝึกเราไม่ใช่เราจะให้มันเป็นตามใจของเราชอบใจของเรามันเป็นไปด้วยกิเลสธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสต้องฝึกตนใส่ธรรมเรื่องธรรมมาฝึกมาเพื่อหัดตนมันจะน่าดูการฉันจะทำคำใหญ่เกินไปจนแก้มตุยขึ้นมานิสัยเราเคยทำอย่างนั้นมาแล้วที่มาบวชเป็นพระก็มีนิสัยเอานิสัยเดิมมาใช้มันไม่น่าดูเราตามหลักธรรมวินัยว่าอย่างไรมันพอเหมาะเราก็เอาอย่างนั้นนะอันนั้นเป็นนิสัยของฆราวาสอันนี้เป็นนิสัยของพระมันต่างกันเราจะนิสัยของฆราวาสมาใช้ไม่ได้ต้องนิสัยของพระที่มีธรรมมีวินัยผู้ศึกษาธรรมวินัยจริงๆน่าดูการขบการเชื่อมันไม่ดังเสียงก้วมข้างคนอื่นฟังเป็นรำคาญหูแต่ปากกับหูเราพอแฝงมันอยู่ด้วยกันมันไม่ได้ยินเพราะรสอาหารมันเหยียบย่ำทำลายหมดสลบสลายไปไม่ได้ยินเสียงขบเคี้ยวกับของจะดังขนาดไหนแต่ผู้อื่นฟังมันรำคาญแบบนี้การฉันในบาตรไม่เหมือนฉันสำรับจะทำแบบสำรับมันไม่ได้ส่วนมากท่านนิยมฉันมือเดียวแต่ท่านอาจารย์มั่นเป็นหลักสำคัญฉันมือเดียวถ้าอันใดที่จำเป็นที่จะใช้สองมือก็ใช้อยู่ในบาตรจะยกขึ้นมาข้างนอกเป็นม้วนผักอะไรเหล่านี้จับขึ้นมาม้วนนี้ยุ่งอยู่ข้างหน้าข้างบนบาตรขายที่ของมีอะไรกันเขาเห็นโม้อะไรใส่ในปากไปเขาเห็นโม้วางเพราะความเซ่อความเพลินในรสไม่มีสติมีอะไรอยู่ในบาตรเวลาจะฉันยกขึ้นมาเขาเห็นหมดซึ่งเป็นกิริยาไม่ดีเห็นเฉยๆคนชั่วเห็นที่น่าเกลียดน่าเอื้อมละอายอันนี้เราเคยสอนพระเสมอนั้นสดซ้ายสดขวาเห็นแต่ลิ้นแต่ปากเห็นแต่รสแต่ชาติไม่เห็นแต่ธรรมซึ่งเป็นเรื่องให้ลืมตัวเท่านั้นต้องการความอร่อยของรสอาหารยิ่งกว่าความอร่อยของธรรมนั้นรสอาหารก็เหยียบย่ำทำลายธรรมขณะที่ฉันก็ทำลายธรรมเป็นข้าศึกต่อธรรมตลอดเวลาเป็นข้าศึกต่อวินัยตลอดเวลาหาความดีไม่ได้เขาไม่มี
นั่นแหละเป็นของสำคัญมันจะไม่น่าดูเลยกิริยาอาการมามากก็มากเขาถ้าเข้าไปกำลังมากมันเลอะเทอะนะทำมากมันเป็นได้ไม่ว่าอะไรจะมากมันเฟ้อมันเฟ้อเป็นต้นไม่น่าดูทุกวันนี้มนุษย์เฟ้อฆ่ากันง่ายเหมือนกับผักกับปลาดูสิไม่มีราคาผิดใจกันนิดมันฆ่ากันแล้วผิดใจนิดมันฆ่ากันแล้วมันเฟ้อจิตใจก็นับวันโหดร้ายไปทุกวันเพราะไม่มีธรรมเข้าแทรกสิงใจฆ่าผู้อื่นถือเป็นความดีความชอบถือว่าเป็นความถูกต้องเพราะความโกรธความแค้นมันเป็นเรื่องของกิเลสพาให้ทำจนไม่รู้สึกตัวว่าสิ่งนั้นผิดเผื่อเขาจะมาฆ่าเราบ้างเป็นยังไงเรายอมให้เขาฆ่าไหมนะเราไม่อยากตายด้วยกันทั้งนั้นแต่ไปทำเขาได้ลงคอถือเป็นความดีนี่มันตรงกันข้ามมันเกี่ยวกับธรรมกิเลสถ้าได้สังหารได้ทำลายใครสูงกว่าใครแล้วถือว่าดีแต่ธรรมะเป็นอย่างนั้นไม่ได้อันนี้เสมอภาคไม่มีอะไรจะทำบุคคลให้มีความเสมอภาคและร่มเย็นกันยิ่งกว่าธรรมเสมอภาคกันหมดให้อภัยตลอดถึงสัตว์ดิบฉานก็ไม่ทำลายไม่เบียดเบียนเขาเห็นใจเขาใจเราเห็นด้านของเขาของเราชีวิตของเขาของเรานอกจากนั้นมันให้แผ่เมตตาจิตแก่บรรดาสัตว์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันในเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายมีเท่ากันไม่ควรจะเบียดเบียนกันทำอะไรจะละเอียดยิ่งกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าใจขาดธรรมใจก็โหดร้ายทารุณความโลภก็มากวันมากกันทุกทีมากกันทุกวันเพราะยินดีเพราะส่งเสริมในความโลภมันโลภเป็นได้โอกาสทวีรุนแรงขึ้นทุกวันความโกรธก็มากราคะตัณหาก็ครอบคลุมความลืมเนื้อลืมตัวก็มากมีแต่มากโดยของไม่เป็นท่ามากโดยของสกปรกมากโดยของหาคุณค่าไม่ได้มากโดยสิ่งที่จะให้เกิดความสุขแก่ตนไม่ได้ใครเคยได้ความสุขเพราะความโลภเราลองหาดูสิถ้าธรรมของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ผิดไปใครเคยได้ความสุขความสบายเพราะความโลภเพราะความโกรธเพราะความลืมเนื้อลืมตัวเพราะราคะตัณหากล้าไม่เห็นมีที่ไหนมันจะเป็นไฟไปด้วยกันทั้งนั้นถ้าปล่อยให้สิ่งนี้ออกหน้าออกตาไม่บังคับบัญชามันพอให้มีขอบเขตบ้างแล้วมันก็เป็นไฟประกันดีเผามนุษย์เราเนี่ยผู้ส่งเสริมมันก็เหยียบย่ำลงไปจิตใจของพระนักปฏิบัติเราก็เทียบกันได้อย่างนั้นทำให้พยายามสอดรู้สอดเห็นความคิดความปรุงอันเป็นเรื่องของกิเลสแทรกขึ้นมาภายในใจมันก็สามารถสร้างทุกข์ให้ภายในจิตใจได้เหนือความทุกข์เช่นเดียวกับคารวะเราการจึงสอนให้ปราบสอนให้ละสอนให้ฆ่ากิเลสมีโกทังคัตตวาสุขังเสติเป็นต้นฆ่าความโกรธได้แล้วอยู่เป็นสุขนั่นมันไม่ได้บอกว่าส่งเสริมความโกรธให้เต็มที่แล้วเป็นสุขทั้งนี้คนโกรธมากคนโลภมากคนราคะตัณหามากคนลืมเนื้อลืมตัวมากคือผู้รับเหมาทุกข์นั่นเองทุกข์มีใครรับเหมาเอาหมด
หาความสุขไม่มีเราอยากเข้าใจว่าคนมันเป็นล้านๆจะมีความสุขอยากเข้าใจว่าพวกเศรษฐีจะมีพีจะมีความสุขถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องปกครองจิตใจและปกครองสมบัติแล้วสมบัตินั้นแหละจะกลายมาเป็นฟืนเป็นไฟเผาเจ้าของไหม้ทั้งเป็นนั่นเป็นปืนเป็นไฟภายในจิตใจไม่มีใครที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในโทษและคุณของสิ่งเหล่านี้ได้ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าอันนี้โทษเต็มพระทัยแล้วจึงสั่งสอนบรรดาสัตว์รู้สิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดเป็นคุณการจะประมาททรัพย์สมบัติเงินทองท่านไม่ประมาทเพราะโลกอยู่ด้วยสิ่งเหล่านี้ธาตุขันธ์เราอยู่ด้วยสิ่งนี้แต่ขอให้รู้จักความพอดีรู้จักประมาณมีความฉลาดในการแสวงหาและเก็บรักษาตลอดถึงการเยียวยานำมาเลี้ยงจิตของตนให้ถูกทางอย่าให้มันเป็นกิเลสเพิ่มขึ้นทุกวันเพราะการแสวงหานั้นๆส่วนมากมันไม่เป็นอย่างนั้นปีนแหวกแนวตลอดเวลาจิตใจของโลกของคนจะหาความสุขที่ไหนเจอไปหาที่ทั่วทั้งโลกเมืองโลกอันนี้นี่ดูนี่มีกี่ประเทศด้วยกันแต่ละประเทศมีคนจำนวนสักกี่ล้านรวมเข้าทั้งหมดชาวสถานที่ว่าใครจะมีความสุขจะไม่เจออยากจะพูดว่าแม้รายเดียวถ้ามันมีธรรมเข้าแทรกหัวใจมันมีธรรมเป็นเครื่องปกครองรักษาด้วยการปฏิบัติธรรมไม่ว่าคนทุกข์คนจนคนมีคนฉลาดล้วนแล้วแต่แบบทุกข์เพราะความมีความเป็นของตนเท่านั้นผู้ปฏิบัติธรรมแทนที่จะเป็นอย่างนั้นกลับตรงข้ามความทุกข์ความจนก็เห็นได้อยู่แล้วว่าอยู่ในโลกอนิจจังทุกขังอนัตตาผู้มีก็มีผู้จนก็มีเราก็จนได้มีได้สำคัญการปฏิบัติตัวเองให้หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เป็นข้าศึกตามนิสัยของตนมันเป็นสิ่งชอบธรรมนำมาซึ่งความสุขแต่พออย่างยิ่งพระและนักปฏิบัติเรานี่ยิ่งไม่มีงานอื่นใดพอที่เป็นการส่งเสริมกิเลสขึ้นมาด้วยถือเอาความจำเป็นเป็นต้นเหตุหรือเป็นโลกบังหน้าเหมือนอย่างโลกเขาทั่วไปความจำเป็นของเราก็มีการละกิเลสโดยถ่ายเดียวเท่านั้นละกิเลสด้วยวิธีใดพระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนไว้หมดแล้วถ้ามันขี้เกียจอ่อนแอเสียอย่างเดียวที่เห็นแต่กิเลสมากกว่าเห็นแก่ธรรมต้องดำเนินตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าได้เป็นไม่เป็นหน่วยสมาธิก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรเรียนก็จนติดปากติดคอแต่องค์สมาธิจริงๆไม่เคยปรากฏเป็นสมบัติของตนได้แม้ทั่วขณะหนึ่งเลยอย่างนี้ใช่ไม่ได้เลยแบบแต่ความเรียนความจดความจำมาไว้จนหัวใจกิเลสไม่ลดน้อยลงแม้นิดหนึ่งมีหลังซ้ำยังเป็นภูเขาไฟทั้งลูกเผาอยู่ในหัวใจการปฏิบัติธรรมต่างหากเมื่อเรียนรู้แล้วปฏิบัติเพราะนักบวชนักปฏิบัติอย่างนี้ก็คือการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนามีสติสตังสติสัมปชัญญะแนบกับตัวเสมออารมณ์อะไรผ่านเข้ามาจะต้องผ่านมาทางหูตาจมูกลิ้นกายจะเข้าไปสู่ใจใจถ้ามีสติอยู่แล้วต้องทราบเรื่องอารมณ์นั้น
ว่าเป็นอารมณ์ผิดหรือถูกประการใดจะเป็นอารมณ์เครื่องส่งเสริมกิเลสหรืออารมณ์เป็นเครื่องส่งเสริมธรรมมันก็รู้แต่ส่วนมากเป็นอารมณ์ส่งเสริมกิเลสเพราะมันยังมีกำลังมากอยู่สติปัญญาไม่ทันจึงต้องฝึกสติปัญญาขึ้นด้วยความตั้งอกตั้งใจระมัดระวังรักษาจนมีกำลังขึ้นมาภาวนาให้สงบก็เป็นได้ถ้าจิตมีสติคอยควบคุมใจอยู่เสมอมันก็เหมือนกับเราไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายท้องไร่ท้องนานั่นเองต้องการจะไล่เขาคอกเมื่อไรก็ไล่มาได้ไม่เหมือนที่ปล่อยมันไปตามอำเภอใจของมันมีเพื่อต้อนที่ไหนมันก็ไม่เจอไม่ทราบไปที่ไหนแห่งหนตำบลใดไม่ผิดกันจิตที่ปล่อยตัวอยู่ตลอดเวลาก็เช่นเดียวกับปล่อยวัวออกจากคอกปล่อยตัดทางออกจากคอกแล้วเจ้าของไม่ติดตามกันตามดูนั่นเองดีไม่ดีเกิดว่าไปกินเงียบกว่ามันจิตที่ดีในความรักษาของเจ้าของด้วยสติแล้วจะสงบก็ง่ายเพราะไม่มีอารมณ์อะไรเป็นเครื่องกีดขวางเนื่องจากจิตใจไม่สามารถที่จะเสาะแสวงหาอารมณ์อันเป็นพิษเป็นภัยได้เนื่องจากสติบังคับบัญชาอยู่นะทำให้สงบก็สงบได้เมื่อสงบเป็นสมาธิแล้วก็เป็นสมาธิสมบัติขึ้นในตัวของเราจำได้ทั้งชื่อเห็นได้ทั้งตัวเห็นได้ทั้งความจริงคือสมาธิสงบบ้างน้อยเพียงไรก็รู้ว่านี่สงบที่จิตสมาธิแท้อยู่ที่จิตความจำแท้อยู่ที่สัญญาสมาธิแท้อยู่ที่จิตสัญญาก็พิจารณาแยกดูภายนอกภายในมันเป็นไปของปฏิกูลโสโครกนี่จังทุกขังหน้าตาแบบแต่กองทุกข์กันทั้งวันทั้งคืนทำไมจะพิจารณาดูทุกข์ไม่เจอทุกข์ไม่รู้ทุกข์ตามความจริงของมันทางปัญญาได้สอดแทรกลงไปตรงไหนมันต้องรู้ไม่มากก็น้อยการเกิดตายก็คือการแบกหามทุกข์อยู่ตลอดเวลานั่นเองเกิดตายมากี่ภพกี่ชาติก็หามทุกข์มาเท่านั้นภพเท่านั้นชาติแบกหามกันมาอย่างนั้นทำให้เบื่อหน่ายในความทุกข์ในความเกิดตายแล้วเราก็มันจะกำหนดติเตียนทุกข์ไม่ควรไปบ่นเจ้าของว่าเป็นทุกข์ทีนี้เราไม่ต้องการเรื่องการจะแก้ไขวิธีไหนต้องเป็นปัญญาจำได้แต่อยู่ในตำหนักตำราซึ่งเป็นชื่อของปัญญาเท่านั้นแต่ปัญญาในตัวเราไม่มีโง่เหมือนควายนะจำได้หมดในตำหนักตำราปัญญามีความฉลาดแหลมคมอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวผู้จำนี่โง่เหมือนควายจะว่าความโง่นั้นมันจะแก้กิเลสได้หรือกิเลสแหลมคมยิ่งกว่าอะไรจะแหลมคมยิ่งกว่ากิเลสเพราะว่ากิเลสมันต่ำแต่มันอยู่บนหัวใจคนมันหยาบแต่มันอยู่บนหัวใจที่ละเอียดได้นะนี่กิเลสมันไม่ได้ต่ำมันอยู่บนหัวใจคนมันไม่ได้หยาบมันอยู่ได้ทั้งส่วนละเอียดอะไรจะละเอียดยิ่งกว่าจิตทำเลยยิ่งเป็นของละเอียดยิ่งก็เลยเข้าไม่ได้ไม่ถึงทำแต่ชื่อแต่นามของกิเลสทำแต่ชื่อแต่นามของธรรมศีลสมาธิปัญญาวิมุตติญาณทัศนะพระจำกิเลสความโลภความโกรธความหลงโลภมูลโทสะมูลโมหะมูลกิเลส1,500ปัญหา108จำไว้ได้หมด
มันร้อยแปดที่ไหนมันร้อยปอดคนมันกิเลสมันร้อยปอดผมไม่รู้หรอกกิเลสมันอยู่ที่ใจนี่จำชื่อมันจำตำรามันจะไปหลังถลอกกิเลสมันก็นอนสบายเราไปจำแต่ชื่อของมันมาแตะต้องกิเลสมันมีการกระทบกระเทือนบ้างพอหนังถลอกมันก็เป็นสุขที่อยู่กับคนที่เกียจอยู่คนอ่อนแอกิเลสอยู่สบายอยู่กับคนหนักในธรรมอยู่กับคนมีความขยันหมั่นเพียรในการบำเพ็ญมีสติตั้งตัวอยู่เสมอมีปัญญาให้คนเสมอที่เดือดร้อนอย่างนั้นอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางต้องหลบนั่งซ่อนนี่ไม่งั้นปัญญาถูกปัญญาฟาดฟันไปเพราะนั้นจึงต้องฝึกปัญญาฝึกสติให้ดีเพื่อให้ทันกับสิ่งนี้มีสติปัญญาพอตัวแล้วที่เด็กมีสติประเภทละเอียดขนาดไหนไม่พ้นวิสัยของปัญญาไปได้เลยจะต้องขาดกระเด็นไปหมดไม่มีเข้าใจว่าสติกับปัญญาเป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียวในการปฏิบัติธรรมทาวิริยะอันนี้เป็นเครื่องสนับสนุนสมาธิก็เป็นผลของการรักษาเป็นผลมาจากสติถ้าจิตไม่มีสติก็ทำบังคับจิตให้สงบไม่ได้จะมีคำบทใดมาบริกรรมมันก็หลอกนี้ไปหมดบริกรรมอยู่ตั้งแต่นึกเฉยๆความรู้สึกไปอยู่โลกธาตุนะจักรวาลก็ไม่รู้ถ้ามีสติถ้ามีสติแล้วทำงานก็เป็นงานเป็นการและเป็นผลปรากฏขึ้นมาปัญญาจากนั้นมันก็ปัญญาเป็นซักแทรกซึกซักด้วยอุบายนิสัยของแต่ละรายเพียงปัญญาจะให้บอกไปหมดไม่ได้เพราะปัญญานี้กว้างขวางมากนะถ้าที่นี่เคยปฏิบัติมาทางปัญญาพูดไม่ถูกเลยมันน้อยสันพันคมเวลาปัญญาได้แสดงตัวแล้วเป็นอย่างนั้นพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเร็วยิ่งกว่าปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะปัญญาพลิกกันทันเมื่อทันมันแล้วมันก็หมอบนี่พอเป็นหมอบแล้วก็ขาดกันไปมันเรื่องสติมันตามกันไปเลยท่านลงถึงขั้นปัญญาถึงมาแล้วสติกับปัญญามันเป็นอันเดียวกันไปเลยมันพร้อมกันอย่างนี้ไม่ได้แยกจากกันมันรู้สึกมันก็ตามแล้วเนี่ยเรื่องปัญญาตรงนั้นที่แรกก็เป็นสติเรื่องทุกคลานเรื่องก่อนแต่ถึงเข้าใจว่าจิตเป็นสิ่งที่ฝึกหัดได้สติเป็นสิ่งที่อบรมปัญญาเป็นสิ่งที่อบรมให้มีกำลังแก่กล้าสามารถได้โดยไม่สงสัยและกิเลสหลุดลอยประจักษ์ใจได้ด้วยอำนาจของสติปัญญาศรัทธาความเพียรนี้โดยไม่ต้องใส่เหมือนกันขอให้มีความเพียรเถิดการเกิดตายนี่น่าเอื้อมละอาแล้วเราอยู่กับโลกเกิดตายมาเท่าไหร่เกิดก็ทุกข์เป็นอยู่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์เร่ร่อนแสวงหาเกิดก็เป็นทุกข์ไม่มีหาความสุขไม่เจอที่ช่องไหนเลยอนันตริยะเดี๋ยวหาช่องไม่ได้เพราะที่มีความสุขความสบายมีการเกิดเป็นต้องเป็นอย่างนั้นทุกข้างนัตติอาชาตัสสะทุกข้าชาติปุณณปุณณเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ไม่หยุดทุกข้างนัตติอาชาตัสสะผู้ไม่เกิดทุกย่อมไม่มีนี่ทุกไม่มีแต่ผู้ไม่เกิดไม่เกิดเป็นรูปเป็นร่างเป็นภาชนะสำหรับรับทุกจะไปตกข้างได้ยังไงจะไปแทรกสินได้ยังไงไม่มีภาชนะเหมือนเราโยนของออกไปอากาศนี่ไม่มีอะไรรับมันก็ตกลงดินพาเป็นภาชนะอาศัยสติในปัญญาตามนิสัยของเรา
พยายามฝึกหัดค้นคิดซอกแทรกด้วยความสนใจมีสติเป็นเครื่องรับทราบตลอดเวลาเก็บเกี่ยวเวลาปัญญาออกเดินออกทำหน้าที่จะเข้าใจเป็นวรรคเป็นตอนเลยไม่เหมือนสมาธิมีแต่ความสงบเนี่ยแต่เต็มที่สมาธิแล้วก็อยู่แค่นั้นนี่เคยเป็นมาแล้วมันทำงานจริงๆไม่ใช่คุยนะทำสมาธิเป็นสมาธิอยู่เต็มปีถึง5 ปีไม่สนใจจะออกทางด้านปัญญามันเข้าใจว่าความรู้นี้เองจะเป็นนิพพานเลยเอาหาว่าเอาไม้ทั้งต้นมาปลูกบ้านปลูกเรือนเลยเอาจิตที่เป็นเพื่อกิเลสตัณหาวิชามาเป็นนิพพานนะเนี่ยเพราะไม่ได้ที่คลายไม่ถากไม่ถางไม่เลยเจรในสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายออกให้มีแต่จิตล้วนๆอันเป็นคู่ควรแก่นิพพานมันก็เป็นนิพพานไม่ได้แต่เมื่อจิตที่พุ่งฟ้าลงไปนี่โอ้ยมันเกี่ยวโยงกันไปหมดถ้าเรามีแต่จิตนี่เราจะเป็นนิพพานนี่แหละจะเป็นนิพพานนี่แหละจะเป็นผู้บริสุทธิ์มันเหมือนกับดึงไม้ไผ่ทั้งลำมันเกี่ยวโยงกันอยู่กับแขนงนั้นมั่งไม่สนใจตัดนี่แต่ก็ดึงให้ลงท่าเดียวมันไม่ลงนี่ผู้มีปัญญาก็มันเกี่ยวโยงอยู่กับแขนงนั้นมั่งมันถึงไม่ลงมันเกาะอยู่ตรงไหนมันถึงไม่ลงฟันกิ่งนั่นแขนงนี้ที่มันเกาะมันอยู่มันก็ตรงมาเลยเมื่อมันหมดสิ่งที่เกี่ยวเกาะแล้วไม่อยู่ไม้มันหนักอยู่แล้วมันทำไมก็ไม่ลงตูมลงถึงดินเลยเดียวจิตก็เหมือนกันคำว่าสมาธิจะละเอียดแค่ไหนก็ตามมันอมเอากิเลสไว้ทั้งหมดตัวอุปทานมันยึดไปหมดในส่วนร่างกายอย่างละเอียดไม่รู้ขันธ์ทั้ง5รูปมันก็ยึดอยู่แบบสมาธินั่นแหละเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็มีอุปทานแบบสมาธิผิดกับอุปทานทั่วๆไปที่ไม่เคยมีสมาธิแต่เราไม่ทราบเหมือนกับมีแต่จิตมีแต่ความรู้ล้วนๆอยู่นั่นแหละแต่เวลามาคลี่คลายออกดูด้วยปัญญาถึงไม่รู้ชัดคุณฟ้าเป็นเห็นแจ้งชัดเจนแล้วจิตมันปล่อยรูปกายอันนี้ถึงรู้ว่าโอ้มันแค่ตอนนี้รูปกี่ท่านกี่ท่านก็ไม่รู้นี่เราถึงจะเห็นคุณค่าของปัญญามันแยกไล่ที่เหลือมันฝังจมนั่นออกไปถึงไม่รู้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันจิตต้องใช้ปัญญาทั้งนั้นถึงแยกแยะได้เพียงสมาธิแยกแยะไม่ได้เพียงเรานั่งสมาธิจิตอย่างนี้พอจิตถอนออกมาความทุกข์ทั้งหลายมันก็ปรากฏขึ้นมาเพียงสมาธินั้นระงับทุกข์เหล่านี้ไม่ได้หรือแยกทุกข์ออกจากใจไม่ได้ถ้าเป็นปัญญาแล้วได้น่ะค้นลงไปถึงไม่มีทางไปทุกข์ขนาดไหนเราที่ไม่รู้จิตมันกว้างของมันไม่หยุดไม่ถอยเหมือนกับกังหันเดียวเป็นธรรมจักรเวลามันทุกข์มากๆในร่างกายนี้จิตจะนอนใจไม่ได้ต้องขุดค้นโดยปัญญาเพราะจะให้รู้ความจริงของมันเราจะทนทุกข์เฉยๆไม่เกิดประโยชน์ไม่ใช่มากต้องสู้กันด้วยปัญญาจนเห็นแจ้งจริงๆแล้ว1ทุกเวทนาดับไปไม่มีอะไรเหลือ2ทุกเวทนาก็เป็นทุกเวทนาจิตเป็นจิตต่างอันต่างอยู่ต่างอันต่างจริงไม่กระทบกันแม้จะทุกข์ขนาดไหนจิตก็ยิ้มได้สบายๆเพราะไม่เข้าถึงกันปัญญาสังขารวิญญาณมันก็มารวมอยู่นี่แหละปัญญาความหมายนั่นหมายนี่มันก็รวมพิจารณาในแง่ใดก็ตามทุกเรื่องขันธ์5นี้มันจะเกี่ยวโยงถึงกันไปหมดปัญญาสอดแทรกเข้าไปแล้วเข้าใจเข้าไปจนกระทั่งที่จิตล้วนๆนั้น
พอแก้จากนี้ไปแล้วมันยิ่งล้วนยิ่งกว่าสมาธิอีกทีมันยิ่งละเอียดอ่อนยิ่งผ่องใสยิ่งกว่าจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยแม้ฉะนั้นมันก็ไม่พ้นที่มันจะมีของปลอมอยู่ภายในนั้นจนกว่าปัญญาจะเข้าทำลายได้ความแปลกปลอมมันละเอียดนั้นมันถึงจะสลายตัวลงไปแล้วถึงจะเห็นความจริงของจิตอย่างเต็มภูมิจิตแท้เป็นอย่างไรอ๋อจิตแท้เป็นอย่างนี้เมื่อจิตแท้เป็นอย่างนี้แล้วในขณะเดียวกันความบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้แน่ท่านตั้งชื่อว่านิพพานเป็นยังไงความบริสุทธิ์อยู่ที่ไหนนิพพานก็อยู่ที่นั่นเพราะนั่นก็เป็นชื่อความบริสุทธิ์ก็เป็นชื่อธรรมชาติที่บริสุทธิ์ธรรมชาติที่เป็นการแท้คืออันนี้แน่ไม่สงสัยไม่เคยรู้เคยเห็นมาแต่ก่อนเป็นไรก็ตามพอเข้าพบกันอย่างจังๆนั่นไม่มีทางสงสัยนี่สันทิฏฐิโกสันทิฏฐิโกอันนี้หมายถึงว่าสันทิฏฐิโกเต็มภูมิสันทิฏฐิโกโดยสมบูรณ์เป็นสันทิฏฐิโกมาโดยลำดับนั้นก็ยกให้คือทราบจิตเป็นสมาธิก็ทราบจิตพิจารณาอะไรเข้าใจแล้วถอนได้แล้วละได้แล้วเป็นลำดับก็ทราบมาเป็นระดับที่ความละเอียดอ่อนขนาดไหนก็ทราบเป็นสันทิฏฐิโกทั้งนั้นแต่พอถึงขั้นนี้แล้วก็เป็นสันทิฏฐิโกเต็มภูมิแล้วปัญหาก็หมดมหาสติมหาปัญญาหมดหน้าที่ไปผมแน่ใจว่าพระอรหันต์ท่านเมื่อท่านถึงขั้นนี้แล้วท่านจะไม่สำคัญตนว่าท่านมีสติท่านเผลอสติท่านมันจะปรุงไปแต่งเพราะคำว่ามีสติมันก็เป็นสมมติคำว่าขาดสติมันก็เป็นสมมติความบริสุทธิ์เป็นภูมิแล้วนั่นคือความจริงสติปัญญาเป็นสมมติทั้งนั้นเพราะเป็นเครื่องมือแก้กิเลสที่เป็นสมมติด้วยกันเป็นสมมติทั้งฝ่ายมรรคเป็นสมมติทั้งฝ่ายสมุทัยถอดถอนสมุทัยออกหมดโดยสิ้นเชิงไม่มีเหลือแล้วสติปัญญาอันเป็นองค์มรรคนี้ก็หมดหน้าที่ไปไม่เรียกว่าดำเนินมรรคไม่เรียกว่าใช้สติปัญญาแก้กิเลสสติปัญญาก็เป็นธรรมดาสติปัญญาของผู้บริสุทธิ์เสียเวลาจะใช้มันก็ใช้แก่กองเรื่องอะไรสติเวลาจะตั้งรับกับเรื่องอะไรท่านก็ตั้งเสียไม่ตั้งเป็นความรู้สึกธรรมดาจริงเท่านั้นมีเท่านั้นอาจจะเที่ยวพวกมาก็เหมือนกับเสือที่ตายแล้วเล็บมันก็ยังมีเที่ยวมันยังมีหนังมันยังมีลวดลายมันยังมีสิ่งที่น่ากลัวทุกอย่างของอันเป็นสมบัติของเสือนั่นน่ะมีครบโดยสมบูรณ์เป็นแต่เพียงว่าเสือนั้นปราศจากจิตแล้วเป็นเสือตายแล้วมันจะกัดคนได้ที่ไหนจะกลัวหรือจะกล้าบอกมันก็เป็นได้กลัวเฉยได้กล้าเฉยอันนั้นไม่เป็นไปตามความกลัวความกล้าเพราะมันตายแล้วมันทำอันตรายไม่ได้ความกล้าพลังจึงไม่มีความกลัวจึงไม่มีคำว่ามีสติไม่มีสติก็นั้นบริสุทธิ์แล้วสติไม่สติมันเป็นเรื่องของสมมติยุ่งทำไมเสียเวลาไม่ใช่เป็นเรื่องจำเป็นนี่เรื่องพอดีเหมาะสมท่านมีอยู่แล้วโดยสมบูรณ์ไม่มีอะไรที่จะไปเพิ่มเติมท่านอีกแล้วพอจะให้มีสติให้มีปัญญานี่ใช้เฉพาะการเท่านั้นนอกจากท่านมีเหตุเช่นเกิดอธิกรณ์เขาฟ้องร้องว่าท่านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านทรงรับรองด้วยความสติวิสุทธิละไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องไปฟ้องร้องท่านผู้นั้นองค์นั้นท่านเป็นผู้มีสติวิสุทธิละคือสติภายบูรณ์ด้วยสติวางความจริงก็คือท่านบริสุทธิ์แล้วนั่นเองผู้มีสติอันไพบูรณ์ความบริสุทธิ์แล้วนี้คือความพ้นจากสมมุติกุศลการทั้งปวงการฟ้องร้องอะไรอธิกรณ์ต่างๆนั้นเป็นเรื่องของสมมุติมันเข้ากันไม่ได้กับสมมุติของท่านผู้ในงานวางนั้น
จิตนั้นเป็นวิมุตติแล้วจะฟ้องไปหาเป็นประโยชน์อะไรท่านพุทธการท่านมีพระพุทธเจ้ายืนยันสมัยที่วันนี้ไม่มีเป็นสติวินัยหลังท่านกล่าวไว้ในหลักธรรมแล้วที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นธรรมะสดๆร้อนๆกิเลสก็สดๆร้อนๆอยู่กับเราทุกวันนี้มันล้าสมัยไปที่ไหนกิเลสนะความโลภก็เป็นความโลภความโกรธความหลงคงเส้นคงวาเป็นกิเลสที่ตามธรรมชาติของตนแต่ไหนแต่ไรมามันล้าสมัยไปไหนเลยแล้วธรรมะที่จะมาแก้กิเลสนี้จะล้าที่ไหนที่นี่ศีลสมาธิปัญญาสรุปความลงคือมรรคแปดอยู่มัชฌิมาปฏิปทาล้าสมัยที่ไหนกิเลสตายด้วยเครื่องมือเหล่านี้ตายด้วยมัชฌิมาปฏิปทานี้ยิบหายไปจากใจจากพระทัยของพระเจ้าและชาวทั้งหลายด้วยมัชฌิมาปฏิปทานี้และมัชฌิมาปฏิปทานี้ทำไมจะล้าสมัยแก้กิเลสไม่ได้มีกิเลสมันก็มีอยู่ในปัจจุบันทำแบบนี้ก็เกิดขึ้นในปัจจุบันทำไมแก้กันไม่ได้แก้ไม่ได้ก็หาความบริสุทธิ์ไม่ได้คำว่าสวากขาตัวประกาศสมุทธรรมที่พระเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วหนักเห็นไหมรับรองเป็นนิยานิกธรรมนำผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ไปได้เดิมดับจนพ้นจากทุกข์โดยเด็ดขาดการนุนทูลถามพระเจ้าท่านคงเพราะพระนุนฉลาดแต่ว่าพระนุนโง่ถามกันไม่ได้นะพระนุนฉลาดมากเป็นอุบายวิธีอย่างทูลถามพระเจ้าเพื่อได้แง่ความคิดดังที่ท่านเขียนไว้ในตำราพอเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วนานเท่าไหร่พระผลนิพพานมันจะหมดจะสิ้นไปเมื่อทำไมอนุนถามโง่นี่ล่ะนะความทำทั้งหมดที่สรุปลงแล้วเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือมรรคแปดนี่เราถามกฎสอนไว้เพื่อแก้กิเลสให้สิ้นไปแล้วก็เพื่อมรรคผลนิพพานขณะเดียวกันถ้าผู้ยังมีความแน่นหนามั่นคงในมัชฌิมาปฏิปทาอยู่แล้วมรรคผลนิพพานเราหรือว่าพระอรหันต์ไม่สิ้นจากโลกอานนท์แต่ถ้าไม่มีผู้สนใจปฏิบัตินี้แม้ขณะนี้ก็ไม่มีมรรคผลนิพพานเกิดแก่ผู้นั้นมาไม่ต้องพูดถึงการหน้าการหลังเลยเพราะกิเลสมันอยู่กับหัวใจคนถ้าคนไม่แก้มันก็ไม่หมดไม่สิ้นนะที่ตรงนี้ไม่คิดอีกรวมมาแล้วท่านปัญญาอธิบายให้ฟังก็จะถามแก่บรรดาพระสงฆ์สาวนี้กันให้ทราบเรื่องงานของทางศาสนางานทางศาสนากับงานทางโลกต่างกันเรามาบวชในพระพุทธศาสนาก็เท่ากับเรามาสมัครงานทำงานในทางพระพุทธศาสนาสถานที่ทำงานพระพุทธเจ้าก็ทรงชี้บอกไปเรียบร้อยวิธีการทำงานหลักวิชาในการทำงานพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไม่หมดไม่มีความบกพร่องหลักวิชาการทำงานก็ได้แก่การประทานพระโอวาทแขนงต่างๆเพื่อให้รู้วิธีการของการกระทำของตนในขณะเดียวกันก็เป็นภาคปฏิบัติอยู่ในขณะที่สดับฟังพระโอวาทของพระพุทธเจ้าการฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระองค์นั้นเป็นการถ่ายทอดออกมาจากโรงงานที่บริสุทธิ์ได้แก่พระองค์ท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วด้วยความบริสุทธิ์และถ่ายเทธรรมออกมาจากความบริสุทธิ์จึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแน่นยำเรียกว่าโสขาตธรรมพระองค์ตรัสเองตรัสไว้ชอบทุกแง่ทุกมุม
ในหลักวิชาวิธีการปฏิบัติในความสั่งสอนไม่หมดผู้เข้ามาสมัครงานก็ได้ปฏิญญาณตนเพื่อจะทำงานถืออะไรเป็นหลักขึ้นเบื้องต้นก็พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก่อนบรรพชาอุปสมบทพอได้ปฏิญญาณตนต่อพระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยยติจตุถกรรมในการทรงอนุญาตครั้งสุดท้ายแล้วพระอุปัชฌายะหมายถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นองค์ประธานก่อนประธานพระโอวาทหลักวิชาอันสำคัญให้แก่บรรดาผู้มาสมัครงานด้วยความเป็นภิกษุนั้นอย่างไรบ้างเริ่มต้นท่านสอนย่อๆไว้ก่อนเกซ่าโลมานักฆ่าดันตาตะโจนี่เรียกว่าอนุโลมตันโตตะโจดันตานักฆ่าโลมาเกซ่านี่เรียกว่าปฏิโลมคือถอยกลับย้อนหน้าย้อนหลังทำไมท่านจึงสอนอย่างนั้นนี่แหละเรื่องของงานท่านสอนเรื่องงานให้ทำอย่างไรสถานที่ทำงานภายในตัวเองเรียกว่างานในครอบครัวก็ได้แก่การพิจารณาเจสาโลมานะขาทันตาแตะตัวเป็นต้นจนกระทั่งถึงอาการ32นี้เรียกว่างานในครอบครัวงานในบ้านที่ในงานนอกบ้านท่านทรงสั่งสอนมนุษย์ขมูลเสนาสยังในค่ายปัปปัชชาตัทธะเตยาวัตถิวังมุชาหัวกรณีอยู่มันประชาสมบทแล้วหาอยู่ตามลูกขมูลลมไม้ชายป่าชายเขาตามถ้ำเงื่อมผาซอกหมู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้เป็นที่สงบวิเวกในการประกอบงานของตนซึ่งมีอยู่กับตัวดังที่ท่านประทานไว้แล้วว่าเกสาโลมาเป็นต้นนี่เป็นงานไปที่ไหนต้องทำงานที่นี้แต่ไม่ใช่งานเล็กน้อยพอที่จะทำด้วยความประมาทพลาดพลาดเพล่ามักง่ายต้องทำอย่างจริงจังพระองค์ท่านสอนทั้งสถานที่ทำงานว่าที่ใดเป็นที่เหมาะและงานของพระก็คืองานเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่เป็นงานของพระแท้เป็นงานเพื่อจะแสวงหาสมกับความแสวงหาความสุขจริงๆงานนี้เป็นงานเพื่อความสุขคืองานรื้อถอนทุกข์ที่เป็นสาเหตุมาจากสมุทัยความลุ่มหลงเพื่อจะให้เป็นความรู้ความฉลาดขึ้นมาด้วยมรรคได้แก่สติปัญญาศรัทธาความเพียรเป็นเครื่องประกอบธรรมและแก้ไขให้ทุกท่านทราบไว้ว่างานอันใดเป็นงานอันแท้จริงของพระงานเหล่านั้นไม่ใช่เป็นงานอันแท้จริงของพระหากเป็นความจำเป็นเพราะโลกนี้เป็นโลกที่จะต้องทำงานทั้งภายนอกภายในแต่ไม่ให้ถือเป็นความจำเป็นสำหรับพระว่างานนั้นเป็นงานสำคัญจนลืมเนื้อลืมตัวไปด้วยงานนั้นๆที่นอกไปจากงานอันจำเป็นได้แก่งานกรรมฐานงานนี้เมื่อทำสำเร็จแล้วมีความสุขอย่างไพบูลย์พระพุทธเจ้าก็ทรงทำงานนี้สำเร็จโดยเจริญอานาปานสติก็เรื่องของกายตามพระจริตของพระองค์ที่ถูกต้องในทางนั้นจากนั้นมาก็สอนกรรมฐานทั้ง40อย่างเพื่อจริตนิสัยของแต่ละรายนี่มันยังไงกันทำไมกัดทั้งกลางวันกลางคืนเหรอทุกวันก็เห็นมีมันยังไงกันวะเลยมาทำลายการแสดงธรรมไปแล้วแหละดังนั้นจงให้ทราบว่างานของจำเป็นของพระนั่นคืองานคืออะไรอย่าลืมตัว
อย่าลืมงานถ้าลืมตัวแล้วก็ลืมงานทำไมท่านจึงสอนให้พิจารณาร่างกายร่างกายนี้เป็นจุดแรกแห่งความกังวลแห่งความรับผิดชอบแห่งความยึดถือสมบัติเงินทองของต่างๆนั้นยังเป็นภายนอกกายนี้ยึดถือจนถึงกับว่าเป็นตนไปเลยนะเป็นเราเป็นของเราไปหมดทั้งร่างโดยไม่ได้คิดว่าใจเป็นอย่างหนึ่งกายเป็นอย่างหนึ่งซึ่งพอที่จะแยกแยะกันได้เลยนี่สามัญชนเราทั่วไปเป็นอย่างนั้นเพราะร่างกายทุกส่วนนี้เป็นเราเพราะฉะนั้นจึงต้องสอนตรงนี้ที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นรากเป็นแก่นสำคัญของกิเลสตัณหาอวิชชาท่านจึงสอนที่นี่ให้รู้ที่นี่การสอนอนุโลมปฏิโลมก็เพราะการสอนซ้ำๆการให้พิจารณาซ้ำๆซากๆด้วยความจดจ่อต่อเนื่องกันเป็นลำดับเพื่อเข้าใจชัดเมื่อเข้าใจชัดก็ค่อยเบาลงไปโดยลำดับอุปทานค่อยเบาลงไปรู้ได้เห็นได้อย่างชัดเจนอุปทานที่ยึดมั่นถือมั่นในส่วนร่างกายนี้ทั้งหมดอันนี้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เรื่องเลยวันนี้มันมาเกิดเป็นเหตุกระแตกันนี้ทางพุทธการท่านสอนจริงจังพระก็จริงจังทั้งนั้นไม่มีพระกาฝากแบบสมัยทุกวันนี้ทุกวันมันมีแต่กาฝากนะแอบอยู่ศาสนาเนี่ยบวชเข้ามาเพื่อจะละความโลภเลยกลายเป็นเรื่องสั่งสมความโลภขึ้นในวงศาสนาตรงกันข้ามมันกลายเป็นข้าศึกต่อศาสนธรรมไปเมื่อเป็นเช่นนั้นจะไม่เรียกว่าเข้ามาทำลายศาสนธรรมได้อย่างไรโกรธก็โกรธง่ายท่านสอนละความโลภความโกรธความหลงในขั้นที่สุดจะสั่งสมของอันนี้มากอย่างลึกลับแล้วก็เป็นข้าศึกต่อศาสนาอยู่นั่นเองนอกจากเป็นข้าศึกต่อเพศของตนแล้วยังเป็นข้าศึกต่อศาสนาอยู่นี่โดยที่เจ้าตัวจะสนใจหรือไม่สนใจไม่รู้แต่ความจริงเป็นอย่างนั้นสอนไม่ให้โลภให้ละแล้วยิ่งสั่งสมขึ้นมามันก็โลภเนี่ยมันต้องสั่งสมโกรธใครว่าไม่ได้พระทิฏฐิสูงก็คือพระเนี่ยถ้าไม่ใช่พระตั้งใจปฏิบัติธรรมะจิตใจของตนเป็นอย่างนั้นแต่ต้องไม่ได้ทิฏฐิพระสูงกว่าฟ้าถ้าพระมุ่งต่อจะทำแล้วได้ทั้งนั้นใครจะตำหนิก็ได้ใครจะชมก็ได้ท่านจะเล็งถึงหลักเหตุผลจะให้อภัยเสมอเลยเหมือนพระธรรมพระพุทธเจ้าสอนมาอย่างนั้นจริงๆนี่เดี๋ยวเดินตามหลักอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะมันกลายเป็นกาฝากไปหมดแล้วแสงศาสนาทำตัวเป็นกาฝากสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเทวทัตอยู่ภายในศาสนาการสร้างก็ไม่สร้างตามหลักธรรมกิริยาอาการทุกสิ่งทุกอย่างความรู้ความเห็นไม่เป็นไปตามหลักธรรมนี่เลยสร้างเนื้อสร้างตัวในทางที่ผิดอยู่ในวงศาสนาก็เช่นเดียวกับกาฝากมันอาศัยต้นที่มันเกาะนั้นเป็นอาหารและเป็นดอกเป็นใบของมันเป็นผลของมันเองและก็ดูดต้นไม้ต้นนั้นจนตายนี่แหละทำศาสนาให้เศร้าหมองให้เสียหายล่มจมไปได้เพราะความเป็นกาฝากของพุทธบริษัทแต่ก็อย่างยิ่งของพระนั่นเราคำนึงเสมอเรื่องอย่างนี้หาอะไรก็ต้องเจอนั้นว่าไงเพราะอยู่กับคำว่าหาแสวงหาอะไรมันก็เห็นอันนั้นมีอันนั้นเพราะสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในโลกเพราะ
คิดไปเรื่องความโลภมันก็เกิดความโลภขึ้นมาคิดไปทางให้โกรธมันก็โกรธขึ้นมาคิดไปทางให้หลงมันก็หลงขึ้นมาผลก็คือความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นคิดละความโลภทำไมจะละไม่ได้ละความโกรธละความหลงเป็นความคิดชอบสมาธิผิดความเห็นชอบทำไมจะละไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงละมาแล้วสาวกทั้งหลายทรงละมาแล้วด้วยอำนาจแห่งธรรมนี้เท่านั้นทำไมพวกเรามาปฏิบัติจึงไม่ได้ผลแล้วมันมีปรากฏผลขึ้นมาบ้างมีหรือถ้าความรู้ความเห็นความประพฤติปีนเกลียวกับหลักธรรมแล้วมันก็มีแต่เรื่องกิเลสเท่านั้นเองทั้งเป็นเหตุเป็นผลของมันขึ้นมาภายในกายวาจาใจของเราผู้ปฏิบัติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วมรรคผลนิพพานจะอยู่ที่ไหนเคยได้ยินไหมว่ามรรคผลนิพพานอยู่ต้นไม้ต้นนั้นอยู่ในเขานี้หรืออยู่ในน้ำอยู่ในก้นบ่อหรืออยู่ในท้องมหาสมุทรหรือในท่าอากาศไม่มีเพราะสิ่งนั้นไม่ใช่ผู้ที่จะทรงความดีความชั่วทรงความสุขความทุกข์ไว้ได้เหมือนสัตว์และมนุษย์เราเพราะอย่างยิ่งสัตว์มนุษย์ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างสัจธรรมมีอยู่ที่นี่สัจธรรมคืออะไรทุกข์เนี่ยก็อยู่ที่กายที่ใจของพวกเราเนี่ยสมุทัยความคิดในทางที่ผิดอันเป็นการสั่งสมกิเลสขึ้นมาเรียกว่าความคิดในแง่กิเลสเนี่ยก็มีอยู่ที่นี่นิโรธคือความดับทุกข์ด้วยอำนาจของมรรคมีสมาธิเป็นต้นสมาธิเป็นที่หมดเป็นที่สุดก็อยู่ที่นี่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่อื่นใดแต่การสอบแสวงหาที่เหมาะสมสำหรับประกอบความภาคเพียรนี้เป็นความถูกต้องในงานแต่จะไปที่ไหนก็ไม่ให้ลืมงานที่ตนทำว่าทำลงที่จุดใดนี่เรียกว่ากรรมฐานกรรมะแปลว่าการกระทำฐานนั้นให้ทำลงที่นี่นี่แหละฐานที่ตั้งแห่งการงานด้วยความชอบธรรมของพระผู้ต้องการความหลุดพ้นจากทุกข์ให้พึงทำลงที่จุดนี้นี่เป็นฐานเป็นที่ตั้งอันเหมาะสมแล้วว่ากายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานเนี่ยฟังสิกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่ไหนเสียงมันดังเกินกว่าที่เราจะสู้มันได้คุณตั้งก็รู้ภาษาอะไรไม่ได้มาเจตนาแล้วกันเราศึกษาเอาคือจะแก้ความโง่ของเราเนี่ยความโง่มันมีหัวใจกิเลสถึงฉลาดแต่เราทำเราให้โง่ไม่ใช่กิเลสมันโง่นะโง่แล้วมันจะบนหัวใจสัตว์โลกทั่วโลกธาตุอันนี้กิเลสมันโง่มันจะอยู่บนหัวใจคนเหรอกิเลสมันฉลาดแต่มันทำเราให้โง่มันง่ายถึงนั่นเหมือนกับคนฉลาดเอาแล้วเอาเปรียบคนโง่นั่นเองกิเลสมันฉลาดมันเอาแล้วเอาเปรียบเราตลอดเวลาเดินในกรมนั่งสมาธิภาวนาหาอุบายกระซิบกระซาบให้เกิดความท้อถอยอ่อนแอกระดูกแข็งๆมันก็อ่อนไปเหมือนเนื้อเหมือนหนังความกระซิบกระซาบทำกล่อมของกิเลสนี่กล่อมได้อย่างสนิทเพราะเคยกล่อมโลกมานานโลกใครจะว่าใครฉลาดเมื่ออยู่ข้างหน้าของกิเลสแล้วโง่กันทั้งนั้นตามส่วนนอกจากผู้เหนือกิเลสไปแล้วนั่นจะเรียกว่าผู้ฉลาดถึงไม่ฉลาดทำงานการอย่างอื่นก็ตามแต่ฉลาดถอนตนออกเป็นอิสระได้จากอำนาจกิเลสที่ไปกดขี่มานานแล้วก็ได้บรมสุขมาครองหัวใจดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านนี่เป็นอย่างนั้นท่านฉลาดจริงท่านที่เรียกว่าจอมปราบจอมปราบนั้นและทำเหล่านี้ออกมาจากจอมปราบสอนให้เราให้ฉลาดทำไมถึงโง่พยายามเราไม่แก้เราไม่ถอดถอนเราอะไรให้ใครถอดถอนศาสนาเป็นของทุกคนพระพุทธเจ้าประทานไว้แล้วใคร
อยากเข้ามาปฏิบัติให้เป็นความสุขความเจริญแก่ตนก็น้อมเข้ามาสู่ตนศาสนธรรมก็เป็นสมบัติของผู้นั้นตลอดถึงผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติก็เป็นสมบัติของตนเนี่ยพระองค์ไม่ได้มาแบ่งสรรปันส่วนมาจากพวกเราแม้แต่น้อยสมบูรณ์เต็มที่แล้วสอนเราเข้าใจดำเนินตามมัชฌิมาปฏิปทานนี้ไม่สงสัยเรื่องมรรคผลนิพพานเพราะไม่อยู่ในสถานที่ใดสิ่งที่กีดกั้นมรรคผลนิพพานก็คือเรื่องของทุกข์กับสมุทัยอันเป็นสัจธรรมไฟถูกมัดสิ่งที่จะบุกเบิกทางเตียนโล่งไปเพื่อถึงมรรคผลนิพพานก็คือมรรคเนี่ยมรรคเนี่ยจะอะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปองค์ปัญญาคือความฉลาดเป็นผู้นำหน้าที่การงานทั้งหลายเป็นทางวาจาทางกายความประพฤติตลอดถึงความคิดอ่านอะไรก็ต้องมีปัญญามีสติเป็นเครื่องปกครองที่ควบคุมอยู่เสมอสัมมากัมมันตะของพระก็คือการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่เรียกว่าสัมมากัมมันตะการงานชอบนิ่งชอบเพื่อถอดถอนกิเลสอาสวะงานของพระมีแต่งานถอดถอนสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อใจออกทั้งนั้นไม่ได้มีงานใดแง่ใดแห่งธรรมที่สอนและให้ทำเพื่อการสังสมกิเลสในมรรคแปดนี้มีแต่สอนเพื่อถอนทั้งนั้นสัมมากัมมันตะดำริเนี่ยเพียงดำริก็ให้ชอบเบียดเบียนตนและผู้อื่นดำริเพื่อจะออกจากเครื่องผูกพันสอนอย่างนั้นสัมมาวาจาก็กล่าวชอบหลักของการกล่าวชอบก็มี10ประการอันเรียกว่าสันเลขธรรมแปลว่าการพูดปรารภถึงเรื่องการขัดเกลากิเลสหรือการแก้ไขถอดถอนกิเลสก็มีอภิชตาขึ้นต้นเป็นผู้มักน้อยสันโดษลองลงมาก็ยินดีตามสิ่งที่เกิดที่มีขึ้นในตุปัจจัยพยาทานมากน้อยเสร็จยินดีเท่าที่มีเท่านั้นส่วนอภิชตานั้นมากน้อยแม้จะมีมากเพียงไรก็เอาแค่น้อยๆเท่านั้นเองเหมือนกับนกซึ่งมีแต่ปีกกับหางเท่านั้นไปกินต้นไม้ต้นไทรที่ไหนผลไม้ที่ไหนอิ่มท้องแล้วมันไปมันจะหาบไปหามไปแต่ตัวสัมมากัมมันตะเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนามีการงานชอบที่อะไรบ้างมันก็มีราสัมมาวาจากล่าวชอบอะไรที่อธิบายไปสักครู่นี้อภิชตาสันโดษสังสัคคณิกาไม่คุกคีกับหมู่กับคณะใครต่อใครจนเกินเหตุเกินผลแต่ก็อย่างยิ่งไม่คุกคีมีความสงัดมีตนเป็นคนคนเดียวเอกโกวะมีตนเท่านั้นสังสัคคณิกาไม่คุกคีวิเวกตาชอบสงัดวิเวกสถานที่ใดเป็นที่สงัดมันไปเสาะแสวงหาอยู่ในสถานที่นั้นวิริยาลัมภาความเพียรให้ฝึกต่อเนื่องกันอยู่เสมอสติจะได้มีกำลังแล้วจิตจะได้มีความสงบไม่ถูกกิเลสความฟุ้งซ่านรำคาญเหยียบย่ำทำลายเสียทั้งวันทั้งคืนเดินนั่งนอนมันต้องอาศัยนี้วิริยาลัมภาศีลเนี่ยพูดถึงเรื่องศีลระมัดระวังความเคลื่อนไหวของตนอย่าให้ได้กำหนดตนได้สมาธิทำจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นจนเป็นฐานของจิตมีความแน่นหนามั่นคงขึ้นมาภายในตัวปัญญาพยายามคิดอ่านแต่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับตนวิมุตติเนี่ย
คือความหลุดพ้นวิมุตติญาณทัศนะความรู้แจ้งชัดในความหลุดพ้นของตนนี่สันเลขธรรม10ประการเป็นที่หลักของการพูดสัมมาวาจากล่าวชอบอย่างนี้นะแต่มีกล่าวเรื่องการบ้านการเมืองการได้การเสียการอะไรโลกของสารเรื่องของพระไม่เกี่ยวนี่เป็นคำเป็นงานของพระเรื่องพูดชอบสมาชีโวเลี้ยงคิดชอบส่วนภายนอกก็ได้แก่บิญญาโลภโภชนังแต่แค่บิณฑบาตด้วยกำลังคือแค่ของตนมาเลี้ยงชีพนี่คืองานชอบของพระส่วนร่างกายที่ส่วนจิตใจอย่านำอารมณ์ที่เป็นภัยต่อจิตใจเข้ามาจะเป็นพิษต่อใจให้นำธรรมคือสติปัญญาซึ่งเป็นธรรมหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นมีความสงบมีความใสสว่างกระจ่างแจ้งด้วยอำนาจแห่งธรรมคือสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลังหล่อเลี้ยงอยู่เสมอนี่เรียกว่าเลี้ยงชีพชอบนะเลี้ยงชีพชอบภายในแยกออกอย่างนั้นด้วยการปฏิบัติต้องมีแยกเราจะไปหน้าเดียวไม่ได้มีดเล่มหนึ่งมีทั้งสันทั้งคมทั้งข้างทั้งปลายทั้งด้ามใช้ได้ทั้งนั้นที่ฉลาดสติปัญญาพลิกแปลงได้ทุกแง่ทุกมุมที่จะทำประโยชน์ให้แก่ตนในทางความเพียรเอาแง่ไหนคิดไปสิอย่างสมาอาชีวะจะกินเลี้ยงจิตชอบไม่มีแต่ว่าไปบิณฑบาตมากินเลี้ยงจิตชอบมีจิตนี่มันแสวงหาอารมณ์ตลอดเวลากลิงกลาหารไปอย่างนี้ไปบิณฑบาตมาฉันมโนสัญเจตนาหารก็ได้จากความคิดความปรุงต่างๆระวังความคิดที่เป็นภัยมันจะเข้ามาทำลายจิตใจเป็นความคิดเป็นธรรมที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นยิ้มแย้มแจ่มใสสัมมาวายามะเพียรชอบเพียรในที่ใดก็บอกแล้วแต่ที่นี้เอาที่โกงตัวเลยเอาเพียรในสติปัฏฐานสี่นี่กายเวทนาจิตธรรมไปอยู่กับเราเพียรละอกุศลอะไรๆว่าแล้วสมาสติตั้งไว้ชอบที่อยู่คือตั้งไว้กับตัวเป็นกายเป็นสัมผัสชัญญะความรู้ตัวขึ้นมาสตินี่เมื่อมีความสืบต่อกันอยู่โดยสม่ำเสมอก็กลายเป็นสัมผัสชัญญะขึ้นมาได้ความระลึกแล้วระลึกเล่าระลึกอยู่เรื่อยๆเป็นกายเป็นสติติดต่อเนื่องกันไปก็เป็นสัมผัสชัญญะสัมมาสมาธิจิตรวมสงบพักสงบได้จริงๆจิตที่เคยฟุ้งซ่านเมื่อรวมลงเป็นความสงบอยู่ภายในตัวแล้วเรียกว่าสัมมาสมาธิสมาธิที่ออกรู้นั้นรู้นี้ไปแดนฟ้าแดนสวรรค์นรกอุเบกีที่ไหนนั้นไม่ได้ชอบมันต้องมีมิจฉาสมาธิท่านจึงได้บอกว่าสัมมาสมาธิถูกกับผิดมันเป็นคู่กันนี่มรรคแปดท่านสอนลงที่ใจเราเนี่ยไม่สอนที่ไหนพากันตั้งใจปฏิบัติเอาให้มันจริงจังเลยทำเป็นของจริงทำไมเรามาทำเล่นได้นับเอาวันเอาคืนเอาปีเอาเดือนมาเป็นมรรคผลนิพพานไม่ได้โลกนี้มันมีมืดกับแจ้งมาตลอดกาลถ้าควรจะเป็นมรรคผลนิพพานด้วยการด้วยสถานที่แล้วโลกนี้จะพ้นไปหมดแล้วแต่มันไม่เป็นเช่นนั้นนั้นอยู่กับความภาคเพียรอยู่กับงานของเราต่างหากไม่อยู่กับปีกับเดือนกับวันกับคืนอะไรพอเราจะเป็นนับเข้ามาบวกเป็นมรรคผลนิพพานแล้วบวชมาเท่านั้นปีเท่านี้ปีเราเดินจะคมได้ตอนนั้นนาทีได้ถึงนี้ชั่วโมงแต่ผลไม่ปรากฏทำไมจึงไม่ปรากฏสิ่งที่จะไม่ปรากฏก็คือสติเถอถ้าสติอยู่ดีๆอยู่แล้วนั่นแหละมันปรากฏยังไงปรากฏไม่เถอความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาถึงจิตจะไม่สงบก็ไม่บอกแค่ความแทนไปไหนเป็นความรู้สึกตัวอยู่ภายในตัวนี่ก็เป็นผลอันเป็นภาคพื้นที่ให้เป็นผลอันใหญ่โตขึ้นมาต้องเป็นมาจากนี้ก่อนดังนั้นท่านจึงสอนให้รักษาสติให้ดีรักษาใจด้วยสติให้ดีปัญญาให้พิจารณาอันว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามีอยู่ที่ไหนเต็มอยู่ในกายและใจของเราเกิดจะเปิดทาง
คือคำว่าอัตตามันปิดตาของเราก็จนมิดมืดบอดไปหมดอะไรก็ว่าเป็นตนอะไรก็ว่าเป็นเราเป็นของเราไปหมดมันปิดตาแล้วตะวันน้อยดวงมันก็ไม่เห็นพอถูกคำว่าอัตตาความสำคัญว่าตนมาปิดบังทั้งหมดท่านจึงแยกออกด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เห็นชัดพิจารณาอันนี้มันไม่เที่ยงอันนี้มันเป็นทุกข์อันนี้เป็นอนัตตาถือเป็นคนเป็นตัวได้ที่ไหนให้แยกออกท่านบอกนะเพื่อจะได้เบิกทางให้จิตใจเรารู้ได้เห็นเข้าใจธรรมทั้งหลายแล้วก็สมาธิสมาธิกล่าวนั้นปัญญาในเบื้องต้นคือล้มลุกคลุกคลานเป็นธรรมดาแต่เมื่อฝึกหัดเข้าเร็วเข้าติดต่อสืบเนื่องกันไปโดยลำดับเหตุการณ์เป็นอัตโนมัติไปได้ถ้าลงสติปัญญาไปอัตโนมัติแล้วกิเลสจะหลบซ่อนอยู่ไหนก็เถอะไม่พ้นวิสัยของสติปัญญาไปได้เลยละเอียดแค่ไหนก็ตามมันทันได้หมดนั่นแหละเราจะได้รู้เรื่องของจิตรู้เรื่องของธาตุของขันธ์ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างชัดแจ้งหรือหายสงสัยในเวลาที่ปัญญาออกเดินนั่นขั้นสมาธิก็พอทราบได้ว่าความสงบนี้เป็นจุดของความสงบคือจิตสงบอันนี้เป็นส่วนร่างกายพอทราบแต่ไม่ชัดพอจับเงื่อนได้แต่พอถึงขั้นปัญญาแยกออกทุกแง่ทุกมุมเห็นประจักษ์แล้วหายสงสัยไปโดยลำดับรูปประสักแต่ว่ารูปเนี่ยเวลาพิจารณาเข้าจริงๆรูปก็หมายถึงกายของเราทั้งท่อนนี่แหละทั้งก้อนร่างกายดูแล้วมันก็สักแต่ว่าเท่านั้นเวทนาเกิดขึ้นดีสุขก็เกิดขึ้นก็ดับไปทุกข์เกิดขึ้นดับไปเฉยๆเกิดขึ้นดับไปทั้งทางส่วนร่างกายและจิตใจเพราะเวทนาทั้งสามนี่มันเกิดได้ทั้งภายในทั้งร่างกายและจิตใจมันมีแต่เรื่องเกิดเรื่องดับของมันเท่านั้นแล้วจะถือว่าเราเป็นของเราได้สัญญาความจำแล้วเอาความจำมาเป็นตนเป็นตัวที่ไหนได้จำแล้วก็ลืมแล้วก็จำแล้วก็ลืมมันอยู่อย่างนั้นตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ต้องเดินแบบนี้แบบจำแล้วลืมแล้วจำมันอย่างนี้ว่างทั้งขายความคิดความปรุงมันอยู่เฉยได้เมื่อไรใจแล้วกำหนดดูด้วยความมีสติมันจะผลักดันออกมาให้เราคิดมีลักษณะอะไรแปลกๆให้เราคิดเพราะตอนนั้นถูกปิดไว้มันออกมาไม่ได้ปิดไว้ด้วยสติมันจะเป็นลักษณะผลักดันออกมาให้เรารู้มันยักเนี่ยสติก็ทันด้วยมันปรุงความปรุงนี่แหละเป็นตัวก่อเหตุสำคัญสังขารก็ทราบแล้วว่าคือความปรุงแค่จิตวิญญาณก็คือความรับทราบในเวลาสิ่งภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับอายตนะภายในเป็นรูปมาเกี่ยวข้องกับตาเสียงเกี่ยวข้องกับหูมันก็มีความรู้ในขณะที่สิ่งนั้นเราสัมผัสและดับไปในขณะที่สิ่งสัมผัสนั้นผ่านไปความรู้นี้ปรากฏตัวขึ้นมาในขณะที่สัมผัสเท่านั้นเกิดดับเช่นเดียวกันเรียกมันจะเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยจิตจริงๆไม่ดับรู้อยู่ตามธรรมชาติของตนมีอะไรมาสัมผัสไม่สัมผัสก็รู้อยู่อย่างนั้นนี่คือจิตแต่จิตที่เมื่อมันยังมีอะไรแทรกอยู่นั้นมันก็ยังเป็นไตรลักษณ์อยู่เหมือนกันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นไตรลักษณ์แล้วกายก็ยังต้องเป็นไตรลักษณ์เพราะมีส่วนสมมุติอยู่ภายในคือกิเลสอันละเอียดแทรกอยู่ภายในจิตใจท่านจึงต้องสอนให้พิจารณาจนกระทั่งถึงใจเพียงขนาดในขั้นนี้เราก็ทราบท่านแล้วว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นอันหนึ่งต่างหากจากใจรู้ได้อย่างชัดมันถึงขั้น 99% ความเข้าใจเรื่องธาตุเรื่องขันธ์กับใจว่าต่างกันอย่างไรบ้างพอแยกแยะอวิชชาที่มันกลมกลืนกันกับใจออกได้แล้วด้วยปัญญาอัตโนมัติทีนี้ก็กระจ่างเลย 100%หมดนี่คือกองสมมุติแน่รู้แล้วกองสมมุติก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละคือกองสมมุติจิตที่หลุดพ้นแล้วจากความสมมุติจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์และในสิ่งทั้งปวงนี้คือวิมุตติหนักเป็นความหลุดพ้นหลุดที่ตรงนี้เองไม่ได้หลุดที่ไหนหลุดที่มันผูกพันกันอย่างนี้เองแก้ความผูกพันออกได้แล้วมันก็หมดเป็นอิสระภายในจิตใจนี่ 100% ถูกร่างกายมันจะเจ็บจะปวดจะไข้จะเป็นอะไรรู้กันอยู่ตามหลักธรรมชาติของมัน
แต่ไม่ทำจิตใจให้กับเพื่องขุ่นมัวเพราะทุกขเวทนามากน้อยที่เกิดขึ้นภายในขันธ์เนื่องจากจิตนั้นหมดแล้วซึ่งเวทนาทั้งหลายบรรดาพระยินาศพเมื่อบรรลุถึงธรรมขั้นสูงสุดแล้วไม่มีเวทนาทางใจใครจะว่ามีก็ว่าสิเวทนาทางใจมันไม่ใจนั้นเป็นวิมุตติแล้วสมมุติคือทุกเฉยๆจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้ปรมังสุขขังนั้นหมายถึงสุขในหลักธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์ต่างหากไม่ได้เป็นสุขเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนานี่มีอยู่ภายในกายเท่านั้นเห็นดูเฉยๆไม่ติดไม่สุขไม่ทุกข์ทั้งโลกอุเบกขาเวทนามีความทุกข์กายก็เรียกว่าทุกขเวทนามีความสุขกายก็เรียกว่าทุกขเวทนามีเท่านี้เวทนาทั้งสามอยู่กับธาตุเท่านั้นแหละอยู่กับรูปกายไม่มีทางที่จะเข้าไปแทรกใจได้การเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์ทรมานมากเป็นไรก็ทราบได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายนี้เพียบเต็มที่แต่ไม่มีคำว่าจิตนี้เพียบเต็มที่เพราะจิตได้พ้นแล้วจากความกดข่วงความเกี่ยวข้องในสมมติคือส่วนร่างกายเป็นแต่เพียงว่ารับผิดชอบกันอยู่เท่านั้นเองโดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นเพราะรู้ตามความจริงรับผิดชอบก็รับผิดชอบตามความจริงเป็นธรรมดาไม่ได้เป็นรับผิดชอบด้วยอุปาทานยึดมั่นถือมั่นด้วยเหตุนั้นพระกิณาสพจึงท่านจึงไม่มีทุกขเวทนาดังที่พระพุทธเจ้าท่านเสด็จจะไปปรินิพพานที่กุสินาราบอกพระสมณักสั่งว่าอานนท์ปูลาสังขารนี่หน่อยเราถาคตเหนื่อยเราจะพักคำว่าตถาคตเหนื่อยนี่หมายถึงพระสรีระต่างหากไม่ได้หมายถึงพระจิตของพระพุทธเจ้าทรงเหนื่อยมีจึงมีข้อที่จะแทรกอีกเยอะทำให้คนเข้าใจผิดอีกเยอะพระพุทธเจ้าก็ต้องยอมรับเสวยทุกเวทนาทำไมเสวยทำไมพระองค์จึงว่าอานนท์นาสังขารติเราจะพักผ่อนร่างกายเราเพลียมากตังน้ำมาดื่มนั่นหมายถึงว่าขันมันเพลียมากขันมันต้องการน้ำตถาคตอันแท้จริงคือบริสุทธิ์เป็นผู้พอแล้วโดยสมบูรณ์ไม่มีความต้องการกับสิ่งใดทุกขเวทนาจะเกิดขึ้นมากน้อยเป็นความรับทราบอยู่เท่านั้นไม่มีทุกขเวทนาตัวใดที่จะเข้าไปเหยียบย่ำทำลายพระจิตของพระองค์ได้แล้วแต่ว่าพระองค์เสวยทุกขเวทนาได้ไหมหากว่าพระพุทธเจ้าและสาวกยังมาเสวยทุกขเวทนาในส่วนธาตุขันธ์อยู่แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกกับพวกเราวิเศษที่ตรงไหนนั่นเขาวิเศษก็คือเหนืออยู่เหนือขันธ์แม้จะอยู่ในขันธ์ก็เหนือขันธ์ไม่ติดโดยหลักธรรมชาติไม่ใช่ไม่ติดด้วยการบังคับเมื่อถึงขั้นถอดถอนแล้วเป็นขั้นที่สมบูรณ์แล้วเป็นตามหลักธรรมชาติของจิตแบบนั้นเราเข้าใจอย่างนี้พระกิณาสพไม่มีองค์ใดคำขึ้นชื่อว่าพระกิณาสพแล้วจะเป็นผู้มารับเสวยเวทนาซึ่งมันเป็นเรื่องโลกนี้กายเพลียก็บอกว่าเพลียเดินไม่ได้ก็บอกว่าไปไม่ได้เพราะมันหมดกำลังมันไปไม่ได้ว่าไงมันเรื่องของขันธ์เพลียก็บอกว่าเพลียทุกข์ก็บอกว่าทุกข์เพลียก็บอกว่าเพลียหิวก็บอกว่าหิวกระหายก็บอกว่ากระหายมันเป็นเรื่องของขันธ์ทั้งนั้นเพราะสิ่งนี้ธรรมชาตินี้มีความบกพร่องตลอดเวลาต้องการความเยียวยาความส่งเสริมบำรุงทางจิตที่ถึงความพอแล้วไม่มีเรื่องเหล่านี้อย่างนั้นจะเรียกว่าบริสุทธิ์ได้ยังไงอันนั้นจะเพิ่มก็ได้แต่อันนี้ออกก็ได้มันก็เป็นเรื่องของโลกธรรมดาคือเรื่องอนิจจังของอนัตตาเองไม่เรียกว่าพอไม่เรียกว่าคงเส้นคงวาจิตบริสุทธิ์ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทราบชัดถ้าไม่มีเงื่อนสืบต่อกับสิ่งใดบรรดาสมมุติไม่ว่าจะละเอียดแค่ไหนไม่มีอะไรที่เข้าไปสืบต่อกับจิตได้เลยขาดว่าขาดตอนเรียกว่าตัดสะพานกันระหว่างสมมุติกับวิมุตติตั้งแต่ขณะที่จะรู้หรือบรรลุธรรมแล้วโดยเด็ดขาดตั้งแต่ขณะนั้นไปเป็นอันมากขาดกันแล้วกับสมมุติแต่ว่ารับทราบกันอยู่ด้วยรับผิดชอบกันเท่านั้นก็อยู่เพียงเท่านั้นนี่เรื่องของพระพุทธเจ้าและมุสาวก
ท่านทำยังไงท่านถึงเป็นอย่างนั้นนี่อยู่ๆท่านก็ได้เฉยไม่ต้องทำความภาคความเพียรหรือขี้เกียจท่านก็ได้อ่อนแอก็ได้เซ่อๆจ้าๆโง่ๆเขาๆก็ได้เหรอท่านน่าจะมาสอนพวกเราให้ฉลาดยังไงจะสอนคนให้มีความขยันหมั่นเพียรได้ยังไงจะสอนคนให้มีความเข้มแข็งยังไงก็ต้องบอกว่าอ่อนแอก็ได้อ้าวแต่นอนทั้งวันก็นอนอืมเอาเป็นหมอนแตกก็ได้มรรคผลนิพพานถามว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆพระเจ้าต้องสอนอย่างนั้นไม่ได้สอนให้ฝึกฝนทรมานตนให้ทนสอนอย่างนั้นนี่ที่เหลือมันกลัวทำแบบนี้คนที่มีความอุตสาห์พยายามคนมีความอดความทนคนมีสติปัญญาที่เหลือกลัวที่เหลือกลัวแต่ทำเท่านั้นไม่ได้กลัวอะไรนอกเหนือไปจากธรรมนอกนั้นที่เหลือเหยียบแหลกหมดถ้าเป็นธรรมที่เหลือกลัวเฉพาะอย่างยิ่งสติปัญญาที่เหลือกลัวมากมีความภาคเพียรเป็นเครื่องหนุนแล้วนั่นแหละที่เหลือกลัวสมาธิสมาสังกปรเป็นสำคัญสมาสติเป็นสำคัญมากทีเดียวในการแก้กิเลสปัญหาสมาทุกประเภทไม่นอกเหนือไปจากเครื่องมือเหล่านี้เลยนี่แหละที่เรียกว่ามัชฌิมาทันสมัยกิเลสจะเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลก็ตามเกิดขึ้นในสมัยปัจจุบันนี้ก็ตามเป็นกิเลสประเภทเดียวกันมัชฌิมาปฏิปทามีสมาธิเป็นต้นสามารถที่จะตัดขาดในกิเลสทุกประเภทได้เช่นเดียวกับทั้งพุทธกาลจึงเรียกว่ามัชฌิมาเหมาะสมตลอดเวลาในการแก้ที่ถอดถอนกิเลสอย่าเลี้ยวแหลมไปไหนศาสนาทำไมเลี้ยวแหลมอยู่กับบุคคลผู้ขี้เกียจผู้อ่อนแอเท่านั้นความขี้เกียจความอ่อนแออย่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องอื่นเรื่องใดเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของธรรมถ้าเราทำแล้วต้องฝึกต้องเข้มแข็งต้องอุตสาห์ต้องพยายามต้องฝืนกันเรียกว่าต่อสู้กันการคล้อยตามการยอมตามกิเลสนี่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้กิเลสเป็นการยอมจำนนมันการต่อสู้มันต้องฝืนกันเนี่ยมันขี้เกียจแล้วก็พยายามขยันนี่ว่าไงทุกข์เขายอมทนเอาบ้างนี่การทำงานใครจะไม่ทุกข์พระพุทธเจ้าทรงสลบถึง3 หนในพระประวัติเป็นอย่างนั้นทุกข์จะไม่ทุกข์ขนาดสลบถึง3 หนบางองค์ฝ่าเท้าแตกบางองค์จักตุแตกท่านเป็นหัวปวดขันในความภาคความเพียรดูสิแล้วกิเลสเขาแตกไปด้วยอีกเหมือนกันนะเนี่ยพระองค์สลบสลายถึง3 หนไม่ตายแต่กิเลสตายเนี่ยเพราะความเพียรไม่ถอยพระจักรวาลจักตุแตกเพราะไม่นอนถึง3 เดือนเร่งความภาคความเพียรอย่างเต็มที่นอน3 เดือนพอตาแตกกิเลสก็แตกนั่นพระโสนะท่านประกอบความเพียรฝ่าเท้าแตกกิเลสก็แตกตายไปเลยฝ่าเท้าเพียงแตกเท่านั้นเกิดกิเลสตายนั่นความเพียรท่านเป็นอย่างนี้ดูดิพวกเรามีใครบ้างฝ่าเท้าแตกมีไหมนอกจากหัวแตกเขาถูกกิเลสตีเอานั้นมีเยอะมีแต่เท้าหัวแตกนะเพราะถูกค้อนกิเลสความขี้เกียจขี้ค้านความอ่อนแอความไม่คิดไม่อ่านเป็นเรื่องความเสื่อมซ่ากิเลสตีเอามีแต่ผ้าหัวแตกกิเลสไม่ได้แตกเอากิเลสแตกมันนี่หายไปไหนเอาอันนี้เราเป็นคนทั้งคนทำไมจะทำไม่ได้ศาสนธรรมเป็นธรรมที่เหมาะสมกับเราทุกคนสอนเพื่อมรรคเพื่อผลทำไมเราจะได้แต่โมฆะบุรุษโมฆะสตรีไม่เกิดประโยชน์เลยเกิดมาหนักโลกนี้เฉยๆหนักตัวเรานั่นแหละถ้ากิเลสมีมากมันหนักมันอ่อนไปหมดร่างกายก็ดีกระดูกแข็งมันก็อ่อนไปหมดเพราะกิเลสมากๆอ่อนเปียกไปหมดไม่มีความเข้มแข็งถึงขังตึงตังอะไรเลยเอางี้พุทธังสนังกัจฉามิพระองค์ทรงดำเนินยังไงถือพระองค์เป็นหลักยึดสัตว์เป็นสัตว์ตายแล้วยังต้องถือปฏิปทาด้วยเพื่อดำเนินพระองค์ดำเนินยังไงสังฆังสนังกัจฉามิท่านดำเนินยังไงพระสงฆ์สาวกท่านปฏิบัติตัวอย่างไรจึงปรากฏทำขึ้นมาให้เราทำมังสนังกัจฉามิได้ทำเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความขี้เกียจขี้ข้านความอ่อนแอเกิดขึ้นเพราะความขยันหมั่นเพียรหนักเอาเบาสู้เกิดขึ้นจากความเป็นนักรบไม่ใช่เกิดขึ้นจากความแพ้กิเลสนะใครจะทรงมรรคทรงผลถ้าเราไม่ทรงหรือจะฟังแต่ข่าวมรรคผลนิพพานท่านเนอะ
มันมนต์เราไปเขาบอกพระจันทร์มันไปแล้วเขาขอแล้วไม่ไปโยคีนะโยคีสถานเป็นตอนคุณเศรษฐีใหญ่ในประเทศเราก็ไม่เคยไปเหยียบบ้านเขานิมนต์เราก็ไม่เคยไปเพราะเราคบคนไม่ได้คบเพื่อเงินคบเพื่อทำยิ่งมาโยกโอ้ยแต่โยมก็ถามเราคือโยคีสถานนั่งขายยาอย่างที่เราไม่เคยสนใจในเรื่องอุปถัมภ์สถานนี้ไม่เคยมีใจนอกจากทำมันก็พาไปมีแต่คนแก่ๆอายุ50-60ผู้หญิงที่ไปนะผู้ชายมีแต่เพียงคนขับรถคนเดียวเท่านั้นผู้ชายมี2 คนรถโฟล์ตอนนั้นมีแต่ผู้หญิงก็มีแบบนั้นนะอย่างน้อยอายุ50ขึ้นไปอาจารย์นั้นพระอาจารย์ไปถึงมันตั้ง3 ทุ่มกว่าแล้วต่างเทศไปมันก็มืดที่เข้าไปพักตอนนั้นเลยวัดท้ายเขาเป็นพระจันทร์พอถึงเช้าเขาจัดอาหารมาให้ฉันตั้งแต่เช้าหน่อยฉันถามเราหาวัยถามยื่นอาหารมาไปจัดอาหารอะไรไว้แล้วโอเคใครจะใครบ้างจะขึ้นเขาวันนี้คนนั้นฉันก็จะขึ้นฉันก็จะขึ้นแต่คนจะขึ้นทั้งหมดตายตายกับคนนี้เราตายแล้ว5 ชั่วโมงไม่ถึงเราก็ย้อนถามมาแล้วท่านล่ะขึ้นไหมโง่ต้องดูไอ้การนี้ก่อนนะว่าการขึ้นคนขึ้นมันขึ้นหวานนั่นเองเราขอรับการมาไปเที่ยวดูวัดก่อนไม่เห็นว่าต้องมาดึกออกสถานอย่างเตรียมแล้วนั่นนะบาดอะไรเขาไว้เหมือนว่าลงมาลงไปมันเขาเห็นเขาก็เมื่อรับทานเขาก็จะดูคิดอะไรมองลงเริ่มขึ้นเลยพอถึงตีนเขาจะขึ้นมีสติข้างนั้นมันก็ไปสั่งเขาถามว่าเราโยมมาถามว่ามีพระขึ้นไปได้ยังให้บอกเขาว่าขึ้นไปแล้ววันนั้นนี่ไปคนเดียว1 ชั่วโมงแต่ไม่ถึงหลังถึงสถานที่เลยทหารไป1 ชั่วโมง 15 นาทีเป็นอย่างเร็ว1 ชั่วโมง 30 นาทีพวกทหารมีพวกทหารได้อยู่ดีประชาชนมันต้อง2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วไป1 ชั่วโมงเดียวคุยกับใครเพราะเขาแล้วก็เคยกับเขามาพอแล้วไม่จะเป็นดูอะไรขึ้นภาวนาจิตไม่ออกจากตัวนี้ไม่เร็วไม่ช้าหากไม่เคยอยู่ที่ไหนมันก็ไม่เหนื่อยมันคืออะไรมันเป็นนาฬิกาเต็มชั่วโมงพอไปคนที่รักษามันรอเขาบาดที่ไหนก็อยู่มาตอนนั้นขับขี่มันร้อนมันตาแต่ตาของจ้องเราเป็นความเป็นผิดปกติเราดูเขาไม่รู้นะแต่เขาดูเราไม่รู้ชัดเจนมารยาทการดูมันต่างกันดูแต่เรามองแต่รู้เขาดูว่าเป็นคนเป็นอย่างโลกก็แสดงว่ามีชีวิตต่อกันแล้วไม่สนใจถามใจมากับใครมาที่นี่ขึ้นมาที่นี่มาคนเดียวไม่มีใครมาด้วยไม่อยู่ข้างล่างเขาขึ้นมาทีหลังขึ้นมาทำอะไรมองดูแต่เรามองดูเนี่ยนี่เป็นอะไรนั่งมองตาขอนี่หน่อยมันจะซ่อมพอเสร็จแล้วขอดูแลหนึ่งอ๋อแล้วก็ทำได้แล้วอ๋อจะดูนะหมายถึงนี่ดูที่ไม่ลืมที่มันชัดเจนจริงก็คือว่า
อยู่เครื่องคำก็คืออาจารย์นี่ไม่มีเท่าไรหมดประมาณนั้นไม่มีการสังสมถ้าเป็นน้ำในคลองก็ไม่มีแอ่งเก็บน้ำไหลไปเลยเปิดเผยหมดถึงไม่มีแต่ไม่จบวันนี้นะแต่ไม่มีแต่ไม่จบนี่อันหนึ่งว่าแล้วก็ยังไงปากเป็นพุทธะพุทธะอันนี้ผมไม่ค่อยพูดใครฟังเลยผมพูดเฉพาะนั้นทำไมเปิดมาสามมีปากพุทธะเพราะว่าตามหลังเขาเนี่ยคือว่าพระคำพูดที่มากเป็นใจว่าคือเป็นอย่างนั้นอาจารย์ไม่ใช่พระธรรมดาอันนี้ผมก็เกิดไม่ใช่ธรรมดาหมายถึงไงผมไม่เคยถามนะมันจะเรื่องเขาพูดเองแล้วผมเฉยเลยไม่สนใจถามจำได้เนี่ยถามดูเดี๋ยวสำคัญก็คือมีเท่าไรเป็นหมดที่สำคัญในประชุมงานนั่นผมก็ร้อนๆไม่ค่อยสบายอยู่โดยลำพังของเราไม่คืนมานั่งภาวนาสมาธิอารมณ์ลงไปเที่ยวที่ไหนก็ไปทำปฏิบัติมันร้อนในกุฏิเหมือนกันเดี๋ยวนี้ไปสบายไม่มีผู้คนมาอยู่ควรจะไปไหนก็ไปนั่งเยือนก็สบายคืนทำวันมีในเอาความสะดวกสบายผู้ใดไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครในหัวใจของเราเป็นอย่างนั้นไม่ถูกใครเลยป่วยก็ไม่เคยสนใจที่จะว่าจะมาช่วยช่วยในเวลานี้กลัวตายมันไม่มีก็บอกว่าไม่มีเลยนั่งไปก่อนมันกลัวมากกลัวถูกใครจะป่วยกลัวมากทุกวันนี้มันเปลี่ยนเป็นความมือเป็นหลังมือมันไม่เคยไปสนใจเราต้องเป็นต้องตายสนใจแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเช่นทุกขเวทนาเป็นต้นมีหนักเบามากน้อยอย่างไรจิตมันจะอยู่ที่นั่นกำหนดพิจารณามันจะเป็นยังไงมันก็รู้กันที่นั่นคำว่าตายตายมันจะหนีจากจุดนั้นได้ความสลายจากกันนั้นก็ตายก็เห็นที่กลัวที่คอยเป็นเครื่องก่อกวนจิตใจกังวลเป็นทุกข์แล้วก็ว่าเอาผลของการปฏิบัติอีกมีเป็นระดับธรรมชาติทั้งจิตโดยที่เราไม่ต้องฝึกฝนเราไม่กลัวกล้าก็ไม่ได้กล้าเท่ากันไม่มีคำว่ากล้าไม่มีคำว่ากลัวในความรู้สึกมีอยู่โดยธรรมชาติธรรมดารู้เวลาทุกเวลาเกิดขึ้นมากจิตมันจะปุ๊บปั๊บเข้าทันทีเข้าทำงานงานส่งไปว่าไม่ไปมันจะส่งไปหาอะไรส่งไปหาความช่วยเหลือเราอะไรมาช่วยเรื่องเป็นเรื่องตายทุกข์คือทุกข์อยู่กับตัวเองมันจะดับไปก็ดับที่นี่มันไม่ดับมันจะตายมันก็ตายที่นี่ไม่ต้องหาอะไรมาช่วยมันก็ตายใครจะมาช่วยได้มาช่วยกันได้แล้วโลกนี้จะไม่มีปัญหามันเป็นความแน่ใจทุกอย่างการพิจารณาในขณะที่มันเป็นมากๆพิจารณาตัวแก้ที่อาสวะตัวไหนนี่มันก็ไม่เห็นมีอีกแต่ว่าพิจารณาดูเหตุการณ์ในปัจจุบันทุกเวทนาเกิดขึ้นมากๆมันบีบบังคับหัวใจมันเป็นอะไรว่าเหนื่อยเพียงไปเพียงก่อนมันไปกำลังข้างนอกมันก็หมดไปก็ไปรวมอย่างนี้เมื่อนั้นอ่อนไปแล้วอันนี้ไม่มีกำลังอะไรท่อนไม้ท่อนปืนแต่ความรู้สึกมันมีเป็นถึงกำลังที่จะยกไปยอแขนมีเท้าหรือนี่
มันก็ไม่คิดไปแต่ยกแล้วมันอ่อนไปหมดไม่อยากกระดุกกระดิกจิตมันทำงานมันทำเยอะทำมากมันเหนื่อยมากทีนี้ทุกคนเวทนาเล่นเท่าไหร่ความรู้มันถึงจะเล่นไม่ทำมันเป็นอุบายวิธีรักษากันนั่นแหละนี่เรียกว่าธรรมะสุดจะถือทุกเวลาเกิดขึ้นมากๆนี่จิตจะไม่แยกออกจากนั้นอยู่เพราะฉะนั้นจิตไม่ต้องการให้ใครไปปวดแม้แต่บทอัดบทธรรมคติธรรมข้อใดที่จะไปเตือนไม่ให้พิจารณาเรื่องนี้ก็ยังไม่บอกว่าอย่าไปเตือนนะแล้วไม่ประมาททำแต่ที่กำหนดที่พิจารณาที่ทำงานนั่นก็คือทำอยู่แล้วอย่างเต็มตัวยิ่งเป็นธรรมที่เหมาะสมกับในเวลานั้นด้วยทำอื่นเขาจะแทรกไปยุ่งทำไมทำงานอยู่แล้วไม่ใช่เด็กนี่คือนะเพราะฉะนั้นเวลาที่นั่งจริงต้องการความสงบเงียบที่สุดนั่นใครมาเกี่ยวข้องอยู่ให้ทำหน้าที่ของตัวตามความจำเป็นในขณะนั้นเมื่อหมดความจำเป็นแล้วมันก็หมดปัญหาเมื่อหมดความจำเป็นคือมันตายมันก็หมดปัญหามันหายแล้วมันก็หมดปัญหาหมดความจำเป็นเราอยากให้หมู่เพื่อนได้รู้ได้เห็นธรรมของพระพุทธเจ้าที่ประกาศมาเป็นเวลานานตลาดแห่งมรรคผลนิพพานก็คือพุทธศาสนานี่พุทธศาสนาคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานที่จะเกิดขึ้นได้ก็อาศัยมรรคมันสรุปความนี้คือมรรคแปดสัมมาสติสัมมาสังกัปปะเดินให้มากให้รอบตัวถึงเวลาเจริญถึงเวลาพิจารณาพิจารณาเต็มกำลังความสามารถเช่นเดียวกับเราทำงานที่นี่สัมมาสมาธิก็เหมือนกันสัมมาสติตั้งสติในการงานคือควบคุมงานให้มีความติดต่อกันด้วยความรู้สัมมาสมาธิก็คือความสงบเย็นไม่ส่งเป็นผ่านๆทะเลสายออกไปข้างนอกในเวลาที่ยังไม่จำเป็นอันนี้มันมียากถ้าผู้ปฏิบัติแต่ที่แล้วประมาณปัจจุบันนี้จะมีประมาณ5%ผู้ที่มีความรู้สึกเป็นนั้นว่าไม่ใช่วิสัยที่นั้นเราก็ไม่สนใจเมื่อเขาให้เขาลงไปมีความรู้ความเห็นจิตเจ้าของอยู่จิตจะเป็นเรื่องอะไรก็รู้ถ้าสงบจริงๆแล้วมันก็ขาดไปเลยความรู้เด่นขาดจากความปรุงความแต่งทั้งหมดเหลือแต่ความรู้ล้วนๆเราก็ทราบโดยชัดภายในใจแต่ยังไงก็ตามการฟังอยากคาดอย่างหมายเวลากระทำตั้งไว้เป็นสติเวลาเป็นขึ้นมามันวิ่งรับกันเองกับธรรมที่ตั้งแสดงไว้แล้วที่แง่ที่มีให้ทุกอารมณ์ไม่ให้เป็นสัญญาในขณะที่ทำให้มันขาดจากกันมีความหมายว่าขาดจากกันขาดจากกันแต่การกระทำเพื่อให้ขาดจากกันมันก็ไม่ขาดจากกันตัวหลักปัจจุบันการบังคับจิตใจด้วยสติสกัดลัดต้อนด้วยปัญญานั่นชื่อว่าผู้รักษาตนผู้ป้องกันตนผู้บำรุงตนจะเป็นทางสมาธิทางปัญญามีสติเป็นพื้นฐานสำคัญมากขาดสติไม่ได้เรายกนิ้วเลยถึงเรื่องของคำว่าสติกับปัญญากิเลสจะหมอบลงได้ก็เพราะอำนาจของสติกิเลสจะขาดลงไปหน้าแต่ละชิ้นอันนี้ก็เพราะอำนาจของสติและปัญญาเนี่ยนี่ได้เคยดำเนินมาอย่างนี้มียกขึ้นพูดว่าพุทธศาสนาคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานตลาดมรรคผลนิพพานนี้เป็นมาเท่าไหร่
ท่านนำอรหันต์โสดาสีทาคานาคาอรหันต์พึ่งออกจากเพื่อศาสนาเป็นเครื่องจุดให้เป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาประกาศธรรมสอนโลกเป็นเวลานานเท่าไหร่ผู้ที่ได้ชมสินค้าอันเลิศประเสริฐคือมรรคผลนิพพานด้วยมรรคคือศีลสมาธิปัญญานี่เป็นหนึ่งเท่านั้นตลาดของโลกเขาก็ไม่ได้ขาดสินค้าไม่ว่าตลาดประจำบ้านตลาดประจำตำบลตลาดประจำอำเภอตลาดประจำจังหวัดจะมีกี่ตลาดประจำสินค้าเกินไปหมดจนกระทั่งตลาดโลกเต็มไปด้วยสินค้าทางฝั่งซื้อขายกันจะเอาเงินในตู้รถไฟไปซื้อมันก็ไม่เงินจะหมดซะก่อนตลาดเขามีสิ่งที่เป็นพื้นฐานเป็นเครื่องโชว์สำหรับคนที่ได้ชมจะต้องการอะไรได้ทั้งนั้นเหตุใดพระพุทธศาสนาถึงออกมาจากพระพุทธเจ้าองค์บริสุทธิ์เต็มที่จะไม่มีอะไรเป็นเครื่องโชว์จากพุทธศาสนาของพระองค์มีอย่างเดียวมีตลาดมรรคผลนิพพานคือพุทธศาสนาที่จะผลิตมรรคผลนิพพานขึ้นมาก็คือมรรคแปดคำว่าพุทธศาสนานั้นรวมหมดแล้วย่นลงมาคือมัชฌิมาปฏิปทาเครื่องดำเนินเพื่อมรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานจะไม่ปรากฏในตลาดแห่งพุทธศาสนานี้เพราะอำนาจแห่งมรรคแต่ไปปรากฏที่ไหนเราสร้างขึ้นให้พอสติปัญญาสร้างขึ้นให้พอทุ่มลงไปกำลังเราใช้ในด้านหนึ่งใช้มามากแล้วทางภาคเพียรวิการงานอะไรที่เราใช้กำลังวังชาทำงานนั้นมาเราได้ทุ่มเทลงไปหมดกำลังมากมายสติปัญญาก็นำไปใช้หมดมากมายเราจะนำมาใช้เพื่อความเพียรของเราทุ่มลงไปด้วยกำลังร่างกายกำลังสติกำลังปัญญากับความเพียรให้เต็มไม่เต็มหน่วยทำไมจะไม่ปรากฏมรรคผลนิพพานขึ้นในท่ามกลางแห่งตลาดคือพระพุทธศาสนาด้วยอำนาจแห่งมรรคหลักเป็นพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ท้าทายโลกได้เลยไม่ขาดสินค้าสมบูรณ์เต็มที่เช่นเดียวกับตลาดของโลกตลาดของพุทธศาสนาสมบูรณ์ด้วยมรรคผลนิพพานคือเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีอยู่ทุกขั้นทุกภูมิในพุทธศาสนาทั้งหมดโดยอาศัยมัชฌิมาปฏิปทาเป็นเครื่องคิดขึ้นอันนี้เป็นหลักใหญ่ถ้ามัชฌิมาไม่สมบูรณ์ผลก็ไม่สมบูรณ์การที่จะทำให้มัชฌิมาปฏิปทาสมบูรณ์ก็มีหลักมีความเพียรเป็นหลักเพียรทั้งทางสติลึกรู้โดยสติเพียรทั้งด้านปัญญาพิจารณาเพียรทั้งจะทำจิตให้มีความสงบด้วยสติสัมมาสติคือรู้อยู่ในวงแห่งสัจธรรมมันว่าสติรู้ในที่สี่สถานกายเวทนาจิตธรรมพากันหนักแน่นทำเหล่านี้อย่าไปฆ่าการสถานที่นู่นที่นี่เวลาให้เสียเวลาต่างๆไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยเกี่ยวกับรูปปฏิบัติไม่เสียเวลาไม่คุ้มค่ากันกับเราตั้งเจตนามารูปปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยนิยานิธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเอาความด้นดาวมาทำลายความเพียรของตนมาทำลายกำลังใจความด้นความดาวความคาดความหมายว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเห็นจะเป็นอย่างนี้เห็นจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หลายครั้งแล้วผมก็ไปก็เห็นมรรคผลนิพพานเห็นก็ไม่มีนานมันหลอกเข้ามานะเห็นจะมีเฉพาะสมัยโน้นเพราะสมัยโน้นคนเบาๆสมัยโน้นคนที่เหล็กหนามันเป็นไปอย่างนั้น
รไม่หักไม่แบกกิเลสมาเกิดมีหรือหนาหรือบางมันก็เต็มหัวใจด้วยกันใครมีอะไรมาเป็นเครื่องรอดหลักต่างคนต่างหากิเลสมาเกิดถ้าไม่มีกิเลสแล้วจะเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่ได้นี่เป็นข้อยืนยันว่าทั้งพุทธการบรรดาสาวทั้งหลายนะพระพุทธเจ้าลงไปท่านต้องมีกิเลสหรือว่าหากิเลสมาเกิดด้วยกันของคำว่ากิเลสมันเป็นเครื่องมืดมิดปิดตาทำไมอยู่ในพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เตาแต่ก่อนที่ท่านยังไม่บรรลุจะไม่มืดมิดปิดตาล่ะกิเลสเป็นเครื่องมืดมันต้องมืดมีอยู่ในใจเราต้องมืดแต่ว่าหนาก็หนามีรูปคำเพราะว่าความไม่แน่นอนกิเลสมันปิดบังตาใจคือปัญญาท่านทำไมท่านทำละไม่ด้วยวิธีการใดจึงได้ชมมรรคผลนิพพานกลายเป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานขึ้นมาในครั้งพุทธกาลมากมากาก่อนทุกวันนี้ตลาดนี้มีตลาดเปล่าๆเลยไม่มีสินค้าคือมรรคผลนิพพานเหนือนี่เพราะเหตุไรการนั้นนี้ไม่มีเพราะศูนย์พันไปเฉยหรือว่าไม่มีเพราะไม่มีผู้ปฏิบัติดำเนินตามพระพุทธเจ้าไม่ถูกต้องตามหลักที่ท่านสอนไว้ก็ต้องมาลงข้อสุดท้ายนี้ผู้ปฏิบัติย่อหย่อนถ้าจะสุกเอาเผาจริงสมัยนี้เรียนรับไปแล้วจนหาทางออกไม่ได้ทางลัดใดก็เสมอเหมือนนักขีนาไม่มีนี่คือทางลัดทางตรงแน่ต่อมรรคผลนิพพานเวลาพิจารณาให้ช่ำชองอย่าให้สำคัญมั่นหมายว่าพิจารณาครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สองแล้วพิจารณาจนเข้าใจมีเรื่องอะไรหลายครั้งแล้วมันเข้าใจเองไม่ใช่พิจารณาครั้งเดียวแล้วจะเข้าใจถ้ามันเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นปัญหาแต่นี่ส่วนมากไม่เข้าใจต้องพิจารณาจนเข้าใจทำผมไม่ทราบคำสอนอย่างไรในตัวของเรานี่ก็เป็นตลาดนอกเป็นนิพพานอยู่แล้วมันผลิตขึ้นมาที่สินค้าอันล้ำค่ามรรคผลทั้งสี่โลกุตระนั้นนอกเหนือไปจากใจนี้ที่ไหนไม่นอกปัดกวาดทุกถูธรรมะสางช้างล้างภายในจิตใจของตนด้วยความเพียรมีสติปัญญาเป็นเครื่องมืออยู่โดยสม่ำเสมอต้องวิตกวิจารณ์กับการสถานที่หรือบุคคลใดๆเรื่องใดๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องแก้กิเลสตัณหาเท่านั้นแต่ให้คิดให้อ่านใจตรองหรือมีสติสตังตลอดความเพียรหมุนติ้วเข้าในจุดที่จะแก้กิเลสอาสวะจุดที่จะทำให้จิตใจมีความสงบร่มเย็นจุดที่จะแก้หรือถอดถอนกิเลสออกได้โดยลำดับด้วยความเพียรนี้เป็นความถูกต้องของการประกอบความเพียรนะครับมีไม่สงสัยเรื่องมรรคผลนิพพานไม่มีอะไรจะสงสัยแน่ใจอยู่กับเผื่อขาจะทำนี่100%ไม่นอกเหนือไปจากนี้เลยอย่างนั้นไม่มีการสถานที่ใดหรือบุคคลใดที่มีอำนาจวาสนามากดขี่บังคับกีดกันให้ผู้บำเพ็ญโดยชอบธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานนอกจากทุกข์กับสมุทัยที่เป็นเครื่องปิดบังหรือกั้นกลางทางเดินของผู้นั้นๆเท่านั้นเมื่อมรรคยังไม่มีกำลังคำว่ามรรคเราก็ทราบแล้วดังที่กล่าวมานี่แหละเป็นเครื่องบุกเบิกถอดถอนสิ่งที่รบรุงรังภายในจิตใจนี้ออกให้เปลี่ยนโลกด้วยอำนาจของสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรอันนี้เป็นผู้บุกเบิกทุกข์สมุทัยเป็นเครื่องปิดบังมรรคผลนิพพานสติปัญญาเป็นเครื่องส่องทางเป็นเครื่องบุกเบิกนิโรธคือผลแห่งความดับ
ทุกข์ไปโดยลำดับเพราะอำนาจของมรรคที่ทำงานได้ผลไปเป็นลำดับแสดงเป็นความดับทุกข์ขึ้นมาเป็นขั้นขั้นไม่ใช่นิโรธจะตั้งหน้าทำงานยิ่งอย่างทุกข์จะตั้งหน้าทำงานก็ไม่ใช่เรื่องของสมุทัยเป็นทุกข์ทุกข์ต้องแสดงตัวออกมาเรื่องทางฝ่ายมรรคก็มรรคเป็นผู้ผิดให้นิโรธแสดงตัวออกมาในทางดับทุกข์มีเท่านี้ถือหลักนี้เป็นสำคัญเชื่อพระพุทธเจ้าจนเชื่อที่ตรงนี้อย่าไปเชื่อการนั่งสถานที่นี่ที่นี่จะเป็นเครื่องหลอกลวงจิตใจเราและทำใจให้อ่อนแอท้อถอยทั้งหมดความเพียรเมื่อหมดความเพียรแล้วก็เป็นโมฆะบุรุษหรือโมฆะภิกษุหาประโยชน์อะไรไม่ได้เราไม่ใช่บวชมาเพื่อความสิ้นค่าความหมดราคาเราบวชมาเพื่อเพิ่มพูนคุณค่าราคาภายในตัวภายในใจของเรามีธรรมเป็นเครื่องประดับให้สวยงดงามสง่าผ่าเผยสงบร่มเย็นสว่างกระจ่างแจ้งภายในจิตใจต่างหากเราไม่ใช่มาเพื่อความสิ้นค่านั้นต้องพากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติชีวิตจิตใจของเราทุ่มลงไปเพื่องานอันนี้อย่าไปคิดถึงงานอื่นอารมณ์อื่นใดที่จะเป็นเครื่องตัดความเปลี่ยนของเราให้ลดน้อยถอยลงไปและจะเป็นการช้าต่อนับผลการที่เราจะพึงได้พึงถึงตามเจตนาของตนเชื่อพระพุทธเจ้าให้เชื่อตรงนี้ตัวขาตัดธรรมแต่ไม่ชอบแล้วนั่นตรงนั้นสำคัญนิยามนิธรรมเมื่อดำเนินตามหลักธรรมที่แต่ไม่ชอบแล้วด้วยความชอบธรรมของเราธรรมก็เป็นเครื่องนำออกนิยามนิจะนำสิ่งสกปรกของมลสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อจิตใจออกไปได้โดยลำดับจนกระทั่งถึงที่สุดวิมุตติธรรมไม่นอกเหนือไปจากใจดวงนี้กับความยังกลมกลืนกันเลยนี่เท่านั้นอย่าคิดอย่างอื่นอย่างใดให้เสียเวลาในโลกสงสารมีแต่คนหูหนวกตาบอดเขาจะเอาความจริงมาพูดได้อย่างไรไม่เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนหูหนวกตาบอดจักษุญาณงานนักเรียนในธรรมจักรกับพระจิตงานยังผู้ทราบที่เคยมัชฌิมาปฏิปทาปัฏฐานกเตนะอภิสัมบุทธานี่แหละที่จุดทั้งหลายคือทางอันเอกมัชฌิมาเป็นทางสายกลางอย่างยิ่งต่อทางแก่ไปจักขุกรณียาเป็นไปเพื่อจักขุญาณญาณจักขุกรณีเป็นไปเพื่อความเห็นแจ้งคือจักขุภายในญาณกรณีจะเป็นไปเพื่อความรู้อย่างลึกซึ้งที่เรียกว่าญาณจักขุกรณีญาณกรณีนั่นคือว่ามีปูทายและนิบานาและตั้งมรติเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เป็นไปเพื่อความนิพพานนี่พลังโคตรสร้างทำไมบอกว่าอายังคนนี้นะอายังคนนั้นจะพาให้เป็นมรรคผลนิพพานอายังการนี้อายังสถานที่ไม่มีนะอายังโคตรทราบที่เคยมัชฌิมานั่นก่อนที่ทั้งหลายมัชฌิมาปฏิปทาคือทางที่ประกอบด้วยองค์แก่นี่แหละที่จะเป็นไปเพื่อความที่แจ้งจริงในธรรมทั้งหลายสอนให้หนักๆที่เราหลักแน่นในความเพียรลงที่กายความเห็นกายให้เห็นประจักษ์ด้วยความรู้ภายในจิตที่แรกก็อาศัยการคาดการวาดภาพด้วยสัญญาก่อนเพื่อเป็นทางเดินของปัญญาเพราะขณะนี้ปัญญายังไม่ทำงานต้องอาศัยสัญญาเป็นซึ่งวาดภาพขึ้นมาก่อนแล้วปัญญาเข้าใจตรงไปตามนั้นต่อไปเมื่อปัญญากำลังพอทรงตัวได้หรือมีกำลังเกิดขึ้นสามารถแล้วจะไม่เป็นเรื่องสัญญาจะไม่เข้ามาแทรกเลยเพ
ำหนดตรงไหนเป็นเรื่องปัญญาพุ่งทะลุไปเลยไม่ต้องไปขาดประมาณหมายผิดกันกับท่านเดิมแหละซึ่งเป็นท่านล้มลุกคลุกคลานไม่ว่าสมาธิหรือว่าปัญญามีการล้มลุกคลุกคลานเพราะความไม่ชำนาญความไม่เคยรู้เคยเห็นความไม่เคยทำแต่เมื่อมีความชำนิชำนาญทั้งด้านสมาธิและด้านปัญญาแล้วปัญญาจะเป็นไปโดยลำดับโดยลำพังตัวเองนี่ถ้าเห็นอันใดเห็นด้วยปัญญาแล้วสิ่งนั้นจะชัดเจนประทับใจแน่เชื่อตัวเองได้สันทิฏฐิโกเราเป็นผู้เห็นเองทำไมเราก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เรารู้เราเห็นนั้นว่าเป็นความจริงตามประเภทแห่งธรรมนั้นสันทิฏฐิโกอากาลิโกมีการสถานที่ที่ไหนมาบังคับบัญชาไม่ให้ได้ผลไม่มีการไม่มีสถานที่เรื่องเวลาอะไรทั้งหมดมีอยู่เพียงกิเลสกับธรรมที่จะแก้กันได้หรือไม่ด้วยกำลังของความเพียรทั้งหลายปัญหามีเท่านั้นพากันเน้นหนักจิตใจให้เป็นที่แน่ใจในจุดนี้อย่าไปคิดเรื่องอื่นให้เสียเรื่องเวลาอย่างคนที่มีกิเลสถูกทำไปนู่นไปนี่สมัยนี้มันนักผมนี้พานอะไรมากไปตามความมืดบอดเราไม่ได้เอาพวกมืดบอดมาใช้นำคาถาพอจะไปหลงตามลมปากของพวกบ้านี่ตามหมดแต่เรายึดพุทธังธรรมังสังฆังสนังกัจฉามิเป็นชีวิตจิตใจทั้งการดำเนินของเราต่างหากเราจะไปเชื่อใครให้ยิ่งกว่าพุทธธรรมสงฆ์นี่เป็นธรรมชาติที่เลิศเป็นธรรมชาติที่ถูกต้องแน่นอนแล้วสำหรับผู้ปฏิบัติตามจะไม่มีผิดหวังทางการดำเนินตรงนี้นี่แหละตลาดมรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้นะสถานที่พิจารณานี่เป็นเหมือนตลาดมันปรากฏผลขึ้นมาเป็นมรรคเป็นผลของนั่นสินค้าอันล้ำค่าปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอรหัตผลมันคือสินค้าชั้นเอกในนอกเหนือไปจากจิตนี้แหละตรงนี้เราสินค้าของตลาดของพระพุทธของพระพุทธศาสนาก็มีเครื่องยืนยันท้าทายได้เช่นเดียวกับตลาดของโลกทั่วไปซึ่งเขามีวัตถุต่างๆสินค้านานาชนิดมาโชว์กันเป็นตลาดเห็นได้อย่างประจักษ์ตาต้องการอะไรหาซื้อได้ถ้ามีแต่ซื้อจนกระทั่งไม่มีเงินเหลือตามก็ได้เพราะสินค้ามันมากธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันเอาพลาดลงไปความเพียรมีเราเคยเพียรสิ่งอื่นมานานแล้วขึ้นมาเกิดผลประโยชน์อะไรก็เคยเพียรมาแล้วพยายามมันก็พยายามสติปัญญาเคยตั้งกับอะไรมาเคยใช้อะไรมาก็ใช้มามากแล้วที่เราจะใช้จะนำมาใช้เพื่อถอดถอนกิเลสอันเป็นข้าศึกสำคัญภายในจิตใจมาเพียรที่ตรงนี้จะทุ่มเทกำลังลงทั้งกำลังความคิดสติปัญญากำลังกายทุกด้านทุกทางรวมตัวลงไปที่จุดนี้มันเป็นการเป็นงานคือเป็นผลเป็นงานเมื่อเป็นการเป็นงานแล้วก็เป็นผลของการทำงานขึ้นมาให้เราได้ชมภายในตัวมันจะได้ชมตลาดของน้ำผลนิพพานอยู่ที่จิตของแต่ละรายที่ปฏิบัติได้ตลาดอันนี้เป็นตลาดที่โลกุตระตลาดไม่ใช่เหมือนตลาดโลกตลาดนี้ตลาดพ้นโลกเหนือโลกให้ได้ชมในการปฏิบัติเราอย่าละความภาคความเพียรให้มีความเข้มแข็งให้ความคิดสติปัญญาไม่ว่าจิตนอกกายในผมเตือนผมดุอยู่เสมอเพราะมันขวางตาอยู่นั่นแหละสิ่งที่มันขวางนั่นแหละคือผิดในฐานะที่เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นหัวหน้าหมู่เพื่อนทำไมจะไม่บอกไม่สอนมันขวางให้เห็นนั่นถ้าไม่ขวางก่อนจะว่ามันถูกต้องแล้วมันไม่ขวางทำมาถูกแล้วมันก็ขวางความที่ขวางก็เพราะความโง่ของผู้นั้นเองต่อให้เห็นอย่างชัดๆพากันเล่นลงไปเอาอะไรทำงานอะไรให้แน่นอนให้จริงจังอย่าหักนิสัยเราเองเคยตัวไปจนกระทั่งวันตายเป็นลักษณะจัดจุดไปที่หนึ่งพ
ทำอะไรมันเป็นชิ้นเป็นอันหาผลประโยชน์ไม่ได้ผมหาหลักตัวไม่ได้เลื่อนลอยใจเลื่อนลอยหาที่พึ่งตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรที่เป็นสาระคุณบ้างพอเป็นที่ยืนใจไม่มีแต่ความหลอนเลยไม่จริงไม่จังทำการอย่างนี้ท่านให้ชื่อให้นามว่ามรรคผลนิพพานโสดาปัตติมรรคสกิทาคามีมรรคอนาคามีมรรคอรหัตตมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผลนี่คือชื่อของธรรมชื่อของสินค้าอันล้ำเลิศซึ่งจะผลิตขึ้นได้จากใจของเราเองโดยทางศีลสมาธิปัญญานี้พากันผลิตเป็นก็เป็นตาก็ตาถวายบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นชีวิตจิตใจที่มีคุณค่ามากเป็นความเพียรที่มีคุณค่ามากไม่มีอะไรเสียหายความเพียรการพวกนี้ต้องควรให้ท่านปัญญาที่บายให้เพื่อนฟังความว่างนี้ว่างท่านทำที่กำลังบำเพ็ญก็เหมือนเคยว่างนะครับแต่พูดที่ว่ามันว่างจากนั้นถึงมันไม่ว่างขั้นของธรรมถึงขั้นว่างมากมันเหมือนเราขึ้นยืนบนหัวต่อเรามองมันว่างรอบตัวว่างแต่ที่หัวต่อมันไม่ว่างมันไม่มาดูที่หัวต่อที่กำลังยืนบนหัวต่อมันไม่ว่างในตัวของมันเองส่วนอื่นว่างไปหมดแผ่นดินทั้งแผ่นก็เหมือนต้นไม้ภูเขาตึกรามบ้านช่องมันดาเป็นด้านวัตถุมันไม่มีในความรู้สึกคือมันทะลุไปหมดว่างไปหมดแต่ที่ยืนอยู่นั่นคือหัวต่อเหยียบอยู่บนหัวต่อยืนอยู่บนหัวต่อนั้นตรงนั้นมันไม่ว่างเราไม่ได้ดูตรงนั้นนะนี่เรียกว่าขั้นของจิตพอมันมาว่างตรงนี้แล้วมันก็หมดปัญหาการจิตใจว่างยันนี้กับว่างแล้วก่อนจึงผิดกันแต่ก่อนนั้นว่างแบบว่างนั้นความว่างกับวัตถุที่กำหนดขึ้นมาให้ปรากฏแล้วมันหายไปว่างนั่นเป็นการฝึกซ้อมปัญญามันปรากฏขึ้นพับแล้วหายไปพับแสดงว่าผมมันไม่ได้ขึ้นจากไหนนะการฝึกซ้อมทางปัญญามันขึ้นจากจิตเป็นผู้สมมติต่างหากภูเขาก็เป็นภูเขาแม้ภูเขาเองก็ไม่มีความหมายในตัวเองไม่ทราบถึงไม้ใบหญ้าวัตถุต่างๆไม่มีความหมายในตัวเองไม่ทราบตัวเองจิตเป็นผู้ไปรู้ไปเห็นสิ่งนั้นแล้ววาดภาพสิ่งนั้นขึ้นมาอีกภาพหนึ่งซึ่งเป็นภาพเหมือนที่เคยได้เห็นแล้วนั้นมาเป็นอารมณ์ของใจมีเป็นสมมุติอันหนึ่งยิ่งทำให้หลงเพราะนั้นการวาดภาพกำหนดนิมิตที่มันว่างกำหนดสิ่งที่มันว่างไปให้ปรากฏมีขึ้นมาชั่วขณะแล้วดับไปกำหนดขึ้นมาชั่วขณะดับไปนานเข้าไปก็เหมือนแต่นี้ห้อยดับวาดปรากฏภาพขึ้นมาก็ดับไปพร้อมๆมันแสดงถึงความสมมติที่มันปรากฏขึ้นมาในจิตเป็นภาพต่างๆตามที่เป็นวาดขึ้นมาแล้วมันดับไปเมื่อมองดูแล้วมีแต่ภาพออกจากจิตตื่นเงาตัวเองนะหลงเงาตัวเองแต่มันก็หมดปัญหาไปอีกภาพนะเพราะมันรู้ว่าเป็นเงาของจิตมันเกิดขึ้นจากจิตแล้วมันก็ดับมันก็อยู่ที่จิตมันถึงจะย้อนเข้ามาถึงตัวจิตสถานที่เกิดดับนี่มันคืออะไรมันเป็นสมมุติหรือเป็นนิมิตตอนนั้นมันไม่ได้เป็นสมมุติมันไม่ได้เป็นนิมิตมันเป็นตัวสมมุติเราจิตทั้งดวงก็เป็นตัวสมมุติ
เพราะมีอวิชชาที่มีตัวสมมติส่วนละเอียดอยู่ภายในดังนั้นการฝึกซ้อมอย่างนี้เป็นเพื่อเบิกสิ่งที่เกี่ยวข้องขันธ์นี้ออกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างมันเป็นสมมติมันเป็นขั้นจิตล้วนๆที่มีอยู่กับมีอวิชชาแฝงอยู่เฉพาะนั้นมันไม่เป็นขันธ์นะมันไม่แสดงตัวออกมาก็เป็นขันธ์เช่นสังขารขันธ์ที่ปรุงขึ้นมาถึงจะเป็นสัญญาความกระเพื่อมของจิตออกมาถึงจะเป็นถ้าไม่กระเพื่อมไม่กระดิกแล้วมันไม่เป็นขันธ์มันก็เป็นจิตตาวิชชาเห็นไหมฝึกซ้อมไปฝึกซ้อมมาก็เข้าใจย้อนมาดูหัวต่อที่กำลังเหยียบยืนนะแล้วทีนี้มันก็ว่างไปหมดว่างเลยว่างนี่ทุกอาการอะไรที่เกิดขึ้นมามันก็เป็นเพียงขันธ์ของตรงนี้มันแสดงยิบแยกความคิดความปรุงเราแน่ใจแล้วพระกินาศท่านก็มีความคิดความปรุงเช่นเดียวกันกับทั่วไปเป็นเพียงว่าท่านไม่ติดท่านไม่หลงไม่ทราบอาการของสมุทิยังครองตัวอยู่ยังไม่ได้สลายจากกันไปแสดงตัวขึ้นมาคุณป้าจิตผู้เป็นเจ้าของก็ไม่ถือสิทธิ์ไม่ถือเป็นอุปทานต่างอันต่างมีจิตก็สร้างต่างอันต่างจริงจิตนั้นทะลักโผล่จิตนั้นเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายจะแตกไปก็เป็นธรรมดาไม่มีจิตไม่กลัวมีความดีใจเสียใจหรือกลัวเป็นกลัวตายอะไรอย่างนี้จึงไม่มีเพราะรอบหมดแล้วสมมติจะแยกย้ายจากความรวมตัวอยู่ออกไปอยู่คนละทิศละทางตามความจริงของเขาจิตผู้ที่รู้ความจริงสิ่งทุกอย่างและรู้ความจริงของตัวเองแล้วก็อยู่ตามความจริงของตัวจึงไม่ทะเลาะโกงกับสิ่งเหล่านั้นมีแล้วมีผู้ใดในโลกนี้ที่จะมาสอนให้ละเอียดละออยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าที่กล่าวมานี้ละเอียดสุดขีดละเอียดจนขั้นเลยถึงขั้นสมมติแล้วเป็นยังไงไม่มีความรู้ของผู้ใดในโลกนี้ใครจะเป็นขนาดไหนก็เป็นความรู้ประเภทนี้จะไม่รู้แบบนี้รู้แบบสมมติละเอียดขนาดไหนก็เป็นละเอียดของสมมติซึ่งไม่มีเวลาที่จะผ่านพ้นความสมมตินั้นไปได้รู้ตรงไหนก็ติดตรงนั้นรู้ตรงไหนติดตรงนั้นไม่เหมือนความรู้ที่พระเจ้าทรงรู้ทรงเห็นและทรงส่องสอนของโลกรู้ไปเท่าไหร่ก็ยิ่งรักยิ่งถอนเพราะรู้เป็นความจริงรู้ความจริงแล้วต้องถอนรู้ด้วยความจำความคาดต้นดาวไม่ถอนกิเลสจึงไม่ถลอกเพราะความจำมาจะเรียนจบพระไตรปิฎกก็เป็นปัญญาประจำเฉยไม่ใช่ปัญญาไปเห็นความจริงความจริงกับความจำเป็นต่างกันคนละโลกนี่เราอยากเห็นความจริงจึงต้องปฏิบัติการปฏิบัตินั่นก็สืบเนื่องมาจากปริยัติที่เคยศึกษาเราเดียวมีเกสาลงมานะขาตังตาตะโจหรืออาการ32เป็นต้นเรียนมาให้แล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เรียนมาทีนี้เอาความจริงเกสาคืออะไรตั้งอยู่ยังไงเป็นอยู่ยังไงสถานที่อยู่ที่เกิดของมันเป็นยังไงโยมาหน้าขาทันตาตะโจแต่ละอย่างสถานที่เกิดความเป็นอยู่มันเป็นยังไงตะโจเป็นของสำคัญตะโจนี่เป็นหนังหุ้มอันนี้แหละเป็นเครื่องปิดบังความจริงได้มากทีเดียวการศึกษาไปถึงนั้นประจักษ์พยัญโตอาการ32นี้มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบหนังนี้เป็นเครื่องหลอกได้ดีถ้าหลอกหนังออกแล้วใครจะไปหลงกันว่าหญิงว่าชายน่ารักใครชอบใจคนท่านไหนแต่ท่านไหนหมดความหมายทั้งนั้น
พอถลุกหนังแล้วมันเดินไปด้วยสุโขแรงโลกไปหมดดูได้เลยมีแต่ไม่ยังวันนั้นมันจะไปต่อในเรื่องความรักความชอบใจจะไปต่อหรือไม่ต่อเวลานี้ความรักความชอบใจหญิงในชายมีอยู่เรียกว่ามันตอนอยู่ด้วยหนังเองเป็นสำคัญเพราะหนังเป็นเหตุอันจึงสอนให้พิจารณาปัจจุบันจากนั้นมันก็เมื่อจิตมันเข้าใจในเรื่องอาการที่คือสายลงมาถึงปัจจุบันแล้วมันก็ซึมซาบเข้าไปได้เองจนกระทั่งถึงอาการทุกส่วนว่ามันเหมือนกันเป็นอย่างเดียวกันเหมือนกันเรียกว่าภาคปฏิบัติพิจารณาด้วยปัญญาก่อนที่จะพิจารณาด้วยปัญญาต้องกระล่ำจิตให้มีพลังภายในตัวด้วยความสงบท่านจึงสอนสมาธิเป็นขั้นเริ่มเลยก็ให้จิตสงบก่อนพิจารณาอะไรถึงจะเข้าอกเข้าใจไม่เป็นไปด้วยความหิวโหยจิตที่หาความสงบไม่ได้นี้เป็นไปด้วยความหิวโหยคิดอะไรพูดกลายเป็นเรื่องยาไปหมดนี่เป็นความฟุ้งเฟ้อไปเสียโเหิมไปเสียแทนที่จะเป็นอัตเป็นธรรมกลายเป็นโลกเพิ่มเข้าไปอีกเป็นการสังสมกิเลสโดยรู้สึกตัวในขณะที่พิจารณาเพราะมันทะเลถลายออกไปตามนิสัยที่มันเคยเป็นเพราะจิตนี้โหยจิตไม่หาความสงบไม่ได้มันสอนสมาธิปริภาวิตาปัญญามาปราโหติมาเนี่ยตั้งสร้างปัญญาที่อบรมสมาธิที่สมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลมากมีผลมากคือสมาธิเป็นเครื่องหนุนปัญญาได้ดีเหมือนในคนรับทานอาหารมีหนังทำงานพักผ่อนนอนหลับให้สะดวกสบายแล้วทำงานของไม่หิวไม่โหยไม่เหนื่อยไม่เพลียตั้งหน้าตั้งตาทำงานได้ดียิ่งกว่าคนที่กำลังหิวจัดซึ่งทำอะไรไม่ค่อยเป็นเม็ดเป็นหน่วยความชื้นเขียวกองหนักจิตใจที่เป็นไปด้วยความหิวโหยเพราะหาความสงบไม่ได้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนั้นท่านจึงสอนให้อบรมสมาธิให้มีความสงบพอสมควรแล้วพิจารณาทางด้านปัญญาจิตก็ตั้งหน้าทำงานไม่ทะเลถลายได้ง่ายสมาธิมีความสำคัญอย่างนี้แต่ไม่ใช่สมาธิจะทำปัญญาให้เกิดเป็นเครื่องหนุนเฉยๆหนุนให้ปัญญาทำงานได้สะดวกคุณงานไม่ใช่สมาธิจะกลายเป็นปัญญาซะเองให้ทางเข้าใจไว้ตรงนี้ถ้าปฏิบัติเป็นอย่างนี้เราได้เป็นมาแล้วมีติดสมาธิถึง5 ปีเต็มๆสำหรับผมเองคือทำนิพพานจริงๆใครจะมาโกหกเรื่องสมาธินี้ไม่ได้วางไม่เลยอาถรรพ์ที่สุดเรื่องสมาธิกำหนดเมื่อไหร่มันได้เพราะฐานสมาธิมันแน่นปั่นเหมือนภูเขาหมดจะว่าอะไรกำหนดเมื่อไหร่มันก็ได้เพราะจิตมันเป็นสมาธิอยู่แล้วฐานของมันเพียงแต่ระงับกระแสจิตเข้าไปเท่านั้นมันก็เข้าไปอยู่ในฐานนั้นแน่วอย่างนั้นเสียแต่มันไม่เป็นปัญญาให้มันเพียงแค่นั้นสุดท้ายจะเป็นเหมาเอาความที่แน่นหนามันคงรู้อยู่อย่างดิ่งหรือเด่นนั่นว่าจะเป็นนิพพานนี้ละนิพพานอันนี้แหละจะเป็นนิพพานมันก็เลยจ่ออยู่ตรงนั้นไม่ได้ลืมสมาธิมีเป็นเครื่องอบรมปัญญาได้จริงแต่ปัญญานั้นออกเดินพอจะให้สมาธิอุดหนุนได้มันจะหนุนได้เหมือนอาหารเครื่องทำครัวผลมาไว้เป็นบ้านไม่ทำปรุงเป็นแกงเป็นอาหารประเภทต่างๆมันก็เป็นเครื่องครัวอยู่เท่านั้นจะให้สำเร็จเป็นแกงเป็นอาหารประเภทนั้นขึ้นมาไม่ได้นอกจากจะนำเครื่องครัวนั้นก็มาปรุงตามความต้องการของแม่ครัวผู้จะทำอาหารชนิดใดขึ้นมาสำเร็จประโยชน์เพราะเครื่องครัวมันมีครบหมดแล้วเรื่องของปัญญาก็ทำนองเดียวกันนะสงบแล้วสงบดีนั้นปัญญาจะเกิดเมื่อไหร่ไม่เห็นเกิดมีแต่แนวนี่เลยติดสมาธินะเวลาติดถอยออกมาแล้วมากระทบสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เหมือนกับคนที่เกียจพอออกจากแดดตากฝนทำการทำงานบ้างนิดหน่อยรู้สึกเป็นทุกข์ไม่สะดวกสบายสู้เข้าไปนอนอยู่ในร่มไม้คลายที่ไหนสบายดีกว่านอนเสียหยุดเวลาออกมา
สัมผัสกับสิ่งนั้นสิ่งนี้มันเหมือนกับมากระทบแดดกระทบฝนนั่นเข้าพักอยู่ในความรู้อยู่ในสมาธิเห็นแน่วไม่มีอารมณ์อื่นใดเข้าไปเกี่ยวข้องนึกสบายเรียกว่าติดสมาธิมีเป็นมาได้เป็นมาแล้วมีพอออกทางด้านปัญญาเราจึงเห็นคุณค่าของสมาธิออกพิจารณาอะไรมันพิจารณาจริงๆจริงมันจังแน่นอนไปหมดจ่อตรงไหนมันเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ตามใจเรากิเลสก็ขาดไปเข้าใจกิเลสประเภทใดกิเลสนั้นหลุดลอยไปเห็นคุณค่าปัญญาชอบคนนั่นแล้วเป็นหมุนไปอ๋อปัญญาเกิดขึ้นเพราะการพิจารณาต่างหากไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะสมาธิทำให้เกิดรู้แล้วจริงสมาธิเป็นเครื่องหนุนแต่เมื่อปัญญาไม่ออกเดินก็ไม่ทราบจะอุดหนุนจะหนุนกันได้อย่างไรเป็นสมาธิอย่างเดียวเมื่อมันมีสมาธิแล้วปัญญาเกิดเองคนนั้นคือคนไม่เคยมีสมาธิไม่รู้สมาธิไม่เคยจิตไม่เคยเป็นสมาธิจึงพูดมาอย่างนั้นได้ถ้าเป็นที่ปาปัญญามันก็กลมกลืนไปในขณะเดียวกันแล้วมีนั้นท่านยังพูดว่าสมาธิไม่จำเป็นเดินลัดตัดเข้าหาปัญญาเลยนั่นแหละคือตัวโง่ที่สุดอวดฉลาดโง่ที่สุดแต่อวดฉลาดมีมากนักเรียนรับทุกวันเรียนรับมันก็มารับพอจะของอย่างนี้ยึดรับที่เก่งกว่าศาสดาได้หรือว่าใครบางคนมันอยากได้ศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่ศาสดาเป็นใครเราจะเก่งกว่าศาสดาได้เลยเก่งกว่าศาสดามันก็เลยมัชฌิมาศาสนาสอนว่ามันเป็นมัชฌิมาทั้งนั้นหาที่ค้านไม่ได้นี่คือพิจารณามาแล้วการพิจารณาให้จริงให้จังเวลาตั้งหน้าตั้งตาให้ทำความสงบก็ให้มีหน้าที่อันเดียวอย่าแต่ก็โกนกับการพิจารณาใดทั้งสิ้นถ้าจิตลงช่องเดียวเหมือนกับน้ำไหลลงช่องเดียวมีกำลังมากมันไม่เป็นน้ำไหลบ่าแต่ฉันจะเป็นกังวลกับการพิจารณาเป็นกังวลกับสมาธิไม่ได้เรื่องอย่างนั้นยาทำนี่เคยทำมาแล้วเป็นมาแล้วเป็นบทเรียนนี่เป็นครูเป็นอาจารย์ทั้งนั้นในบรรดาปฏิบัติธรรมเราที่ดำเนินมาผิดถูกเป็นครูมาโดยลำดับถึงเวลาจะใช้ปัญญาพิจารณาพิจารณาลงไปบังคับจิตให้พิจารณาสติจ่อไปถ้าสติเผลอเมื่อไรแล้วงานไม่เป็นปัญญาก็จะกลายเป็นสัญญาไปทะเลถลายไปเรื่อยๆหัดตัวเองให้เป็นคนจริงจังอย่านิสัยอย่าหลอกหลอกให้เป็นคนจริงกับตัวเองคุณค่าของความจริงนี่สูงสุดยกจิตให้ถึงขั้นสูงสุดได้เพราะความจริงทำอะไรทำจริงเอาจริงเอาจังเหตุผลพร้อมแล้วเอาลงไปไม่ต้องกลัวตายให้อยู่กับติดอยู่กับตัวแล้วเรื่องตายเขาไม่เคยทำสมาธิภาวนาเขาก็ตายเป็นกันเต็มโลกปัจจุบันมีอยู่ทุกแห่งทุกหนบรรดาสัตว์บุคคลมีอยู่สถานที่ใดปัจจุบันมีอยู่สถานที่นั้นละเว้นไม่ได้เราเวลาจะทำสมาธิทำไมกลัวล้มกลัวตายกลัวไปหาอะไรทุกเวทนาเกิดขึ้นมากน้อยค้นไปให้เห็นเหตุเห็นผลของทุกเวทนาอย่าหวังให้มันหายนะทุกเวทนาอย่าอยากให้หายถ้าอยากให้หายนั่นเป็นปัญหาขึ้นมาแล้วหายหรือไม่หายก็ตามเราขอรู้ความจริงเป็นมากอย่างนั้นแต่ค้นให้เห็นความจริงในเรียกว่าปัญหาเรียกว่ามากอย่าค้นลงจริงๆด้วยทุกมากเท่าไรยิ่งปัญญายิ่งหมุนติ้วสติยิ่งจ่อลงไปในจุดนั้นเทียบเทียงได้ทุกจัดทุกส่วนทุกที่ตรงไหนอะไรเป็นทุกแยกอย่างนี้หมุนติ้วหนังเป็นทุกเทียบหนังกับทุกเหมือนกันไหมเนื้อใจเป็นทุกใจกับหนังกับเวทนาเป็นอันเดียวกันไหมแยกให้มันเป็นอุบายหรือเทคนิคของเจ้าของแต่ละคนครูอาจารย์เป็นตัวอย่างที่จะให้ทราบในเงื่อนต่างๆเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่วนที่เจ้าของจะไปตีแผ่ให้เป็นความเข้าใจชัดเจนเป็นสมบัติของเจ้าของขึ้นมาเองนั้นมันเป็นเรื่องของเราแต่ละคนนี่ท่านหยิบยกเงื่อนให้พิจารณาเท่านั้นเวลาจะเอาจริงเอาจังมันเป็นอุบายของเรานะในขณะนั้นมันจะไม่คิดถึงเรื่องอุบายของใครนั่นจะคิดแต่อยากรู้อยากเห็นให้เข้าใจในสิ่งนี้
ถ้าแยกไปข้างนอกมันก็เป็นสัญญาอดีตไปเสียแยกออกนอกก็ไม่ติดใจหลักการดำเนินในวงปัจจุบันมันจะหมุนเข้าไปนี่เคยได้ใจเราไม่เคยอยากเคยได้เลยทุกเวทนาเนี่ยเด่นทุกทีทีไรได้มอบเป็นมอบตายกันลงทีไรไม่เคยพลาดแม้คืนหนึ่งไม่มีพุ่งกันทันทีจึงเห็นได้ว่าอ๋อนี่มันอยู่กับความจริงเอาจริงๆเอาเป็นเอาตายเพราะว่าพร้อมด้วยสติปัญญาทำงานความจริงก็ปรากฏขึ้นมาเด่นอัศจรรย์หายตัวตายทุกขเวทนาถึงจะมีรอบใจอยู่นั่นก็ไม่เข้าถึงใจยิ้มได้อยู่สบายดูที่ทุกขเวทนามันมีสองอย่างการพิจารณารอบทุกขเวทนาดับไปเลยและดับไปทั้งร่างกายด้วยหายเงียบในความรู้สึกเป็นเหลือแต่ความรู้ที่เป็นของอัศจรรย์เด่นเพียงอันเดียวถักแต่ว่าปรากฏเท่านั้นเราจะพูดเกินกว่านั้นไปไม่ได้ไม่ว่าสักแต่ว่าปรากฏกับอัศจรรย์ร่างกายหายหมดไม่ทราบว่าอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ที่ไหนคาดไม่ได้เลยนั้นเพราะมันเป็นหลักธรรมชาติแล้วการคาดว่าจิตใจอยู่ที่นั่นที่นี่นั้นมันเป็นความหมายไปแล้วผิดจากความเป็นจริงเวลามันจะถอยตัวมามันกระทาบเองมีประการคือพิจารณารอบแล้วทุกเวทนาดับไปหมดดับอย่างเลือดเลยด้วยฉะนั้นร่างกายก็เลยดับไปด้วยกันแต่อย่าคาดนะการพิจารณาอย่าไปคาดให้เป็นเรื่องของตัวเองแต่ละคนไปคาดผิดท่านแสดงให้ฟังก็ตามนิสัยของท่านครูบาอาจารย์แสดงให้ฟังก็อยู่นิสัยไม่เหมือนกันถ้าเรากำหนดโดยเฉพาะหน้าที่ของเรางานของเราโดยเฉพาะให้เป็นสมบัติของเราเกิดขึ้นมาจากการพิจารณาของเราโดยเฉพาะนี่เป็นความถูกต้องสำหรับนักปฏิบัติอย่าไปคาดหมายอดีตอนาคตหรือเอาท่านผู้หนึ่งผู้ใดมาเป็นข้อเปรียบเทียบในการปฏิบัติธรรมอย่าเอาน้อมเข้ามาพิจารณาในตัวของเราเอง ประการหนึ่งเป็นอย่างนี้ประการที่สองพิจารณารอบหนึ่งแล้วทุกเวทนาก็มีแต่มันไม่มีอำนาจอะไรเลยถึงมีก็สักแต่ว่ามีเท่านั้นเองรู้ว่าเป็นเวทนาทุกเวทนาแล้วทุกเวทนานั้นก็ไม่มีความหมายตัวเองไม่รู้ตัวเองว่าเป็นทุกเวทนาเป็นแต่เพียงความจริงหนึ่งเท่านั้นกายเป็นความจริงหนึ่งเท่านั้นจิตก็เป็นความจริงหนึ่งเท่านั้นต่างอันต่างจริงจึงไม่กระทบกระเทือนกันถึงจะทุกข์ขนาดไหนยิ้มได้อย่างสบายหรือจะตายในขณะนั้นก็ยิ้มได้อย่างสบายเพราะมันสามารถทุกเวทนาไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปทำลายจิตใจให้หวั่นไหวไปได้เพราะปัญญาพิจารณารอบแล้วนี่เป็นประการนะนี่เราพิจารณามีสองอย่างด้วยกันจะเป็นอย่างไหนให้มันเป็นโดยหลักธรรมชาติมันเองเราไม่ปรุงไม่แต่งเพราะฉะนั้นจึงปรากฏเป็นสองอย่างอย่างนี้โดยจากธรรมชาติและแต่การเวลาของมันจะเป็นแบบไหนเราพิจารณายังไงมันถึงเป็นแบบที่หนึ่งที่ดับไปหมดเราพิจารณายังไงมันถึงเป็นแบบที่สองทุกเวทนาไม่ดับแต่รอบกันอย่างประจักษ์หายสงสัยทุกเวทนาไม่สามารถครอบจิตได้เลยแม้จะตายในขณะนั้นก็ตายไปอย่างสบายทุกเวทนาไม่ครอบแล้วพิจารณาอย่างไรถึงเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องของเจ้าของเองแต่จะดับหรือไม่ดับไม่สำคัญที่รู้ต่างอันต่างจริงให้ถึงใจด้วยปัญญาทุกเวทนาจะดับไม่ดับไม่สำคัญที่มันรู้กันตามความเป็นความจริงต่างอันต่างจริงนี่เรียกว่ารู้รอบหลักใหญ่อยู่ตรงที่ว่ารู้รอบเป็นความจริงเด่นชัดหาที่ค้านไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าทำมาทุกขังอริยสัจจังทุกเป็นของจริงอ๋อจริงอย่างนี้เองนะจริงอย่างนี้เองเราไม่เคยเห็นความจริงอย่างนี้อ๋อทุกเป็นความจริงจริงอย่างนี้เองเนี่ยมันเมื่อมาถึงใจแล้วมันก็เน้นกันลงไปเราจะไปฆ่านักผลนิพพานมาอยู่ที่ไหนดูที่ข้อปฏิบัติของเราดำเนินไปธรรมะปฏิปโนโหติให้ปฏิบัติธรรมทุกควรจะทำเป็นการบูชาธรรมบูชาตถาคตและเห็นธรรมเห็นตถาคตอยู่กับความจริงเนี่ยนี้จากนี้ไปไม่พ้น
ระพุทธเจ้าแท้ๆก็คือความบริสุทธิ์คือความจริงภายในจิตเห็นความจริงภายในส่วนสมมติโดยตลอดถึงเนื้อจิตก็เป็นความจริงเต็มตัวความบริสุทธิ์เต็มตัวนั่นองค์พุทธะแท้อยู่ที่ไหนอันนิพพานอยู่ที่นั่นที่นี่นั่นก็เป็นสมมุติขั้นหนึ่งสำหรับผู้ปฏิบัติอยากให้คาดตั้งหน่อยเราเคารพทั้งสมมุติสถานที่การเวลาของพระองค์ที่นิพพานแล้วเคารพทั้งตามความจริงว่าพระพุทธเจ้าแท้คืออะไรแน่ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราสาคตตรงนี้ผมสำคัญเห็นธรรมก็เห็นธรรมเนี่ยอะไรก็พระพุทธเจ้าทรงเห็นมาแล้วทรงรู้มาแล้วก็เท่ากับมองเห็นกันเห็นมากเห็นน้อยก็เห็นพระพุทธเจ้ามากน้อยเห็นธรรมมากน้อยเป็นไรเห็นพระพุทธเจ้ามากน้อยอย่างนั้นเห็นธรรมเป็นดวงใจเห็นธรรมเป็นตัวก็เห็นพระพุทธเจ้าเป็นองค์อ๋อพุทธะแท้คืออย่างนี้ผ่านไปนิพพานไปนานไม่นานอันนี้ไม่ใช่การไม่ใช่เวลาไม่ใช่สมัยเป็นอาการลิโกธรรมชาติที่ดูสุดของพระพุทธเจ้ากับธรรมชาตินี้ไม่มีอะไรผิดกันเลยนี่เป็นความแน่ใจอยู่ที่ไหนจึงเป็นเหมือนอยู่กับพุทธะจริงไม่ยึดกับวิจารไม่ว้าเหววิจารนิพพานไปแล้วไม่มีพ่อมีแม่ไม่มีผู้แนะนำสั่งสอนตัวขายทำนั่นแหละคือสถาคตแท้องค์สถาคตแท้ได้แก่ความรู้แจ้งเห็นจริงภายในใจของตนเองด้วยการปฏิบัติมีงานใหญ่ตรงนี้ไปสนใจกับเรื่องอะไรเรื่องโลกอย่างจะเห็นนั่นแหละมันเป็นกงจักรมันหมุนตัวเป็นเกลียวอยู่หาความสงบไม่ได้จึงเรียกว่าโลกหาประมาณไม่ได้ก็คือโลกหาความสุขไม่ได้ก็คือโลกเพลินก็เพลินเพราะไปหาความทุกข์ไม่ไปไหนทุกข์ก็ทุกข์ไปหาความทุกข์เรื่องของโลกเป็นอย่างนั้นไม่เหมือนธรรมธรรมนี่เพลินเพื่อสันติสุขสุขก็สุขโดยธรรมอีกกันหนึ่งมากเราอย่าไปหลงสิ่งจอมปลอมดำเนินตามหลักที่เจ้าทรงสั่งสอนในเรื่องนี้เราจะไปเชื่อใครยิ่งกว่าศาสดาผู้สิ้นกิเลสผู้ทรงรู้แจ้งจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่เรียกว่าโลกบิทูในโลกนี้มีใครเป็นโลกบิทูจะรู้แจ้งจริงอย่างนั้นและทรงความสุขก็อย่างสมบูรณ์ของพระพุทธเจ้าพอที่จะไปยึดไปถือไปหลงไหลไปฝันกับเขาคำพูดคำจากิริยาการที่โลกแสดงอยู่ทุกวันนี้เป็นอย่างไรเราก็ทราบแล้วมันแสดงเพื่อเรื่องคงจับทัดขันกันเองต่างคนต่างทัดต่างผันกันวุ่นไปหมดแก้มันคงจับแก้ที่จิตไปจนใจเราอะไรไม่มีอะไรประเสริฐยิ่งกว่าธรรมเราไม่ประมาทเมื่อเทียบความสุขเทียบความประเสริฐแล้วไม่มีอะไรเกินธรรมธรรมอยู่ที่ไหนธรรมจะประสิทธิ์ที่ไหนได้เหมาะสมสิ่งเหมาะสมแก่ธรรมคืออะไรก็คือใจใจเป็นภาชนะที่เหมาะสมกับธรรมทุกขั้นเป็นอย่างยิ่งไม่มีอันใดเสมอใจไม่มีอะไรจะเป็นภาชนะรับรองทำได้แล้วมีอะไรที่จะรู้ทำเห็นทำนอกจากจิตเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะทรงทำนอกจากจิตไม่มีอะไรที่จะเป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานนอกจากจิตอยู่ตรงนี้เอาให้ดีมันเกิดเราอย่าไปสงสัยเท่าไรก็เป็นการตัดทอนศรัทธาความเชื่อความสายทำให้อ่อนแอเอาหลักปัจจุบันนี่ตัวเกิดนี่ตัวเกิดให้ดูเอาเกิดหรือไม่เกิดมีภพมีชาติเคยมีภพหรือมีชาติหรือไม่มีดูเอาตัวนี้ตัวเรานี่แหละตัวภพชาติเนี่ยหลักประกันของภพชาติคือนี่เองเอาปฏิบัติไปสิ่งที่จะให้เห็นชัดเจนของเรื่องภพเรื่องชาติจะไม่นอกเหนือไปจากนี่เลยมันยึดมันถือมันจับจองอะไรทั่วสกุลกายว่าเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดไม่ว่าที่เก่าที่ใหม่เป็นในภูมิก็ว่าเป็นเราเป็นของเราเขาก็ปกขนาดไหนก็ว่าเป็นเราเป็นของเราเพราะมันหลงมันตาฝ้าฟางไม่มีสติปัญญาเพื่อใคร่ควรมันจึงถือว่าเป็นเราทั้งนั้นหลังเนื้อเองก็ดูอาการทั้งสองเป็นเราแม้จุดทุกข์เกิดขึ้นมาก็ยังเป็นเราเป็นของเรานี่คือความหลงทางฝ้าฟางของจิต
มันถึงต้องพิจารณาเห็นชัดตามความจริงนี้อย่าไปถอยทุกธรรมะมันมีข้อเปรียบเทียบมันมักจะลืมข้อเปรียบเทียบเลยไปเสียพูดลงไปมันพูดประดับไปพร้อมๆเหมือนว่าจริงไม่ทราบพูดอะไรเข้ามาทั้งจิตมีเป็นข้อเปรียบเทียบที่เราพูดจริงและตัวจริงคืออะไรก็เลยลืมไปเสียที่ที่เรามักผลนิพพานอยู่ที่นี่ที่จิตกำหนดลงไปที่นี่พิจารณาสิ่งที่ปกปิดกำบังขันธ์ทั้งห้าเป็นเครื่องปกปิดกำบังจิตได้ดีเพราะความหลงทั้งจิตไปก้อนเอาสิ่งนี้เข้ามาปิดตนด้วยอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นท่านจึงต้องพิจารณาให้เห็นชัดเจนพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเป็นอันนี้ทำนานเห็นแจ้งเห็นจริงนี่มันปล่อยวางของมันเองมันก็ที่ประสบแท้อยู่ที่ใจพิจารณาความเกิดที่เรานี่เป็นตัวพบตัวชาติทีนี้คือทั้งหนึ่งความเกิดเราจะไปคิดไปถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วให้คิดวงปัจจุบันที่กำลังเผชิญกันอยู่แบกหามกันอยู่นี้คือภพคือชาติมันเดินมาแต่นี้มันมาถึงที่นี่แล้วล้วนแล้วตั้งแต่เดินมาด้วยภพด้วยชาติมาถึงปัจจุบันนี้จึงเป็นตัวภพตัวชาติมาหยุดอยู่ที่นี่ยังไม่ก้าวต่อไปอีกเมื่อร่างนี้แตกมันก็ก้าวต่อไปอีกไปถือภพใหม่เนี่ยเครื่องยืนยันกันอยู่นี่ถ้าอยากเมื่ออยากทราบแล้วก็พิจารณาจิตให้ดีถึงขั้นวิปัสสนาคือปัญญาความเห็นแจ้งเพียงขั้นสมาธิก็เห็นจุดรวมของจิตว่าต่างจากขันธ์สมาธิมีความละเอียดแน่นหนามันคงเป็นไรยิ่งเห็นชัดเจนระหว่างขันธ์กับจิตว่าเป็นคนละอย่างร่างกายกับจิตเป็นคนละอย่างเวลาแยกแยะด้วยปัญญาก็ยิ่งเห็นได้ชัดอะไรที่มันเคยเกี่ยวข้องตัวพันมันเคยยึดมั่นถือมั่นถูกปัญญาตัดขาดลงไปก็เห็นความติดต่อมันน้อยลงไปมันเหลือมากน้อยเท่าไรก็รู้อยู่ภายในจิตพิจารณาในสิ่งที่มันเกี่ยวข้องมันยังละมันถอนไม่ได้เอาจนเข้าใจตรงนี้แล้วมันก็ผ่านที่ตัดออกเรื่อยผลสุดท้ายมันก็ข้างนอกข้างในมันก็หมดขันธ์มันก็รู้เท่าเทียมจิตก็สง่าผ่าเผยอยู่ภายในตัวเองภายในขันธ์แต่ไม่ใช่ขันธ์เป็นความสว่างกระจ่างแจ้งสง่าผ่าเผยอยู่โดยธรรมของจิตเองขันธ์มันก็เป็นขันธ์ของมันอยู่เป็นเหตุให้ทราบเรื่องภพเรื่องชาติของตนได้ชัดมันมีอะไรที่จะติดต่อเนื่องไปก้าวไปอีกในภพหน้าภพละเอียดขนาดไหนมันก็บอกอยู่ภายในจิตประเภทนี้จะต้องไปเกิดในภพนั้นภพนี้มันรู้กิเลสประเภทนั้นทำให้เกิดในภพนั้นกิเลสประเภทนี้ทำให้เกิดในภพนี้กิเลสหยาบทำให้เกิดในภพหยาบกิเลสละเอียดทำให้เกิดในภพละเอียดนี่ก็รู้ภพใดก็ตามก็คือสมมติจะตั้งภพใดความทุกข์ต้องมีตามขั้นแห่งภพหรือตามขั้นแห่งภูมิของตนไม่มากก็น้อยมันทราบเองแหละจนกระทั่งตัดขาดตรงนั้นไม่มีทำลายวิชาออกจากใจที่เป็นตัวภพอย่างแท้จริงออกจากใจที่เหลือแต่ความมือถือล้วนๆไม่มีอะไรเป็นภพเป็นชาติหายสงสัยทางนี้หายสงสัยแล้วเรื่องที่จะประกอบภพประชาติที่ไหนได้มาถึงยังขั้นปัจจุบันนี้แล้วปล่อยปัจจุบันนี้เป็นอันว่าหมดอนาคตไม่มีเรื่องภพเรื่องชาติหมดแล้วในอนาคตมีเฉพาะภพชาติในปัจจุบันซึ่งครองตัวอยู่มีแล้วก็ได้ละได้ตัดขาดกันแล้วจากอุปาทานเพราะอำนาจของสติปัญญาศรัทธาความเพียรรู้ชัดอย่างนี้เองแต่หารู้ที่ไหนสันที่พิโกพระพุทธเจ้าไม่ทรงผูกขาดมีอยู่กับทุกคนสำหรับผู้ปฏิบัติเอาให้ดีพระพุทธครั้งนั้นกับครั้งนี้ไม่มีอะไรต่างกันกิเลสก็เป็นประเภทเดียวกันมรรคเรื่องประหารกิเลสก็เป็นประเภทเดียวกันเป็นคำสอนของพระเจ้าอันเดียวกันเราผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติแบบครั้งพุทธกาลไม่มีอะไรผิดกันเครื่องมือเป็นอันเดียวกันความภาคเพียรเป็นอันเดียวกันกิเลสเป็นประเภทเดียวกันทำไมมันจะแก้กิเลสไม่ได้ธรรมะเหล่านี้เป็นเครื่องแก้กิเลสมาโดยลำดับอยู่แล้วมัชฌิมาปฏิปทาเป็นธรรมที่เหมาะสมเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุด
ในการปราบปรามแก้ที่อยู่ทุกประเภทออกจากใจไม่สงสัยไปทำไมเพราะไม่มีอะไรที่จะมากีดกั้นมรรคผลนิพพานให้ผู้ปฏิบัติโดยชอบธรรมได้ถึงมรรคผลนิพพานนอกจากทุกข์กับสมุทัยที่มันปิดกั้นอยู่ภายในตัวเองเพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยมรรคคือสมาธิปัญญาเป็นสำคัญเป็นเครื่องบุกเบิกถอดถอนสิ่งนี้ออกนิโรธเมื่อเวลามรรคมีกำลังมากเพียงไรตัดกิเลสตัณหาสละซึ่งเป็นสิ่งก่อให้เกิดทุกข์ได้มากน้อยเพียงไรนิโรธก็แสดงตัวขึ้นมาที่ดับทุกข์ไปเรื่อยๆเพราะอำนาจของมรรคไม่ใช่นิโรธทำหน้าที่เองนะ เรื่องของมรรคเหมือนกับความอิ่มที่เรารับทานไม่ใช่ความอิ่มทำหน้าที่ของตนเองเป็นเรื่องของการรับทานต่างหากเป็นผู้ทำหน้าที่ให้ดับระงับทุกขเวทนาด้วยความหิวโหยแต่เมื่อมันปรากฏอย่างนั้นมันมีอย่างนั้นผู้เรียกก็ทรงแสดงให้สมความเป็นศาสดาว่าทุกแง่ทุกมุมไม่มีบกพร่องสำหรับความเป็นศาสดาต่อโลกท่านจึงแยกออกให้เห็นตามขั้นตามภูมิทุกแง่ทุกมุมแต่เราอยากเข้าใจว่าสัจธรรมทั้งสี่นี้มีความเกี่ยวเนื่องกันไปทำนี้แล้วจะไปต้องทำนั้นจะต้องทำนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นผิดทั้งเพทีเดียวทุกข์มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรน่ะปัญญาขึ้นแล้วจุดที่สำคัญมั่นหมายว่าทุกข์เป็นนั้นทุกข์เป็นนี้นั่นคือตัวสมุทัยปัญญาคิดค้นตามมันน่ะก็จะทำมันทำงานพร้อมกันนี่เป็นความถูกต้องในหลักธรรมชาติเป็นอย่างนี้ทุกข์มันก็ดับไปเองนิโรธก็ปรากฏขึ้นมาเองโดยไม่ต้องไปบอกมันรอบตัวแล้วนี่ที่กำหนดให้รู้ภพรู้ชาติเคยเกิดมากี่ภพกี่ชาติหรือไม่เคยเกิดมาเพิ่งมาเกิดในภพชาติเดียวนี่เหรอมันก็รู้เพราะจิตเป็นตัวเกิดพาให้เกิดพาให้ตายพาให้ท่องเที่ยวในภพน้อยตัวใหญ่ไม่ใช่ผู้อื่นใดคือจิตตัวรู้องค์ตัวยังรู้อย่างนี้แหละแต่มันหลงเรื่องของตัวเองเพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยธรรมะเข้าไปพิสูจน์ให้เห็นความจริงของตัวเองแล้วถึงจะจำได้ไม่ได้ก็ตามภพชาติต่างๆนั้นนะมันชัดเจนว่าตัวนี้แหละตัวการคือนักท่องเที่ยวพาให้เกิดแก่เจ็บตายมันอยู่ในถอนจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นี่เป็นภพนี้ที่มาตรงตัวอยู่เวลานี้ยังไม่ก้าวต่อไปแก้ให้มันเสียอย่างนี้อย่ามันเหลือไม่ให้มันก้าวต่อไปอีกภพชาติเขายุติเป็นเพียงเท่านี้ด้วยกันความสิ้นสุดของสมมุติภายในจิตใจคือกิเลสประเภทต่างๆมีอวิชชาเป็นต้นให้ดับตรงนี้แล้วแสนสบายอยู่ไหนอยู่เธอโลกมันก็เหมือนไม่มีเพราะจิตไม่ไปยุ่งจิตต้องจิตพอตัวแล้วกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกสมมติอันนี้คลายหมดแล้วคลายออกจากกันหมดไม่มีอะไรเหลือธรรมชาติความมือสุดต้นล้วนแสนสบายปรมังสุขขังว่าปรมังสุขขังนี่ไม่ใช่สุขเวทนานะจิตทักษิณาศท่านไม่มีเรื่องเวทนาทุกขเวทนาก็ไม่มีทุกขเวทนาก็ไม่มีอุเบกขาก็ไม่มีในจิตของพระกิณาศไม่ว่าองค์ใดเวทนาทั้งสามนี้เข้าไปแทรกไม่ได้โดยหลักธรรมชาติเองไม่ใช่บังคับให้มันแทรกเป็นหลักธรรมชาติแต่เป็นปรมังสุขขังซึ่งไม่ใช่เวทนาทั้งสามนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเป็นธรรมชาติที่มีอยู่กับจิตดวงบริสุทธิ์นั่นแหละนิพพานังปรมังสุขขังไม่ใช่ทุกขเวทนาเพราะฉะนั้นจึงทำให้เราระลึกอยู่เรื่อยๆฝึกใจเรื่อยที่มีพระเจ้าฟ้าเจ้าคุณธรรมเทศพูดถึงมาเทศวัดป่าวันตากนี่นะตลาดหลังนี้เรานั่งฟังเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงโปรดทุกคนขนาดว่าโอ้สะดุดฝันเลยใช่ไหมถ้าเป็นพระหนึ่งพระน้อยแล้วโต้กันอย่างหนักเอาให้อยู่หมัดเถอะมันจะเห็นได้เนี่ยในพระอนุนสั่งพระอนุนให้ลากทั้งคาติเราจะพักก่อนเราอ่อนเพลียเต็มทีลำบากร่างกายเราจะพักผ่อนอนุนลากทั้งคาติแล้วนี้ได้บอกให้พระอนุนไปตักน้ำนี่ก็หายท่านพูดถึงเรื่องขันธ์ต่างหากหนึ่งอ่อนเพลียเรื่องขันธ์อ่อนเพลียท่านทราบความอ่อนเพลียท่านทราบทุกขเวทนาในขันธ์ว่าไม่สามารถจะเดินเสด็จต่อไปอีกได้ตรงพักผ่อนซะก่อนขันธ์นี่มันอ่อนตัวอ่อนกำลังทุกขเวทนาในขันธ์มันก็มี
แต่ไม่ใช่ทุกขเวทนาในจิตท่านไม่ได้เสวยท่านจะมาเสวยอะไรทุกขเวทนาภายในจิตท่านไม่มีตั้งแต่ขนาดแต่จะรู้แล้วหาเวทนาตัวไหนอันเป็นสมมุติที่จะเข้าไปแทรกนั้นไม่มีเลยเห็นได้จึงว่าท่านเสวยทุกขเวทนานี่มันจะถูกปั่นเลยเข้าใจเราเราก็โง่นี่แหละแต่มันก็เห็นชัดภายในจิตเราว่ามันไม่มีเวทนาตัวไหนเข้าไปเคยไปแทรกในจิตนี้เลยเอาตัวนี้นะเป็นเครื่องยืนยันมันสะดุดกระเพาะจิตนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเห็นแบบชัดๆภายในใจของเราไม่มีเวทนาตัวไหนที่จะเข้าไปครอบหัวใจนั้นได้เลยเป็นอิสระอยู่โดยลำพังโดยไม่ต้องไปเสกไปสารไม่ต้องไปบังคับบัญชาเพราะฉะนั้นบรรดาพระวินาศดังที่ท่านอาจารย์มั่นท่านนี่เล่าให้ฟังแล้วเราได้เขียนในประวัติว่าถ้าสาวกบางองค์นอนนิพพานบางองค์ยืนนิพพานบางองค์เดินนิพพานบางองค์นั่งนิพพานเราถึงใจทีนี้โลกทั้งหลายมีความสงบสนเท่กันไม่เป็นนั่งนิพพานเดินนิพพานได้ยังไงถ้าเป็นแบบร้องครางอย่างไม่ได้สติสตางค์ที่เมื่อทิ้งตัวขนาดตกเทียวลงไปนั่นมันจะเอาอะไรมารู้มันจะเอาอะไรมาเดินตายนั่งตายยืนตายได้เพราะทุกเวทนาครอบงำหัวมันอยู่แล้วจะตายจะไม่มีสติสตางค์คนประเภทนี้ไม่ใช่คนประเภทที่จะสามารถยืนเดินนั่งตายได้ประเภทลืมตัวไปหมดไม่มีสติสตางค์ถ้ากินาศพท่านไม่ใช่คนประเภทนี้ท่านเป็นพระหรือท่านเป็นคนประเภทที่ว่าเหนือสมมติทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาแม้ทุกเวทนาจะเป็นถึงไหนก็อยู่ในขันธ์จิตก็เหนืออยู่แล้วตลอดกาลท่านอยากจะนิพพานในท่าใดตามอัธยาศัยของท่านก็นิพพานได้อย่างสะดวกสบายตามความถนัดของอัธยาศัยท่านองค์นั่งนิพพานทั้งวันนั่งเดินนิพพานนั่นก็เดินยืนนิพพานก็ยืนได้สบายๆเพราะไม่มีอะไรมาบังคับจิตใจของท่านได้เนี่ยมันถือกันที่ตรงนี้ตัวเมื่อจิตมันเข้าใจอย่างนี้ครับอย่างชัดเจนนี่มันจะไม่สะดุดได้ยังไงเพราะเราโง่ขนาดเรายังไม่เคยเห็นเวทนาตัวใดเข้าไปเหยียบย่ำทำลายจิตแม้แต่นิดไม่เคยตอบมันเป็นมีตามความจริงของมันเท่านั้นมากน้อยมันก็เป็นตามความจริงก็รู้อยู่แค่นั้นแล้วอะไรเวทนาไหนมาครอบงำพอให้เสวยนี่นะท่านรับสั่งตามพระอาการของขันของสมมติต่างๆนี่อนุราสังการที่เราเหนื่อยแล้วจะพักคำว่าเหนื่อยคือมาธาตุขันนี้มันไปไม่รอดมันอ่อนกำลังอนุราสังขารจิตให้ขันนี้มันพักพูดง่ายๆขันนี้มันต้องการน้ำอนุไปตักน้ำมาให้เราดื่มให้เรากินขันนี้มันต้องการน้ำไม่ใช่ตถาคตอันแท้จริงนั้นต้องการอะไรทั้งหมดไม่ต้องการนอนไม่ต้องการนั่งตถาคตองค์บริสุทธิ์นั้นไม่ต้องการอะไรทั้งหมดขึ้นคือว่าสมมุติแล้วแม้จะอยู่ในขันธ์ซึ่งเป็นตัวสมมุติก็ตามตถาคตแท้อย่างแท้จริงนั้นไม่สนใจกับอะไรคือตถาคตอยู่โดยหลักธรรมชาตินี่ความจริงเป็นอย่างนั้นเห็นประจักษ์เราไม่มีความรู้ความฉลาดหลักแหลมก็ตามแต่มันก็ชัดอยู่ภายในจิตใจเราเพราะฉะนั้นเราถึงกล้าพูดเวลาตายเป็นความถนัดแล้วเราตายคนเดียวสะดวกสบายดีตายตามอัธยาศัยของเราเวลาจะตายหัวทุกข์ก็ลมไม้หัวภูเขาถ้ำที่เป็นความสะดวกสบายตามอัธยาศัยนั่นแหละเป็นที่เหมาะที่สุดที่ไม่หวังจะพึ่งใครแม้แต่ขันก็จะไปพึ่งมันได้ยังไงขันก็เป็นขันก็รู้อย่างนั้นค่ะถึงการแล้วจะปล่อยมันก็ปล่อยอย่างสะดวกสบายโดยไม่ต้องมีใครมายุ่งนี่เท่านั้นแล้วไม่มีอะไรที่จะล่มจมเพราะความตายไปของเรามันแน่ขนาดนั้นจะให้จะตายอะไรจะผิดหายไม่มีมันจริงทุกสิ่งพยายามดูคุณทำไปดีไปด้วยเราไม่สะดวกความเพียรงานอยู่ที่นั่นจะไม่ว่าโอ้โหใครกลับไปสบายมันก็ยังกับใครเราก็รู้แต่เราไม่ถอยที่จะไปเพราะไม่สะดวก
เดินขึ้นเดินสายกลับมาพอมาขึ้นมาดอยลงจากว่าดอยก็เดินดับมันเป็นผู้ดับเป็นที่เราลงมือเสร็จแล้วก็ลงมานั่นมีท้องน้ำคุยไม่กี่คืนตะเลิดเอาทางอำเภอวาริกภูมิไปเขาหน้าหนีมาออกจากอำเภอออกจากบ้านทุ่งเชือกอะไรที่บนเขาเนี่ยนึกลงมาพักอยู่ที่บ้านบ้านทองอะไรที่มียักษ์เก่าภายในเป็นเดือน8ขึ้น8 ค่ำถึงกับพนังถือเป็นสาวเป็นตอน15 ค่ำเป็นวันรวมไปหนุนไปข้างปีองค์นี่นะหลวงตา3-4 องค์พอเราไปวัน8 ค่ำไปถึงวันที่4-5 ค่ำพระทั้ง26 องค์เดี๋ยวนั้นทางพนักงานเนี่ยเข้าไปเขาเจ้าแล้วเข้าไปหลังไหลเลยเต็มนั่งมาที่นี่มาในภาษาในหนังเป็นนี่ก็แปลว่าที่ความรู้นี่พูดไม่ถูกนะเพราะเปิดกระเป๋ายาขึ้นทางโน้นมันเดินไปทางนั้นถ้าเป็นที่พูดแบบเราพูดแบบไม่มีสติแต่เราไม่ได้เผลอนี่ถ้าดุดอย่างนั้นก็พูดออกมาอย่างนั้นถามเขาก็บอกกลางๆเขาบอกเขามาหาจำหน่ายยาเพราะว่าเขาเป็นกรมการแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลนครพนมห้อง8มันไม่ลืมนะท่านตัวนั้นไม่ลืมเขาเป็นกรมการแพทย์ที่สกลที่นครพนมโรงพยาบาลนครพนมห้อง8ระหว่างมาถามเขามาตัดตาแล้วเราขึ้นมานั่งถามไปที่สลาบอกเขามาจำหน่ายยาเขาไม่ได้บอกว่ามียาถ่ายยาเถื่อนอะไรเขาเอามาจำหน่ายยาโรงพยาบาลนั้นเตาผู้ใหญ่เตาขายยานี่เขาเปิดมันมีขวดหนึ่งขวดยามองไปพอมองขวดยาของนั้นโอ้โหมันมาขาดเลยนะปังเขานี่เลยนะนั่นก็เป็นคู่อาฆาตกระยาคนนั้นจริงๆนะที่เป็นคู่อาฆาตไม่ถึงตายแต่มันอาฆาตมันโง่เหมือนกันมันก็ไม่รู้เรื่องเลยเท่านั้นไปจี้คือปังเนี่ยเปิดออกถึงเนี่ยโอ้ไม่ได้ยาคนนั้นใครจะตายมันไม่ได้นะนู่นถึงออกมาแล้วนะเขาเป็นหน้าเสียหมดเขาไม่ทราบว่าขวดไหนหรือไม่ทราบมียาถ่ายหรือไม่มีเขาก็บอกกันหายาเฉยเขาพูดกันแต่เวลาเขาเปิดมันมองให้ยาขวดสะดุดปึ๋งเลยเห็นขนาดที่ว่าลั่งมาอยู่กันนี่ออกผางมาดูโอ้ยากนั้นเคยกินอะไรตายแน่ๆอย่างเป็นขนาดสุดนี่เขาก็ถามขวดไหนเขาก็จัดคนนี้นะคนนี้ระวังนั้นยาอะไรกันระวังนั้นยาถ่ายไม่เป็นไรนะครับพวกผมมียาห้ามหวานนี่แหละถ่ายฉันถ่ายแล้วจะให้หยุดเมื่อไรก็ฉันจะห้ามไปแล้วก็หยุดเพราะว่ามันก็เหมือนกับเขากล่อมเลยนะนี่มันเคยตายใจนะแล้วเขาออกมาเอายาคนนั้นออกมานั่นเทใส่ช้อนเขียวพอดีให้ฉันทุกองค์แล้วขึ้นไปฉันแล้วตอน2 ทุ่มผมจะเอายาห้ามออกมาถวายเขาว่างั้นนะเราเข้ากันก็หมู่เพื่อนแล้วก็ฉันถูกเขากรอบเลยนะมีเพื่อนถ่ายคนนับ7 หน 8 หนเราฟาดไป25 หนอาเจียน2 หนไป27ถึงสว่าง18 หนจากสว่างไปเท่าไหร่9 หนเลยมันถึงเป็นแต่ก็7 ถึง15 25อีก7 หนอาเจียน2 หนอาเจียนอาจารย์อย่างแรงเลยนะ
คือมันพุ่งไปจนติดฝานะคนหมดกำลังขนาดนั้นอำนาจของความอาเจียนนี่ตอนมันมีแรงพุ่งไปถึงติดฝานั่นตอนนั้นจะสลบไปตรงนั้นอาเจียนเต็มที่แล้วมันก็อ่อนลงความรู้หดเข้ามาในตอนนั้นหลังจากอาเจียนหยุดเท่านั้นเองอ่อนเรารู้ทีแล้วนั่นหดเข้าไปหมดเลยอย่าห้ามมาฉันเฉยมันมีแต่ชื่อไม่ได้ห้ามระวังโลกเดี๋ยวนี้มันแต่ก่อนโลกนี้เป็นโลกตายง่ายที่สุดเรารู้ในตัวเราเองแต่ว่าไม่ลำบากกับใครแต่ปกติเราเนี่ยมันจะไม่ให้ลำบากกับใครเราไม่ต้องการความวุ่นวายนั่นแต่หมอเราเนี่ยไม่เข้ามายุ่งเลยเราเป็นหมอเราเองเป็นเม็ดเป็นหน่วยเรายิ่งจะมาอะไรใส่ออกซิเจนโยงระยางเต็มไปหมดไม่จมูกหรือไม่ได้เลยไม่มันไม่อยู่ก็มันไปเราไม่ฝืนไม่ติดธรรมดาอยู่ก็ใช่เราเคยอยู่มากี่ปีเดือนแล้วมันมีผลขนาดไหนเกี่ยวกับเรื่องท่าทางมีเรื่องจิตใจมันจะอยู่ไปทำไมเมื่อมันอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปอย่าหาอะไรมายุ่งตายกับอยู่ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกกันเลยเนี่ยความรู้มันยืนยันกันอย่างนี้มันยันกันอย่างเต็มที่เต็ม100%เลยตายกับอยู่ไม่เห็นมีอะไรแปลกไปอยู่ก็คือธาตุขันธ์นี้ก็คือจิตตรงนี้เนี่ยไปก็คือธาตุขันธ์อันนี้สลายไปสู่ธาตุเดิมเท่านั้นจิตก็คืออันนี้เนี่ยมันไม่เคลื่อนเป็นอื่นไปพอที่จะที่ตกวิจารณ์ครูนู้นครูนี้เวลาเรียนมันถึงความจริงมันเป็นนั่นเองมันไม่ใช่พวกกระทั่งตายเลยหามันก็ไม่หานะไม่กลัวมันก็ไม่กลัวแต่มันจริงเนี่ยมันอยู่ตรงจริงนะเชื่อความจริงจิตก็เป็นความจริงด้วยไม่เพียงแต่เชื่อเฉยๆมันเป็นความจริงตัวเต็มส่วนทุกสิ่งทุกอย่างต่างอันต่างจริงไม่ต้องไปกระทบกระเทือนหาอะไรมันรอดนี่เรียนนี่ตัววิจารณ์มันหมดก่อนทำอะไรไม่จริงไม่จังที่อย่างที่เราบอกแล้วนี้ผมมาคิดเหมือนกันเพราะที่ถึงนิสัยของผู้มาอบรมทุกขาบอกอะไรแล้วไม่แล้วต้องไปบอกแล้วคนนั้นต้องบอกคนเดียวแล้วจะบอกกันอีกต่อไปไม่ยอมบอกเพราะอะไรไม่ยอมบอกคือมันเฉยเมยเลยมันไม่จดจ่อคำพูดของครูบาอาจารย์บอกสิ่งใดแล้วบอกกับผู้ใดแล้วผู้นั้นควรจะบอกกันต่อไปไม่ต้องให้ซ้ำๆซากๆทำว่านั้นทำว่านี้ท่านสั่งนั้นท่านสั่งนี้เท่านั้นต่างคนก็ต่างถ้าต่างคนต่างศึกษาต่างคนต้องจริงในทุกสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนซึ่งเป็นของผิดอยู่แล้วเป็นความถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนั้นเราเคยเป็นครูน้อยมาก่อนจะเป็นผู้ใหญ่ไปเรียนมาแล้วเพราะอย่างนี้อยู่ท่านจะมั่นเอาดูสิใครจะฉลาดแล้วคงคิดการเปลี่ยนแปลงหาอุบายต่างๆไว้สันทันในยะยิ่งของท่านจะมั่นเลยท่านสอนคนให้ฉลาดเพราะท่านจะมั่นท่านฉลาดจอมปราบในปัจจุบันผมยอมเลยจอมคณะภาพทุกอย่างท่านเป็นจอมปราบในปัจจุบันหาว่าในขั้นตุลาการยังไงท่านต้องในเป็นเอราคะทางใดทางหนึ่งแน่นอนความคล่องแคล่วแก้วกล้ามีที่จะเดินไปนั้นมีเอราคะแน่นอนความคล่องแคล่วแก้วกล้าความต้องการสมาธิเวทมันพบได้กับผู้ใดแล้วความกันประโยชน์ให้แก่พระได้มากที่สุดจะต้องมีคล้ายๆทางนี้ของจิตอาญาโยมท่านไม่ค่อยอะไรนอกจากญาติโยมผู้ภาวนาเป็นไปแล้วท่านติดตามนะถ้าการภาวนาเป็นไปท่านติดตามจริงท่านเมตตามากอยู่เหมือนวัวเหมือนควายท่านก็ปล่อยมันไม่ยุ่ง
สอนพระท่านสอนให้คนจริงจังเราเคยมาแล้วเป็นผู้น้อยครูบาอาจารย์ว่าไงถึงใจทุกอย่างเลยมันไม่ได้ลืมพอว่าภาพมันเข้าเตือนหมู่เพื่อนทันทีมีทันว่านั้นนะวันนี้ทันว่านั้นนะรีบออกมาบอกทันทีที่ว่าตรงไหนที่ทำตรงไหนนั่นคือที่ผิดนั่นคือสิ่งที่ผิดแล้วบอกถึงเพื่อนทันทีไม่พาทำงานทั้งภาษาและทั้งอย่างที่เป็นอยู่กับหมู่เพื่อนนี้อันนี้บอกไปไม่ได้เรื่องบอกยกเป็นบอกของเก่าไม่ได้บอกเรื่องที่เคยบอกว่าไม่ใช่เป็นของละเอียดพอที่จะท่องหรือท่องสวดมนต์บอกคนเดียวเข้าใจทำไมถึงต้องซ้ำๆนี่เลยที่มาที่มาพอเราเคยเป็นผู้น้อยมาแล้วเราปฏิบัติยังไงกับครูบาอาจารย์แต่เราเป็นผู้มามุ่งอาจมุ่งทำจริงธรรมะที่ท่านพูดมาหลายนี้เราแน่ใจว่าจริงไม่เห็นใดที่แกมันจะไม่ยอมรับที่บอกไม่ให้เทที่ตรงนี้อีกต่อไปเพราะอะไรเพราะมันสูงพอแล้วเททำไมนู่นที่ต่ำมีให้ไปเทเราบอกให้ไปเทที่ต่ำเราจะปรับปรุงพื้นที่มันค่อยสูงขึ้นไปได้เลยจากเทวานี่นะอันไหนที่สูงได้มันจำเป็นเลยตลอดต้องการปัดกวาดก็ต้องรักษางานวัดด้วยไม่ใช่สักแต่กวาดฟาดหวีความแล้วมือเท่านั้นอันนั้นมันสักแต่ทำไม่เป็นกิจวัตรข้อวัดตามหลักธรรมของพระเจ้าการปัดกวาดก็ให้มีสติสตังมีสติมั่นระวังรักษาตัวไม่ต้องเผลอสติการกวาดก็ต้องพินิจพิจารณาอันไหนกวาดที่ไหนที่ควรจะหนักมือที่ไหนควรจะเบามืองานแรงหนักผลผิดกันงานเลือดงานแรงย่านก็เกิดขึ้นง่ายสถานที่ที่ควรจะเบามือก็เบากวาดไปจนเป็นขอบโด่งขึ้นมาสูงดูไม่ได้แล้วจะคือบอกเด็กเขาไปขุดลงมาเพื่อรักษาหนทางก่อนไม่เลยนั่นนะถ้าเราไม่บอกเดินไปแล้วมันเห็นเพราะอะไรมันถึงเห็นเพราะตากับความรู้มันไปด้วยกันมันไม่แบบมองนั่นนะไม่ได้คุยนะหูถึงไหนความรู้ถึงนั้นหรือมันพร้อมตาถึงไหนความรู้ถึงนั้นเจออะไรปั้มมันรู้ทันทีเข้าใจทันทีมันสรุปทันทีเพราะอะไรเพราะความรู้มันตามกันกับทางตาทางหูมันไม่ใช่แบบสักแต่ว่าดูสักแต่ว่าฟังมันเป็นความจริงของมันติดตามหรือว่ามันเป็นแบบธรรมชาติอย่างไรตาก็ฟังแต่มันเห็นสำคัญมีสติจิตมีสติสัมผัสมันก็รู้ได้เลยแต่ไม่มีสติอย่างว่าหามไปทิ้งป่าช้ามันจะหลับกรอบอยู่วงปฏิบัติมันยิ่งครับยิ่งแทรกเข้าไปนะทุกวันนี้เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขากำลังลากเข้ากรรมฐานขาท่านจันมั่นใครไปขาท่านจันมั่นเดี๋ยวนี้จมูกบูดลงสีดังไม่เท่านะจมูกดกดูจมูกยิ่งกว่าบูดลงสีว่าแล้วได้เป็นลูกศิษย์สายท่านจันมั่นเขาก็มาลากไปเข้าพิธีนี่เข้าพิธีนี่ไม่อยู่ด้วยเลยได้เรื่องค่าจ้างของมันเขาเหนื่อยเอาความหมายเขานั่นนะไม่ได้คำนึงถึงหลักที่เป็นของหลักของธรรมของศาสนาซึ่งเป็นส่วนใหญ่อันจะเสียไปด้วยเพราะการทำอย่างนี้นะคนเราถ้าทำอย่างนั้นแล้วจะไม่เป็นไปต้องรักษาอัตธรรมให้คงเส้นคงวารักษาข้อปฏิบัติให้แน่นหนามั่นคงไม่เองอันนั้นเป็นเรื่องสมบัติภายนอกมันมาหลอกให้มันเหยียบย่ำทำลายทำได้ทำไมไม่อยากทำไมเอาเงินเป็นหัวหน้าแล้วทำแหลกหมดนะเอาอามิตรเป็นหัวหน้าแล้วทำต้องแหลกหมดอามิตรมีมากเพราะหัวใจไปยึดกับอามิตรใจมันก็หนักแน่นทางโน้นสนใจทางโน้นที่ความทำมากก็เบาลงวิเหยียบทำนั่นสิถึงทำเหนือโลกแล้วไม่มีอะไรมาทำลายได้การปฏิบัติต้องคงเส้นคงวา
ควรไปควรทำไม่ควรทำไม่ทำใครจะมานิมนต์กี่ร้อยกี่พันเป็นก็ตามถือเหตุผลเป็นที่ตั้งความถูกต้องดีงามเป็นที่ตั้งถ้าไม่ถูกต้องดีงามแล้วใครก็ตามไม่เลื่อนด้วยเพราะหน่วยเขาทำสูงยิ่งกว่าคนใครอย่างนั้นศาสนาก็จะดีผู้นั้นจะเป็นผู้รักษาศาสนาได้ลมข้างหลังลมเลยลมไปอย่างนั้นเนี่ยถ้ามันแหลกลงไปก็วางมีใครว่างไม่ก็ตามไม่คุยไม่อวดเล่นดูผลไม่พร้อมแล้วไม่เป็นไปในทางเสียแล้วไม่เล่นดูนี่เลยทำอย่างวันสงกรานต์วัดต่างๆได้ทราบแล้ววัดเป็นประเทศองค์ใหม่รถบัสไม่ทราบว่า4,000 6,000 7,000ท่านเป็นขาวไม่ทราบกี่พันวัดเราทำไมไม่มาดูสิมาก็มาที่ทำมาแบบนั้นเอาเที่ยวแล้วไม่เล่นด้วยมาเราไม่สนใจกับใครเราอยู่คนเดียวเราสบายทำขออยู่ในหัวใจแต่พอเคยทราบจากพวกมุ่นเข้ามาจากทั้งใครเขาพูดถึงเรื่องวัดท่านอาจารย์ขาวว่าท่านเป็นเทศเรื่องขาวแล้วเข้าแก่ตามเรื่องปล่อยตามเรื่องเป็นวันตัวสำคัญแล้วเราไม่ขู่ด้วยมามันเลยมาไหนยอมมาเป็นนี่มาตื่นตาพูดกันได้เลยลงมาผมนั่งนอนมาสงฆ์เป็นประโยชน์อะไรนะท่านอ่านเองก็ได้นะครับเพื่ออ่านมาตั้งแต่วันเกิดมีทำเพื่อประโยชน์อะไรเพื่อความอยู่วุ่นวายไม่เล่นด้วยก่อความวุ่นวายกันเมื่อเราอ่านเนี่ยคนนี้คนนั้นก็ต้องมาคนนี้ต้องมาเต็มบ้านเต็มเมืองมีแต่ความยุ่งพิธีต่างๆได้เรื่องอะไรทำไม่เล่นด้วยยามานะระวังถ้าไม่ถูกหมัดสำคัญนะระวังต้องคำนึงกันจิตใจท่านเองไปทางโลกแล้วไม่เรื่องนะทำนะมันพากันจำให้ดีนะถ้าจิตใจมันเองไปทางโลกเองไปเรื่องอันนี้ยังไงก็ต้องทำลายข้อวัดปฏิบัติไปวันละเล็กน้อยแล้วหมดไปจนได้ทีเดียวใจหาความเจริญไม่ได้ข้อวัดปฏิบัติไม่คงเส้นคงวาเพราะใจหาความคงเส้นคงวาไม่ได้ใจเย็นๆแล้วเพราะฉะนั้นหลักใจเป็นหลักสำคัญมันมีอันใดที่จะพิเศษยิ่งกว่าธรรมเพียงเท่านี้พอแล้วพระพุทธเจ้าวิเศษด้วยธรรมชาวและพระอรหันต์วิเศษด้วยธรรมไม่ใช่วิเศษด้วย อันโลกามิทั้งหลายถ้าว่าจะวิเศษด้วยนั้นแล้วคนทั้งโลกเขามีกันนั้นทำไมไม่วิเศษกันเพียงเท่านี้ก็เป็นเครื่องต้านทานกันได้อย่างเป็นไม่เป็นหน่อยหายกังวลได้แล้วจิตเราถ้าเราจะนำมาสอนเราอันนี้ที่อาศัยกินอยู่ทุกวันนี้มันจะตายอยู่แล้วล้นปากเหลือพอจะกินอะไรนักหนาเรามันเป็นว่ามันเป็นมาเองคิดถึงน้ำใจของเขามาด้วยเพียรชัดใจคอแล้วก็ฟื้นแบบนั้นเนี่ยความจริงมันไม่ได้สะดวกสบายนะคนเราหนักนะนิสัยเราเป็นไม่ใช่เสกสรรตั้งเราเป็นผู้เป็นอาจารย์แต่ไม่ได้เห็นไปเป็นไปด้วยนะมีความรำคาญยุ่งจากนั้นจากนี้พระแล้วก็น่ะจนหน้าสงสารพระนั่นจากนี้ก็คือชั่วโมงก็ไม่เสร็จไม่สิ้นไปถ้ามีใครมาคือก็มีอะไรฉันนั่นเขามาถามมีไม่มีใครมันก็ยังมีอาหารเป็นพื้นเนื้อเต็มตั้งแต่มาตอนเช้ามันเป็นเหลือเปล่าเหลือพอเหมือนกันมีเราได้เคยทำมาแล้วเมื่อเพื่อนเคยเห็นความลำบากลำบนของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านเคยดำเนินมาแต่ก่อนนี่ท่านสันมั่นท่านเคยเล่าให้ฟังเรื่องหมู่เพื่อนครูบาอาจารย์ที่เคยอยู่กับท่านเล่าให้ฟังเสมอทีนี้ธรรมะส่วนมากได้เข้าเปล่าไปอยู่ที่นี่แต่อย่างที่ไปพูดถึงเรื่องไปอยู่กับองค์ทรงโมเตอร์เนี่ยนั่นในมันนิดแสงตัวถึงกันหมดเพราะท่านมุ่งทำอันนี้พอยังชีวิตให้เป็นไป
ปฏิปทาท่านอดอยากนะปฏิปทาผู้จะสมบูรณ์ในทางธรรมสมบัติโลกามิตรต้องขาดเขินบกพร่องต้องอดต้องอยากเป็นธรรมดาแต่เมื่อใจไม่เป็นอารมณ์แล้วไม่เห็นมีอะไรเพราะใจมุ่งต่อตถาท่านเจริญด้วยความอดอยากขาดแคลนความสมเขียนใจเจริญทำด้วยธรรมเพราะความอดอยากขาดแคลนไม่ใช่เพราะความสมบูรณ์คือผลอย่างที่เป็นทุกวันมันเหลือเกินวันไหนเต็มคนมาหากันไม่พูดกันไม่ได้เนี่ยว่าในสิ่งที่ควรลงไปเล็กๆน้อยๆพอพูดแล้วก็ไปแล้วมันไปเหนื่อยแล้วนะไล่แต่มือไปเห็นว่าใจเป็นของคุณค่านี่บื้นธรรมะเป็นธรรมไม่มารบกวนแบบอื่นเราก็ได้หาโอกาสดูแลไม่มีเวลาตักเตือนเขาบ้างกับเราก็ตักเตือนเป็นข้ออัดข้อทำแล้วเป็นข้อคิดอย่ามารบกวนไม่ได้เอาผางมือทันทีไล่ไปเลยไม่สนใจใครอยู่คนเดียวเราพอสบายอย่างไม่สบายเพราะหมู่เพราะเพื่อนเพราะญาติเพราะโยมสบายในความเป็นเอกโกวะความเป็นผู้เดียวเลยสบายความปฏิบัติอันนี้ก็เคยปฏิบัติมาบ้างพอเป็นเชื้ออันหนึ่งให้เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังเวลาปฏิบัติไปหาอยู่ตามบ้านได้ไม่มาต่างเขามันใหญ่ไปอยู่ไม่ได้เขามารุมเขาจะนับถือมากแล้วเอาหาเรื่องมาดูเรื่อยไม่สะดวกเราไม่อยู่มันต้องหาอยู่บ้าน20 ครั้งการเรียนของเรียนที่45 หลัง5 หลัง 6 หลังเรียนอันนั้นอยู่นั่นสบายอดบ้างอิ่มบ้างเราไม่สนใจเพราะว่าเราเคยอดเคยอิ่มมาพอแล้วอดก็จนกี่วันเราเคยอดแล้วเนี่ยอันนี้ฉันทุกวันไม่แม้มาอิ่มมันก็ไม่ตายไม่รู้นี่เวลาฉันน้อยเป็นยังไงผลของการภาวนาเป็นยังไงมันเด่นตรงนี้เด่นเวลาฉันมากๆนี่เหมือนหมูพอจะเป็นอย่างน้อยห้องนอนภาวนาเดินตรงเหมือนเศษกรรมฐานเคลื่อนที่มีเรื่องไม่งั้นมันพอจะหลับนั่นพิจารณาเนี่ยข้าวมีแต่ข้าวเปล่าๆกินไปมันจะกินได้มากแค่ไหนข้าวเปล่าๆไม่ได้กินน้ำหรือล้างบาตรเกิดว่าเอาบาตรล้างแล้วที่นี่เอาที่เข้าทางกลมกี่ชั่วโมงก็เอาไปนั่นเรื่องใหญ่อยู่ตรงนั้นฉันคนเดียวจะนานเลยพอมาถึงบ้านก็ฉันดูล้างบาตรเสร็จแล้ววางเอาบาตรวางมันยังไม่เข้าสลบกันเลยล้างแล้วเข้าทางกลมเดินจนเมื่อยพักนิดนึงทำให้ลุกขึ้นนั่งภาวนาชั่วโมงนึงออกก่อนเลิกใจกลมนู่นยังไม่ทันถึงปัดกวาดที่ไม่มีอะไรมาติดมาต่อมายุ่งมาเยอะแล้วอยู่คนเดียวนั้นไม่มีใครมาควรความเพียรสืบต่อกันโดยลำดับปัดกวาดเสร็จแล้วลงอีกเดินกลมถ้าเดินหงายกลางคืนก็เดินเพราะอยู่ในศาลถ้าเดินมืดมันก็เดินลำบากเนื่องจากเราเอาเชียงไขไปมากไม่ได้เพราะมันหนักเอาไป2, 3, 4 ห่อจะได้กี่วัน3, 4 ห่อเราใช้อะไรเป็นถ้ามากกว่านั้นมันหนักเอาเชียงไขก็หายากด้วยเนี่ยเป็นนั่นหนังมันมีสิ่งบังคับอยู่ทั้งกลางวันเราต้องเดินมากส่วนคืนเรานั่งมากจริงธรรมดาเป็นนั่งธรรมดาคือไม่น้อยกว่า3 ชั่วโมงนี่เป็นถือเป็นธรรมดา3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนั่นตอนกลางวันชั่วโมงเราตั้งให้มันหยุดแค่นั้นนะคือเราจะเอาเยาบุตรเดินมากเพราะกลางคืนเรานั่งมากถ้าเดินหงายแล้วก็เดินทุกคนได้สบายยิงหน้าไปไม้มันร่วงไปแล้วเราไปทำทางคงไม่ที่โล่งๆหน่อยไม่รู้มือขาน้ำก็เห็น
ไม่มีไฟว่ามีต้อง4-5 ชั่วโมงกลับมากุฏิที่4 ทุ่ม 5 ทุ่มให้ปัดกวาดน้ำท่าเสร็จแล้วก็ไปเดินกรมเลย4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันจะมาล้างจะเอากุฏิอะไรมาล้างมาทำแบบเป็นอะไรมุงก็อย่างว่าร้านเล็กๆอยู่มาถึงแค่สองความเพียรมันสืบต่อเองจิตมันแน่วเนี่ยความอยากมันนั้นอาหารไม่สนใจไอ้เรื่องลิ้นน่ะมันเก่งละถ้าให้มันแซงทำมันเก่งในทันทีไอ้ลิ้นน่ะแต่ไม่ให้ลิ้นมันแซงทำด้วยไม่ให้ลิ้นมันเหนือทำเรามุ่งต่อธรรมมันต้องทางธรรมต้องมีน้ำหนักมากกว่าเพราะฉะนั้นจิตมันถึงมุ่งไปแต่ธรรมไม่มุ่งไปเกี่ยวกับเรื่องรสน้ำชาติอาหารอะไรมากเวลาภาวนาก็สะดวกสบายนั่งแง่วความสงบออกทางการพิจารณานี่มันคล่องแคล่วว่องไวเหมือนน้ำซับน้ำซึมเวลาธาตุละเอียดมากๆการพิจารณาคล่องแคล่วมันเหมือนน้ำซับน้ำซึมยิ่งตอนมันเป็นสติปัญญาเป็นมันด้วยแล้วโอ้โหอดอาหารมันยิ่งพร้อมเลยมันเสริมกันเหมือนจะเหาะกระดิ่งปัญญาที่ออกคุ้มฟ้าเดินโคมมันลืมไม่ล่ำเวลาเดินโยกตั้งแต่ฉันอาหารเสร็จแล้วจนกระทั่งตัดกวาดฟังดูที่นู่นน่ะฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจนกระทั่งตัดกวาดตอนบ่าย 3 โมงถึงผืนก็เอาอย่างนั้นนู่นตัวฟ้อนอยู่กลางเขาเรียกทางนี้เขาเรียกว่าเหล่าสวนร่างไร่เขาร่างไม่มีต้นไม้เลยมันทางกรุงแนวยาวๆไปเป็นขนาดนี้เคยถึงหมู่เกือบน้ำบ่อกรุงแนวเอาเงียบดีว่างเลยถ้าพวกวิสาแล้วผมมาติดค้างแล้วเอาเหงื่อแตกไม่สนใจไม่ได้ร้อนนี่นะจิตมันไม่ออกหนีติ้วภายในมีหมายถึงขั้นสติปัญญาเป็นมากไม่สนใจอะไรหนักปุ้ยน้ำท่าไม่สนใจเลยเวลามันหมุนก็ไปนั่นเหมือนกับกระดุมบอลมันเชิญความเพียรถอดถอนที่เด็กแก้ที่เด็กไปมากน้อยมันเห็นชัดๆอันจิตมันเหลืออยู่มากน้อยมันรู้มันติดต่อกับอะไรมันก็รู้ขยับพิจารณาไปพิจารณาไปพอรู้เงินนี้อันนี้ขาดไปอันนั้นขาดไปก็หมดไปมันไม่มีอะไรต่อแล้วขันธ์ทั้ง 5มันก็สักแต่ว่าขันธ์จริงๆมันไม่ต่อนี่แหละขันธ์ทั้ง 5มันระโยงยายภายในจิตถึงเมื่อถูกเสียงเป็นรถข้างนอกมันก็พร้อมกันมาตอนที่มันแก้มันไม่ได้พิจารณารูปภายนอกพิจารณารูปภายในเอาอันใดอันหนึ่งก็ตามไม่จำเป็นต้องพิจารณาเสียงแล้วกลิ่นแล้วรสอะไรเอาอันหนึ่งแล้วมันกระจายกันไปเองมันรู้อันหนึ่งมันรู้ไปหมดมากจะพิจารณาเรื่องรูปมากรูปนอกรูปในมาเทียบเทียงกันมันเข้าใจแล้วต่อนั้นมันเข้ารูปในได้มันเข้ารูปในเป็นสุภาพธรรมได้อย่างเต็มที่แล้วมันก็ปล่อยรู้สุดท้ายมันไม่ปล่อยเลยคำว่าสุภาพไปเลยสุภาพไปเลยมันก็เป็นทางเดินทางเดินเมื่อเดินผ่านไปแล้วมันก็ปล่อยไปเป็นมัชฌิมาเป็นมัชฌิมาในหลักธรรมชาติทั้งจิตเองเมื่อมันพอแล้วมันปล่อยมันเหมือนที่สอนสุภาพอสุภาพมันก็ปล่อยไม่ขาดนะท่านเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเข้าใจมันรู้เท่าแล้วมันก็ขาดเลยวิ่งขาดหมดพออันนี้ขันแล้วมันก็เป็นปัญญาเป็นมัดส่วนละเอียดจริงปัญญาเป็นมัดขันนี่มันรุนแรงมันผาดโผนที่เกี่ยวกับโดยเฉพาะเกี่ยวกับรูปนี่ผาดโผนมากเหมือนกับน้ำโจรมาจากสายโจรมาจากภูเขาเวลาเข้าพวกนามธรรมเวลาในสังขารวิญญาณจนกระทั่งเข้าไปถึงจิตนี้อันนั้นละเอียดเหมือนน้ำซับน้ำซึมไหลมันทั้งแรงทั้งฝนจนแต่ลึกไม่ได้
ถ้าเราตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลาจะนอนจะหลับเราเคยเผลอที่ตรงไหนเราลึกไม่ได้ฟังสินั่นแหละความจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันระลึกไม่ได้ว่ามันได้เผลอตรงไหนมันไม่เคยเผลอเลยนั่นนี่ที่เรียกว่าปัญญาเป็นมากสติกับปัญญามันอยู่ด้วยกันแนบกันมันเป็นอย่างนั้นมันก็ทันกิเลสประเภทไหนจะทนสติปัญญาไม่ได้มีกำลังเต็มที่สติปัญญากลมกลืนเป็นอันเดียวกันไปจอแล้วอะไรมันขาดไปเลยขาดอันนี้แสงผมอันนี้แสงผ่านผลจริงๆถ้าเราลงได้เหตุผลมันแน่ที่ตรงไหนแล้วยังไงมันก็ต้องขาดสะบั้นไปเลยแล้วมันถอยไม่ถอยถ้ายังไม่แน่มันรอซะก่อนอะไรก็ดีไม่ว่าสิ่งภายนอกไม่ว่าภายในถ้าอันนั้นยังไม่แน่มันต้องก็ต้องรอหาเหตุผลจนมันพร้อมแล้วมันถึงจะลงมือทำได้ถ้าลงมือทำแล้วเอาละถึงการแก้เหมือนกันถ้าเหตุผลไม่พร้อมมันก็ไม่ตกกิเลสไม่หลุดไปเพราะเหตุผลทางด้านสติปัญญามันพร้อมแล้วอยู่ไม่ได้กิเลสประเภทขวางใจนั้นจะขาดทับทันทีเข้าใจบอกถึงนั้นคุ้ยเสียจริงๆงานพยายามแก้พยายามเครียดยังหาอย่างผลเพื่อแก้กิเลสประเภทนี้นั่นคือไปเป็นงานแล้วพอแก้นี่ขาดลงไปเข้าใจแล้วทีนี้พอเข้าใจแล้วมันก็คุ้ยเสียมันไม่ว่างคุยเสียหามันมีสาเหตุตรงไหนมันติดอยู่ตรงไหนเอามันนี่ก็เป็นงานอันหนึ่งงานคุยเสียหาพอเจอแล้วเอากันนะพี่ตะลุมบอลกันน่าจะเป็นงานนั้นหนักกว่างานคุยเสียทั้งมันหมดไม่มีอะไรที่จะคุยเสียไม่มีอะไรที่จะปุดจะค้นแล้วมันดึกเองสติปัญญาเพราะสติปัญญาก็เป็นสมมติเนี่ยทุกสมุทัยนิโรธมากเป็นสมมุติทั้งนั้นมันเห็นจริงนะจะได้ข้ามนะสมมติว่าทุกข์เป็นกิริยาที่เกิดที่ดับเป็นอาการหนึ่งที่เกิดที่ภายในกายและจิตทุกข์ก็ดีเราจะว่าแต่ทุกข์มันนั่นนะสุขก็ดีว่ามันพิจารณาแล้วมันเสมอไปนั่นนะแต่สุขเป็นสิ่งที่สัตว์โลกต้องการไม่จิตแต่เวลาเข้าถึงขั้นที่จะควรคิดเอามาพิจารณาเทียบกันแล้วทุกขเวทนานี่มันก็เป็นนามธรรมเหมือนกันในหลักปฏิบัติมันทั่วถึงไม่เพียงแต่ทุกข์แต่ทุกข์มันเป็นสิ่งที่ทรมานจิตใจเราทรมานร่างกายเรารับความทุกข์ความลำบากจิตจึงต้องจ่อมากส่วนสุขนี่มักจะหลงเช่นติดสมาธิน่ะก็ติดสุขก็ติดเวทนาเองทุกขเวทนาติดสมาธิเพราะฉะนั้นพอถึงสมาธิจิตสงบสบายมันก็ติดอย่างเดียวเวลาเราแยกให้มันเป็นความเสมอภาคสมกับว่าปัญญาเป็นผู้ฉลาดแล้วสุขกับทุกข์มันเป็นอาการหนึ่งเป็นสมมุติในการทำงานสมุทัยก็มันก็เป็นสมมุติสิ่งที่ฝังก็ฝังภายในจิตอาการที่มันแสดงออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายปรุงธาตุหมายออกมาทางสังขารทางปัญญาสังขารมันก็เป็นอาการสมุทัยการพิจารณาสมุทัยจะต่อถอนสมุทัยไม่เอามากมาถอนจะอะไรมาถอนถ้าจะทำเกี่ยวโยงอย่างนี้โดยหลักธรรมชาติการปฏิบัติต้องเกี่ยวโยงกันเราจะไปกำหนดรู้ทุกข์แล้วจริงๆนะละสมุทัยนี่จะไปทำนิโรธให้แก้นี่จะไปเจริญมรรคมันอะไรมันแจ้งโดยอะไรนิโรธทำให้แจ้งไม่แจ้งโดยอะไรถ้าไม่แจ้งโดยมรรคเอาอะไรมาแจ้งละสมุทัยไม่ละโดยมรรคเอาอะไรมาละนั่นตรงนั้นที่ตรงต้องการสมมติเมื่อพอรู้ทุกข์ทางนั้นนะรู้ทุกข์มันจะค้นหาสาเหตุทุกข์นี่มันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากทางร่างกายสาเหตุมันคือยังไงร่างกายนั่งนานนี่สาเหตุมันคือเพราะร่างกายมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันก็รู้สาเหตุของมันแล้วที่มันจะเสริมกันให้ทุกข์มากเพราะอะไรสาเหตุมาจากไหนมาจากจิตเป็นต้องการหมายอยากให้มันหายอยากให้เป็นอย่างนั้นนี่ความอยากนี่คือปัญหาอะไรทำให้มีอิ่มพอความหิวความโหยมีสมุทัยอันนี้มันเกิดมาจากไหนย้อนกันมากิริยาที่ย้อนไปย้อนมาค้นให้นะผลนี่คือมากแล้วนั่น
จะว่าไงพอเข้าใจแล้วมันก็ดับทุกอย่างนี้ก็ดับไปมันเป็นนิโรธเนี่ยถ้าว่าจะเป็นการทำงานนิโรธมันทำงานอะไรมากเป็นผู้ทำงานเหมือนกับความอิ่มปรากฏขึ้นมาจากการรับทานรับทานมากรับทานน้อยมันก็อิ่มไปเป็นลำดับอย่างนี้ด้วยระดับทุกข์คือความหิวโหยจะเดินลำดับมันก็ดับแบบนั้นแหละแบบนั้นรับทานไม่ใช่ว่านิโรธจะตั้งหน้ามาทำหน้าที่ตนเองโดยลำพังรู้มรรคนี่เองเป็นผู้ทำหน้าที่แท้ๆทุกข์ก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นทุกข์ทางใจสมุทัยเป็นผู้ทำคือออกมาเป็นทุกข์อันนี้จึงเป็นสมมติทางนั้นถ้าจะทำทั้งสี่เป็นทางเดินเป็นเครื่องมือฆ่าฟันกิเลสเป็นเครื่องระงับดับกิเลสคือสมุทัยดับด้วยมรรคมันเกี่ยวโยงกันอย่างนี้แยกกันไม่ออกถ้าจะทำทั้งสี่แยกไม่ออกจอมันก็ไปทั่วถึงหมดนี่พอพร้อมแล้วนะมรรคพร้อมแล้วกิเลสหลุดลอยจากใจหมดแล้วคำว่านิโรธคือความดับทุกข์อย่างสนิทมันก็เป็นขึ้นมาเองก็ไม่มีกิเลสจะทำอะไรให้ทุกข์เนี่ยมีกิเลสเป็นผู้ก่อควรให้ทุกข์เป็นผู้ยุ่ยแย่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาอะไรมันจะทุกข์มันก็ดับไปที่เพราะกิเลสตายอย่างนั้นพูดง่ายๆถ้าเราจะพูดว่าตายกิเลสตายไปแล้วใครจะมาก่อทุกข์ให้กิเลสตายทุกข์ก็ดับไปด้วยทุกข์ซึ่งเป็นตัวผลเกิดมาจากกิเลสนั่นแหละมันนิโรธยิ่งเมื่อทุกข์ดับไปแล้วกิเลสดับไปแล้วใครเป็นผู้รู้ว่ากิเลสดับดับไปแล้วใครเป็นผู้รู้ว่ากิเลสดับไปแล้วนั่นไม่ใช่สัจธรรมอันนั้นผู้พึงการนิโรธมรรคเป็นสัจธรรมผู้ถือรู้ว่ามรรคทำหน้าที่โดยสมบูรณ์จนถึงกับว่าทุกข์ดับไปหมดโดยสิ้นเชิงนี้ไม่ใช่สัจธรรมนี่คือผู้บริสุทธิ์นั่นเองเมื่อเต็มที่แล้วรู้ได้เต็มที่แล้วก็บริสุทธิ์นั่นแหละพอถึงขั้นนั้นแล้วสติปัญญาที่หมุนตัวเป็นเกลียวที่เรียกว่าอัตโนมัติที่หมุนค้นหาเหตุหาผลหาที่กดที่เปลือกนี้ระงับไปเองไม่ระงับก็จะไปฟันอะไรจะไปค้นพุทธอย่าหาอะไรหากิเลสตัวไหนเพราะกิเลสหมดไปก็รู้อยู่แล้วว่ากิเลสหมดไปไม่มีที่จะขุดจะค้นแล้วปัจจตาทิฏฐิดิฉันทิฏฐิโกเต็มหัวใจแล้วก็จะไปค้นหาอะไรสติปัญญาก็เป็นสมมติอันหนึ่งก็ระงับไปโดยเหตุผลของตนคำว่าโดยเหตุผลของตนก็คือว่าก็เพราะสิ่งที่จะแก้สิ่งที่จะให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจให้สิ่งที่จะให้ถอยบอกมันหมดไปแล้วจะมาถอนหลังฟันอะไรถ้าเป็นมีดจะฟันอะไรมันระงับไปด้วยกันหลังจากนั้นแล้วแต่ว่ามีสติเข้าตามแต่ว่ามีสติแต่ว่ามีสติมันไม่ถูกเพราะเป็นอาการสมมติทั้งนั้นจะพูดได้แต่ว่าบริสุทธิ์แล้วเท่านั้นอันนี้แน่ก่อนเป็นว่าพระอรหันต์เป็นสติวิปุลละพระอรหันต์มีสติอันไพบูลย์จะพูดได้ในเวลาที่พระอรหันต์นั้นถูกอธิกรณ์ เช่นมีใครมาฟ้องร้องว่าท่านทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้สมมติว่าทำผิดอย่างหนักบ้างอะไรบ้างเป็นพระอะไรพระธรรมนบุตรอะไรมันก็ฟ้องพระบางรูปว่าอะไรกับมาตุเป็นดุขังถ้าพระมรบุตรเป็นพระอรหันต์แล้วนี่ท่านเป็นผู้สติวิปุลละมีสติสมบูรณ์แล้วเนี่ยโอ้ผมรับรองกันอย่ามายุ่งเรื่องสมมติพระพุทธภาษาของเรานะอันนี้เป็นจิตวิมุตติอันนั้นเป็นสมมติมายุ่งทำไมไม่ใช่วิสัยของสมมติในจิตตรงนี้นะมันก็ยกขึ้นมาละก่อนเป็นสติวิปุลละแล้วคือว่าสติไพบูลย์ก็มาว่าพูดง่ายๆคือว่าจิตสมบูรณ์เต็มที่แล้วในขั้นวิมุตติไม่เกี่ยวกับเรื่องโลกสมมติใดๆทั้งสิ้นอันนั้นมันเป็นสมมติหนึ่งฟ้องเรื่องร้องหรอกเรื่องชั่วอะไรเรื่องของสมมติที่มีสิ้นสุดที่มันวุ่นวายทำนี้นั้นยกมาพูดเพื่อรับกันกับสมมติที่เขาฟ้องร้องนั้นรับกันด้วยสติวิปุลละผู้มีสติไพบูลย์แต่ปกติแล้วแต่ว่ามีสติหรือไม่มีสติท่านไม่นิยมท่านไม่เสกไม่สันขึ้นมาจริงตามความจริงอยู่ตามความจริงเท่านั้นเอง
เวลาท่านวิเศษวิโสกับใครท่านก็ไม่เคยสำคัญตนวิจารณ์ว่าใครก็ไม่สำคัญตนดีกว่าใครก็ไม่สำคัญตนตนเป็นใหญ่เป็นโตคนมีมากวาสนาท่านไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะเหล่านี้เป็นสมมติทั้งหมดแล้วอยู่ตามหลักธรรมชาติธรรมชาตินั้นมันนอกแล้วจากความเสกสรรปัญญาที่เหยียบย่ำทำลายไม่มีอะไรเหลือนั่นการปฏิบัติทำมันเร่งเราเลยเวลานี้มันแคบมานานวงกรรมฐานไปอยู่ไหนมันก็ร้อนเพราะข้อวัดปฏิบัติมันไม่เหมือนกันใครก็ทิฏฐิอะไรก็ว่าทิฏฐินั้นมันทิฏฐิโลกามิมันเห็นแก่โลกไม่ได้เห็นแก่ธรรมมันก็ต้องเหยียบได้ย่ำทำลายธรรมไปเห็นมองดูขวางตาผู้มุ่งทำขวางตาด้วยจนอะไรจนไปเถอะยินบาทข้าวเนี่ยมันมากินนี่มันไม่ตายนี่ธรรมสมบัติเป็นของเลิศเราต้องการหาธรรมชาติที่เลิศไม่ได้เลิศอาหารการกินตัวผู้กาแฟน้ำส้มหวานอะไรมันเป็นเลิศเพื่อการถอดถอนกิเลสออกให้เป็นธรรมล้วนๆทางต้องการความเลิศนี้มีธรรมแท้ตั้งใจให้มีความเด็ดเดี่ยวจริงจังต่อเจ้าของมากยันก็เลยโยกคอนโทรลเหมือนหลักปักที่ปลายนี่แหละมีตาโฮมเหมือนกันเวลามีแจกมากระถามก็มีมารยาทมีคนหลายท่านที่เขามาให้เขาหัวเราก็ได้พูดไว้คำนั้นเสมอถ้านี่ไม่เคยได้เรื่องเวลาเลยนะเขาบอกไม่เคยรู้เรื่องเลยแต่พระผู้มีพระภาคมาเกี่ยวข้องมันก็มาเจอฐานนะก็คือมันเป็นความภาคความเพียรอยู่ตามเรือไฟพระบุญน้อยมาเพื่อการฝึกกันมันก็อย่างว่าลำบากบางทีไล่เขาก็เลยเปิดเปิงกลับไปตรงนี้อะไรนั่นคือฟังไม่รอบฟังรู้เรื่องรู้ราวเรื่อง3 โมงก็มันจะออก3 โมงก็มันจะออกไล่เขาทำไปถ้าไม่มีผลที่เป็นที่เหมาะสมไม่เป็นว่าทำไปด้วยความโง่เราเอาตรงนี้นะเรามาตรงนี้นะปกติแล้วก็ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วแต่การถึงพันสอนเพื่อความฉลาดเรามามุ่งจุดนี้ตั้งใจปฏิบัติดูด้วยกันไม่เป็นของกีฬาถาวรนะโดยพูดเสมอเวลาอยู่กับครูบาอาจารย์ภาระตัวเราในหน้าที่ท่านละเองเกี่ยวกับผู้คนหน้าที่เรามีแต่ความปฏิบัติตามไม่ว่าแล้วก็อย่าเห็นงานใดเป็นงานสำคัญยิ่งกว่างานเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่คืองานของพระผู้บวชมาเพื่อชำระกิเลสอาสวะซึ่งเป็นเสี้ยนเป็นหนามฝังจมอยู่ภายในจิตใจให้ออกโดยลำดับเพราะอำนาจแห่งความเพียรนี้เท่านั้นยาอื่นไม่มีทางที่จะทำกิเลสนี้ให้หมดสิ้นลงไปได้พระพุทธเจ้าเวลาทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อความตรัสรู้พระองค์มีงานอะไรเข้าไปแทรกเราได้คิดกันบ้างไหมเราระลึกอยู่ทุกวันทุกเวลาว่าพุทธังสนังกัจฉามินั่นมีความหมายแค่ไหนเราต้องระลึกถึงปฏิปทาของพระองค์ท่านด้วยเวลาออกทรงผนวดพระองค์มีการงานเป็นความยุ่งเหยิงวุ่นวายที่จะมาสั่งสมกิเลสความกังวลที่ไหนไม่มีทรงประกอบความเพียรเพื่อจะถอนกิเลสนั้นเป็นแต่ยังไม่ทรงทราบวิธีการปฏิบัติมันก็ล่าช้าและรับความลำบากไปตามธรรมดาแต่ยังไงหลักใหญ่คือความสนพระทัยต่อความภาคเพียรนั้นไม่มีใครสู้พระองค์ท่านได้แล้วมันมีงานใดมาแทรกมาแซงพระสาวกอรหันต์นั้นมีองค์ไหนที่ยังไม่บรรลุธรรมหรือแต่จะรู้ธรรมมันมีงานอื่นงานใดเข้ามาแทรกแซงมายุ่งเหยิงวุ่นวายเรื่องการก่อสร้างเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมก็ไม่เห็นในตำหนักตำรา
อยู่ที่ตรงไหนนั่นแหละป่าไหนเขาอยู่ไหนนี่แต่ท่านประกอบความเพียรอยู่ที่ไหนที่นี่เนี่ยเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ในสถานที่นั่นที่นี่ซึ่งเป็นงานเพื่อถอดถอนกิเลสตรงกับพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่ทรงประทานผู้ว่าไว้สำหรับพระจริงๆนี่ให้จำให้ระลึกเรื่องเหล่านี้เข้ามาสู่หัวใจอย่าเอาเรื่องโลกเรื่องสงสารเรื่องขี้มูลาขี้ไม้แห้งเรื่องตกกับตกที่เห่อกันนี่เข้ามาทำลายจิตใจนะจะเป็นบ้าไปแล้วกันหมดเวลานี้กำลังเป็นบ้าเห่อพระกรรมฐานเราเห่อในการก่อสร้างก็เห่อว่าเขานิยมนับถือนิมนต์ไปปลุกนั่นเสกที่นี่ก็กำลังเห่อสร้างนั่นสร้างนี่กำลังเห่อปลุกเสกนั่นปลุกเสกนี่กำลังเห่อกำลังขลังทั้งที่หัวใจหาความขลังไม่ได้เลยแล้วจะเอาสิ่งนี้ขลังมาจากไหนนี่สิเพราะมันขลังหัวใจนี่เธอน่ะดำเนินตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยความภาคเพียรเพื่อถอดถอนกิเลสให้มันหมดไปโดยลำดับเถิดเรื่องความขลังไม่ต้องบอกมันขลังเองขลังอยู่คนเดียวไม่ต้องไปขลังเพื่ออวดโลกอวดสงสารที่ไหนจะไปอยู่ที่ไหนก็ขลังถ้าหัวใจตรงนี้ได้หมดสิ่งที่พาให้ไม่ขลังแล้วคือกิเลสสิ่งสัมภาระเลวทรามมันเป็นเครื่องทำลายความขลังของใจทำลายคุณค่าของใจไม่มีอันใดมาทำลายคุณค่าของใจได้นอกจากกิเลสทุกประเภทความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหานี่แหละคือสิ่งทำลายจิตใจสิ่งที่จะเหยียบย่ำทำลายจิตใจให้หาคุณค่าไม่ได้ให้หาความขลังไม่ได้คือสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นจงดำเนินจิตตภาวนาตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอุบายวิธีเหล่านี้เป็นทางเดินที่ถูกต้องและเป็นอุบายวิธีที่จะถอดถอนกิเลสได้โดยลำดับจนกระทั่งถึงความสิ้นสุดวิมุตตินิพพานไม่นอกเหนือไปจากความภาคเพียรที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้แล้วนี้ให้พวกเราแล้วนี่เลยเราจะหลงโลกหลงสงสารโลกนี้มีล้วนตั้งแต่มีคนมีกิเลสเต็มหัวใจเราอย่าไปเชื่อง่ายๆพระก็ตามองค์ไหนก็ตามถ้าเราปฏิบัติตามศีลตามธรรมตามหลักของพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้น้อมทำสนังกฐานนี้ไว้ภายในจิตใจองค์ใดผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดถึงความรู้ความเห็นที่จะเป็นเครื่องชักจูงหรือเป็นคติเตือนใจเราได้เรายอมรับเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นครูเป็นอาจารย์ที่ดีผู้เข้าสมาคมในธรรมท่านก็กล่าวไว้ถ้าว่าเธอทั้งหลายมีเพื่อนฝูงอันเป็นการกัลยาณมิตรซึ่งเป็นคติซึ่งสอนใจซึ่งกันและกันได้ให้พึงไปกับภิกษุหรือท่านองค์นั้นเถิดหากว่าไม่มีกัลยาณมิตรแล้วซ้ายพึงไปคนเดียวแต่อย่าทำความละโมบนะท่านสอนมาแล้วในธรรมไม่มีอย่างนี้อย่าเล็งที่ไหนอย่าเล็งอะไรมากยิ่งกว่าธรรมอย่าตื่นโลกตื่นสงสารทุกวันนี้ยิ่งมีแต่ของปลอมของเครื่องยั่วยวนกวนใจทำลายธรรมะจิตใจให้แหลกเหลวไปหมดมีอยู่ทุกแห่งทุกหนไม่ว่าในวัดนอกวัดสถานที่ต่างๆตามบ้านตามเมืองมีแต่เรื่องทำลายทั้งศีลธรรมทั้งนั้นเราจะไว้ใจได้ยังไงและผลที่มันแสดงออกมาก็คือความรุ่มร้อนเราต้องการความรุ่มร้อนเหนือเราบวชมาเพื่อความร่มเย็นทำอย่างไรถึงจะให้มีความร่มเย็นก็คือการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระเจ้าผู้ทรงได้รับความร่มเย็นมาแล้วเพราะการปฏิบัติเหล่านี้ก็มีเท่านั้นแถวแนวของพระพุทธเจ้าของสาวกท่านดำเนินอย่างไรให้ยึดเป็นหลักเป็นเกณฑ์อย่าให้เสื่อมให้คลายลงไปอย่าให้อ่อนลงไปเป็นก็เป็นตายก็ตายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยข้อปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลสเอาตายไหนก็ตายเถิดลูกศิษย์ถาคตตายด้วยความมีคุณค่าเพราะความเพียร
ขังตรงนั้นขังอย่าไปหาของนั้นขังอย่างเขาทำกันนั้นสร้างเหรียญบ้างปลุกเสกนั่นปลุกเสกนี่แสดงอภินิหารก่อนนั่นสร้างนี่มีอภินิหารบ้าอะไรอย่างนั้นอภินิหารของพระก็เป็นผู้ปราบปรามกิเลสให้อยู่หมัดนะสิไม่มีกิเลสตัวใดที่จะแทรกขึ้นมาภายในจิตใจได้หมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจเลยเหลือแต่ขันธ์ล้วนๆนั่นแหละเป็นผู้ขลังเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้แผ่อำนาจภายในตัวเองปราบกิเลสได้อยู่ไม่มีอะไรเหลือนี่แหละอำนาจอยู่ตรงนี้ความขลังอยู่ตรงนี้เมื่อถึงขั้นความขลังเต็มภูมิแล้วอยู่ไหนก็ขลังไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมมติทั้งหลายจะพาให้ขลังแต่ขลังในหลักธรรมชาติของธรรมล้วนๆที่มีอยู่ภายในจิตใจที่ได้ชำระสิ่งสกปรกโสมมมันหาคุณค่าไม่ได้ออกหมดแล้วมีความขลังอยู่ตรงนี้เราจะไปหาความขลังได้อย่างตื่นโลกตื่นวิสารไปไหนอย่างนี้มันกำลังเริ่มนะกรรมฐานเรายิ่งเราทำให้เราวิตกวิจารณ์กรรมฐานสายท่านอาจารย์มั่นใครเดี๋ยวนี้ใครก็บอกเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์มั่นลูกศิษย์ท่านอาจารย์มั่นนะเพราะอันนี้เพราะประชาชนเฉพาะอย่างยิ่งภาคกลางเขากำลังมีความสนใจไปทางพระกรรมฐานผู้ลงเขาว่าเฉพาะอย่างยิ่งสายของท่านอาจารย์มั่นดูที่เวลาว่างๆเขาหลั่งไหลมาเขาหิวเขาก็หาอยากพบพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอาจมีธรรมภายในใจหิวกระหายมานานเพราะฉะนั้นพอว่างเวลาใดเราเห็นเราดูไม่หลั่งไหลมาวัดไหนก็มีแต่ภาคกลางเท่านั้นมาจองกระถิ่นไม่หมดแล้วพอว่างวันเวลาใดเข้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์แค่นั้นก็เอามีวันตัดปิดเฉยๆบ้างมีงานวันหนึ่งแล้วมีวันศุกร์ขั้นเดือนกลางเขาลาสักวันหนึ่งได้4 วันเขาก็มาเขาหาคงดีเห็นถ้าเราพูดถึงที่สามารถจะทรงของดีไว้ให้เขาได้อาบได้ดื่มอย่างเป็นจิตเป็นใจมันจะเป็นการขายตัวโดยไม่รู้ตัวมาจิตที่มีกิเลสพอมีอะไรยั่วๆเขาบางนี้เสริมบางนิดมันเป็นบ้านี่มันจะลืมตัวตรงนี้เพราะจิตไม่มีหลักถ้าจิตมีหลักแล้วเป็นยังไงก็ไม่เคลื่อนไม่ไหวเวลาที่จะอนุโลมผ่อนผันตามโลกตามสารตามการอันควรก็อารมณ์ก็เล็กๆน้อยๆเพราะโลกกับธรรมอยู่ด้วยกันกาลเทศะผู้เรียนธรรมย่อมทราบความหนักเบามากน้อยในสถานที่การบุคคลอารมณ์ไปเสียพอหมดนั้นแล้วก็ดีดพับเข้ามาคงเส้นคงวาอยู่ตามเดิมเพราะจิตมีหลักเป็นอย่างนั้นถ้าจิตไม่มีหลักหากฎเกณฑ์ไม่ได้เคร่งกับเคร่งมันก็จะเป็นถี่มากนักถ้าลงหย่อนยานแล้วเคร่งกลับตัวไม่ได้ดีดตัวไม่ได้จมไปเลยพากันระมัดระวังต่อไปนี้กรรมฐานจะไม่เหลือเลยนะเพราะความลืมตัวนั่นแหละเขาเป็นเคยนะเสริญบ้างเป็นบ้าไปพากันระมัดระวังนะตรงนี้ผู้มุ่งทำย่อมไม่สนใจกับสิ่งใดมากยิ่งกว่าธรรมยืนเดินนั่งนอนให้มีสตินี่เชื่อว่าผู้มีความเพียรมีสติอยู่กับตัวไม่อยู่กับทำบทใดอาการใดก็ตามให้มีความรู้สึกอยู่กับตัวจนกลายเป็นสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวอยู่เสมอไปได้เพราะการฝึกฝนอบรมที่แรกก็ขาดว่าขาดตอนแรกๆจริงๆก็ล้มลุกคลุกคลานสติสตังไม่ค่อยมีแต่การพยายามเพราะอำนาจแห่งความมุ่งมั่นเป็นเครื่องฉุดลากกันไปนั้นก็พยายามไปได้ก็เข้มแข็งขึ้นโดยลำดับนี่เคยได้พูดให้หมู่เพื่อนฟังไม่ทราบกี่ร้อยกี่พันกี่หนครั้งการฝึกฝนอบรมนี่ได้เคยเป็นอย่างนั้นมาแล้วล้มลุกคลุกคลานแต่สำคัญความมุ่งมั่นมันมากการกระทำของเรายังไม่รู้วิธีรูปคำต้นๆแล้วเดาไปล้มบ้างลุกบ้างทางไปบ้าง
ทั้งที่ความตั้งใจมีมากแต่เพราะความไม่เข้าใจในงานก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อนงานนั้นฝึกอบรมเข้าโดยลำดับน่ะจิตก็ค่อยคล่องแคล่วค่อยรู้จักวิธีและปรากฏผลขึ้นมาพอให้เห็นเล็กๆน้อยๆเป็นเครื่องแปลกประหลาดเป็นเครื่องสะดุดใจเป็นเครื่องจะทำให้เกิดความหยุดดื่มต่อความภาคเพียรที่จะทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้โดยลำดับมันก็ค่อยตั้งตัวขึ้นได้จนใจมีความสงบเย็นก็รู้ดีใจถ้าหาความสงบไม่ได้แล้วเราอยากเข้าใจว่าเพศท่านจะมีความสุขนะทุกในร่างกายเฉยก็เป็นเครื่องเสริมกิเลสขึ้นไปอีกมีแต่กินมีแต่นอนอยู่เฉยมันเสริมกิเลสขึ้นไปนะร่างกายนี่มีกำลังมากมันทับใจทับจิตราคะก็มากฉันอะไรเข้าไปถึงเวลมีกำลังแข็งแรงคอยจะกำเริบผมเองผมรู้แม้ตั้งแต่เรียนหนังสือยังรู้กำลังบางครั้งเรามันกำลังเต็มที่แล้วก็รู้ฉันนมไม่ได้เมื่อเรียนหนังสืออยู่เยิ้มไปหมดน้ำอสุจิก็เกิดอะไรฝันไม่ฝันมันก็ออกก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงมันถึงเป็นอย่างนั้นนับเป็นอย่างที่ว่าไงตื่นขึ้นมาเปียกหมดมันเปียกด้วยเหตุอะไรมาแต่มันจะมีรู้สึกปวดตามเนี่ยเขาเรียกการเอี้ยงเนี่ยปวดเจ้าของให้ระวังมันจะปวดแล้วต่างมันจะเป็นแม้เป็นทุกวันมันก็เป็นบางครั้งมันก็เป็นแต่มันเป็นออกนิดหน่อยของมันเป็นไม่ได้เป็นด้วยเรื่องอะไรมันเป็นด้วยภาษาของมันแต่เรารู้นะถ้ารู้สึกว่าธาตุมันมีอะไรมันปวดที่ตาทุกเรื่องกับรู้เพราะมันเคยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทำไมจะไม่รู้นี่เวลานั้นมามันก็มีนิดหน่อยมาตามเรื่องมันตอบธรรมชาติมันเวลาฉันลงเข้าไปนี่มันเยิ้มเลยตั้งแต่เรียนหนังสือก็เป็นอย่างนั้นจึงไม่ฉันเรียนหนังสือก็ไม่เอานะพอรู้แล้วไม่เอายาเพราะว่าสมุนให้ทานได้ถวายพระผู้ใหญ่เราไม่เอายิ่งออกมาปฏิบัติแล้วไม่เอาเห็นท่านอาจารย์มั่นท่านรุ่นใสเวลาท่านบางทีกระเพราตากระเพราต้มมันท่านเอานมมาเทผสมคนเสียพระท่านรีบสั่งเลยนะสั่งกระเพรานี้ท่านมาหาท่านไม่เอานมนะยึดนานาตักถวายท่านมหาก่อนนะนี่เป็นเรื่องที่ท่านรู้นิสัยของเรารู้เรื่องของเราหนึ่งประการสำคัญก็คือท่านสอนพระในวงนั้นเองมันฉลาดมีความหมายอย่างนั้นไม่บอกคงไปคงมาดูผมเคยฉันช้อนเมื่อไหร่ผมไปอยู่ที่ไหนท่านก็รู้ความตั้งใจของผมมีขนาดไหนท่านรู้อย่างเต็มใจเราตั้งใจขนาดไหนเราก็รู้เต็มใจของเราท่านก็รู้เต็มใจของท่านเพราะผมเคยได้ยินท่านพูดถึงเรื่องการขบการฉันเรื่องฉันช้อนถ้ากรรมฐานฉันช้อนดูแล้วมันขวางตาขวางใจทันทีสะดุดใจเหมือนพระเจ้าชู้ขวางฉันเพื่อความเห็นภัยหาอะไรมาเป็นความสะดวกสบายมาโก้มาเก๋อย่างนั้นมันขัดกันกับความเห็นภัยในการฉันโดยหลักฐานพยานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าปฏิสังขารโยนิโสปิณปาตังปุโสเหล่านี้นะฉันพอยังอัตภาพไม่เป็นไปเท่านั้นไม่ได้มีอะไรกับรสกับชาติไม่ติดไม่ได้ไปดื่มไปสนใจอะไรกับสิ่งอย่างนั้นพอยังคิดเป็นถ้าเดินไปวันหนึ่งนะเวทนาความทุกข์ของธาตุของขันธ์ไปหรือว่าเอาช้อนมาทอดก็มันก็เป็นการส่งเสริมกิเลสเป็นพระเจ้าชู้เลยองค์ท่านเองท่านก็ไม่ทำเพียงแต่ท่านสอนนี่เฉยเราไปฟังท่านเราฟังด้วยความสนใจมันว่าอะไรมันเยิ้มภายในหัวใจมันถึงใจเลยเคยพูดให้หมู่เพื่อนฟังเสมออยู่กับท่านถึง8 ปีไม่เคยมีความเคยชินเลยท่านจะพูดทีเล่นทีจริงมันจะจับปั๊บตลอดเวลาเหมือนเทปพูดถึงเรื่องราคะตัณหามันกำเริบรุนแรงรวดเร็วเวลาธาตุขันธ์มันมีกำลังมันค่อยจะกำเริบขันธ์มากมันก็กำเริบแล้วธาตุจิตนี่แหละไม่ใช่ธาตุอะไรเราเคยเป็นหมดแล้วผ่านมาธาตุขันธ์กำลังเต็มที่เราก็รู้เหมือนเรามันดิบปึ้งปัง
อะไรมาเพิ่มนิดนึงมันเติมมันเลยเติมเลยนี่ต้องเลยระงับด้วยการฉันมันน้อยหรืออดมันอ่อนมันเพลียมันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปภาวนาก็ดีขึ้นดีขึ้นอุบายวิธีการฝึกฝนตัวของต้องรู้ไม่ได้ทีนี้ท่านพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็รู้แล้วว่าผมไม่ฉันช้อนนะเวลาผมออกจากท่านไปเที่ยวที่ไหนท่านก็รู้ผมไปด้วยความตั้งใจอย่างเป็นที่เป็นฐานในภาวนาอยู่ตามเขาลูกไหนท่านก็รู้แล้วท่านทำไมท่านถึงยกพูดขึ้นมาอย่างนั้นท่านหางานมาแล้วหานะหลายวันนะแต่สุดท้ายไปขอที่ไหนนะต้องอยู่ท่านตีหน้าผากพระตีกระบาลพระรู้ไหมพระองค์มันดื้อแสดงท่านเห็นมาท่านไม่กล้าพูดโกงถ้ามันพูดโกงกลัวที่เหลวคนนั้นจะเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นบาปกับตัวเองหาบาปแต่สุดท้ายไปขอที่ไหนมาปัญหาเนี่ยทั้งที่ท่านก็รู้เราตั้งใจขนาดไหนเราไม่เคยแตะเลยรู้ท่านทำไมท่านพูดอย่างนั้นก็คือสอนหมู่สอนคณะในวงนั่นเองเวลาพระกลับมาพระก็เล่าให้ฟังจนได้แหละท่านพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับเราพระจะต้องเล่าให้ฟังหมดนั่นอุบายเรื่องต่างๆต้องระวังการตกการถังสัมผัสมันเอามากๆมันก็เสริมมีรู้เจ้าของตอนธาตุมีกำลังนี่หมายถึงตอนธาตุมีกำลังไม่ได้หมายอย่างทุกวันนี้อะไรมันก็อย่างว่ามันไม่แล้วก็ถ้าเป็นความต้องการตามเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เราก็ต้องการให้มันฉันได้นั่นแหละส่วนที่ว่ามันจะไปเสริมกำลังให้เป็นราคาตัวสังหารเราไม่สนใจเราไม่คิดแต่มันทำไม่ได้เพราะเวลานี้ท่านมันกำหนดของมันแล้วมีพูดให้หมู่เพื่อนฟังในการปฏิบัติต่อตัวเองมีอายุพรรษาน้อยมันเป็นไปได้นั้นเรื่องท่านเรื่องขันมีอะไรไปเสริมมันแสดงการภาวนาไม่สะดวกพูดเป็นนักภาวนาทั้ง7จิตจะต้องทราบเรื่องท่านเรื่องขันมันเกี่ยวข้องกับจิตอย่างไรบ้างเราต้องทราบนอนมากมันก็แสดงนอนมากราคาก็เป็นการเพิ่มเหมือนกันต้องระมัดระวังวิธีการปฏิบัติไม่ใช่เล่นๆนะต้องมีอุบายแยบคายสำหรับตัวเองสังเกตตัวเองสักแต่จะทำไปสุ่ม4สุ่ม5ไม่คิดหน้าขาดหลังไม่ทบทวนด้วยผลโดยทางปัญญาแล้วมันไม่ได้เรื่องเลยมันต้องใช้ความคิดปัญญาแล้วเวลาหมู่เพื่อนมาใหม่มาอยู่นี่ก็ให้ดูมาศึกษาอบรมตามีให้ดูท่านทำไงหมู่เพื่อนทำยังไงหูมีให้ฟังท่านพูดอะไรจะดูให้ฟังนั่นแหละชื่อว่ามาศึกษาไม่ใช่จะมาฟังครูบาอาจารย์เทศนะโมตัสสะถึงจะว่าเทศการเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสิ่งที่มาสัมผัสอายตนะของเราที่เกี่ยวข้องกับหมู่กับเพื่อนกับครูบาอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นการฟังการศึกษาทั้งนั้นถ้าเราจะเป็นผู้สนใจต่อการศึกษาต้องได้รับการศึกษาการอบรมตลอดเวลาโดยหลักธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกันและอย่างไรอย่าลืมเรื่องการก่อการสร้างยุ่งเหยิงวุ่นวายอย่าหามาทับมาถมจิตใจนี้ไม่ใช่งานเพื่อถอดถอนกิเลสเป็นงานเพิ่มกิเลสเป็นงานสั่งสมกิเลสมากขึ้นความกังวลวุ่นวายเพราะการสร้างเกี่ยวกับการเงินเวลานี้ทราบกันหมายว่าเงินกำลังมีอำนาจเหยียบย่ำทำลายศีลธรรมวัดวาอาวาสตลอดถึงหัวใจท่านเองแหลกไปหมดเลือกพากันคิดแล้วอย่างนี่คิดนั่นนะไม่คิดได้หรือมันเกี่ยวข้องอยู่ทุกเวลาตามองเห็นภาพจิตมันอดคิดไม่ได้มันต้องคิดอะไรก็มีแต่เงินอะไรก็มีแต่เงินนี่กายเมื่อมันไปทางนั้นแล้วมันก็ลืมทำนั่นแหละวัตถุก็เข้ามาเหยียบย่ำทำลายจิตใจเสียเลยไม่ได้ย่ำเลยนะบวชมาแทนที่จะถอดถอนกิเลสมันกลับกลายเป็นเรื่องมาสั่งสมกิเลสด้วยงานนั้นงานนี้โดยการต่อการแสวงด้วยความพอใจในสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงเป็นด้านวัตถุไปเสียแล้วมันสั่งสมกิเลสวันหนึ่งมากเท่าไหร่เราแต่ว่าเราเป็นกรรมฐานเราไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าอะไรที่ต้องมาเป็นภัยต่อจิตใจเวลานี้จึงหาความสงบร่มเย็นหาความสว่าง
แจ่มใสภายในจิตไม่ได้คืออะไรก็คืออารมณ์ของใจนั่นเองอารมณ์ความอยากอารมณ์ความหลงความฟุ้งเฟ้อความเห่อกับหมู่กับเพื่อนกับวัตถุนิยมสิ่งนี้เป็นเรื่องทำลายจิตใจทั้งนั้นผู้ตั้งใจเป็นอัตเป็นธรรมแล้วไม่ต้องยุ่งบิณฑบาตได้อะไรมาฉันพอเท่านั้นพอได้น้อยได้มากพอไม่สนใจว่าอาหารนี่น้อยอาหารนี่มากอาหารนี่มันรสดีไม่ดีไม่สนใจเพราะยังชีวิตให้เป็นไปเท่านั้นเป็นที่พอใจแล้วขอให้บำเพ็ญธรรมะขอให้ธรรมะสมบูรณ์สิ่งนั้นไม่สำคัญทำภาคเพียรให้สมบูรณ์นั้นเป็นที่พอใจนี่ได้เคยได้เห็นได้ผลมาอย่างนี้รู้มากรู้น้อยก็รู้มาด้วยวิธีการนี้ไม่รู้มาด้วยความเหลือเฟือความอิ่มหนำสำราญอยู่ด้วยอยู่กินมากนอนมากยืนสะดวกสบายไม่ได้รู้ด้วยวิธีนี้รู้ด้วยความอดอยากขาดแคลนเพราะฉะนั้นจึงกล้าพูดได้ว่าทำเจริญแก่ผู้ปฏิบัติด้วยความอดอยากขาดแคลนเฉียงแต่ทำหาความเจริญไม่ได้หรือทำที่หายไปเพราะความฟุ่มเฟือยความเหลือเฟือเป็นอย่างวัดป่าบ้านตานี่เราจะทำยังไงมันก็เป็นศรัทธาของเขาเป็นแต่เพียงว่าได้กระซิบกระซาบบอกพระบอกเนรเราให้รู้วิธีปฏิบัติตัวเองคนนั่นก็มาคนนี้ก็มามันขาดเมื่อไรก็อย่างเห็นนั่นแหละเขาก็อยากได้บุญไปเจตนาของเขาเราก็ไม่มีอะไรที่จะกำหนดเขาแต่เราซึ่งเป็นนักปฏิบัติก็ให้รู้ตัวเองจะปฏิบัติต่อสิ่งใดให้เหมาะสมคือไม่ให้เสียทางด้านจิตใจเราอาหารประเภทใดที่เป็นภัยต่อการภาวนาอาหารประเภทใดมีคุณต่อธาตุต่อขันธ์ไม่เป็นภัยต่อการภาวนาเราให้ยึดอันนั้นเป็นสำคัญยิ่งกว่าลิ้นเราจะให้ลิ้นยิ่งแซงหน้าทำลิ้นได้เดินหน้าทำแล้วทำหาทางก้าวไม่ได้หาออกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องให้ทำเดินแทงลิ้นเสมออย่าถือลิ้นเป็นใหญ่ยิ่งกว่าทำปากเรื่องท้องอย่าถือเป็นสำคัญยิ่งกว่าทำผู้นี้แหละผู้จะได้ผลในการปฏิบัติเอาทุกข์ก็ยอมรับว่าเราทำงานเราฝึกทรมานกิเลสมีกำลังขนาดไหนเราจะไปทำเบาๆหย่อนๆอ่อนๆกำลังมันได้หรือกิเลสมันมีกำลังมากขนาดไหนมันก็ต้องได้ทุ่มกันลงเต็มที่ถึงคราวเป็นเป็นถึงคราวตายเราได้เคยทำมาได้ทั้งนั้นไม่ได้มาคุยหมู่เพื่อนฟังเฉยด้วยความโอ้อวดเราทำได้ทั้งนั้นบางครั้งสละว่าตายก็ตายเถอะนั่นถึงขนาดนั้นไม่ทราบกี่ครั้งกี่หนแล้วไม่ว่าจะไปอยู่สถานที่กลัวเคยทำแล้วกลัวอะไรกลัวตรงไหนเดินบุกป่าไปเลยเราเคยแล้วนี่นะเดินจงกรมเหมือนกับเสือมีสักกี่สิบตัวก็ไม่ทราบนะมาหมอบอยู่ข้างทางจงกรมมาเป็นสิบรอบทางจงกรมดูดิสัญญาลมมันหลอกเราเหนือยังไงนี่เสือทั้งแผ่นดินนี่มันจะมีอาหารเฉพาะพระไม่เป็นท่าองค์เดียวที่เหนือพระนักศาสนาเหนือที่เหนือนี่จะมาคอยดูกินแต่พระองค์เดียวนี่เสือตัวไหนมันใหญ่ที่สุดอยู่ที่ไหนสัญญามันก็หลอกมันอยู่ตรงนั้นไปให้ตรงนี้กินก่อนเถอะออกไปไม่มีนานเห็นไหมมันหลอกเราหนึ่งแล้วนะเนี่ยจับไว้แล้วภาพเอาไปอีกตรงไหนนั่นก็หลอกเราตรงนั้นว่าตรงนั้นแล้วว่าตรงนี้ก็บุกป่าเลยเอานะวันนี้นะนั่นเนี่ยอะไรนะที่นี่นะจิตถ้าว่าความกล้าหาญไม่เกิดถ้าไม่ชนะสิ่งเหล่านี้ได้แล้ววันนี้ทั้งคืนจะไม่หยุดใครจะว่าเป็นบ้าเป็นบอออกดงไหนป่าไหนถูกบ้านไหนก็ตามเถิดวันนี้จะดัดสันดานเราไม่เป็นบ้าเราดัดเราที่เหลือตัวมันหลอกลวงเราต่างหากก็บุกใหญ่พิจารณาเรื่อยไปบุกไปเรื่อยพิจารณาเรื่อยว่าคือตรงไหนโดดเข้าไปไม่มีปืนมีไฟนั่นนี่บุกไปกลางคืนนี่เลยมีแต่ฆ่าอังสะเท่านั้นแหละนี่มันทำเลยนะผมหมอกอยู่ตรงไหนกินก็กินเถอะถ้าหนักศาสนาถ้าแบบนี้ถ้าขี้ขลาดหวาดตัวนี่อย่าให้อยู่หนักศาสนานานเลยไม่รู้ให้ตายวันนี้ไม่ตายให้รู้อะไรนั่นเลยทำไมเกิดความกล้าหาญจนเป็นที่แน่ใจตัวเองเมื่อไหร่แล้วจะกลับไม่ได้วันนี้เอาให้ถึงเหตุถึงผลกันหรือมีอะไรมาวันนี้มากินคนพระที่ขาดหนักศาสนาองค์เดียวนี้เอากินเถอะไม่เสียดายแล้วทั้งนั้นความบุกเรื่อยเดินเรื่อยกำหนดพิจารณาเรื่อยที่นั่นว่าที่นี่ที่นี่ว่าที่นั่นเสือตรงนั้นตรงนั้นเสือตรงนี้ไปที่ไหนไม่มีเสือหนึ่งรอเขาเรารู้เรื่อยรู้เพลงของมันเรื่อย
ตามมันทันเพราะกำหนดพิจารณาไม่ถอยนี่ไม่ใช่ไปบุกป่าแบบบ้าๆแบบภาวนาว่าไงถึงจะวิธีภาวนาทำแบบนั้นเดี๋ยวพอรู้เขาเข้าใจเขาเรื่อยๆถึงจิตกล้าหาญขึ้นมาโอ้โหบอกว่ามันกล้าหาญตัวสั่นเหมือนกันก็มันกลัวนะทีนี้ไม่ว่าแต่อะไรแต่หมดโลกไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นอาหารจนตัวสั่นดูที่อำนาจแห่งธรรมเวลาเราปฏิบัติไม่ว่าเสือไม่ว่าช้างอะไรมาก็เถอะมันจะอ้าปากเราโดดเข้าในปากมันได้เลยโดยมันจะงับเราไม่ได้ช้างก็ช้างเถอะว่างั้นเลยจะเดินเข้าไปหามันได้ทำไมอะไรก็ตามขึ้นชื่อว่าศัตรูเรื่องอันตรายแล้วไม่มีกลัวเมื่อไม่กลัวแล้วไปทำไมไม่กลัวแล้วกลับกลับมาเดินกลมสบายสิไม่มีอะไรเลยจึงไม่เห็นโทษของมันบางนี่หมายถึงเป็นระยะเป็นขั้นทำไม่ใช่มันระงับไม่ใช่มันดับไปทีเดียวจนหมดไม่ต้องแก้ไขกันอีกนะมันมีขึ้นอีกได้เหมือนกันในวันใดก็วันหนึ่งมันแสดงขึ้นมาเอาอีกเหลือนั่นเพราะเราเคยเห็นเหตุการณ์เหตุผลมาแล้วเนี่ยเราได้เห็นได้ผลกับวิธีการนี้มาแล้วเอาอีกเหลือว่ะโหยหมอบเลยจะพูดถึงเรื่องความกลัวเอาอย่างนี้แบบการตัดมันแบบนี้พูดถึงเรื่องนั่งเอาทุกขนาดไหนเราให้มันเห็นความทุกข์มันไม่เลยนะธาตุขันธ์นี้ไปมันอยู่ในธาตุในขันธ์นี้พิจารณาต้นมันรู้ว่าทุกท่านผู้บริจาคท่านว่าทุกขังอริยสัจจังว่าเป็นสัจธรรมเป็นของจริงทำมาอยู่กับเรามันจริงปลอมมันปลอมเพราะอะไรเอาแล้วกันนะทีนี้จึงพูดถึงเรื่องทุกขเวทนากำหนดกันบอกสว่างเป็นอย่างน้อยเป็นวันใหม่หรือมันจะเตลิดเปิดเปิงไปไหนก็แล้วแต่เหตุการณ์มันแต่อย่างน้อยต้องสว่างเป็นวันใหม่ไว้ก่อนถึงจะลุกจากที่นี่ได้เมื่อยังไม่ถึงนั้นแล้วเอาอะไรจะขาดไปถึงวันนี้จะถอยกันไม่ได้ถ้าไม่รู้สัจธรรมพวกคุณแล้วสาธุขึ้นเลยยกมือขึ้นสาธุสัจธรรมมีอะไรขอแสดงให้ข้าพเจ้ารู้เห็นให้หมดวันนี้ข้าพเจ้าจะฟังสัจธรรมนี้จนกระทั่งหนึ่งสว่างสองตายไปเท่านั้นหากว่าสลบลงไปล้มลงไปได้สติได้ก็ลุกขึ้นมานั่งทันทีไม่มีข้อยกเว้นไม่มีข้อแม้เช่นเว้นปวดถ่ายหนักเบาไม่มียกเว้นอย่างเดียวเหตุอันตรายทุกเสริมที่เกิดขึ้นในวงวัดเช่นเกิดขึ้นกับครูบาอาจารย์หรือพระเนรองค์ใดอันนั้นเรายกให้ก็อยู่กับหมู่เพื่อนรู้เปล่าได้แต่ถ้ามาเจ้าของนี่อะไรก็เถอะว่างั้นเลยที่มันจะปวดก็เอามันทันลักออกเลยเราลุกเวลาเราออกจากที่แล้วเราล้างได้แต่เราขี้จะตักแม่ขี้จะมือแม่ทำไมเราขี้ได้ขี้คือตัวผ้าของเราเองเราล้างไม่ได้เหรอมันไม่ปวดถ้าว่าเราไปมีพ่อแม่แล้วมันจะหาทางออกเดี๋ยวปวดหนักเดี๋ยวปวดเบาเลยไม่ได้เรื่องมันมีอะไรเป็นความไม่มีอะไรแล้วมัดมันไม่เลยนั่นเอาแล้วมันจะทำงานตอนทุกเวทนาหนักนี่โอ้โหจิตมันนั่นแหละคนเรามันไม่ได้โง่ตลอดไปนะได้ความรู้ขึ้นมาอีกนะเนี่ยเวลาเป็นกรอบเป็นมุมแล้วอัตตาหิตโนนาโถจะเด่นทีเดียวไม่มีทางใครช่วยอยู่แล้วเราช่วยตัวเองเจ็บหนักปวดหนักลำบากมากอะไรทุกข์มากอะไรสติปัญญานี่หมุนติ้วที่ค้นหาความจริงมันทุกข์ที่ตรงไหนทุกข์ที่ตรงไหนมากเอาตรงนั้นเป็นเป้าหมายเอาตรงนั้นเป็นสนามรบเป็นสถานที่พิจารณาเช่นอย่างเอวมันจะหักมันจะหักตรงไหนอะไรหักอะไรเจ็บหนังหรือเจ็บกระดูกหรือเป็นทุกข์หรือเอ็นเป็นทุกข์หรืออะไรเป็นทุกข์เรายกข้อเปรียบเทียบเข้าทันเหตุทันผลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บทุกข์มากเท่าไรยิ่งหมุนปัญญายิ่งหมุนจะอยู่เฉยไม่ได้อยากให้ทุกข์ดับไปเท่าไรยิ่งเป็นการเพิ่มสมุทัยขึ้นมากคือความอยากเราต้องพิจารณาให้เห็นความจริงฟาดลงไปก็เป็นแยกได้แยกอย่างชัดเจนหนังเป็นหนังเนื้อเป็นเนื้อต่างอันต่างจริงสรุปแล้วกายเป็นกายต่างอันต่างจริงเวทนาเป็นเวทนาเป็นความจริงล้วนๆอ๋อนี่ท่านว่าทุกขังอริยสัจเป็นความจริงเป็นอย่างนี้เองเนี่ยไม่ต้องถามใครเลยมันรู้ไปจากใจกายเป็นความจริงของกายเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นสุขเป็นทุกข์ไปเผาไฟเมื่อจิตไม่มีคลองอยู่ในร่างนั้นแล้วเขาก็ไม่เห็นว่าอะไรมันใครเป็นคนว่าทุกข์มันเกิดขึ้นจากไหนธรรมชาติมันเป็นทุกข์ใจยังมีอยู่ทุกเวลาทำไมทุกประเภทนี้ถึงเพิ่งมาเกิดแล้วทุกประเภทนี้ดับไปใจทำไมไม่ดับด้วยถ้าว่าใจเป็นทุกข์ทุกข์เป็นกายเป็นอันเดียวกันจริงๆถ้าว่ากายเป็นทุกข์ทุกข์เป็นกายก็เหมือนกัน
เวลาทุกข์นี้ดับไปธรรมกายยังมีอยู่ไม่เห็นดับไปด้วยล่ะมันแยกกำหนดที่ไหนจิตจ่อลงไปกำหนดลงไปพอมันรอบนี่ก็ทุกข์ดับหมดเลยไม่มีเหลือออกจากทุกข์ดับหมดแล้วกายหายเงียบไปหมดความรู้สึกแต่ใครจะมาคาดนะให้เป็นตามหลักธรรมชาติตนเองจะมาคาดอย่างนั้นไม่ได้ต้องเป็นสมบัติของใครของเราตามจริตนิสัยของใครจะแสดงขึ้นมาอย่างไรจากภาคกระเดื่องตัวเองจะทราบเองเป็นสาธิติโกจะคาดในเรื่องของคนนั้นคนนี้มาใส่ตัวนอกจากจะยึดเอาปฏิบัติธรรมวิธีดำเนินของท่านมาปฏิบัติเพื่อให้เห็นผลตามจริตนิสัยของตนเท่านั้นอันนั้นถูกต้องการที่จะมายึดจิตของเราเป็นอย่างนี้ถ้ามันดับร่างกายทุกส่วนไม่มีอะไรเหลืออย่าไปคิดไม่ได้นะมันเป็นตามนิสัยแต่ผมเองมันก็เคยเป็นหลายอย่างผมก็ไม่ค้านเจ้าของเพราะจะค้านเจ้าของเนี่ยมันเป็นความจริงแต่ละอย่างไปค้านความจริงได้เลยเวลามันดับหมดมันไม่มีอะไรเหลือเลยร่างกายเหลือแต่จิตที่เป็นของอัศจรรย์ล้วนๆเมื่อเหลือแต่จิตเท่านั้นอะไรจะอัศจรรย์เท่านั้นทั้งที่อวิชชามันจะมีอยู่ภายในใจนะแต่ขณะนั้นมันอัศจรรย์ที่สุดเพราะเราไม่เคยเห็นนี่มันรวมลงมันเต็มที่เลยกายเป็นกายเวทนาเป็นเวทนาจิตเป็นจิตเนี่ยที่สองอันต่างจริงแล้วมันก็ไม่กระทบกันหลังจากนั้นมันก็พังทลายลงไปแล้วเวทนาดับหมดกายหายเนี่ยสักแต่ว่ารู้พูดไม่ได้นะว่ามีแต่ความรู้ล้วนๆเด่นๆไม่ได้นะละเอียดยิ่งกว่านั้นอีกเราจะพูดได้เพียงว่าสักแต่ว่ารู้หากเป็นของอัศจรรย์อย่างนี้เนี่ยฟังสินี่ทำไมไม่มีอะไรปรากฏเลยนี่แหละผลของปัญญาเกิดขึ้นจากปัญญาการพิจารณาเพราะคนเรามันไม่ได้โง่ตลอดไปนะคนเราอาศัยพึ่งพิงคนอื่นนิสัยชอบพึ่งคนอื่นไม่ชอบพึ่งตัวเองไม่ได้เลือกนิสัยของมนุษย์เราชอบเป็นอย่างนั้นเวลาถึงคลายเป็นกรอบเป็นวงหาที่มือแล้วมันย้อนเข้ามาตัวเองพึ่งตัวเองนี่แหละเป็นอัตตินโสอันนี้เด่นครับพอได้ที่หนหนึ่งแล้วเท่านั้นทีนี้มันยิ่งมีความกล้าหาญชาญชัยทั้งต่อไปนั้นเอาฟาดลงไปอีกแต่การพิจารณาเราจะยึดอารมณ์อดีตทั้งน้อพิจารณาไม่ได้นะให้มันเกิดขึ้นมาสดๆร้อนๆโดยอุบายของเราในปัจจุบันแต่ละครั้งนี้เราคิดขึ้นมาเองแม้จะตรงกับอุบายอันเก่าก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นมาสดๆร้อนๆภายในปัจจุบันเป็นความถูกต้องเหมาะสมในการแก้กิเลสแต่ถ้าไปคาดนั้นมาใช่วันนี้เราเอานั้นมาใช้ได้ผลเราไปคาดนั้นไม่ได้นะมันต้องเป็นอุบายใหม่ขึ้นมาเท่านั้นเนี่ยขึ้นมาปัจจุบันคิดขึ้นมาค้นขึ้นมาพิจารณาขึ้นมามันถักรู้ขึ้นมาเองอันนั้นเหมาะกับการแก้กิเลสที่มันมีในปัจจุบันอยู่ภายในจิตแยกอย่างนั้นการพิจารณาดูมันชัดกระดูกคนนี้มาตั้งแต่มันเกิดหมอมันปวดกระดูกเนี่ยมันเข้าใจว่ากระดูกเป็นทุกข์เลยมันก็สงวนกระดูกกำหนดดูกระดูกแล้วกำหนดดูทุกข์มันเป็นอันเดียวกันไหมแล้วรูปลักษณะมันต่างกันไหมทุกข์มันไม่มีรูปมีลักษณะแต่กระดูกมันมีรูปมีลักษณะมีสีสันมันนะหนังเนื้อเอ็นเหมือนกันทุกเวทนามันไม่ได้มีรูปมีลักษณะมันต่างกันอย่างนี้แยกลงไปพิจารณาไปจิตมันจ่อกำหนดลงไปทุกข์มากเท่าไรมันยิ่งหมุนติ้วจนกระทั่งมันรอบเข้าใจแล้วปล่อยเห็นแล้วผลดีอาจารย์เกิดแล้วโอ้โหอาถรรพ์อยู่สมาธิประเภทนี้อาถรรพ์มากผิดกับสมาธิที่เรากำหนดให้สงบโดยลำพังเพราะอย่างผมนี่มันทำนานสมาธิไม่ใช่คุยพูดให้หมู่เพื่อนฟังซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาพูดเป็นกันเองพูดให้ฟังตามคำจัดปัญหาอย่างสมาธินี้ทำนานจริงๆเพราะติดสมาธิอยู่ได้ตั้ง5 ปีกำหนดให้ลงเมื่อไหร่ก็ได้ลงไปมันแน่วนั่นเสียมันไม่อาถรรพ์เหมือนกับสงบลงไปด้วยปัญญากำหนดพิจารณารู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยลงไปนี่มันอาถรรพ์มากนะสง่าผ่าเผยภายในนั้นผิดกันกับที่เข้าไปสงบอยู่เฉยคือกันอยู่มากที่เวลาถอนออกมาแล้วก็ได้ความอาถรรพ์ได้เป็นเครื่องหรือเป็นคติเตือนใจเจ้าของเป็นอีกแบบหนึ่งเราได้เห็นผลครั้งหนึ่งแล้วเท่านั้นนี่จิตใจมันจะกล้าหาญเป็นคนใหม่ขึ้นมาเลยเรื่องความตายไม่มีสะทกสะท้านมีแต่จะให้รู้ความจริงเท่านั้นเอาตายก็ตายเถอะนั่นแน่ใจเจ้าของด้วยว่าจะไม่พลั้งไม่เผลอ
เพราะอำนาจแห่งทุกเวทนามาครอบงำเวลาจะตายจะเวทนาหน้าไหนมาหลอกเราอะก็เวทนาที่ปรากฏอยู่เวลานี้ทุกสาหัสก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ไม่ผิดกับจากนี้ไปนี่เราก็ได้พิจารณาแล้วได้รู้แล้วได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าเป็นสัจธรรมเต็มภูมิใจก็เป็นสัจจะคือความจริงเต็มภูมิของใจเวลาจะตายจะอะไรมาหลอกเราว่าเจ้านั่นเวทนาหน้าไหนมาหลอกเราพอให้หลงแล้วยังแยกอีกเรื่องความตายมันอะไรตายเนี่ยมันเข้าใจเป็นขนาดนั้นนะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟสลายตัวลงไปมันตายที่ไหนมันลงไปสู่ธาตุเดิมของมันจิตก็เป็นจิตต่างอันต่างจริงเนี่ยมันจะอาถรรพ์ทานใจต่อความเป็นความตายต่อความทุกข์ความลำบากจิตใจยิ่งตั้งหน้าผ่าเผยขึ้นมาเดิมหลังนี่ถึงคราวที่เคยละตายนี่ได้สละมาไม่ทราบกี่ครั้งแล้วเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความกลัวอะไรๆนี่ก็เคยทำแบบนั้นสละตายแบบนั้นเรื่องทุกขเวทนามันกลัวทุกขเวทนาก็สละตายแบบนี้แล้วได้ผลทุกแบบที่ทำมานี่เฉพาะอย่างยิ่งการนั่งภาวนาถ้าลงวันไหนได้ฟาดลงตลอดรุ่งแล้ววันนั้นต้องเยี่ยมทุกวันเป็นแต่เพียงว่ามันลงได้ยากง่ายต่างกันถ้านานต่างกันถ้าอากาศดีๆฝนยิ่งให้ฝนพรำวันเรานั่งภาวนาวันตลอดรุ่งให้ฝนมันพรำตลอดรุ่งโอ้โหวันนั้นช่วยได้ที่สุดนะที่ตุสปาเนี่ยคือดินฟ้าอากาศเป็นที่สมาช่วยการภาวนาได้ดีพิจารณานี่เหมือนกับพิมพ์ปากคมๆพอหนีปั๊บติดปั๊บติดปั๊บกำหนดพิจารณาอะไรมันเข้าใจปั๊บเข้าใจปั๊บทะลุเดียวก็ลงถึงเนี่ยถ้าวันเช่นนั้นทุกเวทนาไม่ครอบงำผิดกันนะนั่งเวลาเท่ากันก็ตามสำคัญอยู่ที่จิตลงได้ยากได้ง่ายจิตพิจารณายากพิจารณาง่ายลงยากลงง่ายถ้าวันไหนมันฟาดลงได้จนบอบช้ำจนจะเป็นจะตายแล้วถึงลงวันนั้นทุกข์มากวันไหนพอจับปั๊บติดปั๊บลงปุ๊บแล้วพอถอนขึ้นมากำหนดพิจารณาอีกลงปุ๊บอีกเนี่ยทุกเวทนาไม่พอจะมาครอบงำได้พอถึงเวลาแล้วลุกขึ้นไปเฉยธรรมดาเหมือนไม่ได้นั่งตลอดรุ่งนะไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลยโอ้ยมันย้อนให้หลังไปคิดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าสาวกท่านเข้านิโรธสมาบัติจิตในขณะที่อยู่เป็นเอกเทศเพียงอันเดียวนั้นมันไม่รับทราบอะไรในส่วนร่างกายแล้วจะอยู่ไปตั้งกับตั้งกันทำไมมันอยู่ไม่ได้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะจิตแต่ยังไงมันก็ถึงว่าร่างกายเป็นการทุกขังหน้าตาแต่จิตมันไม่มาเกี่ยวกันเลยเรามาเทียบถึงเรื่องทุกขเวทนาวันมีมากมีน้อยทั้งที่เวลาเท่ากันเพราะการพิจารณาลำบากสะดวกต่างกันนี่เราก็ได้ข้อคิดได้เป็นคติเครื่องสอนเจ้าของแต่ยังไงก็ตามได้ทุกครั้งถ้าลงได้ถึงนั้นแล้วได้ทุกครั้งเลยเรื่องความอัศจรรย์นั้นไม่สงสัยการภาวนาสำหรับผมมันพลาดตายเราก็พอใจคิดย้อนหลังนี่ภูมิใจความเพียรของเจ้าของมีเวลามาอยู่กับหมู่กับเพื่อนทำยุ่งทำงอมอย่างเงี้ยไม่ทำคานเราสอนบอกเรื่องอันนี้แทนที่จะได้เข้าอกเข้าใจซึ่งเป็นของหยาบไม่ต้องมาบอกซ้ำๆซักๆที่มันรำคาญมันยังไงมันทำให้ถงนสนเทนใจมันยังไงก็มาตั้งจิตตั้งใจมาฟังทำไมพูดอย่างนี้ไม่รู้เรื่องซึ่งไม่ใช่เป็นของละเอียดอะไรพอจะท่องบุญท่องพยายเหมือนสวดมนต์สวดพรพิจารณาเข้าอย่าเอาเรื่องอะไรมายุ่งเหยิงวุ่นวายภายในจิตใจเดินตามนี้กิเลสมันจะทนได้เหรอพระพุทธเจ้าแก้กิเลสด้วยวิธีนี้โดยอุบายเหล่านี้ทำไมกิเลสเป็นประเภทเดียวกันกับทั้งพุทธการธรรมะเป็นเครื่องแก้กิเลสประเภทเดียวกันความเพียรประเภทเดียวกันแล้วทำไมมันแก้ไม่ได้วะอาการวิโกหมายถึงอะไรกิเลสก็มีอยู่กับเราตลอดกาลเวลาในหัวใจเนี่ยธรรมะเมื่อผิดขึ้นมาความภาคเพียรมันก็มีได้ตลอดเวลามีได้ทุกการทุกสมัยเราแก้กิเลสได้แล้วก็เป็นอาการลิกจิตอาการลิกธรรมเป็นธรรมแค่เดียวหาการหาเวลาไม่ได้นี่อะไรนี่แหละนี่จุดหนึ่งธรรมยาที่นี่
ทุ่มเทเสียสละไม่มีใครเสมอเหมือนได้เรื่อยมาแล้วจนถึงวาระสุดท้ายพระพุทธสันดรกระดวงกระเทือนทั่วโลกการเสียสละเพื่อพระเมตตาเองที่ทำให้เป็นไปไม่ใช่อะไรที่เสียสละนี่แหละให้ทานไปด้วยพระเมตตามีเวลาทรงกำหนดเป็นเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อโพธิญาณทำบาปบนแสนสาหัสก็ไม่ควรท้อถอยจนแต่จะรู้ทำเป็นศาสดาถึงพระทัยหมายแล้วก็นำบอกสั่งสอนโลกไม่มีอันนี้เกลือผลเอาแต่ทีนี้แล้วก็เป็นเรียนญาณเรียนญาณดูแต่ตัวโลกใครไม่ได้บรรลุธรรมก่อนนะตอนนี้ดาบททั้งสองเทวินดาบทอุตกาลบทเลยลืมไปแล้วควรที่จะได้บรรลุธรรมก่อนแต่พระทรงสร้างในขณะเดียวกันนั้นว่าชีวิตจะได้ตั้งแต่วันนี้น่าเสียดายตรงนี้ก็เห็นเป็นตัวที่ทั้งห้าหนังนี่เรื่องหัวใจคนเรื่องหาเงินหาทองหาข้าวหาของหาความเคารพนับถือหาสักการะเหมือนอย่างทุกวันนี้นะดูที่มันผิดกันในโลกศาสนาที่แต่ก่อนที่สมัยทุกวันนี้ศาสนาธรรมเป็นธรรมจริงๆผู้ทรงธรรมะจริงๆปฏิบัติธรรมจริงๆเจตนาเป็นธรรมหัวใจเป็นธรรมเกี่ยวข้องกับผู้ใดเป็นธรรมทั้งนั้นไม่มีโลกเข้าไปเกี่ยวปนนี่แหละธรรมแท้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นภาษาไปที่ไหนจึงทำความร่มเย็นให้แก่โลกนั้นมาไม่ไปรบกวนสิ่งใดกับใครกวนอย่างนั้นควรมีแต่ความสงเคราะห์โลกไม่ได้กวนโลกสร้างอะไรก็ไม่หรูหรามีโลกเข้าไปเกี่ยวปนพออยู่พอเป็นพอไปบอกในการบวชกับลูกขโมยเส้นนาเป็นนางเนี่ยฟังสิบอกให้สร้างหอประสาทราชเป็นดีสะดวกสบายนั่นเองว่าลูกขโมยเส้นนาเป็นนางตอนนี้เชื่ออยู่ให้ขโมยไม้เขาเพื่อจะได้เห็นโทษเห็นภัยเมื่อตัดสงสารการปฏิบัติจะได้เป็นแผนความเป็นอยู่ปูวายเหมือนกันเพราะชีวิตที่เป็นไปวันหนึ่งก็พอขอให้ปฏิบัติทำสมใจเป็นของสำคัญของเขาประกาศศาสนาก็เพื่อทำนั่นล้วนเพื่อหัวใจคนแท้ไม่เพื่อโลการนึกในทั้งหมดเราเทียบดูที่สมัยท่านพุทธกาลก็มีแบบแผนตำรับตำราอยู่แล้วนี่ใครๆก็เห็นง่ายทุกสายท่านดำเนินกันยังไงท่านอยู่กันยังไงท่านปฏิบัติกันยังไงหัวใจเป็นธรรมทั้งหมดนี่เป็นบิณฑบาตมีในมีที่บิณฑบาตจิตมันยักออกไปถึงอาหารนี่จะได้อาหารดีเลยในฉันบางงานเพราะว่านั้นพอรู้สึกนั้นหยุดทันทีไม่ไปเลยบิณฑบาตไปเพื่อเพลินไม่ไปเพื่อทำมันเลยหยุดเลยไม่ไปตรงนี้ในตำราในคำพีนี่ดังนั้นขนาดสันดานไปพบความเป็นที่นั้นเรื่องของกิเลสเมื่อแก้กิเลสท่านจะเห็นสิ่งนี้เป็นภัยท่านถึงได้เป็นสาระของพวกเราทั้งทางศาสนาสารและทางศาสนาสารท่านเหล่านี้แลที่เป็นสาระทางสารจะเป็นท่านเหล่าไหนเราทั้งหลายนี่ก็แต่จะเป็นสาระของตัวเองก็ยังไม่ได้จะเป็นพระทางศาสนาสารมีแต่ประชาชนได้ยินได้ไงเป็นสาระเจ้าของยังไม่ได้เพื่อตัวเองก็ยังไม่ได้นี่ผิด
ศาสนาก็เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่คัมภีร์เลยมีในคัมภีร์โบราณก็มีแบบแผนสำหรับทำงานมีอยู่อย่างสมบูรณ์การปฏิบัติมันก็เป็นค่าสิทธิ์ต่อธรรมโดยลำดับแสดงออกทางกายทางวาจาทางใจนี่จะเป็นค่าสิทธิ์ของธรรมค่าสิทธิ์ของมรรคผลนิพพานเป็นการเข้าฝ่ายกิเลสอยู่เสมอแล้วจะเอามรรคผลนิพพานมาจากไหนกิเลสไม่เคยให้คนได้บรรลุมรรคผลนิพพานนอกจากธรรมที่เป็นเครื่องฆ่ากิเลสมีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นเท่านั้นที่จะถึงมรรคผลนิพพานให้คนได้ให้ผู้ปฏิบัตินะไม่ได้สำเร็จด้วยการอนุโลมก่อนผันด้วยฝึกฝนกิเลสทั้งหลายนะเพราะนั้นผู้ปฏิบัติจึงเล็งอย่ามองไปอื่นให้มองไปพุทธังธรรมังสังฆังเป็นหลักฐานเป็นหลักสำคัญความพึ่งเป็นพึ่งตายกับท่านภายในจิตใจก็พึ่งแล้วความพึ่งเป็นพึ่งตายกับท่านในข้อปฏิบัติที่ท่านชี้แจงแสดงไว้อย่างไรหรือท่านปฏิบัติอย่างไรท่านดำเนินอย่างไรนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งยึดอย่างนั้นยึดเป็นขั้นๆเลยทำให้ปล่อยมือโลกมันอย่างนี้แล้วเขาจะเสกสรรปัญญาดีขนาดไหนก็อย่างเราเห็นนี่แหละจะตื่นมันอะไรตื่นนั่นเป็นนั่นคนนี้คนนี้เป็นนั่นเป็นนี่ว่าที่เฉยเป็นปากคนเราชอบยอกินแต่ลมก็เอามันยกย่องมันเสริมว่าเป็นนั่นเป็นนี่โอ้ปุ้ยผื่นผายตาฟ้าตาฟางจนไม่มีมองเห็นทางนี่เป็นหมดพอตกกระป๋องไม่มีใครเยอะเลยละอะไรขึ้นเกิดขึ้นไม่มีใครนับถืออย่างนั้นนี่นะโลกเป็นนั้นคือสิ่งปุ๊บลงคือสิ่งปุ๊บลงนะมันเป็นยังไงโลกธรรมโลกธรรมนี่เป็นอะไรมันเป็นเรื่องของกิเลสนี่มันจะรู้โลกธรรมก็ต้องเป็นผู้เรียนธรรมเหมือนเรามีอะไรเรียนถึงแฟนมันก็ถามเสมออยากจะมองอะไรเรื่องตื่นเต้นกับโลกกับสงสารมันแค่นั้นแหละถ้าจะอยู่โลกใดทวีปใดก็อยู่เถอะความมั่งมีสีสุดขนาดไหนเดินมามากน้อยมันอยู่ใต้อำนาจของกิเลสเราเป็นเครื่องมือทั้งหมดนี่มันหาความสุขที่ไหนดูที่นั่นคือเนี่ยที่พิมพ์มันน่าดูไหมเราดูด้วยความคิดเราดูเขาถ่ายภาพนั้นที่พิมพ์พอแล้วมาดูเป็นแบบโลกเราดูเป็นแบบธรรมทั้งนั้นมันจะดูที่พิมพ์มันก็ไม่เป็นแบบโลกคิดมันเป็นของมันเองมันมีแง่ของมันจนได้พิจารณาอ่านไปตรงไหนพิจารณาไปเห็นเรื่องความเป็นอยู่ของโลกความวุ่นวายของโลกความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปทางไหนมันวุ่นวายไปยังไงมันจะเป็นสาเหตุนำมาซึ่งความสุขความทุกข์ความหนามันคงหรือความร่มละลายมันดูไปนั่นนะเวลาชุมนุมกันแล้วก็ถ่ายภาพถือแก้วอะไรแบบนี้แบบเบียร์แก้วน้ำชาแก้วเหล้าอะไรแบบนี้ต่างคนต่างถือแล้วทั้งภาพยิ้มแก้มเหมือนมีความสุขความจริงมันเป็นกิริยาหนึ่งเท่านั้นนะเรื่องของโลกหัวใจมันไม่มีความสุขมันยิ้มออกมาแห้งๆนั่นเท่าไหร่เพราะสิ่งมันหาให้ความสุขมันไม่ได้ก็คือกิเลสมันฝังอยู่ในใจมาเพียงแสดงอาการประดับหน้าร้านไปอย่างนั้นดูมันซึ้งในใจเราดูไม่มีหาใครได้ความสุขในโลกอย่าไปสงสัยว่าโลกจะหาความสุขเจอพอได้ปล่อยจิตปล่อยใจมีความสะดวกสบายเพราะความเป็นโลกเพราะความมั่งมีเพราะความเรียนมากเรียนสูงเพราะคนนับถือแต่มีความสุขเพราะการปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมแก้สิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่ภายในจิตใจออกนี่แหละบ่อความสุขที่นี่บ่อความแห่งความไม่วางใจก็อยู่ที่นี่บ่อปลดปล่อยภาระทั้งหลายก็อยู่ที่นี่
ทำอันนี้ให้สำเร็จงานของเราให้สำเร็จแล้วเท่านั้นแหละจริงงานของเราต้องงานกรรมฐานอย่างไรพระพุทธเจ้าสอนงานให้ตั้งแต่วันบวชเจซ่าลงมานะคะอันตาประตูดันตานะคะลงมาเจซ่ามีเป็นเอกเทศสอนเป็นเอกเทศให้เอานี้เป็นข้อมูลแล้วกระจายออกไปเป็นเหมือนกับเป็นกระทู้เหมือนกับเป็นกระทู้กับแต่ว่ามัดคือมัดเอาไว้เป็นกลุ่มเป็นมัดเป็นมัดแล้วที่นกที่คลายไว้ที่กรรมฐาน5มีที่ไหนมีในกายกระจายไปจนกระทั่งอาการ32กระจายออกให้รู้แจ้งจริงในอาการ32กระจายไปเทียบเทียงกันทั่วโลกทั่วสงสารไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมันไม่เหมือนกันนี่ทั้งนั้นน่ะกระจายนี่งานของงานการหรือภพหรือชาติหรือว่าตัดสงสารออกไปหรือที่เด็ดปัญหาอาสวะออกไปคืองานอย่างนี้เองสถานที่ใดที่เหมาะสมพระองค์ก็ทรงแสดงไว้หมดแล้วทุกขโมยเทศนาตามป่าตามเขาทำถ้ำเนื้อผาอะไรก็บอกไว้หมดมีสถานที่เรียกขนาดมีป่าในสถานที่เหมาะสำหรับงานประเภทนี้งานประเภทนี้เหมาะในสถานที่เช่นนั้นการขบการฉันก็ไม่ให้พรุงพลังไม่ให้พร่ำเพื่อเพราะจะเป็นการกังวลกับเรื่องการอยู่การกินการภาวนาจะมีน้อยฉันแค่มื้อเดียวเท่านั้นพื้นเคยจริงๆทั้งฉันมื้อเดียวนอกจากนั้นก็มีดื่มข้าวยาคูก็แปลว่าข้าวต้มเองดื่มน้ำข้าวต้มมันมีสบายได้แต่ถ้าไม่ว่าให้นั่นได้นี่ของเราเนี่ยที่ฟังตอนเช้าตอนทางเพลินตอนเพลินดีมีฟาดตอนค่ำเดือดอะไรไปรู้มันที่ปัญหามันเต็มหัวใจแล้วมันจะไว้หน้าใครอย่างนี้มันหมดสังสมเหมือนกับนกมันจะปีกกับหางห้องแคบไม่เพิ่มพลังห่วงหน้าห่วงหลังการอยู่การกินโลกเขาอยู่ได้กินได้ยังไงเราก็เป็นคนคนหนึ่งเขาเป็นคนคนหนึ่งเขากินได้เรากินได้สมมติว่าอาหารนั้นดีอาหารนี้ไม่ดีว่าไปนั้นแหละลงหน้าในธรรมนั้นเหมือนกันหมดกินได้หมดถ้าไม่ผิดจากพระวินัยนะสอนให้เรื่องง่ายๆเรื่องตัวง่ายๆไม่เพื่อไม่ให้กังวลเราเป็นคนชั้นไหนคนชั้นสูงชั้นต่ำคนเมืองนั้นเมืองนี้ไม่มีแต่นักบวชอาศัยขอทานเขากินเขาให้อะไรมาก็กินตามเรื่องตามเราถ้าไม่ผิดกับโลกกับภัยไม่ขาดกับท่าเขาขังกินไปชีวิตจะเป็นไปในวันหนึ่งวันนั้นทำความเพียรไม่ลดละไม่ถอยหลังมีงานอื่นใดมายุ่งในทำงานความเพียรพยายามสังเกตดูจิตมันคิดอะไรเรื่องราวทั้งหลายที่มันเป็นอารมณ์ของจิตเป็นผู้ผิดขึ้นมาปรุงขึ้นมาให้ตามเข้าใจมีไม่อวดเข้าใจจริงๆนี่แค่อะไรเรื่องอารมณ์ของตัวเองมันหลงอยู่อารมณ์ของตัวเองมีจิตไม่ออกไปว่าถามนู่นถามเรื่องนั้นถามเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดอยู่กับเรื่องถ้ามีสติปัญญาแล้วมันจะติดต่อเกี่ยวเนื่องกันไปโดยลำดับเรียกว่าธรรมารมณ์เนี่ยธรรมารมณ์ทำให้หลงเพลินไปกับเรื่องกับราวมีเวลาจิตสงบเรื่องนี้ก็ไม่มีหายเงียบกับเวลาที่เราทำหน้าที่ภาวนาของเราจะพิจารณาอาการใดทำบทใดก็ตามแง่ใดก็ตามเราพิจารณาด้วยความสนใจอารมณ์ภายนอกจะไม่เกี่ยวข้องเพราะเหตุใดเพราะจิตไม่ออกไปเกี่ยวข้องจิตไม่เป็นเรื่องภายนอกเข้ามาทำลายจิตใจจิตทำหน้าที่เพื่อถอดไปถอนไม่ให้ทำหน้าที่เพื่อสั่งสมกิเลสโดยการคิดไปตามอารมณ์ต่างๆที่เรียกว่าธรรมารมณ์จิตก็สงบเรียนกันขนาดนั้นเรียนวิชาเรียนเรื่องจิต
เนี่ยมันก็รวดแล้วเราไม่ทันมันแหละเนี่ยมันคิดไปแล้วมันคิดไปแล้วเมื่อเรียนเข้าไปปฏิบัติเข้าไปจิตละเอียดเข้าไปสติปัญญามันมีความแหลมคมขึ้นคล่องแคล่วแก้วกล้าขึ้นโดยลำดับมันก็ทันที่แยกออกไปเรื่องอะไรพับมันก็รู้อันนี้ปรุงออกไปแล้วพอปรุงพับมันรู้มันก็ดับพับมันก็ไม่มีเรื่องแต่ปรุงเรื่องนี้เรื่องชายเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องอดีตอนาคตอะไรก็มีผู้นี้พวกปรุงว่าภาพเรื่องราวแล้วหลอกของเหมือนก็เขาดูหนังในผ้าอย่างเงี้ยในจอในแกนดูหนังลุกเฉยๆเงาเฉยๆถึงบ้าอะไรนะเงาอันนี้ก็เหมือนกันอารมณ์มันก็เหมือนนั่นแหละเงาของมันจริงๆแล้วมันทันขนาดที่มันปรุงขึ้นยัดเรื่องอะไรมันก็ดับเพราะสติทันมันนี้ทันปรุงภาพดับพร้อมปรุงภาพดับพร้อมไม่ปรุงมันก็รู้อยู่ธรรมดาพอพูดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้เราคิดถึงเรื่องเวลาเราอยู่ในป่าในเขาการจิตเกี่ยวกับเป็นจิตเป็นสมาธิก็ต้องอาศัยหลักจิตบังคับจิตไม่ให้ออกนอกจากความรู้ตัวในตัวเองไม่งั้นมันจะว่าภาพเสือภาพอันตรายขึ้นมาให้กลัวเพราะไปอยู่ในสถานที่กลัวด้วยในสถานที่มีเสือจริงๆด้วยต้องบังคับจิตไม่ให้มันส่งไปภายนอกเลยมันรู้อยู่ว่านี้เป็นกายก็มอบไปตรงนี้จนกระทั่งมันมีความอาถรรพ์ทางไทยไม่ติดเสือจะเดินมาต่อหน้าต่อตามันจะเดินเข้าไปหาลูกกำหลังเสือได้อย่างสบายเลยนะตามความรู้สึกมันแน่ในใจนั่นไม่นึกว่าเสือจะทำอะไรได้เลยหรืออาจจะเป็นความสำคัญผิดของตัวเองก็ได้แต่สำคัญผิดสำคัญถูกประการเมื่อจิตได้ถึงขนาดนั้นแล้วมันไม่มีอะไรกวนใจความกลัวก็ไม่มีจิตมีกำลังเพราะไม่ให้มันออกกำหนดเรื่อยๆแล้วมันเป็นกำลังนี่แน่นปังเลยขึ้นที่อันตรายอะไรก็มาเถิดว่างั้นเลยนะมันอาถรรพ์นะเสือก็มาช้างก็มาไม่หนีว่างั้นเลยนะคือมันเป็นความอาถรรพ์มันเองไม่คิดว่าเสือหรือช้างเป็นต้นนะจะมาทำลายเราได้เลยเดินก็ไปหาได้อย่างสบายแม้แต่มันจะทำเราให้ฆ่าเราให้ตายในขณะนั้นก็รู้สึกจะตายไปด้วยแบบอาถรรพ์นั่นเองให้ตายด้วยแบบกลัวนี่คงเป็นไปไม่ได้เพราะเวลานั้นจิตมันมีกำลังเป็นนี่คือหนึ่งแห่งการระงับความกลัวแห่งการระงับความฟุ้งซ่านความก่อตัวตัวเองด้วยอารมณ์ต่างๆระงับอย่างนี้ประการมีพอมันก้าวเข้าสู่ปัญญาที่นี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะการระงับความกลัวเป็นอีกแบบเพราะปัญญากับสมาธิมันผิดกันในคนคนเดียวนั่นแหละเราเองเราเคยปฏิบัติมาอย่างนั้นไม่มีใครบอกมาหารู้วิธีปฏิบัติต่อตัวเองเป็นเรื่องเมื่อจิตอยู่ในขั้นสมาธิมันก็เอาสมาธิเข้าบังคับจิตให้สงบไม่ให้ส่งกับแต่หาอารมณ์ว่าเสือว่าช้างว่างูว่าอะไรอันตรายอะไรไม่ให้ส่งไปมันก็มีเรื่องกวนตัวเองเพราะจิตไม่หลอกพอจิตก้าวเข้าวิปัสสนายับถึงเรื่องเสือนี่มันก็ทันแล้วนี่นะเพียงยับปรุงถึงภาพเสือมันก็ทันแล้วปรุงภาพเสือทันก็ตามให้มันปรุงให้เป็นเสือเข้ามาแล้วแยกธาตุเสือทางที่เขียนคือแยกคำว่าแยกธาตุเสือแยกอะไรเพราะเราดำเนินปัญญาอยู่แล้วนี่เรามาใช้ทางสมาธิมันไม่เห็นด้วยจิตมันไม่ถนัดในการแยกเสือกลัวมันอะไรกลัวเสือกลัวตรงไหนที่คือตั้งให้มันเห็นเป็นภาพเสืออย่างนั้นไม่ให้มันดับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าภาพที่เราออกไปหลอกเจ้าของเอาตั้งไว้ภาพนี้กลัวนะกลัวอะไรคือสติปัญญามันทันความเคลื่อนไหวของจิตมันทันเองนะมันแจกกล้าเข้าไปมันทันเองอย่างนี้นี่คือความจริงนี่พูดให้เพื่อนฟังนี่คือการฝึกจิตตัวเองเมื่อมันรวดเร็วแล้วมันทันภาพปรุงเรื่องอะไรปั๊บมันเห็นนั้นมันรู้นี้แยกออกไปแสดงทันทีพอรู้ภาพดับพร้อมอันนี้เราไม่ดับแยกเพราะเป็นวิมาของปัญญาให้เป็นเครื่องหนุนจิตใจให้ละเอียดเข้าไปอีกเขาแยกธาตุกำหนดดูเสือตัวอะไรมันไล่เบี้ยหาอะไรตัวตามหรือตาเราก็มีเหมือนตัวมันแก้นะตัวเล็บหนีเล็บเราก็มีเหมือนตัว
กลัวขนมันหรือขนเราก็มีเห็นกลัวถ้ากลัวคนนั้นกลัวคนเราที่คนนั้นคนเราก็อันเดียวกันธาตุอันเดียวกันเนี่ยกลัวเที่ยวหรือเที่ยวเราก็มีเนี่ยกลัวอะไรมันไล่หาจนไม่มีจนกระทั่งถึงหางเมื่อถึงหางนี่ก็มันจะเจนมันไม่เจนนะเพราะเรามีหางจริงกลัวหางนั่นเหรอกลัวหางมันตั้งแต่ตัวมันเองมันยังไม่เห็นกลัวแล้วไปกลัวหาประโยชน์อะไรแน่มันแก้ทันนะเพราะฉะนั้นที่กำหนดกระจายขึ้นกำหนดเพราะมันรวดเร็วในปัญญากำหนดที่แตกกระจายหมดอันนั้นก็แตกกระจายนะคือความปรุงของจิตออกไปนี่ก็รู้คือตั้งเมื่อเรามันออกเป็นภาพเสือให้มันเป็นภาพเสือซะก่อนเป็นพิจารณานั้นแล้วที่กำหนดที่มันกระจายไปเลยกำหนดกระจายนี่จิตมันจะแวบพอเขาเป็นภาพของจิตเองนี่สติปัญญามันทันเองมันทำลายกันเองโดยสมมุติว่าเสือก็สถานที่นั้นมีเสือมันกลัวนั้นอ๋อนี่ให้มันดูซะก่อนมันไปหมดพอปรุงขึ้นพักมันก็ภาพอะไรมันก็ดับไปพร้อมที่นี่ก็จะกลัวอะไรเพราะมีอะไรหลอกเป็นภาพของตัวเองไปหลอกตัวเองต่างหากเสือว่าช้างว่างูว่าอะไรเจอจริงก็นั่นมันก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งเราก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งเนี่ยมันก็ไปนั่นเสียมันก็ท่านี่ก็ท่ามันไปนั่นเสียจิตมันพลิกไปอย่างอื่นแล้วมันไม่พลิกไปทางให้กลัวมันก็ไม่กลัวจนกระทั่งมันว่างไปหมดมันว่างไปหมดอะไรแยกขึ้นมามันก็เพียงเหมือนกับแสงนี่ห้อยมันเป็นมันเองแยกขึ้นมาดับพร้อมมีแต่ความว่างไปหมดแล้วจะกลัวอะไรที่จิตมันครอบร่างกายมันว่างไปหมดแล้วครอบโลกธาตุไปอีกด้วยให้เขาไปกลัวอะไรวายวิธีระงับจิตเป็นอย่างนั้นระงับความกลัวไม่กลัวต้องใช้อุบายวิธีสติปัญญาให้นำออกใช้เหมือนนั่งเป้าเฉยพอให้เกิดปัญญาไม่เกิดนะอย่างว่าไม่บอกนะบอกมาหลายครั้งเห็นแล้วสมาธิแบบไหนปัญญาก็ทนจะใช้ไปตามขั้นของมันพิจารณาหาอุบายค้นหาอุบายคิดพิจารณามันเกิดปัญญาขึ้นมาเองพอเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้เข้าใจนี่มันจะเห็นคุณค่าของปัญญาแต่นั้นก็เดินปัญญาเรื่อยๆปัญญาเป็นเครื่องแก้กิเลสสมาธิเป็นเพียงไล่กิเลสเข้ามารวมตัวให้ใจสงบไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายหรือไม่ฟุ้งซ่านรวมตัวที่มีปัญญาผู้คลี่คลายเพื่อเหตุผลจะแก้กิเลสเหตุผลพร้อมที่ตรงไหนกิเลสหลุดลอยไปเหตุผลพร้อมที่ตรงไหนกิเลสหลุดลอยไปเรื่อยใจก็เกิดความสะดวกสบายเห็นคุณค่าของปัญญาที่หมุนนะเรื่อยความเพียรไม่ต้องบอกพอลงปัญญาได้ออกก้าวเดินแล้วนะเรื่องความขี้เกียจที่ข้ามมันหายหน้าไปหมดไปอยู่ไหนอยู่ได้ทั้งนั้นอยู่ในป่าในเขาว่าสถานที่เป็นอะไรน่ากลัวไม่น่ากลัวไม่สำคัญไม่สนใจเลยสนใจแต่กิเลสตัวมันกวนนี่เท่านั้นกลัวก็คือกิเลสเป็นผู้พาให้กลัวเนี่ยไม่ได้ว่าเสือเป็นอันตรายนะกิเลสนี่เป็นอันตรายเนี่ยย้อนเข้ามานี่เสือกลัวเสือความกลัวนี่เป็นกิเลสเดือดเดือนของเสือมันอยู่กับความมันต่างหากถ้าเราไม่ปรุงขึ้นว่าเสือถ้าปรุงขึ้นว่าอันตรายนี่ก็ไม่เห็นอะไรมาขยายจิตใจได้ก็คือความปรุงความแต่งความเจ็บความสารของจิตนี่เองมันมาขยายจิตใจตัวเองให้รับความทุกข์ความลำบากเพราะฉะนั้นจริงอันนี้เป็นภัยแน่นั้นเอาตรงนี้จะเป็นภัยไม่เห็นกันนอกเป็นภัยนะเข้าถึงขั้นความจริงจริงนี่แต่กิเลสเป็นภัยอะไรกิเลสเป็นภัยอยู่ภายในนี่มันรู้อยู่นี่เห็นอยู่นี่แสดงได้มาที่นี่มันจะไปตะคุบเงาอยู่ข้างนอกนั่นทำไมเนี่ยปัญญาพอถึงขั้นนั้นมันหมุนติ้วนี่มันรู้อยู่นี่เห็นอยู่นี่อะไรเป็นคลิกแรงขึ้นอะไรมันถือว่าเป็นเรื่องของกิเลสมันทันกันเรื่อยการปฏิบัติธรรมผู้ใดเป็นผู้ชอบคิดชอบพิจารณาผู้นั้นจะเข้าใจหมายถึงว่าเรามีสมาธิไม่มีสมาธิถึงเวลาที่ควรจะพิจารณาความสงบก็เพื่อจิตสบายการพิจารณาก็เพื่อถอดถอนเรื่องของจิตก็เพื่อความสบายของจิตปล่อยกังวลหน้าเป็นเหมือนแบบเหมือนกันเราจะไปข้ามว่าเราไม่มีภูมิสมาธิหรือเราได้ภูมิสมาธิเพียงแต่นี้เป็นปัญญาไปไม่ได้พิจารณาปัญญาไปไม่ได้จะหาคาดหมายกิเลสมันมีขั้นไหนมันมีกิเลสขั้นไหนมั่งมันบอกเราแต่มันแสดงขึ้นมาตรงไหนมันจะเป็นกิเลสเสียดแทงหัวใจได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกอาการของกิเลสที่มันแสดงออกมานั่นเราต้องคิดเทียบมันได้กิเลสไม่เห็นว่ามีชั้นไหนภูมิใดมันทำไมมันเป็นกิเลสทุกระยะที่มันแสดงตัวออกมาเวลามีธรรมเรื่องไหนที่เราจะพิจารณาทำไมจะไม่เป็นธรรมถึงวาระที่เราพิจารณาเราต้องพิจารณาเพราะพิจารณาเพื่อแก้กิเลสทำไมจะไม่เป็นธรรมต้องหนุนกันปัญญาต้องหักหน้าหักหลังน้อยสันทันข่มไม่งั้นไม่ทันทันที่ไหนพิจารณายิ่งจะทันว่ามหาสติมหาปัญญาเป็นไงมหาสติมหาปัญญามันกล่าวเพราะนั้นมันฆ่ามันหมายนะจิตใจพระโสดาพระสกิทาพระอนาคาบรรลุโสดาบรรลุโสดาพระสกิทาบรรลุอนาคาบรรลุอรหัตถ์หายหายมันก็ฆ่าไปตามแบบนี้นะความบรรลุของเราก็จะบรรลุอย่างนั้นเราจะบรรลุอย่างนี้มันก็ฆ่าไปทีนี้เลยความคาดเหล่านั้นน่ะกับความจริงที่เราปฏิบัติไปมันเป็นคนละโลกไม่ใช่อันเดียวกันเลยอ่านเป็นคนละโลกเหมือนเราวาดภาพเมืองอเมริกานี่เป็นต้นนะเราไม่เคยเห็นอเมริกาเช่นกรุงวอชิงตันเป็นต้นเลยผู้ไปเห็นแล้วในขณะที่เรากำลังวาดภาพนั้นอะไรก็เรื่องอะไรก็ตามมันจะวาดภาพเป็นทันทีเมืองไหนก็ตามมันจะวาดภาพทันทีเราก็เชื่อมันว่าเป็นอย่างนี้พอไปเห็นเข้าเท่านั้นภาพที่เราวาดไว้นั้นกับความจริงมันเป็นคนละโลกแต่เราก็ไม่ยอมเห็นโทษว่าภาพที่เราวาดไว้แต่ก่อนนั้นคือเครื่องหลอกเราแล้วมันเคยหลอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรพูดถึงเรื่องอะไรมันก็วาดภาพนั้นออกมาพูดเรื่องอะไรเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องอะไรก็ตามมันต้องมีภาพที่มาประกอบทุกอย่างทุกครั้งทุกเรื่องไปแต่เวลาไปถึงความจริงแล้วมันไม่ตรงกับความจริงแม้อันเดียวอันนี้ซึ่งควรจะเห็นโทษแต่เราก็ไม่ยอมเห็นเพราะฉะนั้นถึงกิเลสมันกล่อมคนให้หลับกันวาดภาพมีวาดภาพมาเป็นทางเหมือนกันที่ในโซดาเห็นจะเป็นอย่างนั้นที่จิตตาเห็นจะเป็นอย่างนั้นเห็นจะเป็นอย่างนั้นเห็นจะเป็นอย่างนั้นมันวาดภาพมันไว้เหมือนกันเหล่านี้ก็เป็นเครื่องหลอกกันหนึ่งนั้นเราไม่ต้องไปคาดหมายให้เดินตามนี้เลยหลักปัจจุบันธรรมเป็นหลักที่จะยังมรรคผลนิพพานให้เกิดภายในจิตใจสติเป็นของสำคัญควบคุมงานให้ดีไม่มีสติมันทะเลทลายต้องมีสติควบคุมทุกข์กับทุกข์เธอเพราะเป็นงานทำไมทุกข์ยังไงงานประเภทไหนงานนอกงานในมันก็ต้องมีความลำบากเป็นธรรมดาเพราะคนทำงานอันนี้ก็เราทำงานจิตภาวนาสติก็ต้องมีมันบังคับพิจารณามันเห็นด้วยเรื่องความเห็นด้วยความขันธ์อารมณ์มันผิดกับความจริงผิดกันมากหรือเห็นด้วยความจำกับความจริงเป็นคนละอย่างอย่างที่เราเห็นกายเหมือนกันผมเคยเห็นแล้วเนี่ยที่ไหนแล้วก็เอาใจฆ่าไปแล้วก่อนหมายไปที่มาก็ยังไงไปพอมันได้จังหวะนี่จิตมันกำหนดปั๊บเข้าไปมันจิตมันปั๊บนี่มันไม่ยอมปล่อยมันไม่ยอมปล่อยมันก็ชัดไปหมดทั่วร่างกายเลยมันกระจายหมดเหมือนกระดาษซึมมันซึมไปหมดทั่วร่างกายจนกระทั่งความแตกสลายมันเป็นไปในนั้นให้เราเห็นให้เราดูมันพังไปแตกไปมันเปื่อยเน่าก็ดูให้เห็นไหมครับมันพองตัวออกมามันเป็นไปอย่างรวดเร็วนะปุบปับยิ่งเกิดความสะดุดสังเวชอ๋อเห็นอย่างนี้เหรอเห็นกายเห็นอย่างนี้เหรอเห็นอย่างนี้เหรอมันชัดนะนี่แหละปัจจักทิฏฐิคือเห็นด้วยตนเองจริงๆเห็นด้วยเป็นความจริงจริงเป็นอย่างนี้ผิดกับเห็นด้วยความจำชัดเข้าอันนั้นขาดออกนี่หลุดลงไปโดยที่เราไม่กำหนดมันเป็นขึ้นมาเองเป็นเพียงความรุ่นให้ยั่งไว้อย่างนั้นในจุดเดียวที่มันกระจายไปหมดในร่างกายของเราเองในขณะที่ในร่างกายตัวกำลังอวัยวะส่วนนั้นขาดนี่ขาดลงตกลงไปอย่างนั้นมันไม่มีความรู้สึกกายนะว่าการมีนะหายเงียบไปหมดท่านพิจารณากายตัวนั้นดูนั่นแหละนานไปจนกระทั่งมันลงถึงที่แล้วส่วนดินมันก็เห็นได้ชัดมันค่อยกระจายไปเป็นส่วนน้ำก็ซึมลงไปในดินบ้างขึ้นไปบนอากาศบ้างลงไปทางสภาพของมัน
พอถึงนั้นมันก็ว่างเปล่าไปหมดจิตเห็นที่แรกเห็นอย่างชัดๆเลยเห็นหนังสือตะล่อมที่รวมกระดูกขมานอกน้ำกระจายไปหมดมันกลายเป็นน้ำเป็นมันกลายเป็นดินไปหมดน้ำออกไปแล้วน้ำเหือดแห้งไปส่วนที่มันเปื่อยหน้ามันก็เป็นดินไปอย่างนี้เลยส่วนที่มันไม่ง่ายเป็นกระดูกนี่มันก็ยังเหนียวกองกันมันทำงานของมันเองนะเหมือนก็มันกวาดขึ้นมาตะล่อมขึ้นมารวมกันเป็นกองแทนที่จะเอาไฟเผามันกลับไม่เป็นอย่างนั้นมันเป็นมันเองนี่ร่างกายทั้งร่างมีการเป็นอย่างนี้เป็นธาตุอย่างนี้ลำพึงมันสลดสังเวชนะร่างกายตัวเองถูกพิจารณาจนเปื่อยสลักหักพังไปยังเหลือแต่เพียงกระดูกแห้งๆดูอย่างปกติมันเป็นดินมันเป็นได้อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้กำลังกำหนดอยู่ในกองนั่นแหละไม่ทราบแผ่นดินมาจากที่ไหนปึ๊บมาเลยมาปิดอันนี้ปึ๊บทันทีมาปิดอันนี้แล้วก็มากบกองกระดูกที่เรากำลังเห็นการมากบกันแผ่นดินมาจากที่ไหนมากบมันปึ๊บนั่นก็เป็นธรรมชาตินะอันหนึ่งอ๋อมันก็เป็นดินอย่างนี้เองเพราะว่านั้นนี่ลงก็ว่างหมดเลยว่างหมดไม่มีอะไรเหลือเลยเงียบโอ้เป็นเครื่องโบว่างมายังไงกันหมดความสำคัญมั่นหมายอะไรทั้งหมดในต่ำอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ที่ไหนนั่งอยู่หรือนอนอยู่กุฏิหรืออยู่ร่มไม้หรืออยู่ที่ไหนไม่สำคัญทั้งหมดมีแต่ความว่างความรู้อย่างละเอียดสุขุมเป็นความอัศจรรย์ของความรู้นั้นอยู่เท่านั้นเป็นต้นได้จังหวะที่พอดีแล้วก็ขยายตัวมาแล้วจนกระทั่งมาเป็นจิตธรรมดาตามขั้นภูมิของจิตแล้วมันยังว่างอยู่เลยกำหนดดูกุฏิแล้วไหนก็ไม่เห็นมันว่างไปหมดเพราะอำนาจของความว่างในภายในสมาธินั้นมันยังไม่หายจางไปเพราะตอนนี้จิตของเรายังไม่ถึงขั้นว่างนะมันมาว่างตอนพิจารณานั้นต่างทุกการไปนั่นแหละเห็นร่างกายเห็นชัดจริงๆไม่มีทางสงสัยว่าพิจารณาร่างกายเห็นไม่ชัดเห็นวันนั้นแหละวันนอกนั้นมามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะมันเห็นก็เห็นแต่ว่ามันเปลี่ยนสภาพมันไปเรื่อยๆแล้วเราก็มันอะไรเสียดายว่าอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นไงถ้ามันเป็นไปตามเรื่องพิจารณาในวงปัจจุบันไปเรื่อยมีความเห็นก็เห็นไปเรื่อยจนกระทั่งกายหมดความหมายเรื่องมันรู้เท่าทันหมดแล้วเนี่ยกายหมดเลยกลายเป็นอากาศธาตุทั้งหมดกายมันว่างมันรู้เท่าด้วยแล้วก็ว่างไปด้วยมีหลักการที่เป็นมาเราไม่สงสัยความเป็นกระป๋องมีไปพิจารณาเรื่องสัญญาเนี่ยสำคัญสังขารกับสัญญาสำคัญเอาไปอยู่กับพิจารณาเข้าใจมันว่างหมดเลยมันว่างกันฐานไม่ผิดนะมันเฉยๆกับว่าไม่ได้ภาวนาก็ว่างยังไงก็ว่างหมดเป็นให้ภูเขามองเห็นด้วยตาทลายไม่มองเห็นด้วยตาแต่ใจมันทะลุไปหมดมันเป็นเพียงเงามันว่างไปเมื่อถึงขั้นว่างพอถึงขั้นนี้แล้วจะทำให้คิดถึงอนัตตาและอนัตตาจิตผมไม่ทราบเป็นยังไงมันขัดกันอยู่กับอนัตตาและอนัตตาถามตัวคนเขียนผมก็สมบูรณ์เต็มทีแล้วผมก็เลยไม่ถามต่อไปเพราะที่มันสมบูรณ์เต็มที่เราเห็นอยู่นี่อริตะปริยายสุรวมถึงขั้นมรรคนี้ปิริเนติมโนทำเนที่ปิริเนติมโนวิญญาณเนปิริเนติมโนสัมผัสเตปิริเนติเป็นปิริเนติ
มโนสัมปชัญญะไปติเวรีตังดูข้างมาดูข้างมาดูเข้ามาดูดูเข้ามาดูข้างมาตัดนิ่งเป็นวินาทีนั่นถึงใจได้เป็นได้ตัดปัญญาได้เบื่อหน่ายในรูปในเสียงฟังกันเบื่อหน่ายทั้งความสัมผัสรับรู้ที่เกิดขึ้นจากระหว่างตากับรูปกระทบกันเกิดสุขขึ้นมาก็ตามทุกข์ขึ้นมาดูข้างมาดูข้างมาดูเข้ามาดูข้างมาเรื่องที่ต่างกันเสวยแต่ตัดนี้เป็นวินาทีคือเบื่อหน่ายในสิ่งนี้ทั้งตาทั้งรูปทั้งสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นวิญญาณขึ้นมาจนถึงกับเกิดเวทนาเบื่อหน่ายทั้งหมดนี่ก็สรุปเลยถึงการมรรคนี่เป็นวินาทีนี่แล้วมาเทียบเทียมกับการปฏิบัติของเรานะมรรคนี่เป็นวินาทีขึ้นเบื่อหน่ายในใจมรรคนี่มณะนะแต่เบื่อหน่ายในจิตในใจมรรคนี่เป็นวินาทีธรรมเมสุจินี่เป็นวินาทีเบื่อหน่ายในธรรมอารมณ์ทั้งหลายมโนวิญญาณในปินิบิรติเบื่อหน่ายในความรู้ที่เกิดขึ้นจากวิญญาณเนี่ยที่รับทราบกับอารมณ์แห่งธรรมเป็นอารมณ์แห่งธรรมมโนวิญญาณในปินิบิรติมโนสัมผัสเจปินิบิรติเบื่อหน่ายในความสัมผัสมโนสัมผัสเจปินิบิรติลื่นครับทองเป็นแถวดีละมันแรกแต่ให้มันเป็นลื่นครับมโนวิญญาณเป็นปีหินมโนสัมผัสเจปินิบิรติยันปิดังมโนสัมปชัญญะปฏิเวรวิตังมันเกิดขึ้นให้เสมอทุกข้างมาดูข้างมาดูข้างมาดูข้างมาทุกข์ก็ตามไม่สมมติทุกข์ก็ตามปัจจุบันเป็นวินาทีนะเบื่อหน่ายทั้งหมดนะนี่ถึงใจจริงพอตอนนี้เป็นสิ่งแล้วนิบบิดังมีรัตติอะไรที่นี่เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดนะนิบบิดังมีรัตติเยื่อดาวิมุตติยิ่งมีติแนนังโหติวุฒิตามกรรมจริยังกตังกายังนาปรังใจติปจานาตินะที่นโมตัสสะภะคะวะตัสสะวิปุสังสัจจะโนตัสสะภะคะวะเตจิคู่ภะคะวะโตอายุตังเป็นบุญที่สุดทั้งหลายนั้นมีความนิ่งในธรรมนั่นเพราะว่าอันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเมื่อตัดสาธิปุจจาสัจจะนุปาอาเสยจิตายิมีสุขหนักเมื่อพระองค์ได้ตัดธรรมะวิยาจะพยากรณ์ว่าคือหมายความว่าธรรมะที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้นอยู่คิดนะคิดสุด1,000ตัดสาธิปุจจาสัจจะ1,000นั้น1,000นั้นได้พ้นแล้วจิตานิมุตติสุขหลุดพ้นแล้วอาเจริญจิตานิมุตติสุขหลุดพ้นแล้วแต่อาสวะทั้งปวงงานถึงใจแต่อนัตตลกนัสสูตรไม่เป็นอย่างนั้นปฏิบัติมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่แย้งกันอยู่เราว่าเขาจะละเสียใจที่ท่านแต่งท่านจะตัดถ้ามาตัดจิตจะต้องอยู่นั้นแน่เบื่อหน่ายในรูปเบื่อหน่ายในเวทนาเบื่อหน่ายในสัญญารูปปัจจุบันปีบินติเวนาปีบินติทั้งยาปีบินติทั้งฆ่าเดชปีบินติยาที่ปีบินติเบื่อหน่ายในรูปเบื่อหน่ายในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณมันดีดังเลยถึงเมื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดไปเนี่ยเราปฏิบัติไม่เป็นอย่างนั้นเมื่อรู้เท่าเรื่องอาการทั้งห้ารู้เท่าชัดๆเข้าใจชัดไม่มีทางถือเอานี่ให้จิตมันตรงนี้จะให้พิจารณาอะไรอีกอะไรก็พิจารณาหมดแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันปรากฏมีรู้มันทั้งเกิดทั้งดับมันเป็นอัตตาล้วนๆมันลงในอัตตาในการพิจารณาทั้งหลายแสนผมนี่จังทุกขังไม่ว่าไปแล้ว
มันลงเป็นอาตาล้วนๆรูปังอาตาเวนาอาตาสัญญาอาตาสร้างข้ารานาตาวิญญาณังอาตาไปเลยเวลามันจะรวมยอดของมันมีแต่เป็นธรรมานาตาทั้งนั้นรวมแล้วเป็นธรรมานาตาทั้งห้าอย่างนี้เป็นธรรมานาตาไม่ธรรมานาตาแต่มันก็ไม่แล้วขันธ์ห้าเป็นอนัตตามันไม่แล้วในจิตมันเป็นนิบิดังแล้วจะถือได้ยังไงเมื่อเบรรณาย่อมคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดจิตต้องหลุดพ้นเมื่อจิตหลุดพ้นญาณเขารู้แจ้งแค่ว่าจิตรู้พ้นแล้วย่อมมีทั้งนั้นมีมุตมีติญาณังโหตินะญาณเขารู้แจ้งแค่ว่าจิตรู้พ้นแล้วย่อมมีเรามันไม่มีเพียงจะรู้เท่าขันธ์ห้าตอนนั้นมันไม่มีมันไม่เบื่อหน่ายมันไม่คลายกำหนัดอะไรถ้ามันไม่เข้าถึงจิตซะก่อนนั่นพอห้านี้อาการนี้มันปล่อยหมดแล้วมันก็ต้องเหลือแต่จิตดวงเดียวที่นี่นั่นมันเข้าไปพิจารณาแล้วอีกพอจิตตรงนั้นก็ตัดอาการหมดแล้วสมุนของวิชาทางเดินของวิชาหรือเครื่องมือของวิชาได้เห็นรูปธรรมทั้งสามวิญญาณมันถูกตัดหมดแล้วมีเรารู้เท่าทันแล้วไม่เหลือแต่ความรู้อันเดียวเท่านั้นเราไม่เห็นเราว่าปรากฏว่าได้คลายกำหนัดหรือได้หลุดพ้นในขณะที่รอบกันห้านั้นเลยมันต้องวาดกับจิตนี้จนแหลกจนมันนี่แตกกระจายไปนั่นออกจากนั้นแล้วแต่ว่านี่เป็นการวิจัยว่าคือมันหมดปัญหาถ้ามันค้านกันอย่างนี้มันค้านในภาคปฏิบัติเป็นส่วนอาตมาเล่าคืนเยอะเลยในอริตปฏิบัติสุดเรายอมรับทันทีเลยนั่นถูกต้องคือปฏิบัติจนกระทั่งถึงจิตเข้าเบื่อหน่ายในจิตอีกหนึ่งไม่ให้เบื่อหน่ายในสิ่งภายนอกเพราะนั้นแล้วต้องเข้าไปเบื่อหน่ายในจิตอารมณ์ที่เกิดจากจิตแล้วเบื่อหน่ายนั้นเสร็จเลยเบื่อหน่ายในธรรมอารมณ์เบื่อหน่ายในสิ่งที่มาสัมผัสภายในจิตธรรมอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์เบื่อหน่ายพร้อมทั้งหมดเลยตาที่นิ่งเป็นมีสติเลยนะรวบเข้ามาตัดนิ่งหมายถึงว่ารวบเอาหมดถ้าเป็นภาษาบาลีก็เรียกว่ายกสรรพนามขึ้นตัดนิ่งไปเลยคือไม่ต้องพูดหลายคนเป็นชื่อคนนั้นคนนี้เราเขาคนหนึ่งโทษว่าเขาหมายมันเป็นสรรพนามให้แทนตัวได้แล้วโทษว่าเขาโทษว่ามันนี่ตัดนิ่งปีนนี่เป็นสติคือเบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนี่เป็นดังนั้นสติตายตลอดมีจิตมันก็เป็นอย่างนั้นพอพิจารณานี่เข้าใจแล้วมันก็ตามว่าถึงจิตเป็นทะลุในจิตแล้วมันผ่านพิจารณาขันธ์ห้านี้พอพิจารณาขันธ์ห้าเข้าใจหมดแล้วมันผ่านไม่ได้นี่มันไม่ได้เข้าไปถึงจิตก่อนมันผ่านไม่ได้นี่มันเป็นขวางอยู่นะจ๊ะบอลตลอดเวลาเป็นสายจิตออกจากวิบัติเป็นสายจิตดูนั่งเป็นสายสงบเต็มนี่เลยมองไม่มองหมอกมองฟ้าดูดีอะไรได้พอตื่นหูตื่นตาแต่ก่อนไม่มองเลยก็ตื่นตะลุมบอลเราแบบมันมองวุ่นวายไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยไม่สอนใครทั้งนั้นแต่อยู่บ้านไหนมาเกี่ยวข้องกับเรามากแล้วหลีกหนีไม่นานอยู่เขาก็วันคือวันพอไม่เสียใจแล้วก็หนีไปเลยถ้าบ้านนั้นต้องมาเกี่ยวข้องอยู่สบายกินสบายพอได้ฉันวันหนึ่งแม้จะข้าวเปล่าๆมันก็ไม่ตายคนเราไม่ได้กินแล้วถ้าเราไม่หวังไม่ทำแล้วไม่พูดจริงสถานที่จะนั่งอยู่นานเป็นเดือนอยู่กี่เดือนอยู่3 เดือน4 เดือนอยู่คนไม่มาควรการเทศนาอาการไม่มีอันพระอะไรเขามาดูเราเขาอยู่ตามเราเราสนุกความเพลินเมื่อความเพียรสืบต่อกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนนิ่งแต่หลับนั้นตลอดไปอย่างนี้ทำไมใจจะไม่กล้ไปสงสัยพ่ออาจก็ทำที่ไหนจะมากราบเรียนถามครูบาอาจารย์แล้วออกไปแม่บ้านเดี๋ยวก็มีความนับถือมากเขาก็เชื่อฟังเราก็อยู่การเทศนาว่าการมันถ้าอะไรขออย่าให้เทศเลยบอกแล้วก็อยู่เขาสบายที่มันทำบ้านเขาถือหนังเต็มบ้านแล้วว่ากลับว่าอะไรเต็มเขาก็ตามมาเป็นคน2 คน
ตอนนั้นเพื่อให้ออกเศษอาหารกลับตอนนั้นไม่เกี่ยวตอนนั้นเราก็อยู่ได้นานสถานที่ไม่มีอะไรกินอะไรออกกินไปตามเรื่องอย่างนั้นก็อยู่ได้ถ้าคนมาลุมเรื่อยๆทีนี้หายเลยต้องเขาต้องเชื่อเลยอย่าเอาอย่างนี้ถ้าจิตใจเราไม่ว่างจากงานเดินคุมมันเป็นออกร้อนฝ่าเท้าหากไม่ถึงฝ่าเท้าแตกมันทั้งตัวกันถ้าโซนอะไรที่ความเพียรแก่กล้าเป็นฝ่าเท้าแตกมันพระโสดานั่นแหละผู้ที่จะตักตวงว่าผลนิพพานท่านดำเนินอย่างนั้นคือตักตวงเอาเงินเอาทองมาสั่งสมกิเลสให้เต็มหัวใจว่าเพื่อสอบแสวงหาเรื่องนั้นเรื่องนี้วางหาเรื่องให้เกิดในวัดมีงานนั้นมีงานนี้สร้างนี่นั่นหาเรื่องความกังวลกับตนเองสิ่งนี้เป็นค่าศึกต่อการบำเพ็ญแม้จะเป็นมรรคก็ตามมันเป็นมรรคค่าศึกสำหรับผู้ปฏิบัติวางสำหรับญาติโยมเป็นมรรคแท้เป็นทางเดินของเขาแท้แต่สำหรับพระผู้ปฏิบัติจริงๆแล้วเป็นมรรคหยาบนั่นแหละมาทำลายมรรคละเอียดไม่เกี่ยวกับมรรคได้แล้วการคิดมาฟังให้ถึงใจมีสอนหมู่เพื่อนสอนด้วยเจตนาจริงๆไม่ได้สอนเพื่ออะไรผมอยากศึกษาถึงใจมีเราทำอะไรเราทำอย่างนี้ผลทุกอย่างการสอนทำไมจะไม่มีผลคิดแล้วถึงสอนเมื่อเคยผ่านมาแล้วด้วยมันขุดค้นไปเรื่อยจะอยู่กองเท่าภูเขามันก็แตกกระจายมันเหนือปัญญาเหนือสติเหนือความเพียรกันไม่ได้แต่นั่งแบบหัวต่อไม่เรื่องเดินยังคงถ้ามันง่วงจะหลับก็ลงโอ้นั่งภาวนาก็ง่วงจะหลับก็ลงเดินเนี่ยคิดหาเรื่องทุกครั้งบริการมันยังมีบางองค์ง่วงลงเดินคงเดินก็ง่วงเดินลงน้ำมันก็ยังจะง่วงมันลงไปเรื่อยๆจนทั้งเอาฟางลงไปแช่น้ำแล้วโคกที่สระต้องทำมันทุกวัดมันมีตัวเรามีอะไรกันทำเพียรนี่หน่อยว่าจะตายว่าเดี๋ยวทำเพียรความจริงสติมันไม่รู้ความเพียรมันถึงไม่รู้ถ้าสติได้เกิดต่อกันด้วยความสนใจแต่ทราบเหตุทราบผลในสิ่งที่มาสัมผัสมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วมันต้องสะดุดเรื่อยๆเพราะสิ่งสัมผัสสัมพันธ์มันรอบตัวเนื่องจากตาหูจมูกลิ้นกายมันรอบตัวสิ่งสัมผัสสัมพันธ์ก็มารอบตัวสติตั้งอยู่แล้วปัญญาคอยไปพิจารณาเอาเหตุเอาผลเอาจริงนี่ทำไมจะไม่ได้นี่แหละทั้งเอาปัญญาเกิดได้ทุกเวลาเพราะสิ่งสัมผัสมันมีตลอดเวลาทำไมสร้างสติปัญญามันก็หมอกจิตได้เป็นสมาธิทำไมเลยหรอถึงคราวจะใช้ปัญญาก็ใช้มั่งให้มันเต็มที่เต็มฐานมีเวลาจะเอาเป็นสมาธิมันเป็นจริงๆมันจะหมดเข้านะเวลานี้ศาสนามีแต่ชื่อเขาว่าหัวโล้นผ้าเหลืองไม่ผิดเขาจะไปตำหนิเขาได้ยังไงมันเป็นไปแล้วเวลานี้ทางปฏิบัติมันไม่เป็นไปตามร่องรอยของพระของคุณนะของนักบวชมันเป็นแบบโลกทั้งนั้นที่มันเป็นแบบโลกแล้วมันก็เลวยิ่งกว่าโลกอีกเพราะโลกเขาธรรมดาอยู่แล้วเราเป็นเพศที่สูงจะทำเหมือนโลกเข้าไปมันก็เลวกว่าโลกเขาเห็นประกอบความภาคเพียรอยู่ด้วยกันของไม่แน่นอนมีการพัดพลาดจากกันอยู่ตลอดเวลาอันโลกนี้จังเราอยู่กับโลกนี้จังตัวเราก็เป็นนี้จังทุกขังนันตาโลกมันก็เป็นอย่างนั้นสิ่งเกี่ยวข้องของเรามันก็เป็นเหมือนกันจึงไม่ควรนอนใจเวลาอยู่กับครูอาจารย์แม้จะมีงานนี้บ้าง
คอยระมัดระวังท่านกลัวท่านดูท่านด่านั่นก็เป็นสติอันหนึ่งเราเคยมาแล้วทั้งนั้นมาคิดอยู่ลำพังเรามันก็ไม่ได้เรื่องผมเคยไปตอนที่จิตยังไม่ได้หลักได้ฐานอะไรเลยดูครูบาอาจารย์ก็อยู่เวลาเราออกไปเรื่องของภาพความเป็นที่มันไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวจิตมันกระดำปีเหมือนผ่านไปไม่มีไฟแล้วเป็นนักแสดงโล่เหมือนผ่านไปที่มีไฟเผาเจ้าของมันเป็นเรื่องอะไรเลยนี่เราสังเกตนี่เป็นไปไม่ได้แต่เมื่อเราออกไปปฏิบัติคนเดียวเราไปไม่รอดอย่างเป็นอย่างนี้รู้เจ้าของคือสังเกตนี่เพียงไปชั่วคราวก็รู้หมายถึงจิตมันยังไม่ได้หลับมันต้องอาศัยที่ดีครูกับอาจารย์ถูกรู้ด่าว่ากล่าวอยู่เสมอมันก็ได้สติสตังได้ระมัดระวังความระมัดระวังนั้นมันเป็นมรรคคือเป็นสติอยู่ลำพังคนเดียวมันนอนใจมีลงกายเป็นความขี้เกียจยกความเพียรไม่ขึ้นทั้งที่เราตั้งใจว่าจะประกอบความเพียรยกไม่ขึ้นเสียแต่เมื่อจิตมันมีหลักขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นสมาธิขึ้นมาแล้วความชั่วไปที่ไหนมันก็เป็นหลักของมันอย่างนั้นเป็นอย่างว่าเราสอบแสวงหาความเพิ่มเติมให้ละเอียดละออยิ่งไปออกทางด้านปัญญาด้วยแล้วเลื่อยที่หมุนเลื่อยไหนก็เป็นความเพียรไปอยู่คนเดียวก็ความเพียรยิ่งอยู่คนเดียวแล้วยิ่งเหมาะที่สุดไม่ได้พูดกับใครเลยทั้งวันไม่มีแต่การดูจิตดูความคิดความปรุงของจิตมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรมันหมุนติ้วอยู่มันฟาดมันเหวี่ยงมันโอ้โหมันจะเรื่องมันมีปัญญาเวลามันได้ออกแล้วมันไม่ได้โง่จิตตลอดเวลาคนเราโอ้กิเลสก็ทับผมถือมันดีดตัวไม่ได้มันค่อยกิเลสค่อยจางลงเบาไปจิตมีความสงบไปแล้วนั่นแหละเอาความสงบนั่นแหละขึ้นมาฟื้นปัญญาจิตที่มีความอิ่มตัวความพอตัวด้วยความสงบย่อมตั้งหน้าทำงานให้เป็นเม็ดเป็นหน่วยไม่เหมือนจิตที่กำลังหิวโหยคือไม่มีสมาธิเลยให้ดำเนินปัญญาโดยลำดับไปธรรมดาไม่เป็นปัญญาเลยมันเป็นไปไม่ได้มันกลายเป็นสัญญาไปเสียจิตมันฟุ้งซ่านมันไม่เป็นปัญญาให้นอกจากเวลามันจำเป็นกรณีพิเศษมันขุดกันด้วยปัญญาแล้วทั้งที่มีสมาธิแบบขุดกันด้วยปัญญาแล้วเป็นสมาธิขึ้นมาเป็นได้อย่างที่เขียนไว้ว่าปัญญาบนสมาธิเพราะเราเคยใช้แล้วเช่นอย่างทุกเวทนาเกิดขึ้นมากๆมันจะไปไหนที่มันขุดกันเข้าไปแล้วทางขุดลงไปนั้นสติจ่อยตลอดเวลาไม่มีเวลาพลาดจากการปัญญามันก็รู้เห็นรู้ผลรู้ความสัตย์ความจริงขึ้นมาจิตมันก็อยู่มัดมันก็ดูดีไม่ได้อะไรก็ตีตั้งขึ้นมาด้วยสติปัญญาอยู่มีเรียกว่าปัญญาลงมาที่จิตมีความสงบตัวได้ด้วยอำนาจของปัญญาแต่ความสงบตัวของสมาธิโดยลำพังกับความสงบตัวของจิตด้วยอุบายของปัญญานี่มีต่างกันมากคืออาถรรพ์ที่สุดเข้าไปอยู่นั่นก็อาถรรพ์ถอนออกมาแล้วก็อาถรรพ์ผิดไปปัญญาลงสมาธินี่ผลแสดงผิดกันคืออาถรรพ์ไม่สงบตัวเฉยๆสงบอยู่ด้วยความองอาจหนักอยู่ไหมยืดทางตัดตัวต้องให้จริงให้จังคนข้างในไม่เคยเอาข้างนอกด้วยข้างในด้วยประสานกันร่างกายเกี่ยวเขาเกี่ยวเราจิตมันสงบไปเฉยไม่ได้มันฉลาดเฉยก็ไม่ได้สงบก็ต้องทำอุบายเพื่อความสงบ
ฉลาดก็ต้องหาอุบายปัญญาจิตคนนั้นสงบแล้วถึงฉลาดไม่ได้คำว่าธรรมคำว่าสมาธิคำว่าปัญญามันจะไม่มีเหลือเลยมรรคผลนิพพานไม่มีใครถึงเลยพูดถึงเรื่องการงานการสั่งสมกิเลสยิ่งกว่าโลกเป็นไปอย่างนั้นทั้งนั้นเราจะว่าทั้งนั้นเลยเพราะมันมากเป็นมากเป็นอย่างนั้นเราอยากให้เป็นเราบวชมาเพื่อศาสนาพุทธพุทธธรรมธรรมะเป็นคำเป็นนามภาษาหลักใจของเราหลักยึดเราไม่ถึงนั่นไม่ใช่หลักยึดมันจะเป็นสักกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านมันก็เลี้ยวไหลเท่านั้นความเลี้ยวไหลเพราะนั้นจะมีจำนวนมากเท่าไหร่ก็ไม่มีสาระคุณเลยเราจะมาเป็นอยู่เป็นทางเดินของเราไม่ได้ทางธรรมะต้องการสนับสนุนตายตัวจริงเอาพระเจ้าพระธรรมผสมเป็นหลักใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งใดเรื่องไฟความเพียรสติพยายามตั้งได้เดินไปบิณฑบาตก็ให้มีสติตลอดไปต่างคนต่างกำหนดสติของตัวเองอย่างน้อยให้เป็นสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวเกิดไม่สนใจกับใครใส่บาตรมาผู้หญิงผู้ชายรู้ตัวอยู่นั้นออกมาใครรู้ตัวมาตลอดทำการทำงานในพยายามฝึกหัดสติที่ตัวเองให้มันมีความรู้ตัวเรียกว่าสัมปชัญญะเมื่อรู้ตัวด้วยความสืบต่อกันโดยสม่ำเสมอก็เรียกสัมปชัญญะรู้ตัวโดยขณะเรียกว่าสติส่วนกายเป็นมหาสีมหาปัญญาแล้วมันเหนือจากนี้ไปไม่เรียกสัมปชัญญะเพราะมหาสีมหาปัญญาคือหมายว่าแก่กล้าเต็มที่แล้วกำหนดไม่กำหนดก็เป็นความรู้ตัวอยู่อย่างนั้นตลอดคือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งท่าไม่ตั้งท่าอันนั้นตั้งท่าอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติของตนเมื่อถึงขั้นนี้แล้วทำงานเองได้ร่างเอาไว้เพลินกับเพลินความเห็นโทษเห็นทุกข์ภัยในวัฏฏะสงสารคือความเกิดตายนี่ก็เห็นมากที่เยอะความเป็นคุณของความหลุดพ้นไปเสียนั่นก็มากเท่ากันแต่นั้นมันถึงถอยไม่ได้คำว่าแพ้ไม่มีในจิตมีไม่ได้อย่างนั้นเอาจนตายอยู่ด้วยกันกอดคอกันตายระหว่างเรากับกิเลสที่จะให้ตายเฉยด้วยการยอมแพ้นี่ไม่มีถึงขั้นนั้นเอาจริงๆที่แรกแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างชนะมากขึ้นกว่าแพ้ชนะมากขึ้นกว่าแพ้ต่อไปก็ถึงขั้นแน่ใจเรื่องของสติปัญญาเป็นขั้นแน่ใจแม้กิเลสจะยังมีอยู่ก็ตามความแน่ใจของปัญญานี่มันแน่แล้วนั่นแหละตรงนั้นเองตรงที่ว่าแพ้ไม่ได้จริงถ้าแพ้ก็ให้ตายเสียดีกว่าถึงมาแพ้แล้วอะไรจะทนปัญญาขุดคุยค้นคุยเขี่ยเอาเกี่ยมาเดี๋ยวมันก็ได้เหตุได้ผลขึ้นมาหลุดขาดไปเมื่อเหตุผลมันพร้อมแล้วปัญญาเข้าใจไปที่เนี่ยทันแล้วอันนั้นขาดไปอันนี้ขาดไปเลยการแก้วิธีที่แรกอย่างทันทาปัญญาเหมือนอย่างพวกเราท่านปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้าก็ต้องดำเนินตามนั้นค่อยตัดไปทีละชิ้นสองชิ้นเข้าใจไปเรื่อยขาดไปเรื่อยปัญญาเข้าไปตรงไหนไม่ขาดนะพี่เล็กขาดไปแล้วไม่ต่ออีกนี่เรียกว่าขาดตรงไหนเข้าใจไหนแล้วก็หมดไปเบาลงไปจนกระทั่งมันเข้ารวมตัวแล้วดังที่เคยพูดให้ฟังรวมตัวเข้าไปหาจิตอันเดียวรวมตัวเข้าไปหาจิตอันเดียวนั้นเป็นกิเลสอันเดียวเราวิชาเรียกว่าวิชากิเลสประเภทละเอียดที่สุดก็คือวิชามันจะปริมาณถูกตัดถูกทำลายหมดตัดสะพานหมดติดต่อกันไม่ได้จิตตวิชาพิจารณาลงไปที่ไหน
พอนั้นมันแตกกระจายไปแล้วมันก็หมดเวลาผลเดียวอันนั้นพึบเดียวเท่านั้นมันไม่มีเหลือขณะนี้เป็นขณะที่อัศจรรย์มากทีเดียวพึบเดียวเลยหมดห้องตัวอัศจรรย์คือตัววิชาอัศจรรย์ตรงนั้นเหมือนกองขี้ควายถูกตีด้วยปัญญาแตกกระจายหมดไม่มีเหลือไปเลยแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ว่านั่นอัศจรรย์แค่ไหนพูดไม่ถูกเลยจริงอัศจรรย์อันนี้มันยังเห็นเป็นจุดเป็นต่อมเป็นอะไรพอนี่หมดแล้วไม่มีสมมติไม่มีเราจะเป็นหมายได้ยังไงอย่างเป็นไปงานสำเร็จระวังงานของเราสำเร็จเริ่มไปตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกกอไก่กอกาเกสาลงมานะขาลงตาตะตูนี่แหละเพราะว่ากอไก่กอกาก็ถูกแต่ว่าสูงทำสูงก็ได้ได้หมดนั่นแหละแยกไปพูดถึงว่ากอไก่กอกาพิจารณาเนี่ยกายกับจิตมันอยู่ด้วยกันอะไรสูงอะไรต่ำกายเวทนาจิตธรรมอยู่ด้วยกันอะไรสูงอะไรต่ำถ้าว่าไม่สูงไม่ต่ำมันก็เป็นอย่างนั้นมันเป็นความจริงเสมอกันแต่อะไรมาสูงมาต่ำต่างกันล่ะพิจารณาเจตาลมนานะขาลันตาตะโจการอะไรการหนึ่งเข้าใจแล้วมันจะวิ่งตลอดทั่วถึงกันหมดตื่นชากันไปกระทั่งถึงเนื้อหนังเองก็ดูตับไตไส้พุงทะลุไปหมดเป็นความจริงเหมือนกันเวลามันเข้าใจสติมันก็ละเอียดปัญญาก็ละเอียดกิเลสก็ละเอียดขึ้นไปละเอียดลงไปถ้าวุ่นขุ่นมัวที่เคยเป็นมามันก็หมดไปเหลือแต่มันละเอียดมีเครื่องทุนขนาดนั้นแล้วมันถอยติ้วขั้นเริ่มแรกเนี่ยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่กิเลสสำคัญมากจิตไม่ได้รับความสงบเลยเป็นทุกข์มากนะทุกเรื่องนี้สำคัญมากถ้าจิตพอเป็นสมาธิแล้วพอหลบพอหลีกกันได้จิตไม่ค่อยไปยุ่งเหยิงไปวุ่นวายกับสิ่งนี้นะมันเคยเป็นมาแล้วพอปฏิบัติที่นี่ให้จิตมีความอะไรบ้างอะไรอย่างบ้างมันจะท้องเป็นสงสัยเรื่องของนะทั้งไปอยู่กับพ่อแม่อาจารย์เนี่ยจิตเมื่อเคยเป็นสมาธิมาแล้วแต่มันเสื่อมมันยับมันเร็วแค่นั้นราคาเร็วที่สุดแต่มันไม่ถึงกับแสดงตามอวัยวะนะมันแสดงอยู่ภายในจิตรู้ว่ามันเร็วนี่ทำมันอย่างนี้มาปฏิบัติจิตใจแต่ก่อนยังเรียนหนังสืออยู่ก็มันเห็นมันเหมือนเห็นมันเฉยมันเห็นเป็นเรื่องกับทุกอย่างผู้หญิงอะไรมันเฉยธรรมดามันไปสนใจอะไรในจิตในใจถึงกิเลสมีอยู่มันก็ไม่เห็นมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนภายในจิตใจเพราะเรื่องราคาปัญหานี้แต่นี้เวลามาปฏิบัติทางมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่สงสัยเรื่องของมันเป็นในจิตไม่ได้แสดงมาทางอวัยวะเป็นภายในจิตมันแยบมีเสียงแยบพอมองเห็นครับแยบความจริงเรามีสติแต่ก่อนเราไม่มีสติมีเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกับหลังหมูมันดำไปหมดเวลามาถูก็ไม่รู้ที่เพราะมันดำไปหมดนี่พอมันมีด่างมีดาวมีขาวเขาบ้างมันรู้ได้เลยมันก็รู้เท่านั้นนะมันกำเริบยิ่งกว่านั้นนะมันแค่รู้เท่านั้นแหละแต่เจ้าของผู้ต้องการจะไม่ให้มันมีสิ่งต่างๆนี้มันก็เกิดความสงสัยถ้ามันเป็นอย่างนี้ที่งานอะไรมันละเอียดมันรวดเร็วนี่ทำไมมันเป็นทำไมมันรวดเร็วกับเรื่องแบบนี้นักนะแต่ก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้สงสัยเจ้าของก็ยิ่งทำให้เล่นความเพียรยิ่งตั้งสติจิตมีความสงบเป็นสมาธิก็แล้วที่มีก็เย็นเรื่องนั้นก็ไปจางไปหาไปไม่ค่อยจะคิดไปยุ่งเราคิดปั๊บมันก็ทันอย่างนี้นอกแก้ไม่ได้ก็ตามพอคิดเรื่องนี้ปั๊บมันทันคิดเรื่องอื่นไม่ทันแต่คิดเรื่องการนี่เหลือมันทันทุกทีพอมันใกล้เข้าไปมันทันคิดเรื่องอื่นไม่ทันแต่คิดเรื่องนี้มันทัน
นี่จะทำการทำงานอะไรอยู่หนักๆกับการขึ้นถามเขาอยู่ที่ถามมาอยู่บางทีก็มีการซ่อมแซมกุฏิต้องถามมาหามเสาออกมาอย่างอยู่วัดน้องถุยเพราะพระเนรมีมากจนจัดทำนั่นนี่ครับพระนะทำเราไม่ค่อยจะเอาญาติโยมมายุ่งเนี่ยก็ไม่เอาการเขาพิจิตรเงินกับเราหรือเราเรียนมาจากท่านก็ถูกมีแต่พระเนรจะทำอะไรเอาทำทุกวันอย่าโยมเขามายุ่งนะแล้วทำงานหลังมันติดปรุงทุกอย่างมามันรู้ทันทีเลยรู้ทันทีถึงตอนเราต้องแนะนำเรื่องนี้ขึ้นประกาศเลยกันเราแก้ดีเมื่อของการแก้ได้ดีมากก็ต้องผ่านไปแล้วหนึ่งเป็นแก้ดีได้ไงน้องละเอียดที่นาร่างกายกลับไปจุดไหนจุดจิตจ่อยมันตั้งสีนั้นอาการมันมีรูปลักษณะยังไงกำหนดเช่นเป็นกระสีนี่อะไรก็ได้แต่พอมันติดใจเขาแล้วมันค่อยซึมซาบไปเองไปทั่วหมดอวัยวะมันเป็นของมันเองพอมันจับติดเกาะติดแล้วจิตกับอาการนั้นติดกันชัดเจนแล้วมันซึมซาบไปทางที่เป็นอากายเป็นสำคัญมากนั่นเป็นคุณเกี่ยวเรื่องการเวลาฆ่าด้วยเรื่องที่เป็นนามากๆการเวลาฆ่ามันก็จะครอบงำเรื่องนี้มันเป็นเครื่องยืนยันกันตัวทุกพระอสุพังมันบอกอยู่ในตัวนี้เห็นหรือกับข้างนอกก็ไม่เห็นอะไรผิดกันมันก็ไม่ไปคิดไม่กังวลความไม่กังวลมันก็ไม่ควรใจอีกยิ่งสนุกพิจารณาให้เร่งลงไปหนักแน่นลงไปเรื่อยๆมันเอาจนกระทั่งมันขาดจากกันอย่างนี้เห็นครับปัญญาอธิบายเพิ่มฟังแล้วก่อนคุณพักไปเดินไปในทางแคบๆมีกอไผ่ต้นหนึ่งล้มทับทางขวางทางเนี่ยล้มขวางนอกลายบาดแบบกดไปประคองอยู่วันมันชัดเจนจริงนะความฝันจึงไม่ลืมในทุกวันนี้ในความฝันที่ใช้เป็นสตินี้ไม่ลืมเพราะเราหลับด้วยการภาวนาฝันกับฝันเป็นมงคลฝันก็รู้นอกจากทางตีบตันหมดแล้วก็สองภาคทางมันก็ตันหมดตันด้วยความโลภะป่าแล้วก็ไผ่ล้มทับทางขวางทางเราจะไปมองหาทางไหนก็ไม่มีทางไปทางซ้ายทางขวาหาทางไปไม่ได้นอกจากต้องกลับคืนเท่านั้นเองกลับไปข้างหน้านี่ถ้าไปไม่ได้ก็ต้องคืนที่จะแยกตรงนี้มีทางแยกในคำฝันมันชัดอยู่ในลำตัวติดหัวใจมันก็ติดตาใจแล้วมองดูหาช่องทางไปมันมีช่องเล็กพอจะหลวมตัวนี่ของฝันคนนี้มันพอจะไปได้พอจะหลวมบาดเราล้มหัวเรานี่พอหัวมุดเข้าไปนี่ได้แล้วก็ดึงบาดไปนี่จับสายบาดดึงเลยไปนี่ได้เป็นอย่างนี้ปรากฏว่าเปลื้องถ้าจีวรออกนะจีวรจะเกิดจะเสียแล้วทำนั่นอย่างนั้นอย่างนั้นชานจริงๆชานจนกระทั่งกบติดพื้นไปเลยไม่งั้นมันไปไม่ได้มันหลวมเฉพาะคนหนึ่งเท่านั้นไม่มีที่จะมากกว่านั้นพยายามบึงกันบึงไปบึงไปเสียน้อยโอ้โหบึงไปจนพ้นได้จริงพอพ้นได้แล้วก็จับสายบาดดึงบาดมาตามหลังก่อนกดใส่ข้างหน้าเหมือนกับเราตั้งทำเวลาดีไม่ได้หลับเนี่ยความฝันนี่ก็แต่ไม่เป็นมันเหมือนเราตั้งทำมาโดยที่สุดนอนที่ไม่หลับเหมือนเราลอดไปเวลาไม่หลับเนี่ยกดมันก็ใส่ไปหน้าก่อนแล้วเราก็
อกถุยเลยมันเลยคานไม่ได้คานนะมันอะไรเสียบตะกายพอเจ้าของพ้นไปแล้วเพราะบาดดึงบาดมาเลยสายบาดมาเลยพอพ้นไปแล้วก็มือไปจับสายบาดได้ดึงมาช่องนั้นเนี่ยดึงมาได้พ้นกึ่งไปได้แล้วมองขึ้นข้างหลังมันเหมือนกับเป็นช่องในหลวมตัวเราเท่านี้เองมันก็แปลกแต่ที่ว่าน้ำเกาะน้ำปูดน้ำขวนอะไรนี่ไม่ปรากฏนะไม่ปรากฏในความฝันปรากฏตัวมันไปแบบนั้นมีพอพ้นนั้นไปประมาณสัก1 เส้น20 วาเนี่ยประมาณ20 วาตรงนี้มันน้ำโอ้โหมันมหาสมุทรนี่เวิ้งว้างมองเห็นอะไรไม่เห็นเหมือนเราไปดูทะเลนั่นแหละมันก็เห็นแต่ฝั่งที่เรายืนเหยียบอยู่นี่ฝั่งหน้าไม่มีเลยฟ้ากับดินฟ้ากับน้ำมันติดกันเลยฟ้าครอบน้ำโอ้โหนี่จะไปยังไงนี่เป็นใจตอนนี้ขนาดมองมันเวิ้งว้างมองไม่นานมันเหมือนกับเป็นเรื่องนี้ก็นิดเป็นอะไรเป็นคิดนี่จำได้ก็เป็นออกถึงเขียนนี่ดินนี่หันหน้าที่เรือก็มาเพราะเรือนั้นไม่ได้พูดกันนะไม่ได้พูดกับคนเรือสักคำเดียวเรือก็มาถึงพอดีเราก็พูดว่าลงไปเรือเหมือนก็ไม่ได้พูดกับคนเรือว่าอะไรต่ออะไรไม่ได้พูดกันจะไปนู่นไปนี่อะไรแต่เราลงไปถึงเรือแล้วเรามองเห็นเกาะมีนู่นเกาะอยู่กลางน้ำกลางทะเลกลางมหาสมุทรไม่ใช่ทะเลเราก็จะไปพอดีเรือมาจอดปุ๊บนี่เราก็ลงเลยเรือกับพระบึงเลยนะนี่ดูไม่ได้จำไม่ได้ว่าได้บอกเรือหรือไม่บอกเหมือนเรียกว่าที่แน่ใจก็คือไม่ได้บอกแต่ทำไมเรือพาไปเลยตรงนั้นมีคนเดียวที่ขับเรือบึงต่อคำฝันก็เร็วนาไปนั่นก็เหมือนมีประสักมีลมมีมรสุมอะไรที่จะมาพัดน้ำมากระทบกระเทือนกับเรือเราที่เกิดเป็นฟองเกิดเป็นคลื่นอะไรก็เหมือนมีพุ่งไม่นานก็ไปถึงเกาะนั้นมันเป็นคำฝันไม่นานมันเป็นเครื่องเทียบเทียมพอถึงสักพักเราก็กล้าขึ้นเลยเราก็ไม่สนใจกับเรือไม่ทราบว่าเรือมันไปไหนอยู่แล้วพอลงจากเรือก็ปุ๊บขึ้นเลยแล้วเรือมันไม่ทราบมันไปไหนมันนี่เนี่ยสนใจขึ้นไปแล้วจะขึ้นไปถึงบนยอดมันเป็นเขาเลยนะเกาะนั้นมันเป็นเขาเลยนะขึ้นไปให้เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์นั่งบนเตียงบนแคร่ไม่ใช่เตียงเป็นแคร่เนี่ยถักเหมือนฟางทำหมักตับทำไมจะมาได้ว่างั้นนะมหาอะไรมาได้โอ้ยข้ามเรือข้ามไปเรือแล้วข้ามเรืออันนั้นพูดมานั่นตำหนักให้หน่อยเลยยื่นตะบันหนังนะแล้วก็ตำจ๊อก2-3จ๊อกเลยรู้ตัวมันโมโหมันฝันมือนี่ไม่ได้หรือสักโมโหอันนั้นเวลาที่เหมือนนี่ปีไม่ได้หรือทำไมเพียงท่านยื่นตะบันหนังแล้วตำหนัก2-3จ๊อกนั่นแหละแล้วตื่นแล้วแต่แล้วก็มากองสำเร็จแต่ละว่ามันแสดงถึงความจะข้ามวัฏสงสารข้ามมหาสมุทรมหานิยมคำว่ามหาสมุทรก็เทียบกับมหาสมุทรมหานิยมที่โลกลุ่มหลงกันจมกันอยู่ในมหาสมุทรมหานิยมข้ามไปไม่ได้เราคิดในใจเรานี่ก็ยินนะพอตื่นเช้ามามุ่งแล้วมีโอกาสเมื่อไรก็จะกราบเรียนเล่าถวายพ่อแม่ครูอาจารย์
วันถ้าวันหลังนี้คือวันหลังไม่ได้เช้าคือตอนเย็นๆวันหลังตัดตรวจเสร็จแล้วเป็นพระทีกันธรรมดาตอนนั้นเลยเล่าเรื่องนี้ถวายท่านทำนายเป็นเนี่ยเหมือนกับความที่เราคิดแล้วพอเราเล่าไม่ถวายแล้วนะแต่บางต้นมีลำบากนะธรรมานะเอาไว้ดีนะท่านว่านะบางต้นนี่ตะเกียบตะกายจะเป็นตะกายนะแต่จะถอยนะบอกแล้วนี่บอกแล้วชัดเจนแล้วนะถอนท่านว่าอย่างนี้นะสำคัญเริ่มแรกนี่ต้องเอาจริงให้จังเอาเป็นก็เป็นตายเอามันรอดได้ก็ใครมันว่าอย่างนี้นะก็ใครคือที่จิตคืออุปสรรคเรื่องกีดขวางนั่นเองเหลือปัญหาอาสวะเป็นเกาะเป็นหนามมันกีดขวางทางเดินของเราทางเดินเราเดินนั่นคือความเพียรของเราพยายามรอดแต่คือความพยายามความเพียรของเราเองพอพ้นไปนั่นแล้วสะดวกนะที่นะวางนะเนี่ยมาติดตรงตอนต้นเนี่ยเอาให้ดีหน้าจริงๆด้วยนะจากท่านว่าเพราะตอนนั้นจิตผมกำลังเสื่อมนี่ไม่เป็นทุกข์เหมือนกับฝุ่นกับไฟพยายามจะไหนเป็นปีนี่จิตพอเสื่อมเข้าได้บ้างเข้าสมาธิได้บ้างเป็นปีนี้มันไม่ขึ้นมันต้องทุ่มกำลังกันเต็มที่ตอนนี้ลำบากจะเป็นจะตายตอนที่ว่ารอดเข้าไปอันนี้ทั้งจิตเสื่อมด้วยนั่นก็เรื่องความเพียรมันก็เหมือนใส่โคกขึ้นกองปวกเดี๋ยวมันกิ้งทับหัวลงไปแต่มันทับหัวเดี๋ยวทับไม่ตายอย่างนั้นเถอะพอโรคสลายมันกิ้งไปแล้วกลับมาอีกกิ้งขึ้นอีกกำลังพร้อมกิ้งทับหัวเราลงไปอีกลุกได้ลุกฟื้นจากสลบไปกิ้งมันมาอีกอย่างนั้นมันตอนนี้มันได้มันเข้ากันจริงๆนะถ้าถือว่าเข้ากันได้ปั๊บกับพอหลังจากนั้นแล้วมันก็เสมอไปเรื่อยๆนะเนี่ยมันถูกพอตั้งจิตนี้ได้แล้วมีจิตได้จิตคือจิตอันนี้ไม่เสื่อมแล้วจากหลังจากนั้นมาแบบว่าตลอดรุ่งมันก็ยิ่งแน่ถึงจนกระทั่งถึงขั้นของจิตชัดเจนเลยว่าถึงนี้ไม่เสื่อมนั่นอะไรนะทีนะมันแน่เลยนะมันต้องอย่างนี้ไม่เสื่อมเลยถ้าให้เสื่อมเหมือนอย่างแต่ก่อนนั้นเป็นไม่เสื่อมเนี่ยมันรู้เลยมันถึงพักเมื่อกำเริบในขั้นนี้มันก็รู้แล้วไม่เสื่อมรู้แต่ถึงจะรู้ขนาดไหนก็ตามความเสื่อมนั้นมันเป็นครูเอกแล้วท่านสอนออกมาเป็นปีแล้วในระดับความทุกข์ความทรมานเพราะการฝึกฝนไม่ลงตัวความเสื่อมเป็นเหตุมันเป็นครูอย่างอื่นถึงยังไงมันก็ไม่นอนใจถ้าจิตจะเสื่อมคนนี้ขอให้ตายก็ก่อนถึงจะเสื่อมได้ถ้าไม่ตายแล้วเสื่อมไม่ได้นะเพราะมันเข็ดมีถึงเรื่องนี้ต่อจากนั้นไปแล้วไปเสมอสมาธิเป็นอย่างนั้นหมอไปเลยขั้นปัญญาก็นั่นข้างมหาสมุทรหันยมไปเกาะนั่นตอนนั้นหมุนติ่วหายสิ่งนั้นหายไปสิ่งมหาปัญญามีสติปัญญาทำงานหมุนติ่วทั้งวันทั้งคืนไปเองเลยก็เหมือนเรือพาไปเองพอลงตั้งเรือก็พาไปเองเราคิดแล้วมุ่งกันนู่นก็ไม่ต้องบอกคนพายเรือพายเรือมันก็เป็นพุ่งเหลาไปเลยนะไม่ใช่เรือจากเรือเย็นนะว่าพายมันก็ไม่ใช่มันอะไรก็ไม่รู้นะมันพูดไม่ถูกเรื่องนี้นี่นะมันไม่ใช่พายเรือไปเยอะเขาเหมือนเขาพายเขาเกี่ยวกันไม่ใช่นะมันเป็นยังไงมันเรือครับพาพุ่งไปมันมีคนหนึ่งนั่งนั่นไม่ใช่เขาขับเขาไม่ขับมันก็เป็นเครื่องหมายเทียบอย่างนี้เฉยมันก็พุ่งไปเลยไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคเวลาข้ามมาตรงนี้ไปหาเกาะนั้นหมายที่ว่าสติปัญญาที่มันออกเดินแล้วตอนจากนี้ไปหานั้นไปหนึ่งระยะหนึ่งเส้นก็คือสมาธิมันก็ลาบเรื่อยไปเรื่อยก็หมุนไปเรื่อยแต่นั่นก็เป็นปัญญา
ที่ที่ที่ก็ไม่มีอุปสรรคตรงไหนปัญญามันเป็นแต่เพียงว่ามันขุดมันค้นไปตามกำลังของปัญญาไปตามเรื่องกำลังของกิเลสมันมากน้อยปัญญาผิดขึ้นมากิเลสมันไปหมดไปเนี่ยนะหนึ่งที่เวลาเราจะออกปฏิบัติเราตั้งสัจจะอธิษฐานอยู่ที่ว่าบนบ้านเนี่ยเราอธิษฐานนี่เป็น3 ข้อที่ผู้ใหญ่ให้เราไม่ให้ออกเราเนี่ยอยู่ไม่ได้ยังไงต้องออกโดยถ่ายเยอะนั้นไม่ออกให้ตายจะดีกว่าแต่เราไม่ตอบผู้ใหญ่จะสมเด็จมันเองต้องหาดูเราไปถึงท่านรู้สึกท่านเมตตาผมมากจะพยายามไว้ง่ายถึงออกวีตอนนั้นท่านไปต่างจังหวัดในโอกาสพระลาสมเด็จมหาองค์ติโสอ้วนเพราะตอนนั้นท่านเป็นราชกวีสมเด็จเรามหาองค์กวีท่านเวลาสมเด็จได้ก่อนที่จะไม่ไปนี่คืออธิษฐานตั้งใจอธิษฐานถึงว่าพระสมมติว่าแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานขอบุญบันดาลข้อแรกคือว่าถ้าหากว่าเราออกไปแล้วจะได้สำเร็จตามความมุ่งหมายโดยสมบูรณ์แล้วขอให้มีนิมิตแสดงอย่างอัศจรรย์แสดงอย่างอัศจรรย์ซึ่งไม่เคยรู้เคยเห็นให้สมกับภูมิธรรมที่เรามุ่งไว้นั้นระวังความเรามุ่งก็คือหมายพระนิพพานอย่างเดียวเราไม่มุ่งอย่างอื่นว่าเราได้ออกด้วยแล้วสมความหมายเป็นภูมิด้วยเป็นภูมิจิตที่มุ่งหวังคือหมายเป็นพระนิพพานด้วยระวังขอให้แสดงความอัศจรรย์ขึ้นอย่างนี้เป็นอันดับหนึ่งหากว่าได้ออกที่เราได้ออกด้วยเราต้องมีความมุ่งหมายด้วยให้ฝันอย่างอัศจรรย์เพราะผู้ใหญ่ถูกมากมากแต่ยังไงมันก็ต้องออกแล้วไม่สำเร็จตามความมุ่งหมายก็ขอให้ฝันลงไปแบบนั้นฝันเป็นข้อเท็จจริงว่าออกไปแล้วก็เหลือไหลไม่ได้เรื่องเวลาถ้าไม่ได้ออกด้วยถ้าไม่ได้เรื่องอะไรด้วยก็ให้แสดงใน3 วาระ3 ประโยคนี้นั่งจะให้ดูในทางไหนก็เอาดูเราภาวนาก็เอาคือให้ดูทางความฝันก็เอาถ้าเราภาวนาอยู่ในเรื่องที่เราภาวนามันหลับไปมันก็ต้อง6 ทุ่มแล้วหลับไปนี่ฝันโอ้โหหัวอ้อนครหลวงอะไรเหมือนกรุงเทพแต่ไม่ใช่กรุงเทพนครหลวงอะไรไม่รู้แหละมองในสุดสายตารอบที่เมืองนั้นขนาดนั้นกว้างขนาดนั้นสุดสายตานู่นแล้วหอเมืองบนนะมองไปโอ้โหมันกว้างขวางเหมือนกับว่าเมืองไทยอะไรทั้งเมืองมันเป็นเมืองหลวงทั้งนั้นแผ่นดินไทยทั้งแผ่นเป็นเมืองหลวงมันทั้งนั้นแล้วมองไปนี่โอ้ยไอ้ตึกรามบ้านช่องมันเป็นหอประสาทมันไม่ใช่เป็นบ้านเป็นเรือนยังติดตาใจจนกระทั่งทุกวันมองความสง่าผ่าเผยความมีสีมีแสงเรื่องเป็นพโพเหมือนอย่างว่าไอ้ลูกตาอะไรนี้มันก็แตกไปนั่นแหละเงินอะไรนี้คือแสงระหว่างความแปรวๆของเมืองนั้นน่ะมองไปเหมือนกับคำทองคำทั้งแท่งเป็นลักษณะเหมือนทองคำหมดติดในรามมั่นทองเหลืองมันเป็นเหมือนทองคำธรรมชาติแล้วยังแสงกระจายมาเหมือนไฟฉายเลยรอบที่ขนาดนั้นเหาะรอบที่3 รอบนะเหาะรอบพระนครหลวงตัวใหญ่มันก็เหาะรอบถึง3 รอบแล้วมันลงพอลงถึงพื้นก็พอดีรู้สึกตัวโอ้โหไปยินเลยสำเร็จอัศจรรย์เมืองหลวงนั่นด้วยแล้วเวลาเราเหาะลอยไปนี่ก็ตัวปลิวไปเลยไม่มีเป็นอะไรเป็นอุปสรรคเป็นหนักเป็นกฎเป็นการกดการถ่วงตัวเองขึ้นลำบากขึ้นยากผมเห็นมีแสดงว่าออกยาก
ออกไปแล้วไม่สมความมุ่งหมายมีพอเหาะขึ้นไปก็เหาะสะดวกสบายตัวลอยไปเลยเห็นเมืองนครหลวงมันเป็นนครอัศจรรย์เหมือนนครเหมือนสวรรค์มันพูดยังไงแน่คราวนี้ยังไงได้ออกแล้วยังไงต้องสำเร็จพอตื่นเช้ามาก็ท่านลาสำเร็จท่านก็เลยให้เลยบึ้งเลยฮะออกมาสำเร็จตามเลยท่านไปบนท่านเป็นหมามาเราเข้าอยู่ที่จักราชอำเภอจักราชจังหวัดโคราชนี่แหละที่สั่งวันนั้นท่านจะมาให้มารอรับให้มารออันที่สถานีจักราชท่านจะเลยไปอุบลมาตอนออกพรรษานั่นแค่ตอนพรรษาใหม่แต่แม่ท่านเป็นนิมายมาบอกว่าให้กลับไปกรุงเทพเราก็ไม่กลับเราก็จำพรรษาออกพรรษาแล้วท่านมาที่ท่านจะเอากลับคืนมันนั่นมันนี่เราจะมาไปพร้อมเรามาไม่ได้ทำบุญไม่ได้ทำบุญต้องกำที่พูดยังไม่สักกี่ประโยคแต่เราไม่ตอบสักคำพอดีรถไฟก็เลื่อนจากสถานีก็เราก็โดดลงพ้นตัวเดี๋ยวมารอบตัวรถไฟเราไปพอไปร่างก็ไม่น้ำมันเปิดนี้กำลังดีใจพูดถึงเรื่องนี้นะนี่แหละที่ใจมันเป็นไปอย่างนั้นนี่ไปทำอีกไปอยู่ทางห้องตายทำงานนี้ไอ้ละหนึ่งเนี่ยนี่แหละที่ใจมันเกี่ยวกับเรื่องการสั่งสอนประชาชนต่างมันไม่เกี่ยวกับเราโดยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนสั่งสอนประชาชนมันปรากฏว่าพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะฟังประทับอยู่เป็นแท่นนี่เป็นอีกพักหนึ่งสูงขนาดพระลาแล้วจากพื้นไปกว้างกว่าเราก็เหาะขึ้นไปสูงน้ำกันสูงน้ำพระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกๆองค์มันปรากฏชัดเจนพอขึ้นไปแล้วการพระพุทธรูปทองคำทั้งองค์เหลืองอลามองค์เท่าองค์เท่าคนต่อคนเป็นเป็นพระเป็นพระพุทธรูปทองคำทั้งนั้นไปแล้วเป็นสงฆ์ท่านด้วยน้ำอบน้ำหอมน้ำอะไรจนที่เป็นเครื่องบูชาด้วยแต่เขาว่าผมน้ำพระเนี่ยมันก็รอบหมดนะที่ไปสงน้ำพระพุทธเจ้าเพราะมันเป็นอะไรนี้มันรอบกันมันทั่วถึงโดยรวดเดียวนี่พอหลังจากนั้นเราก็ออกจากนั้นไปก็มีประชาชนแน่นอาจจะมันไปอีกภาคหนึ่งลงต่ำไปประมาณสักมันต่ำกันประมาณสักวาเราก็ลงจากท่านั้นลงไปที่นี่เวลาเอาพรมน้ำมนต์ให้ประชาชนก็น้ำมนต์จากตัวนี้มันออกจากนิ้วมือออกจากปานพอเรามือสางน้ำแตกกระจายไปเลยแต่กระจายไม่ทั่วถึงอย่างรวดเร็วมันก็พลาดเหมือนกันนั่นเกี่ยวกับดวงแม่มาข้างล่างเรากำลังตอนนั้นเราในเหาะนั้นเราไม่ได้เห็นประชาชนนั่งนี่เหมือนเราเหาะอยู่บนประชาชนนั่งตามือไปนี่ออกนั่งอะไรจะไปเลยขับเลยว่าแม่โอ้เสร็จธุระนี่จะต้องขับซะก่อนนี่เสร็จธุระนี่แล้วมันจะกลับรออยู่นี่แหละประมาณนั้นรออยู่หนึ่งหมายถึงรออยู่บ้านอยู่แม่พระสงฆ์
ก็ก่อนรดน้ำประชาชนเสร็จแล้วก็เอาลงมาก็โยมแม่ปูเสือไว้แล้วมีหนูก็ยังมันนั่งรออยู่เหาะลงไปหน้าบ้านแล้วคุณไปนั่งมันก็จะสอนโยมแม่อะไรนี่แต่ไม่คือตอนนี้ไม่ถูกตัวมันพิจารณากองตามนี่ก็โยมแม่ของเราทำไมเอาโยมแม่บวชนี้จากแม่นะเกี่ยวพันกันอยู่พิจารณาผมก็เข้าใจไปตามลำหนักของมีที่เป็นเครื่องเทียบเทียมมันรู้มันเป็นเรื่องอะไรกับเราเกี่ยวข้องอะไรมันมีนะอันนี้พิจารณาเลยตอนแรกก็ตอนที่ท่าจะถูกไม่รู้มันจะยิงเขาออกมาก็เราช่วยไก่เกลี่ยที่นี่ไก่เกลี่ยเรื่องราวสนุกเรียนแม่เรามาบวชเป็นแบบนี้ส่วนที่นี้นั่นประชาชนนี่มันนั่งประชาชนนี่เกี่ยวกันสั่งสอนประชาชนเราก็เข้าใจอย่างนี้ผมนั่งพูดที่ลูกทั้งหลายเราไม่พูดอย่างนี้อย่างนี้นึกมันก็แปลกงั้นฉะนั้นก็ลำบากการปฏิบัติของเราปฏิบัติลำบากอยู่มากนั่นแหละแต่พอดีกันกับเราถ้าหากว่ามันไม่ลำบากมันก็จะขี้เกียจมันลำบากมันพอดีมันขี้เกียจไม่ได้มันต้องฝืนกันต้องต่อสู้ความขี้เกียจยากลำบากขนาดไหนมันก็ต่อสู้กันยิ่งยากยิ่งลำบากเท่าไรมันยิ่งคลิปตัวขึ้นรับกันมันก็แปลกอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงกล้าพูดว่าคนเราไม่ได้โง่อยู่ตลอดเวลามาเมื่อถึงคราวเป็นกรอบเป็นหมูมาแล้วมันคิดช่วยตัวเองได้นั่นหลักเวลานั้นมันฉลาดได้มีแต่อาศัยผู้อื่นเรื่อยๆอัตติตโนนาโถไม่สนใจคิดมีหวังพึ่งผู้อื่นเรื่อยๆตั้งแต่เกิดมาก็พึ่งพ่อพึ่งแม่พึ่งญาติพึ่งลุงพึ่งพี่พึ่งน้องโตขึ้นมานี่พึ่งคนนั้นพึ่งคนนี้มาบวชก็พึ่งครูพึ่งอาจารย์ไม่คิดมันเป็นเนื้อเป็นหนังของตัวเองบางคนมีความลำบากลำบนอะไรแล้วตั้งแต่จิตอบรมสั่งสอนเยอะทุกอย่างมันก็ไม่ค่อยได้คิดเวลาพอดีลำพังตนเองนี่เพราะความตั้งใจนี่อะไรก็ว่าไม่ทันอะไรว่าไม่เจอเรื่องกิเลสมันผ่านเข้ามาเรื่อยข้าศึกมันผ่านเข้ามาเรื่อยหัวทั้งตัวโดดเข้ามาหาแล้วก็บั้นตีมันได้เลยนั่นเลยมันจะผลิตอาวุธขึ้นมาต่อสู้กันเองต่อสู้กิเลสต้องมีอาวุธถ้าติดผิดขึ้นมาปัญญาผิดขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ทำเนี่ยนี่เคยปฏิบัติมาอย่างนั้นมันชัดเจนในตัวมีนิสัยเราเป็นอย่างนั้นมักจะอยู่ไปแต่คนเดียวอยู่แต่คนเดียวมันสะดวกสบายเวลาพิจารณาอะไรเอาจริงเอาจังเป็นก็เป็นตายก็ตายแล้วมันก็ปัญญาเกิดเวลาเป็นกรอบเป็นมุมที่ดูที่อย่างทุกเวทนามันครอบมีเวลานั่งมากคุณนั่งตลอดรุ่งมันของเล่นเมื่อไหร่เรามีที่ใครว่าใครเก่งเรามีที่มันจะได้รู้งั้นนั่งตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งตลอดรุ่งเป็นเวลาที่3-4 ชั่วโมงมันนั่งเป็นบางวันถึงสุดจนถึงเวลาบิณฑบาตผมจะออกก็ปูปากผมโดดไปเลยพ่ออยู่กับหมู่กับเพื่อนทางอยู่คนเดียวยังไม่ออกอีกมันจะกี่ชั่วโมงนี้ไม่รู้นะทีนี้เกี่ยวกับอาจารย์ตอนนั้นอยู่กับพ่อแม่อาจารย์นั่งนำมาในพรรษานั้นอธิษฐานไม่พักจำวัดไม่นอนกลางวันเลยในพรรษาทั้ง3 เดือนเว้นไว้แต่วันไหนได้นั่งสมาธิตลอดเลยตัวกลางวันจะพักวันนั้นเท่านั้นนอกจากนั้นไม่ให้พักความแต่จริงบังคับของเราเลยความเพียรมันเป็นสิ่งที่เวลาเป็นกรอบไม่มีผู้ที่จะใส่จะถามนั่นแหละปัญญามันออกตรงนั้นจนกรอบทุกเวทนาครอบเข้ามาจิตจะเกิดความฟุ้งซ่านวุ่นวายไปไหนตามกันเอาแต่ทั้งจะสู้ทุกข์ไม่ได้ทั้งจิตจะโกนกวายทุกเวทนาเกิดขึ้นในขันจิตก็
วุ่นวายโดยเกิดจิตเวทนาขึ้นมาต้องบังคับทั้งสองด้านไป50 2 หน้าเลยทุกเวทนามากเท่าไรจิตมันก็กระเพื่อมนี่ดิ้นมันหาทางออกเราให้ออกแบบโลกออกกันออกหาทางออกแบบโลกมันเป็นวิธีหาทางเข้าเพิ่มทุกข์เข้าไปเราหาทางออกแบบทำนั่นแหละเป็นสติปัญญาทุกข์มากเท่าไรมันยิ่งหมุนจีเข้าไปตรงนั้นไม่ยอมให้ถอยเลยเอาให้รู้มันทุกข์ตรงไหนเนี่ยหาความจริงจะเอาความจริงให้ได้ไม่รู้เอาตายไม่ถึงเวลาแล้วออกไม่ได้ตัดน้ำกั้นทางถอยหลังไม่มีเบอร์ข้างหน้าไว้หลังตัดน้ำจุกทางด้วยไหนอย่างถอยหลังไม่ได้ตอนทุกเวทนาหลังต้นมาเทียบเทียงเหตุผลข้างหน้าข้างหลังก็พอรอบด้านแล้วมันก็ลงนั่นแหละมันถึงประจักษ์เวลาจิตพิจารณาทุกเวทนากายกับพิจารณาเห็นอย่างชัดเจนเนื้อหนังมังสังเป็นต้นเวทนาก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมีรูปลักษณะยังไงกายมีอาการของร่างกายเป็นต่างๆมีรูปลักษณะยังไงจิตเป็นยังไง3 อย่างนี้ชัดทุกอย่างแล้วมันก็ลงตัวนี่ปล่อยกันเลยน่าต้องคิดอย่างนั้นปัญญาลงสมาธิหรือปัญญาไปล่ำเข้ามาทุกเวทนาก็กล้าจิตใจก็ซึ้งซ่านบางครั้งก็พ้นด้วยเหตุด้วยผลมีท่านปิดหาทางออกไม่ได้แล้วก็เข้าหมอบความสงบจิตที่เป็นสมาธิด้วยปัญญานี่มันอาถรรพ์มากทีเดียวมันกินจิตมันซึ้งซ่านเอากันตรงนั้นในขณะนั้นทั้งที่ทุกเวทนาเอาจนจิตหมอบนี่ก็หาอาหารแต่ว่าเป็นนิสัยนั่นเป็นนั่นนิสัยนี่ตัวนี้นิสัยเราเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะมันจะยากบ้างทุกคนเนี่ยเพราะกิเลสมันไม่เคยพาทำให้ใครง่ายมันต้องยากมันทุกคนว่ามันเป็นก็เป็นตายก็ตายตั้งให้ดีจิตอย่าหวั่นอย่าไหวอย่าไปคิดสงสัยเรื่องโลกว่าจะมีสาระแก่นสารไม่มีคุณค่าอะไรนอกจากใจดวงนี้ที่แก้ที่เด็ดออกได้มากน้อยจะแสดงคุณค่าขึ้นมาที่นี่เป็นสิ่งที่เด่นกว่าสิ่งใดๆทั้งหมดในบรรดาสิ่งที่เราเคยรู้เคยเห็นที่เคยผ่านมาจะมีอะไรจะเหมือนจิตดวงนี้เลยมีเป็นของสำคัญมากเพราะฉะนั้นมันถึงยอมปล่อยสิ่งทั้งหลายเพราะว่ามีอะไรเหมือนจิตมันพิจารณาลงไปชัดๆเนี่ยมันก็ปล่อยเพราะมันสู้อันนี้ไม่ได้คือไปข้างหน้ามันก็ก้าวขาไปมันก็ปล่อยเท้าก็ปล่อยเรื่อยๆก้าวไปข้างหน้าเท้าหนึ่งก็ปล่อยไปเรื่อยๆนี่เหมือนการจิตตัวก้าวข้างหน้าก้าวปล่อยข้างหลังไปเรื่อยพิจารณาอะไรเข้าใจแล้วปล่อยลงไปปล่อยเรื่อยที่ปล่อยก็เข้าใจมันไม่ใช่สาระอะไรเรามันสำคัญด้วยเฉยเหมือนเราจะเอาไม้ทั้งแก่นไปหลงเอากับพี่มันเสียกว่าเป็นแก่นพอไม่ถากอะไรออกก็ไม่หมดประโยชน์เลยถากมันออกไปหมดมันเหลือแต่แก่นล้วนๆความทุกข์อันนี้มันไม่ยืดยาวอะไรไม่เหมือนความทุกข์ในวัฏฏะที่หมุนเกิดหมุนตายเย็นไปเย็นมาเกิดพบไหนชาติใดมันก็ต้องหาความทุกข์ไปตามขั้นภูมิกำเนิดภพชาตินั้นเหมือนกันเพราะมันเป็นวัฏฏะก็ไม่มีทุกข์ได้เลยนอกจากวัฏฏะเท่านั้นทุกข์จะเข้าไปแฝงไม่เลยเราพบใดชาติใดก็ตามมันต้องมีทุกข์อยู่ในภพนั้นแม้จะไม่มีมากมันก็มีความมีทุกข์อยู่นั้นมันเหมือนกินข้าวครับผสมกับแกะกับลำนั่นเองมันจะไปเล็ดอร่อยที่ไหนมีแต่ข้าวล้วนๆดิอย่างนี้แกะมีลำอยู่ในนั้นลำบากมากแต่เราไม่เคยคิดท้อคิดถอยเสียอกเสียใจยั่วในตำหนิตัวเองได้นอกจากได้ชมมันทำได้
คือเดี๋ยวนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้มันทำอย่างแต่ก่อนนั้นเป็นตายเลยเป็นอย่างนั่งตลอดรุ่งอย่างนี้มันไม่เป็นนั่งเป็นคืนอยู่ทีเดียวแล้วมันต้อง9 คืน10 คืนนะแต่ไม่ใช่ติดกันเล่นคืนเล่น2 คืนบ้าง3 คืนบ้างเอาเรื่อยเล่นอาทิตย์หนึ่งบ้างเอาเรื่อยจนกระทั่งจิตมันแน่วจริงๆทีนี้ค่อยเดินไปด้วยสม่ำเสมอเราไม่ทรมานมากนักนี่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเพียงเพราะท่านเห็นว่าเราเป็นคนโลดโผนบุญหน่อยการแสดงท่านจะแสดงมาธรรมดาไม่ได้แสดงเพียงยักไม่ให้มากเดี๋ยวมันจะทำให้คนเสื่อมอ่อนแอโยกเปรียบเทียบเหมือนกับม้าตัวมันคึกขนองตัวมันผาดโผนโลดเต้นต้องทรมานมันอย่างหนักสารถีนายสารถีต้องทรมานอย่างหนักไม่ควรให้มันกินหญ้ามันกินเลยตัดต้นนานจนกว่ามันอ่อนกำลังเมื่ออ่อนกำลังยอมรับการฝึกของเราเราก็ปล่อยให้มันกินหญ้าอะไรมากทำเป็นการเป็นงานแล้วเราก็ไม่ทรมานไปหาประโยชน์อะไรเพราะมันเป็นการเป็นงานแล้วเป็นการรักษาการระมัดระวังกันต้องดูมันไปเวลาต้องการจะใช้ประโยชน์อะไรก็ใช้มันมีจิตเวลากำลังคึกขนองมันผาดโผนหมดเต็มก็เอามันอย่างหนักตัดมันทั้งอาหารมันกินมาอาหารที่ว่า2 อย่างอาหารเป็นธาตุขันธ์มีอาหารที่เป็นพิษตัดไม่ให้มันไปยุ่งมันพูดทั้งเทียบกันจากนั้นท่านก็มาพูดถึงเห็นท่านเรานั่งตลอดรุ่งบ่อยๆเล่าถวายเพราะนั่งตลอดรุ่งวันไหนแล้ววันหลังต้องไปเล่าถวายกันเพราะมันมีของอัศจรรย์เราไม่เคยพลาดเรานั่งตลอดรุ่งเอาเป็นเอาตายเขาว่าทีไรมันเกิดความอัศจรรย์ทุกคืนไม่เคยพลาดเลยเพราะเราถึงยอมตายเพราะเราอยากเห็นของอัศจรรย์นั้นนั่งภาวนาธรรมดามันไม่เกิดความอัศจรรย์ในขนาดนั้นมันเกิดความอัศจรรย์ด้วยปัญญาเวลามันเป็นตอบมีความฉลาดสามารถที่จะขุดค้นสิ่งที่เป็นสาระขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนได้เลยคือสาระออกมาทั้งจิตนี่จิตทั้งธรรมเราจะเห็นเราต้องบอกว่ากิเลสมันไม่อยู่กับกายมันอยู่ในจิตแต่กายมันเป็นเครื่องเสริมร่างกายเป็นเครื่องเสริมหนาวบาดจิตเมื่อเวลาหนักก็หนักมันสมควรที่จะผ่อนหนักผ่อนเบากันไปซึ่งไม่ทำให้เสียความเพียรเราก็ทำไปอย่างนั้นหนักอยู่ที่เวลาทรมานอยู่ที่เวลาร่างกายปวดช้ำเพราะกิเลสไม่อยู่กับกายกิเลสอยู่กับจิตเมื่อจิตสงบเมื่อจิตเชื่อฟังพอเป็นการทำงานแล้วก็ผ่อนผันการกับความเพียรประเภทนั้นพอเหมาะสมมันพูดขนาดนี้เราก็เข้าใจทำให้คุณมากกว่านั้นเพราะกลัวเราจะอ่อนแอจากนั้นจากปีนั้นมาแล้วเราก็ไม่เคยนั่งตลอดรุ่งนะนั่งได้ขนาด7-8 ชั่วโมงแล้วนะ6 ชั่วโมง8 ชั่วโมง4-5 ชั่วโมงถือเป็นธรรมดา8 ชั่วโมงไม่เคยนั่งตลอดรุ่งมันปีนั้นเพราะนั้นปีนั้นเอามันใหญ่หลังจากนั้นมันแล้วก็มีแต่เรื่องปัญญานอนไม่นอนนั่งไม่นั่งไม่เป็นงานที่งานส่วนงานมากที่งานหนักมากทันปัญญามีแต่งานทั้งจิตล้วนๆที่เป็นงานแต่ว่ามีช่องทางที่จะมาเป็นงานผู้ใหญ่คือรู้จักงานรู้จักวิธีทำเป็นอย่างมันยากนั้นรู้จักวิธีทำเหมือนการฝึกจิตเพื่อเป็นสมาธินี่เราไม่รู้จักวิธีเลยบืนตาแต่แม่เป็นทางด้านปัญญาเราพอรู้เรื่องเพราะปัญญางานลำบากมันก็เคยแก้ไขกันได้
ในแง่ต่างๆมาอยู่แล้วเนี่ยนะมันขวางอยู่มันยังปล่อยไม่ได้มันเอาจนได้ที่จะนาเหตุผลเทียบเทียงกันถ้าทุกสัดทุกส่วนนั้นสิ่งนั้นมันก็ตกไปเรื่อยๆมันก็เที่ยวความประมาณตกไปเรื่อยๆเพราะปัญญาพิจารณาของเรามันยิ่งมีความคล่องแคล่วมีความเฉลียวฉลาดปัญญาประเภทนี้เป็นธรรมชาติหมุนตัวไปเองด้วยที่เรียกว่าอัตโนมัติจนกระทั่งไม่มีอะไรจะพิจารณามันก็หมดภาระหมดปัญหาไปเองสติปัญญาที่หมุนตัวเป็นเกลียวนั่นแหละคือมหาวิมหาปัญญาอะไรจะพูดกันหรอกทำเนี่ยเทียบกับทำประการนะแต่นี้เราไม่อยากพูดมันเป็นการอาจเรื่องมากไปสูงไปต่ำไปเพราะว่าเป็นสติปัญญาอัตโนมัติแท้พอแล้วกับปูของเราเพราะผมไม่ได้ถือตั้งมันชื่อเฉยเป็นยังไงก็พอไปจับอยู่กับใจของเราเนี่ยนี่พอมันผ่านมันไปแล้วแต่ว่ามีสติมันก็ไม่ถูกว่ามีปัญญามันก็ไม่ชัดเพราะมันไปถือว่าสติปัญญาเป็นตนเป็นของตนแม้แต่จิตยังไม่เห็นถือว่าเป็นตนของตนเราจะไปถือสติปัญญาว่าเป็นอะไรของเราได้ยังไงเป็นหลักธรรมชาติแล้วเป็นอย่างนั้นว่ามีสติก็ว่าไปนะว่ามีปัญญาก็ว่าไปมันไม่มีมันไม่ถูกทั้งสองกับกิริยาเพราะสติก็เป็นกิริยาเป็นสมมุติปัญญาก็เป็นกิริยาเป็นสมมุติเป็นเครื่องมือแก้กิเลสเวลากิเลสขึ้นไปแล้วนี่เป็นอะไรปัญญาเป็นเครื่องมือสำหรับใช้ทำประโยชน์เพราะมันเป็นสมมุติด้วยกันทุกสมุทัยนิโรธมากนั่นเป็นสมมุติทั้งนั้นเป็นทางก้าวเดินทั้งหมดทุกการพิจารณาทุกเหยียบทุกไปนั่นเองหรือถอนสมุทัยด้วยมากเนี่ยนิโรธเมื่อถอนได้จิตมีความสงบไปมากน้อยมันความระงับดับทุกข์มันก็ดับไปเรื่อยปัญญาถอดถอนกิเลสประเภทใดได้อันมากน้อยเพียงไรมันก็ดับทุกข์ไปเรื่อยๆเพราะกิเลสซึ่งเป็นสาเหตุที่เกิดทุกข์มันดับไปกิเลสประเภทนั้นดับไปทุกข์ที่จะเกิดขึ้นมาจากกิเลสประเภทนั้นมันก็ดับไปด้วยกันดับไปด้วยกันเรื่อยๆจนทั้งดับสนิทไม่มีอะไรเหลือเพราะกิเลสดับทุกข์ภายในใจไม่ดับหมดมรรคก็หมดปัญหาไปสิสติปัญญาเรียกว่ามรรคสมาธิสมาธิโสดในทางสมาธิเฉพาะอย่างนี้คือสติกับปัญญาที่ทำงานนี้หนักที่สุดก็หมดปัญหาไปมันหมุนที่อย่างที่เคยเป็นหมุนหาอะไรต่อสู้การนั้นก็ต่อสู้ฆ่าศึกเมื่อฆ่าศึกมันราบไปแล้วจะไปต่อสู้อะไรต่อสู้คนตายมีประโยชน์อะไรตายแล้วยิงอยู่นั่นมีประโยชน์เสียกระสุนมาบอกต่อสู้กับเมฆกับหมอกต่อสู้กับหมอกกระสุนเปล่ามันเกิดประโยชน์เลยเรียกว่ากิริยานอกจากมีเหตุมีอะไรขึ้นมาเป็นเรื่องสมมติที่ถูกเขากล่าวหาหรือฟ้องร้องดังครั้งพุทธกาลดังพระกัปปนาบุตรเป็นต้นข้อหาว่าท่านเป็นอะไรเป็นพระปาราชิกกับติติมูชนีหรือว่าทั้งที่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วพระกัปปนาบุตรท่านเป็นพระอรหันต์นี่ก็เป็นเนรเนี่ยเมื่อพระเจ้าประทรงยกสมมุตินี้ขึ้นรับไปองค์ผู้ฟ้องร้องพระองค์ผู้ทรงวินิจฉัยพระองค์ไม่ต้องวินิจฉัยยากพระธรรมบุตรนั้นเธอเป็นผู้มีสติอันสมบูรณ์แล้วไม่อยู่ในข่ายที่จะแห่งการฟ้องร้องอย่างนี้คำว่าสติสมบูรณ์แล้วคือหมายความว่าจิตบริสุทธิ์แล้วจึงพ้นจากสมมุตินี้โดยประการทั้งปวงแล้วการฟ้องร้องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของสมมุติหาประมาณไม่ได้คุณยังไงธรรมชาตินั้นเป็นของตายตัวแล้วคุณเข้ากันไม่ได้คุณยังไงคุณอย่างนี้ตำราบอกว่าท่านมีสติเป็นสติวินัยแล้วว่าเอานี่มาลากเป็นสติวินัยเพราะอันนั้นมันเป็นสมมติในการฟ้องร้องมาเป็นสมมติสติวินัยก็เป็นสมมติต้านทานกันปกเปื้องฟ้องร้องความขนาดนิทานนั้นด้วยสติวินัยไม่มีอะไรที่สมมติเข้ามาเกี่ยวข้องนะท่านก็ไม่ได้ว่าท่านมันยกขึ้นมา
แม้แต่องค์ผู้เป็นอาหารเองก็ดีท่านไม่ได้สำคัญถ้ามันไปอยู่กับความมีสติและความขาดสติท่านอยู่ความจริงเท่านั้นเองความจริงโดยหลักธรรมชาติแต่ว่าท่านมีสติมันก็พูดไม่ถูกแต่ว่าท่านเผลอสติมันก็พูดไม่ถูกทั้งนั้นเลยเพราะอันนั้นไม่ได้อยู่ในวิสัยอันนี้มันเหนืออันนี้แล้วเอาปฏิบัติเลยการพูดเหล่านี้ไม่ได้นอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิปทาอันนี้แหละเป็นเครื่องมืออย่างเอกที่เหมาะสมที่สุดกับการฆ่ากิเลสทุกประเภทให้ขึ้นไปจากใจด้วยมัชฌิมาปฏิปทาที่ผู้ย่อต้องแบบนั้นนี่ว่ามัชฌิมาฟังดูมีเรียวมีแหลมไปไหนมีต้นมีปลายที่ไหนท่ามกลางอยู่ตลอดเวลาเหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทนั่นเองถ้าเรานำมาแก้มันจะไปไหนกิเลสมันก็ต้องตายเช่นเดียวทั้งพุทธเจ้าทั้งพุทธการกิเลสจะเป็นประเภทเดียวกันกับทั้งพุทธการเครื่องมือแก้กิเลสเป็นประเภทเดียวกันขอให้ความเพียรเป็นประเภทเดียวกันเถิดสำคัญที่ความเพียรที่จะยกเครื่องมือไปต่อสู้กิเลสมันมีอาวุธจะดีขนาดไหนถ้าเจ้าของมันยกขึ้นไปท้ายมันก็เกิดประโยชน์มันต้องอาศัยความเพียรหมุนมันลงไปความทุกข์เพราะความเพียรนี่ไม่ได้เป็นเครื่องกดข่มจิตใจได้รับความลำบากลำบนนอกจากมีส่วนร่างกายนั้นแม้จะลำบากก็ลำบากในระหว่างต่อสู้กันเป็นไงไปเดี๋ยวเขาชกมวยกันบนเวทีก็ถึงขั้นสลบสลายอย่างนี้เอาหนึ่งมันกล้าหาญต่อสู้กันนี่เราก็เป็นนักรบดูศิลปะพจน์ไม่เคยทรงสั่งสอนให้ฝึกจากกายบุตรของพระองค์ให้ท้อถอยออกไปให้ล้มละลายตายเพราะกิเลสสังหารไม่มีนอกจากให้กิเลสมันตายหายหมดนั่งอยู่กับกิเลสตายอยู่รอบข้างยืนอยู่กิเลสตายอยู่รอบข้างโดยการพิจารณาด้วยการสังหารโดยทางความเพียรเดินอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีเล่นตลาดนั้นกิเลสไปที่ไหนนั้นกิเลสมันคลองมันไปกิเลสเป็นตัวไปวันที่ไหนเหยียบไปฟาดกับกิเลสแต่ก่อนนี้เหยียบเราที่เหยียบเรามากี่ภพกี่ชาติภพชาติของเรายิ่งมากกว่ากิเลสกิเลสฆ่าเราให้เกิดให้ตายให้เกิดให้ตายนี้กี่ภพกี่ชาติมาแล้วเรานับได้หรือเปล่าเราคนเดียวความเกิดของเราคนเดียวในภพนั้นภพนี้มันก็นับไม่ได้แล้วมากไหมในกิเลสมันไม่มากขนาดนั้นอยู่ในหัวใจเราทำไมจะข้ามไม่ได้มันตายเกลื่อนอยู่ตามถนนทางเพราะความเพียรในอิริยาบถต่างๆมีแต่อิริยาบถที่ฆ่ากิเลสนั้นกิเลสหมดไปแล้วมันหมดเท่านั้นแหละทุกข์มันมาจากไหนทุกข์ก็มีแต่ทุกข์ในขันธ์เท่านั้นบุญในขันธ์นี่เป็นรับทราบไม่เฉยที่จะมาย่ำยีจิตใจให้มีความกระทบกระเทือนและความบอบช้ำมันเป็นไปไม่ได้เพราะจิตนั้นเป็นจิตที่บริสุทธิ์แล้วมันพ้นวิสัยของสมมุติเรื่องความทุกข์เพราะกันได้ยังไงสมมุติจะเข้าไปเหยียบย่ำทำลายจิตของพระอรหันต์ได้ยังไงมันก็ไม่แค่นี้ยิ่งเรียกว่าภาราฮาเวปัญจขันธาภาขันธ์ห้าเป็นภาระหนักนะในตรงนี้ก็ได้กันอีกภาระกันหนักให้เพื่อพิจารณาเพื่อเห็นโทษของมันแต่เวลาดำเนินก็เป็นภาระอันหนึ่งเป็นภาราฮาเวปัญจขันธาประเภทเลยเวลาจิตได้ผ่านพ้นลงไปแล้วภาราฮาเวปัญจขันธาประเภทคือต้องมีความรับผิดชอบตลอดไปจนกระทั่งถึงวันอวสานชีวิตพากินพานอนพาขับพาถ่ายพาเดินนั่งไปนี่ล้วนแล้วตั้งแต่พายุงขันประคองขันเล่นกับขันรักษาขันรับผิดชอบขันทั้งนั้นส่วนจิตไม่มีมันมีจะไปยุ่งไปเหยิงวุ่นวายไปได้รักษาจิตจะเป็นอย่างนั้นจิตจะเป็นอย่างนี้ได้ระมัดระวังรักษาไม่มีเห็นก็เห็นฟังก็ฟังเท่าไรก็ฟังเถอะการฟังการรับทราบจากการฟังขึ้นก็ถูกวิญญาณมันก็เป็นสมมติมันปรากฏขึ้นมาภาพดับพร้อมในขณะที่สิ่งนั้นปรากฏขึ้นมาสิ่งนั้นดับไปความรับรู้ก็รับทราบ
มันก็ดับไปมันก็มีเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะพึงฆ่าเข้าไปเหยียบย่ำทำลายจิตใจซึ่งมีธรรมชาติที่บริสุทธิ์ตายตัวแล้วนั้นได้เลยมีเรื่องนี้เรื่องพาราฮาเวนด้วยความรับผิดชอบถึงขั้นนี้แล้วพิจารณาอ๋อเป็นพาราฮาเวนมันมีได้ทุกตอนนั้นเป็นอย่างตอนนั้นสอนให้เห็นโทษเพื่อจะถอดถอนอุปทานตอนนี้มั่นถึงมั่นในขันให้เห็นโทษเห็นภัยของมันพาราเวปัญจขันธาขันธ์ห้าของพาราหนักเนื้อภูเขาทั้งลูกไม่ได้มาทับเรานะแต่ขันธ์ห้านี่มันทับตลอดเวลาอันนี้มันหนักยิ่งกว่าภูเขาซะอีกนะสอนให้เห็นโทษพิจารณาแยกดูส่วนต่างๆของมันของขันธ์นี่มีอะไรบ้างที่นารู้มันเห็นมีสาระอะไรเห็นร้อนก็ไปหาไปแบกไปหามันของมีสาระจิตใจเราก็เลยกลายเป็นของหาสาระไม่ได้ไปด้วยเนี่ยยิ่งเวลาพิจารณาเห็นชัดตามความจริงเนี่ยจิตก็ถอนตัวมาทีนี้ถอนตัวมาโดยลำดับจิตก็แสดงความเป็นสาระขึ้นมาโดยลำดับจากการถอนอุปทานโดยลำดับมาแล้วนั่นถอนเต็มที่แล้วก็เป็นมหาสาระมันเป็นพาราเวเป็นจากขันธขั้นนั่นขั้นปฏิบัติพอผ่านนี้มาแล้วเราเป็นพาราเวเป็นจากขันธด้วยความรับผิดชอบพระหันต้องรับผิดชอบไปจนถึงมันไปพาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเพื่อเป็นวิหารธรรมที่ตธรรมเวลาเป็นอยู่ก็รักษาไประหว่างขันธ์กับพอเหมาะพอสมอันนี้เรียกว่าเป็นวิหารธรรมในทิฏฐธรรมเป็นความอยู่สบายในระหว่างขันธ์กับจิตพอนี้หมดปัญหาไปแล้วพอนี้สลายตัวไปแล้วที่นี่หมดคำว่าพาราเฮเป็นจากขันธามันเป็นกองสมมุติใหญ่รอบตัวแล้วเราแต่ถามเวลานี้หมดลงไปแล้วมันก็หมดปัญหาทันทีตายแล้วจะสูญหรือไม่สูญไม่คิดให้เสียเวลาแต่ขอให้มันเธอบริสุทธิ์เธออีกหนึ่งเราจะไปคิดให้เสียเวลาว่ามันอยู่กับตัวแท้ๆรู้อยู่ตัวจะไปสูญไม่สูญที่ไหนไปหาตะคุบเงาที่ไหนมันเสียเวลาเพราะเงามันอยู่กับตัวอยู่แล้วได้ตัวมันยิ่งสำคัญยิ่งกว่าได้เงาว่าเดี๋ยวนี้เราจะหาตัวจริงให้เห็นตัวจริงภายในจิตของเราด้วยเห็นเมื่อเห็นแล้วนิพพานเป็นยังไงไม่ต้องถามไปทำไมนิพพานสูญยังไงไม่สูญยังไงนิพพานแล้วเกิดการสูญถามไปทำไมเสียเวลาตัวก็อยู่ทั้งขังตัวก็อยู่กับเราเนี่ยทำให้ตัวที่นี่อีกสูญไม่สูญจิตไม่มีอะไรที่จะรู้ยิ่งกว่าจิตแน่เมื่อจิตเข้าถึงขั้นเต็มภูมิแห่งความรู้แล้วทำไมจิตจะไปสงสัยเรื่องอื่นนี้พอที่จะมาคิดมาปรุงมันเข้ากันไม่ได้ตั้งใจเวลามันอยู่ด้วยกันการอบรมสั่งสอนนี่ก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็เหมือนกันนะผมไม่ได้ประมาทดูถูกครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพราะผมก็เคยเรียนผู้น้อยมาเหมือนกันหาครูบาอาจารย์ทั้งหลายไปฟังเทศไม่ถึงใจไม่อยากอยู่หรือประการหนึ่งเทศคำพูดเป็นอย่างหนึ่งการปฏิบัติเป็นอย่างหนึ่งมันก็ทำให้แถลงตาแถลงใจเหมือนกันเวลามันจะหมอบราบก็คือปัญหาท่านอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเราเนี่ยมันหมอบราบหมดเลยทั้งที่กิเลสมีอยู่มันก็หมอบราบคือหาที่ค้านไม่ได้หาที่แย้งไม่ได้แล้วพอใจความเชื่ออย่างทุกอย่างนี้แหละครูอาจารย์ของเราเนี่ยได้หลักยึดสอนถึงเหตุถึงผลถึงหลักถึงธรรมตามความจริงไม่ต้องด้นต้องเดาพอต้องมาจากความจริงนี้มาสอนตามขั้นจริงของผู้มาประพฤติปฏิบัติให้เข้าใจตามขั้นจริงนั้นผู้ฟังก็ถึงใจเพราะผู้สอนออกมาด้วยความถึงใจรู้แล้วจึงสอนมันจะดีไปไหนไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องสมาธิประเภทใดรู้แล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องปัญญาประเภทใดรู้แล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะพูดเรื่องกิเลสประเภทใดรู้แล้วทั้งหมดละแล้วทั้งหมดพูดสิ่งที่รู้แล้วเห็นแล้วรู้อยู่เห็นอยู่กับตัวเองนี่จะผิดไปไหนผิดไปไม่ได้นะพระพุทธเจ้าสั่งสอนชาวโลกที่ว่า80,000 4,000 ธรรมขันธ์เพียงพอประมาณเท่านั้นแหละอย่างที่ได้พูดไว้ในเรื่องการปัญหาใน
เกี่ยวกับลิ้นเนี่ยเหมือนกับน้ำในตุ่มเรายอมรับทันทีเราทำเกิดเรื่อยๆรุ่นเรื่อยไม่มีสิ้นมีสุดทำไมไม่ตายเสียในแง่ต่างๆมีประมาณเมื่อไหร่ตอนนั้นมาจารึกทั้งหมดโอ้ยจะว่า80,000ธรรมขันธ์ไม่ทราบว่ากี่ล้านเป็นยกไว้เพียงประมาณท่านผู้รัตนามันยกไว้พอประมาณดังนั้นมันจะมันเหลือกำลังของผู้ปฏิบัติอันนี้เป็นประเทศพูดแต่พูดแต่เป็นบรรยายอธิบายมีข้อครับเราเป็นห่วงพระเนรที่มาอยู่อาศัยกับเรานี่ยิ่งกว่าเราห่วงเราเราเองเราไม่เห็นมีห่วงอะไรทั้งนั้นแต่เกี่ยวกับพระเนรที่มาอาศัยอยู่กับเราแล้วเราห่วงมากเราไม่เคยตายใจกับเพื่อนฝูงที่มาอยู่ด้วยก็เรารับแล้วเพื่อเหตุผลที่ควรรับเมื่อรับแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์เต็มกำลังความสามารถส่วนจะสมบูรณ์ตามหลักธรรมหลักวินัยนั้นเราก็ไม่กล้าอาจเอื้อมเพราะเป็นความละเอียดของหลักธรรมหลักวินัยอาจจะไม่รู้ทั่วถึงก็ได้แต่เรื่องความรู้ความสามารถของเรามีเท่าไหร่เราทุ่มเทลงเพื่อคณะตลอดมาตั้งแต่วันเกี่ยวข้องกับหมู่เพื่อนเริ่มในขั้นเริ่มแรกจนกระทั่งบัดนี้เป็นเวลาตั้ง20 กว่าปีปกติเราแต่ก่อนไม่ก็สนใจสอนใครนอกจากสอนเจ้าของเองแล้วไม่นึกด้วยว่าจะมีหมู่เพื่อนตลอดถึงประชาชนมาเกี่ยวข้องกับเราถึงขนาดที่เป็นอยู่เวลานี้เมื่อความจำเป็นมาเกี่ยวข้องจิตที่คิดหรือเป็นความรู้สึกมาดั้งเดิมของเราที่เรียกว่านิสัยก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุการณ์ที่มาเกี่ยวข้องมากน้อยเมื่อเป็นเช่นนั้นภาระก็ต้องหนักผู้ใดมาเกี่ยวข้องกับเรารับแล้วด้วยเหตุด้วยผลเราจะต้องดำเนินตามหลักธรรมที่เป็นเหตุองค์ประกอบเรียกว่าเป็นเหตุผลล้วนๆแล้วรวมลงเป็นธรรมอย่างเต็มสติกำลังความสามารถของเราทุกแง่ทุกมุมแม้จะมีภาระมากความเป็นห่วงที่จะต้องอบรมสั่งสอนเราก็เป็นห่วงตลอดเวลาเมื่อมีโอกาสก็ต้องมาอบรมเสมอฉะนั้นขอให้ทุกท่านที่มาอยู่ในสถานที่นี้เพื่อการศึกษาอบรมจงรักษาเจตนาดั้งเดิมของตนไว้ให้สมบูรณ์อย่าให้บกพร่องแต่เจตนานี้บกพร่องความประพฤติการปฏิบัติตัวจะอ่อนแอลงไปกลายเป็นความท้อถอยความรู้สึกจะคิดไปในแง่เป็นอกุศลและไม่เป็นมงคลแก่ตนและหมู่เพื่อนตลอดครูบาอาจารย์ที่อยู่ร่วมกันการปฏิบัติตามหลักศาสนานั้นไม่เหมือนกับการปฏิบัติต่อโลกซึ่งไม่ค่อยจะมีขอบเขตเหตุผลอะไรมากนักก็อยู่กันได้แต่สำหรับเรื่องของพระแล้วต้องมีเหตุมีผลมีหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องประกันในการอยู่ร่วมกันว่าไม่มีอันใดที่เป็นการขัดแย้งกันโดยทิฏฐิมานะโดยหลักธรรมหลักวินัยสอดคล้องต้องกันอยู่เสมอด้วยความประพฤติปฏิบัติตลอดความรู้ความเห็นแต่เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการระแคะระคายและหองระแหงจนถึงกับให้เกิดความทะเลาะวิวาทขึ้นมาเพราะทิฏฐิมานะอันเป็นการสั่งสมกิเลสหรือผลิตกิเลสขึ้นมาอย่างไม่น่าอายนั้นขออย่าให้เกิดขึ้นในวัดนี้เป็นอันขาดเพราะนั้นเป็นเรื่องของการคุยเกี่ยการขุดค้นกิเลสทุกประเภทต่างๆขึ้นมาเพื่อขายตัวเองและทำหมู่เพื่อนให้เดือดร้อนเปื้อนเปื้อนไปหมดไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเราจะพึงคิดเลยอย่าว่าแต่แสดงออกมาเพราะพระเรา มีหน้าที่ชำระกิเลสไม่ว่ากิเลสประเภทใดที่เกิดขึ้นภายในใจยังต้องพยายามระงับ
และกำจัดมันไปไหนจะปล่อยให้มันออกระบายออกมาหรือพุ่งออกมาทางกายทางวาจาอย่างนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งเพราะเป็นการขายตัวมากมายสำหรับพระเราอย่าพูดถึงเรื่องวงปฏิบัติเลยคำว่าพระแล้วเป็นส่วนเสมอภาคเป็นลูกศิษย์สถาคตด้วยกันทั้งนั้นจึงไม่ขึ้นอยู่กับคำว่าพระบ้านพระป่าอันนี้แยกออกไปเฉยๆเรื่องหลักธรรมหลักวินัยไม่มีอันใดมีน้ำหนักต่างกันมีน้ำหนักเท่ากันในความเป็นพระด้วยเหตุนี้ทุกท่านที่มาอบรมศึกษาจงตั้งจิตตั้งใจให้ดีให้มีความขยันหมั่นเพียรพลิกจิตพลิกใจพลิกความรู้สึกที่เคยเป็นมาในคฤหัสถ์อันดั้งเดิมมันเสียโดยลำดับเพื่อให้เข้ากลมกลืนกับหลักธรรมหลักวินัยหลักความประพฤติอันเป็นเรื่องของพระโดยตรงเกี่ยวข้องกับหมู่เพื่อนอีกด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องพินิจพิจารณาสังเกตสอดรู้ให้รอบคอบความคิดความเห็นความประพฤติของเราเพื่อให้มีความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวเป็นหนึ่งว่าอวัยวะเดียวกันพระเราอยู่ด้วยกันเป็นเหมือนอวัยวะเดียวกันเมื่ออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งขัดข้องขึ้นมาก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ภายในร่างกายทุกส่วนไปด้วยทั้งที่ส่วนเหล่านั้นไม่ได้วิกลวิการก็ทำให้กระทบกระเทือนถึงกันได้ในการอยู่ร่วมกันก็เป็นเช่นนั้นรายใดก็ตามที่แสดงความไม่เหมาะสมขึ้นมาโดยทางกิริยามารยาทจะเป็นทางกายทางวาจาก็ตามเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งแต่เพราะเป็นเหตุที่จะให้กระทบกระเทือนถึงหมู่ถึงคณะที่อยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขให้ได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายหรืออย่างน้อยเป็นอารมณ์ของใจต่อกันไม่ดีเลยการประพฤติปฏิบัติพระพุทธศาสนาต้องมีความเข้มแข็งเปลี่ยนความรู้ความเห็นที่เคยเป็นมาซึ่งฝังใจอย่างลึกซึ้งนั้นถอนตัวออกมาโดยลำดับหมุนจิตใจเข้าไปสู่หลักธรรมหลักวินัยเพิ่งเป็นเพิ่งตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในขณะที่บวชหรือนอกจากขณะนั้นแล้วหากจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเพศเรื่องอะไรไปก็ตามความรู้สึกซึ้งในธรรมะหรือความนอบน้อมความเคารพจงรักภักดีต่อหลักพุทธศาสนาขออย่าให้บกพร่องเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่อยู่ด้วยกันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะต้องสำรวมระวังทุกคนการประพฤติปฏิบัติให้มีความเข้มแข็งทราบว่าเวลานี้เราบวชเป็นพระแล้วกิริยาอาการใดๆที่เราจะแสดงออกให้เหมาะสมกับความเป็นพระเราจะต้องพินิจพิจารณาเป็นพิเศษแล้วแสดงออกให้เหมาะสมกับความเป็นพระของเราอย่าได้แสดงออกมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าดังโลกที่เขาไม่มีขอบเขตเหตุผลหรือเขตแดนใดๆที่ประพฤติมานั่นเลยจะขัดกับหลักศาสนาขัดกับหมู่กับเพื่อนที่อยู่ร่วมกันจะกลายเป็นเรื่องความมัวหมองหรือวุ่นวายขึ้นเป็นเดียวกับน้ำที่ถูกรบกวนจะมีเป็นตมเป็นโคลนขึ้นมาจะอาบจะใช้จะสอยจะดื่มอะไรไม่ดีทั้งนั้นเพราะน้ำขุ่นมีการทำกันและกันให้มีความกระทบกระเทือนก็เป็นเหมือนกับว่ากวนน้ำที่สงบคือกวนธรรมที่สงบแห่งใจของแต่ละท่านให้มีความขุ่นมัวหรือเป็นอารมณ์ขึ้นมาซึ่งเป็นการรบกวนจิตใจให้เกิดความขุ่นมัวและเดือดร้อนขึ้นมาอย่างนั้นไม่สมควรอย่างยิ่งสำหรับพระเราตื่นให้ตื่นแต่เช้าให้ตื่นตัวอยู่เสมอทั้งกลางวันกลางคืนเมื่อรู้สึกตัวแล้วให้ตื่นอย่านอนแบบพลิกไปพลิกมาเหมือนกับหมูที่คอยจะขึ้นบนเขียงนั้นไม่ใช่เรื่องของพระเรื่องของพระต้องเป็นผู้มีสติสตังระมัดระวังตนอยู่เสมอเช่นเดียวกับแม่เนื้อที่ระวังภัยที่จะมาจากเหตุการณ์ต่างๆอย่างนั้นจึงเป็นความถูกต้องแม้เช่นนั้นแม่เนื้อก็ยังตายจากเพราะอันตรายได้ทั้งที่ระมัดระวังมีธรรมของพระพุทธเจ้าที่สั่งสอนภิกษุเป็นต้นยิ่งมีความละเอียดละออมากยิ่งกว่าแม่เนื้อระวังภัยทั้งหลายจงเป็นผู้ระมัดระวังให้ดีหน้าที่การงานอันใดที่เป็นเรื่องของพระอย่าได้อ่อนแอให้มีความเข้มแข็งตามีให้ดูหูมีให้ฟังใจมีให้คิดหมู่เพื่อนทำหน้าที่การงานอันใดให้สังเกตสอดรู้เพื่อการประพฤติปฏิบัติตามท่านเพราะเรามาอบรมศึกษาบางทียังไม่เข้าใจตลอดทั่วถึงในภาวะปฏิบัติเป็นส่วนภายนอกก็ให้ได้มีความสมบูรณ์เข้าไปโดยลำดับ
เฉพาะภายในคือการอบรมจิตตภาวนาก็ให้พึงประพฤติปฏิบัติอย่าได้ละมีความเข้มแข็งการภาวนาจะภาวนาบทใดเช่นพุทโธธัมโมสังโฆหรืออานาปานสติเป็นต้นซึ่งเป็นสิ่งที่กลมกลืนกับนิสัยของเราให้พึงนำธรรมนั้นเข้ามาบริกรรมภาวนาเช่นกำหนดอานาปานสติก็กำหนดอยู่ที่ลมสัมผัสมากน้อยเฉพาะอย่างยิ่งสัมผัสที่ดั้งจมูกมากกว่าเพื่อนให้พึงกำหนดสติไว้ที่ตรงนั้นแล้วสังเกตสอดรู้ลมเวลาผ่านเข้าไปผ่านออกมาดูที่ปากทางได้แต่ดั้งจมูกไม่ต้องตามลมเข้าไปและตามลมออกมาจะเป็นความกังวลเพิ่มภาระมากสำหรับผู้เพิ่งมีการอบรมจะเป็นการสร้างเสือเลือความสามารถของตนให้พึงระมัดระวังมีสติสตังอยู่กับบทภาวนานั้นแล้วจิตจะมีความสงบร่มเย็นขึ้นมาเป็นลำดับเมื่อสติควบคุมงานคือการภาวนาอยู่นั้นแต่ไม่เป็นอย่างอื่นพระพุทธเจ้าสอนอย่างแท้จริงสอนโลกสอนสงสารจนกระทั่งทุกวันนี้ธรรมะก็มาจากความจริงของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความเคลื่อนคลาดเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นอย่างใดทั้งหมดมัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วนั้นทุกบททุกบาททุกแง่ทุกมุมสมควรแก่การแก้กิเลสทุกประเภทเพราะเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยไม่ว่าครั้งพุทธกาลหรือสมัยปัจจุบันนี้กิเลสเป็นประเภทเดียวกันความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะนี้มีอยู่ภายในของสัตว์โลกตั้งแต่ครั้งโน้นมาจนกระทั่งถึงครั้งนี้และต่อไปก็มีกิเลสประเภทเดียวกันนี้การแก้กิเลสจึงไม่จำเป็นจะต้องหาธรรมบทใดซึ่งเป็นธรรมที่ว่าทันสมัยหรือเยี่ยมยอดยิ่งไปกว่ามัชฌิมาปฏิปทาที่ทรงประทานไว้แล้วนี้ธรรมนี้เป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแก้ไขหรือปราบปรามกิเลสทุกประเภทให้หมดสิ้นไปจากจิตใจไม่มีธรรมใดเหนือนี่เลยจึงขอให้อบรมธรรมนี้ให้มีขึ้นภายในจิตใจของตนตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกจนกระทั่งขั้นสมบูรณ์เต็มที่คำว่ามรรคผลนิพพานที่ครั้งพุทธกาลท่านบรรลุท่านรู้ท่านพ้นจากทุกข์ซึ่งเป็นส่วนผลนั้นจะปรากฏขึ้นภายในตัวของเราผู้บำเพ็ญหรือดำเนินตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้เหมือนครั้งพุทธกาลโดยไม่ต้องสงสัยผมเป็นห่วงหมู่เพื่อนมากในการประพฤติปฏิบัติธรรมอยากให้รู้ให้เห็นเพราะการแสดงธรรมให้หมู่เพื่อนฟังตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยสั่งสอนหมู่เพื่อนด้วยความเลื่อนลอยเลยสั่งสอนด้วยความถึงจิตถึงใจได้เจตนาที่มีความเมตตาสงสารอยากจะให้หมู่เพื่อนได้รู้ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างบรรดาที่ตนรู้ตัวเห็นและตนแสดงออกไปนั้นเหมือนกับตนที่ได้ปรากฏมาการแสดงธรรมแก่หมู่เพื่อนทั้งหลายนี้ผมไม่ได้แสดงด้วยความร่นเดาผมเรียนตามตรงในฐานะที่หมู่เพื่อนมาอาศัยกับผมเป็นเหมือนอวัยวะเดียวกันจึงไม่มีปิดบังลี้ลับได้รู้เห็นอย่างใดอย่างใดนำมาสอนจนไม่มีอะไรเหลือแล้วภายในพุงนี้ไม่มีเหลือได้แสดงออกมาอย่างหมดเปลือกทีเดียวแก่หมู่เพื่อนแต่ไม่มีอันแม้นิดนึงที่จะเป็นการโอ้อวดต่อหมู่เพื่อนซึ่งทำทั้งหลายที่ตนไม่รู้ไม่เห็นแล้วนำมาโอ้อวดอย่างนั้นไม่มีภายในใจของเราแสดงตามสิ่งที่เคยปรากฏเช่นอย่างการประพฤติปฏิบัติเคยประพฤติปฏิบัติอย่างใดหนักเบามากน้อยขนาดไหนได้ฝึกฝนทรมานตนหนักเบามากน้อยเพียงไรค่อยนำมาสั่งสอนหมู่เพื่อนหรือมาเล่าให้หมู่เพื่อนฟังเพื่อเป็นคติเครื่องเตือนใจเรื่อยมาตามโอกาสอันควรตลอดถึงผลที่ปรากฏเริ่มแรกตั้งแต่จิตเข้าเป็นสมาธิคือความสงบเยือกเย็นก็ได้เล่าให้ฟังจิตเสื่อมลงไปมากน้อยเพียงไรก็ได้เล่าให้ฟังเพื่อเป็นคติทั้งนั้นทั้งฝ่ายเจริญและฝ่ายความเสื่อมก็เป็นอาจารย์ได้อย่างเป็นอย่างดีผู้ที่ได้ยินได้ฟังจากความเสื่อมของเราที่แสดงให้ฟังแล้วจะได้ตั้งสติสตังระมัดระวังอย่าให้จิตของตนเสื่อมซึ่งเป็นการลำบากมากในการที่จะฟื้นฟูให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตามเดิมและยิ่งกว่านั้นเราได้เคยเป็นมาแล้วจิตเสื่อมเพียงเข้าสมาธิได้บ้างไม่ได้บ้างซึ่งแต่ก่อนเข้าได้สนิทกำหนดเมื่อไรได้ทั้งทุกครั้งไม่เคยเสียครั้งเลยแต่เวลาจิตเริ่มเสื่อมเท่านั้นเรารู้สึกตัวว่าจิตเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างรีบโดดหนีทันทีแม้เช่นนั้นเป็นเวลาตั้งปียังเข้าไม่ได้ดูสิเราจิตเสื่อมเพียงเท่านั้นพยายามฟื้นฟูฉุนล่าให้ขึ้นมายังถึงขนาดปีกว่ายังไม่สามารถที่จะขึ้นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดังที่เคยเป็นมานั้นเลยจึงได้เห็นโทษแห่งความเสื่อมนี้อย่างถึงใจเหตุใดจึงว่าเห็นโทษอย่างถึงใจเพ
เพราะเราเสียอกเสียใจเพราะความเสื่อมแห่งจิตนี้เสียมากจริงๆถ้าว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งมาทำเราให้เสียอกเสียใจขนาดนั้นอย่างเป็นฆราวาสแล้วฆ่า5 ศพในวันหนึ่งนี้โดยไม่รู้สึกตัวเลยได้ว่าได้ฆ่าคนเพราะอำนาจแห่งความโกรธแค้นนั้นมันมากเกินกว่าที่เราจะลึกบาปหรือบุญไปได้ขนาดนั้นไงทีนี้พอจิตได้เจริญขึ้นมาเพราะอุบายต่างๆที่เราทุ่มเทลงมาเพื่อเรานั้นแล้วจึงไม่ยอมให้เสื่อมจนถึงกับว่าเอาถ้าหากว่าจิตของเราจะเสื่อมไปจะเสื่อมลงไปแม้แต่มากน้อยเพียงไรก็ตามขอให้เราตายซะก่อนจิตนี้ถึงจะเสื่อมได้ถ้าเรายังไม่ตายจิตนี้จะเสื่อมไปไม่ได้คำที่พูดอย่างนี้เหมือนกับว่าพูดเป็นการประกันตัวการประกันตัวการรับรองตัวนั้นเพราะอะไรต้องรับรองด้วยการระมัดระวังคือการระมัดระวังนี้ต้องเป็นเครื่องยืนยันอย่างเต็มที่ไม่เพียงแต่ว่าพูดเฉยๆความระมัดระวังตัวนี้ระวังมากทีเดียวตั้งแต่ได้ทราบเรื่องจิตหรือเรื่องจิตเสื่อมนั้นได้สอนตนให้รู้อย่างถึงใจแล้วการระมัดระวังก็ระมัดระวังอย่างถึงใจแล้วเวลาจิตได้เจริญขึ้นมาเต็มภูมิแล้วก็ขยับลงให้เต็มที่เอาตายก็ตายราวกับว่ากัดเที่ยวกัดฟันหักไปนู่นแหละเพราะความถึงใจเครียดแค้นอย่างขนาดนั้นทีเดียวเครียดแค้นให้ตนเองนี่คืออุบายวิธีที่ดำเนินมาก็ได้เล่าให้หมู่เพื่อนฟังหมดโดยไม่ต้องหาอุตริอะไรมาพูดซึ่งตนไม่เป็นจริงอย่างนั้นนี่พูดอย่างถึงใจที่เราทำอย่างถึงใจเอาเป็นเอาตายเข้าว่าในขณะที่บำเพ็ญอยู่นั้นไม่เคยคิดว่าตนจะได้มาเป็นครูเป็นอาจารย์สอนหมู่เพื่อนดังที่เป็นมานี่เลยว่าเป็นฆราวาสญาติโยมหรือพระเนรเพราะนิสัยของเราเหมือนกับเป็นคนนิสัยวาสนาน้อยมีความสนใจใฝ่ต่อการประพฤติปฏิบัติหรือฝึกฝนทรมานตนถ่ายเดียวเท่านั้นไม่เคยสนใจกับผู้หนึ่งผู้ใดในขณะที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ได้เทศสอนคนในขณะเราปฏิบัติซึ่งชุลมุนวุ่นวายหรือเรียกว่าเข้าตะลุมบอลอยู่ถึง9 ปีตั้งแต่พรรษา7ที่เราออกปฏิบัติทีแรกจนกระทั่งถึงพรรษา16ออกพรรษาแล้วถึงเดือน6แรม10 ค่ำโอ้แรมดับพูดง่ายๆแรม15 ค่ำเอาให้เต็มภูมินี่สิจนกระทั่งถึงคืนวันนั้นถึงได้ตัดสินใจกันลงได้ด้วยความประจักษ์ใจหายสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายเรื่องกิเลสตัณหาอาสวะทุกประเภทได้ขาดกระเด็นออกไปจากใจในวันนั้นได้เปิดเผยโลกธาตุเห็นอย่างชัดเจนเกิดความสลดสังเวชน้ำตาร่วงตลอดคืนไม่ได้หลับได้นอนเลยเพราะเหตุไรสลดสังเวชความเป็นมาของตนสลดสังเวชเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายเพราะอำนาจแห่งกิเลสมันวางเชื้อแห่งกองทุกข์เอาไว้ไปเกิดในภพใดชาติใดมีตั้งแต่แบกกองทุกข์หามกองทุกข์อยู่ไม่มีเวลาปล่อยวางจนกระทั่งถึงตายไปแล้วแบกอีกตายไปแล้วแบกอีกคำว่าแบกก็คือเข้าสู่ภพใดชาติใดมีจะมีสุขมากน้อยทุกข์ต้องเจือปนไปอยู่เสมอนี่เห็นโทษเกิดความสลดสังเวชแล้วก็มาเห็นคุณค่าแห่งจิตใจซึ่งแต่ก่อนไม่คิดว่าจิตใจจะมีคุณค่าถึงขนาดนั้นเราในตอนสุดท้ายเราก็เห็นว่าอวิชชาเป็นสิ่งที่ประเสริฐไปเสียแล้วหลงอวิชชาอยู่ถึงเวลาเป็นเวลา8 เดือนเราไม่เคยลืมรักสงวนอวิชชาซึ่งเป็นตัวผ่องใสตัวสง่าผ่าเผยตรงอาจกล้าหาญรักอยู่นั่นเสียแล้วพยายามระมัดระวังรักษาวิชาทั้งที่สติปัญญาก็เต็มภูมิแต่ไม่นำมาใช้ในขณะนั้นเมื่อเวลาได้ใช้กันให้อย่างเต็มภูมิของสติของปัญญานั้นแล้วเรื่องอวิชชานั้นมันถึงกระจายลงไปถึงได้เห็นความอัศจรรย์ขึ้นมาภายในจิตใจนั่นแหละก็เป็นความอัศจรรย์อย่างยิ่งน้ำตาร่วง2 อย่างร่วมด้วยความสลดสังเวชภพชาติแห่งความเป็นมาของตนพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านก็เคยเป็นมาอย่างนี้ท่านพ้นไปแล้วนี่ก็ได้เคยเป็นมาอย่างนี้บัดนี้เป็นคราวนี้เป็นเรื่องปัจจุบันเป็นวาระสุดท้ายได้ทราบชัดเจนประจักษ์ใจเกิดความอัศจรรย์เพราะตัวพยานก็มีอยู่ในจิตนั้นแล้วซึ่งไม่เคยมีความเกี่ยวข้องผัวพันกับสิ่งใดเฉพาะอย่างยิ่งไม่มีสิ่งใดที่จะติดแล้วก็มาติดอวิชชาที่แรกก็เทียบคาดอวิชชานั้นเหมือนเสือโคร่งเหมือนยักษ์เหมือนผีเวลาเข้าไปเจออวิชชาแล้วเป็นนางงามจักรวาลโดยไม่รู้สึกตัวเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มีค่ามากโดยไม่รู้สึกตัวจึงต้องติดเมื่อแก้สิ่งนี้ได้แล้วอันใดที่เป็นของวิเศษยิ่งกว่านั้นมันก็ปรากฏขึ้นมาเป็นของอัศจรรย์จึงต้องเกิดความสลดสังเวชในทุกทั้งหลายด้วยเกิดความอัศจรรย์แห่งธรรมที่ปรากฏขึ้นโดยปราศจากสมมุติใดๆเข้าไปเจือปนในจิตดวงนั้นด้วย
ถึงกับต้องเกิดความขวนขวายน้อยไม่คิดว่าจะสอนผู้หนึ่งผู้ใดทั้งนั้นสอนใครก็ไม่ได้ถ้าลงถึงขนาดนี้แล้วไม่มีใครที่จะสามารถรู้ได้ในโลกอันนี้เพราะเหลือกำลังสุดวิสัยที่คนจะรู้ได้เบื้องต้นเมื่อเห็นความมหัศจรรย์มากขนาดนั้นจิตยังไม่ได้คิดในแง่ต่างๆก็คิดไปในทางเดียวจึงต้องได้ย้อนกลับมาอีกนะถ้าว่าจิตเป็นของเป็นธรรมชาตินี้เป็นสิ่งที่สุดวิสัยที่คนจะรู้ได้แล้วเราทำไมถึงรู้ได้เราก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันกับมนุษย์ทั่วไปเรารู้ได้เพราะเหตุใดก็ย้อนเข้ามาถึงปฏิปทากระจายกันออกไปอ๋อนะยอมรับถ้ามีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติแล้วก็จะต้องรู้อย่างนี้ท่านผู้ใดได้มีข้อปฏิบัติให้สมบูรณ์เต็มภูมิดังที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วว่ามัชฌิมาปฏิปทาสมบูรณ์เต็มที่แล้วทำอันนี้ไม่ต้องบอกรู้เองเห็นเองเพราะอำนาจแห่งมัชฌิมาปฏิปทาเป็นเครื่องบุกเบิกสิ่งที่รบรุงรังพัวพันอยู่ภายในจิตใจให้แตกกระจายไปหมดเหลือตั้งแต่ทำล้วนๆจิตล้วนๆที่เป็นจิตบริสุทธิ์จากนั้นแล้วเราจะเอาอะไรมาเป็นภัยต่อจิตใจแม้สังขารร่างกายจะมีความทุกข์ความลำบากแค่ไหนก็สักแต่ว่าสังขารร่างกายเท่านั้นไม่สามารถที่จะทับถมจิตใจนั้นให้บอบช้ำให้ขุ่นมัวไปได้เลยเพราะอันนั้นไม่ใช่สมมติขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นสมมุติล้วนๆหรือเป็นสมมุติทั้งนั้นธรรมชาตินั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นจากสิ่งกดขี่ทั้งหลายซึ่งเป็นตัวสมมุติแล้วจะเกิดความเดือดร้อนได้อย่างไรเป็นก็เป็นตายก็ตายเรื่องของขันธ์สลายลงไปตามสภาพของมันที่ประชุมกันเท่านั้นเองจิตดวงนี้เป็นยังไงจะไปเกิดที่ไหนต่อไปนี้จะไปเกิดที่ไหนก็ทราบอย่างชัดเจนจะไปเกิดที่ไหนเมื่อไม่มีเชื่อไม่มีเงื่อนต่อทั้งเงื่อนต้นเงื่อนปลายทั้งอดีตอนาคตแม้แต่ปัจจุบันก็รู้เท่าทันไม่ได้ยึดไม่ได้ถือทัพเบธรรมานัตตาทำทั้งปวงไม่ควรถือมั่นก็คือปล่อยเสียทั้งหมดโดยประการทั้งปวงขึ้นชื่อว่าทำทั้งปวงนั้นได้แก่สมมุติทั้งมวลในรู้ชัดเจนประจักษ์ใจเมื่อประจักษ์ใจปล่อยวางหมดแล้วทำอะไรที่นี่ก็วิสุทธิธรรมวิสุทธิจิตจะเรียกวิสุทธิจิตก็ได้จะเรียกวิสุทธิธรรมก็ได้จะเรียกนิพพานก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเมื่อถึงตัวจริงแล้วเรียกไม่เรียกก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเหล่านี้ได้พูดให้หมู่เพื่อนฟังหมดไม่เคยปิดบังลี้ลับซึ่งไม่ได้เคยถามผู้ใดเลยปรากฏขึ้นกับจิตเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติสมกับท่านพระธรรมที่ท่านแสดงไว้ว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเองปัจจตังเวริตโบวิญญูหุผู้รู้ทั้งหลายจะพึงรู้จำเพาะตนนั่นท่านว่าอย่างนั้นทำทั้งหมดนี้แหละเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะเปิดตู้พระไตรปิฎกในขณะเดียวกันก็ปราบปรามกิเลสซึ่งเป็นข้าศึกซึ่งเป็นเครื่องปิดบังจิตใจซึ่งเป็นของวิเศษให้แตกกระจายไปกลายเป็นใจพิเศษล้วนๆขึ้นมาภายในจิตไม่นอกเหนือไปจากนี้เลยเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดให้เสียเวลาว่าครั้งพุทธกาลท่านสำเร็จมรรคผลนิพพานครั้งนี้ไม่มีทางสำเร็จอย่าไปคิดนั่นเป็นเรื่องของกิเลสมาหลอกลวงเราให้หลงกลมายาของมันอีกและจะเกิดความท้อแท้อ่อนแอดีไม่ดีก็ฆ่าตนตายทั้งที่มีคุณค่าอยู่นั้นเพราะอำนาจของกิเลสพาให้ฆ่านั่นเองหลงกลมายากิเลสเท่านั้นก็จมไปได้คนเราความเข้มแข็งมีมากน้อยเพียงไรพอกิเลสหลอกยับเดียวสองยับเท่านั้นก็ล้มนานๆนั้นขอให้พากันเข้าใจว่าธรรมนั้นไม่อยู่ที่ไหนให้ทราบเรื่องสัจธรรมเป็นหลักประกันของธรรมเหล่านี้สัจธรรมคืออะไรบ้างทุกข์ความสบายกายไม่สบายใจมีอยู่ที่ไหนถ้ามันมีอยู่ที่กายที่ใจเรานี้ทุกคนสมุทัยท่านว่านั่นที่ราคะตามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่คือตัวของกิเลสมันเกิดขึ้นจากใจเพราะเชื่อของมันมีอยู่ที่ใจมันก็แสดงตัวออกมาจากสิ่งที่มีให้เรารู้นิโรธคือความดับทุกข์เอาอะไรมาดับมันถึงจะดับได้ถ้าไม่เอามากคือศีลสมาธิปัญญาเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิปัญญาศรัทธาสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเป็นสิ่งสำคัญมากสติปัญญาเป็นเครื่องบุกเบิกเป็นเครื่องถอดถอนวิริยะคือความภาคเพียรในงานถอดของตนให้เร่งอันนี้เข้าให้มากแล้วนิโรธคือความดับทุกข์เมื่อกิเลสดับไปมากน้อยเพียงไรเรื่องนิโรธคือความดับทุกข์จะดับไปมากน้อยเพียงนั้นเพราะนิโรธนั้นเป็นเงาของมรรคถ้ามรรคทำงานมากน้อยเพียงไรนิโรธก็แสดงขึ้นตามเรื่องของมรรคที่ปราบตามกิเลสได้มากน้อยถ้าจะทำทั้งสี่นี้มีอยู่ที่ไหนเวลานี้ในครั้งพุทธกาลท่านบรรลุธรรมท่านบรรลุอะไรถ้าไม่รู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่นี้แล้วหาทางบรรลุธรรมไม่ได้
เมื่อรู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่นี้โดยสมบูรณ์แล้วนั่นแหละคือเป็นผู้บรรลุธรรมถึงขั้นอันเกษมสำราญหาอะไรเสมอเหมือนไม่ได้เลยอยู่ที่ดวงใจพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใจเพราะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอยู่ที่ใจสาวกทั้งหลายตรัสรู้ใจที่ใจนั่นเองเพราะใจเป็นผู้หลงใจเป็นผู้รู้ใจเป็นผู้แก้ความรุ่มหลงของตนเมื่อแก้เต็มที่แล้วความรุ่มหลงก็หมดไปทุกข์ก็ดับไปความรุ่มหลงนั่นแหละพาให้ก่อทุกข์เมื่อทุกข์ดับไปแล้วคำว่านิโรธก็แสดงขึ้นมาในขณะเดียวเท่านั้นก็ดับไปแล้วอะไรที่ยังเหลืออยู่เวลานั้นผู้ที่รู้ว่าทุกข์ดับไปนั่นแหละคือผู้บริสุทธิ์ผู้นี้ไม่ดับนี่แหละเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ถ้าจะทำทั้งสี่เป็นเพียงกิริยาอาการดำเนินในขณะที่ยังไม่หลุดพ้นจากทุกข์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องอรหัตมรรคอรหัตผลจึงเป็นธรรมที่คาบเกี่ยวกันอยู่ยังไม่รวมยังไม่ละกิริยาระหว่างมรรคกับผลวิ่งถึงกันในขณะชั่วจริมรรคจิตตามปริยัติท่านว่าไว้ชั่วจริมรรคจิตคือลัดมือเดียวขณะเดียวเท่านั้นนั่นในขณะนั้นท่านเรียกว่ามรรคกับผลวิ่งถึงกันพอมรรคกับผลวิ่งถึงกันทำหน้าที่ต่อกันเสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนั่นเรียกว่านิพพานหนึ่งในขณะเดียวกันเรียกว่านั่นแหละถึงแดนแห่งความบริสุทธิ์เต็มที่แล้วคำว่าแดนแห่งความบริสุทธิ์นี้จะหมายถึงอะไรถ้าไม่ใช่หมายถึงใจผู้ที่ติดอยู่ในกองทุกข์ให้พ้นจากแดนแห่งความทุกข์ไปเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเป็นที่ยึดเป็นที่ถือไม่มีอย่างอื่นเป็นที่แน่ใจตายใจได้เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านได้ดำเนินจิตใจของตนอย่าได้ลดละท้อถอยตายก็ตายเถอะพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิตายบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดีกว่าตายเพื่อกิเลสบูชากิเลสเป็นไหนเราเคยเชื่อเราเคยยอมจำนนต่อกิเลสคล้อยตามกิเลสเคลิ้มดับตามกิเลสมาหลายภพหลายชาติจนนับไม่ได้แล้วให้กิเลสพอกพูนหัวใจแล้วก็ผลเอาทุกข์มาทับผมโจมตีเราจนขนาดเชื่อไม่รู้จักเป็นจักตายหากำหนดที่หมายไม่ได้ว่าเมื่อไรทุกข์จะหลุดลอยออกไปจากใจถ้าไม่แก้ตัวสมุทัยให้หลุดลอยลงไปแล้วไม่มีทางที่ทุกข์จะหลุดลอยลงไปได้การแก้สมุทัยก็คือความเพียรมีสติปัญญาเป็นสำคัญพยายามภาคเพียรอย่าลดละถอยหลังนี่แหละเป็นสิ่งที่จะตัดสินได้ตัดสินที่ตรงนี้ไม่มีการโน้นสถานที่นั่นใดๆที่จะมามีอำนาจยิ่งกว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาหรือยิ่งกว่าสัจธรรมทั้งสี่นี้ไปได้เลยตรงนี้เป็นสำคัญเอาตรงนี้กิเลสอยู่ที่ตรงนี้สมุทัยคือกิเลสแท้อยู่ที่หัวใจมรรคคือการปฏิบัติเพื่อแก้กิเลสด้วยอุบายวิธีใดอย่านอนใจถึงเวลาคิดอ่านไตร่ตรองให้เข้าใจในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องกิเลสอาสวะแสดงตัวขึ้นมามากน้อยอย่าไปหึงหวงอย่าไปเสียดายโลกที่เราเคยคิดเคยปรุงมาแล้วได้ประโยชน์อะไรนอกจากเป็นเรื่องของสมุทัยแล้วกว้านเอาความทุกข์เข้ามาเผาลนหัวใจเราเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นขึ้นชื่อว่าสมุทัยแล้วเป็นอย่างนั้นเคยเป็นอย่างนั้นมาดั้งเดิมเราอย่าได้หลงสติเราฝึกให้มีสติมีได้ปัญญาพยายามขุดค้นคิดอ่านไตร่ตรองในแง่ต่างๆทั้งภายนอกภายในพาคิดพาอ่านบังคับคิดอ่านเสียก่อนในเบื้องต้นเพราะปัญญายังไม่รู้หน้าที่การงานของตัวเองเช่นเดียวกับเด็กยังไม่รู้หน้าที่การงานผู้ใหญ่ต้องบังคับบัญชาให้เด็กทำงานจนกว่าว่าเด็กนั้นเติบโตหรือรู้เรื่องรู้ราวหรือรู้ผลของงานรู้จักวิธีทำงานแล้วก็ทำงานไปเองโดยไม่ต้องบังคับบัญชาเหมือนอย่างผู้ใหญ่ทั้งหลายซึ่งรู้เหตุรู้ผลเรียบร้อยแล้วหน้าที่การงานไม่ต้องบอกทำไปเองนี่สติปัญญาเบื้องต้นก็ต้องในบังคับบัญชาล้มลุกคลุกคลานบ้างก็ยอมรับกันไปก่อนเพราะยังไม่ทำนี้ทำนานต่อเมื่อสติปัญญาได้ดำเนินและเห็นผลแห่งความสงบเย็นใจหรือความคล่องแคล่วหรือความสว่างไสวภายในจิตเพราะอำนาจของสติปัญญาขึ้นแล้วจะมีสติปัญญาจะมีความขยันหมั่นเพียรไปเองเรื่องความเพียรไม่ต้องบอกหมุนไปตามกันนั่นแหละเนี่ยลังใหญ่อยู่ที่ตรงนี้การแก้กิเลสไม่ได้แก้อยู่สถานที่นู่นมาอยู่สถานที่นี่แก้อยู่ที่สถานที่จิตถ้าว่าสถานที่ก็คือจิตนี่แหละอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ที่อื่นขอให้ทุกท่านฟังอย่างถึงใจปฏิบัติแก้กิเลสของตนอย่างถึงใจให้เห็นว่ากิเลสนี้คือเป็นภัยอย่างยิ่งสำหรับหัวใจเราจะพาให้เกิดภพเกิดชาติเกิดในภพน้อยภพใหญ่ได้รับความทุกข์มากน้อยล้วนแล้วตั้งแต่ไปจากกิเลสทั้งนั้นไม่ไปจากที่อื่นเลยการแก้กิเลสการเห็นกิเลสเป็นภัยจึง ทำให้จิตใจมี
ความพอใจหรือมีความอาถรรพ์ที่จะแก้กิเลสโดยลำดับผู้ใดที่ได้เป็นความสะดุดใจเข้าใจว่ากิเลสเป็นข้าศึกต่อตนแล้วจะมีทางต่อสู้กันถ้าเห็นกิเลสเป็นตนตนเป็นกิเลสเห็นกิเลสเป็นเราเป็นกิเลสแล้วกิเลสทั้งเราจะพาคนจมแล้วเราก็จมไปด้วยกับกิเลสหาวันฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาไม่ได้เลยก็พูดไปก็รู้สึกให้ทุกท่านนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถึงใจในส่วนหยาบก็ได้เคยอธิบายให้ฟังแล้วในเบื้องต้นอย่างกันนี้การประพฤติปฏิบัติให้มีความขยันหมั่นเพียรหูไวตาไวคิดอ่านไตร่ตรองอย่าอยู่เฉยๆมีความแก้วกล้าสามารถอย่าแสดงความอ่อนแอพระพุทธเจ้าเป็นคนมีความขยันหมั่นเพียรมากไม่มีใครเสมอเหมือนศาสนธรรมที่ออกมาจากพระพุทธเจ้านั้นเป็นธรรมที่สอนคนให้มีความขยันหมั่นเพียรในทางที่ดีที่ชอบให้เกิดผลเกิดประโยชน์จนกระทั่งถึงขั้นเป็นที่พึงพอใจนำไปประพฤติปฏิบัติรับผลรับประโยชน์จะบวชมาเวลามากน้อยในขณะที่เราบวชนี้ให้ทุ่มเวลาลงเพื่อความภาคเพียรอย่าให้เสียผลเสียประโยชน์อย่าไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งเราเคยคิดมาแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรนอกจากจะเกิดโทษภายในจิตใจให้มีความกังวลและมัวหมองต่อจิตใจเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นให้ทราบของมันว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภัยและเห็นโทษของมันอย่าสนใจไปคิดเวลานี้เราเป็นลูกสถาคตจะเป็นอยู่กี่วันกี่เดือนก็ตามให้ทำหน้าที่ของตนเต็มภูมิอย่าได้ลดละพระพุทธเจ้าท่านเสด็จออกบวชไม่มีใครตามส่งตามเสียไม่มีญาติมีโยมไม่มีอุปถัมภ์ประถากตามพระพุทธเจ้าเลยสละออกจากความเป็นกษัตริย์ไปสู่ความเป็นคนขอทานใครจะลำบากลำบนยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่มีความลำบากพระพุทธเจ้าทรงเผชิญมาแล้วก่อนที่จะตรัสรู้ปรากฏว่าสลบสลายถึง3 ครั้งว่าไงถ้าไม่ฟื้นก็ตายนี่คือความทุกข์มากถึงขั้นสลบนั่นเองถึงสลบถ้ายิ่งกว่านั้นก็ถึงขั้นตายลำบากไหมพระพุทธเจ้าผู้ทรงบำเพ็ญมาก่อนอันเป็นที่เป็นแนวหน้าของพวกเราจะมีแต่ความอ่อนแอง่วงเหงาเฮานอนซึมอยู่อย่างนั้นเป็นได้เลยจิตตถาคตมันเป็นไปได้เลยเราให้พิจารณาอะไรจะอัศจรรย์เท่าธรรมในแดนโลกธาตุนี้ไม่มีจิตจะเคยหมกมุ่นอยู่กับสิ่งใดก็ตามเมื่อทำได้ฉายแสงเข้าไปถึงใจแล้วจะปล่อยวางโดยลำดับไม่ว่าอันใดจะวิเศษวิโสในความรู้สึกมาตั้งแต่ก่อนก็ตามจะปล่อยวางไปโดยลำดับจนกระทั่งไม่มีสิ่งใดเหลือเลยเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่มีคุณค่าเหมือนกับธรรมชาติที่อันประเสริฐซึ่งตนได้ปรากฏขึ้นภายในใจไม่อย่างนั้นท่านปล่อยไม่ได้วางไม่ได้ถ้าสิ่งนี้ไม่เหนือกว่าจะปล่อยไปทำไมเห็นเราเดินไปเจอตะกั่วแล้วก็ว่าเป็นของดีพอไปเจอเงินก็ว่าเป็นของดีทิ้งตะกั่วไปเจอทองคำก็อีกเจอเพชรเจอพลอยก็ไปอีกยิ่งปล่อยไปลำดับนั่นเพื่อยึดของดีเอาของดีของที่ราคาต่ำกว่านั้นก็ทิ้งอันนี้ก็เหมือนกันโลกามิตรทั้งหลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีราคาต่ำนอกจากนั้นก็เป็นโทษอีกด้วยเมื่อทำได้แค่ตัดสินใจมากน้อยเพียงไรควรจะชนะรสชาติความแปลกประหลาดความมหัศจรรย์ควรจะชนะโลกามิตรสิ่งใดได้ก็ย่อมชนะย่อมปล่อยกันไปวางกันไปจนกระทั่งปล่อยวางโดยสิ้นเชิงเพราะเห็นธรรมอันประเสริฐไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนแล้วในโลกนี้นะแล้วปล่อยไว้ได้โดยสิ้นเชิงปุญญาปาปะปะหินะบุคคลกระทั่งบุญก็ยังละบาปไม่อย่าว่าแต่ละบาปได้แล้วเลยบุญก็ยังละจึงเรียกว่าปุญญาปาปะปะหินะบุคคลผู้มีบุญและบาปอันละเสียได้แล้วนะบุญก็เป็นเครื่องสนับสนุนให้ถึงที่อันเกษมเมื่อถึงที่เกษมแล้วบุญซึ่งเป็นส่วนสมมุติก็ปล่อยวางกันโดยหลักธรรมชาติไม่มีสิ่งใดเหลือเลยเหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนและไม่ติดด้วยรู้เท่าตัดขาดทั้งอดีตอนาคตรู้เท่าตัดขาดทั้งปัจจุบันไม่ยึดมั่นในสิ่งใดแต่ว่าพระอรหันต์ท่านไม่ยึดถือสิ่งใดเลยก็ไม่ผิดแต่ท่านก็ไม่ได้ปราศจากที่พึ่งนะเมื่อถึงแดนแห่งความพ้นจากสมมุติหรือถึงแดนแห่งเกษมเต็มภูมิแล้วพ้นวิสัยของสมมุติแล้วไม่ได้ยึดอะไรทั้งนั้นพอตัวคือการประพฤติปฏิบัติขอให้ทุกท่านฟังให้ถึงใจได้พยายามเทศสอนมาโดยลำดับขอให้เห็นใจผู้แสดงด้วยการรับพระเนรจำนวนมากน้อยก็ได้พิจารณาเต็มหัวใจแล้วถึงจะรับขนาดเท่าที่เป็นมานี้
ถ้าเลยกว่านี้ก็ต้องแสดงผลให้เห็นอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนเพราะเชื่อความคิดเคยคิดอันใดไว้แล้วเป็นความถูกต้องเสมอไม่ใช่ถุยถ้ามากก็เฟ้อเรลวนเหลวไหลแล้วก็ก่อความวุ่นวายให้ส่วนที่ดีเสียไปด้วยไม่เพียงแต่เหลวไหลโดยลำพังตนเองยังเป็นการลกหูลกตาลกจิตลกใจกีดขวางเพื่อนฝูงไปอีกนะเป็นของดีเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นทุกองค์ที่มาบวชนี้ไม่ว่าจะมาจากสกุลใดชาติชั้นวรรณะใดไม่สำคัญยิ่งกว่าความเป็นพระปฏิบัติให้ตรงแนวตามหน้าที่ของพระนี้เป็นหลักแห่งพระอันถูกต้องซึ่งจะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกได้ถ้าปีกจากร่องรอยนี้แล้วเป็นเรื่องของโลกของสารหาประมาณไม่ได้นั่นแหละจะทำการกีดขวางต่อกันหาความสุขความสบายไม่ได้เลยแล้วล้าวจากล้าวก็แตกถ้าเอาโลกเข้ามาแทรกเข้ามาแฝงพระพุทธเจ้าจึงไม่มีเรื่องชาติชั้นวรรณะผู้ใดมาบวชแล้วก็ทรงแสดงเต็มภูมิของพระองค์ผู้นั้นให้ผู้นั้นปฏิบัติเต็มภูมิของพระของสมณะซึ่งเป็นสากยบุตรพุทธกินรสของพระพุทธเจ้าไม่ให้ลดละถามว่าพระพุทธเจ้ามีกี่ประเภทมีทุกธาตุชั้นวรรณะมาฝึกปฏิบัติประพฤติปฏิบัติผู้ใดออกมาเช่นเป็นพระชามหากษัตริย์เสด็จออกมาบวชแล้วก็มาเป็นคนขอทานมาเป็นสมณะประเภทเดียวกันทำหน้าที่การงานโดยไม่ถือเนื้อถือตัวว่าเคยมียศมีศักดิ์มาขนาดไหนอันนั้นมันสมมติกันเฉยๆยศอย่างนั้นยศอย่างนี้ดูหัวใจนี่กิเลสมันไม่ได้ว่ายศไหนนะมันเหยียบได้ทั้งนั้นให้แก้ตัวมันเหยียบมันเป็นข้าศึกต่อเรานี้ด้วยธรรมเราจะมีความเป็นอิสระหรือเราจะมียศแห่งธรรมประดับใจยศแห่งธรรมประดับใจนี้เหนือยศอะไรทั้งหมดแล้วกินไม่หมดด้วยตายแล้วก็หายห่วงทุกสิ่งทุกอย่างจึงขอให้พากันประพฤติปฏิบัติอย่านอนใจโอ้ยเอาละท่านปัญญาอันนี้ให้อธิบายหนึ่งเพื่อนกันในอันตรายของพระโลกชาวพุทธนอกจากนี้ของปลอมถึง4 ถึง 5ถ้าจริงการรับรองด้วยความประพฤติจริงทำหลักสมมติในการบวชแต่ก็มาปลอมในการประพฤติปฏิบัติเป็นเหตุให้ขาดศรัทธาความเชื่อความใส่ทิฏฐิและอาศัยต่อผู้ได้เห็นได้ยินกิริยาที่แสดงออกของพระเหล่านี้เรียกว่าปลอมทำความประพฤติไม่ตรงไปตามหลักธรรมหลักวินัยซึ่งเป็นของจริงอันเป็นสิ่งที่จะทำเพศของพระให้แนบกันหรือแนบแน่นลงไปเลยนะเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติกรรมฐานจิตตภาวนาเป็นจริงจิตของจำเป็นของพระแท้เรียกว่าเป็นชีวิตจิตใจงานนี้เป็นงานของพระเหมือนกับงานนักการวาสเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหาเรื่องที่เป็นงานจำเป็นของเขาตลอดวันตายเพราะถ้าขันมีความต้องการตลอดเวลาไม่ทำงานไม่ได้ไม่มีอะไรก็อยู่จะกินก็ตายทั้งหมดคนเราเพราะฉะนั้นงานจึงเป็นของจำเป็นไปตามร่างกายที่มีความบกพร่องต้องการอยู่ตลอดเวลาในสิ่งเยียวยาทั้งหลายที่เรียกว่าปัจจัยสี่ที่เพื่อหนุนอาการนี้เป็นไปงานของพระก็คืองานเจริญเมตตาภาวนาเป็นงานจำเป็นตลอดชีวิตของพระจากการดึงงานของตนเลี้ยงไหลไปยุ่งในงานที่ไม่ใช่งานอยู่หาเกาที่ไม่ทันมันหลอกปอกเปิดที่คันไม่ยอมเกาก็ไม่หายคันพระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างชัดเจนบ่งบอกชัดตั้งแต่วันเริ่มบรรพชาไปทั้งหมดบอกงานให้เลยเจซ่ามีมานะฆ่าดันตาแต่โจดันตานะฆ่าโดมาเจซ่าลงไปลงคือย้อนหน้าย้อนหลังเพื่อการทบทวนให้ละเอียดละออแห่งการพิจารณาเจสาเป็นเช่นใดผมนิยมชมชอบกันว่าเป็นของสวยของงามตามความสมมติของนิยมเป็นตามความสมมตินิยมของโลกที่เป็นไปเพราะความสั่งสม
กิเลสตัณหาอาสวะย่อมชอบสิ่งนี้ด้วยกันแต่พระพุทธเจ้าทรงกลับตระปัดเป็นวัดตรงข้ามพิจารณานี้เป็นของไม่สวยไม่งามที่เกิดที่อยู่ก็อยู่ในที่สกปรกเกิดในที่สกปรกเป็นอยู่ในความสกปรกตลอดเวลาต้องช้าต้องล้างหนึ่งถ้าไม่ล้างไม่ได้สกปรกขนเหมือนกันสิ่งเหล่านี้ตกลงไปในถ้วยในจานอาหารยังขยะแขยงไม่อยากรับทานพระเจ้าทรงสอนให้รู้โลมาเกสาโลมามีลักษณะคล้ายคลึงกันนะที่เกิดที่อยู่ก็เหมือนกันเป็นเพียงว่าคนโลมาเนี่ยมันดูห่างๆไม่เหมือนผมที่อยู่กันเป็นกลุ่มบนที่สัตว์เป็นสำคัญที่เจอนะเล็บดีเป็นที่เก็บสิ่งสกปรกโสโครกได้อีกนอกจากสถานที่เกิดที่อยู่ตลอดทั้งตัวของเล็บเองก็เป็นของสกปรกต้องแกะต้องตัดต้องซักต้องล้างไม่งั้นของสกปรกเข้าไปแทรกอยู่ในปลายเล็บนี่ได้อีกเล็บยาวๆแล้วนั่นรังความสกปรกต้องตัดออกเพื่อล้างของสกปรกที่ติดอยู่ในปลายเล็บนั้นออกได้แต่นั่นก็ลำบากโลกของโยมกันเอาเล็บเยอะให้เล็บยาวยิ่งกว่าเล็บหมานั่นที่เราจะว่าฉลาดในนี้ต่อของสกปรกถึงตายก็มีเนี่ยเล็บมันมีเพื่อหลงเลยนั่นมันไม่นิยมเอาไว้อันยาวให้เล็บยาวแต่ทาสีมีสีสันนั้นนะติดตาติดใจเพื่อให้กิเลสมันตื่นปกติมันก็ตื่นอยู่แล้วสิมันจะนอนเมื่อเราทำงานพักผ่อนนิดหน่อยเพราะฉะนั้นกิเลสประเภทหนึ่งพักผ่อนประเภทหนึ่งก็ออกเที่ยวเพ่นพ่านอย่างกิเลสมีหลายประเภทคิดปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้มันเป็นท่านตลอดเวลาทันตาฟันเราพิจารณาที่มันต่างมันต่างที่ไหนมันจะประกอบของช้าต้องล้างทั้งเช้าทั้งเย็นนี่ของวันก็ยังต้องช้าต้องล้างกันวันสองวันสามวันสำหรับฟันก็คือกระดูกนั่นเองคืออะไรเรากระดูกมันเป็นลักษณะตัวนี้เขาเรียกว่าฟันเกิดที่อยู่มันก็ปกติพิจารณาเห็นชัดเพราะฉะนั้นความทุกข์มีกับฟันที่ปวดฟันเป็นต้นแล้วความทุกข์มากนะพิจารณาเห็นความจริงของมันมีต้นพิจารณาเรื่องการกำหนดนั้นดีต่อไปมันก็ยังถึงความจริงและหมดทางกำหนดทำมาเป็นที่ยังหลุดลงไปตกในอาหารนี่ใครจะอยากรับทานถ้ามันเป็นของสะอาดของสวยงามน่าดูน่าชมแล้วอาหารที่ถูกสิ่งนี้ตกลงไปถ้าเขาแล้วเป็นมันน่ารับทานไหมนะมันก็เห็นได้อย่างชัดเลยแต่โจยิ่งหลังเป็นของสำคัญผิวบางๆอยู่ข้างนอกมันจะหนาเท่ากระดาษเลยเป็นเครื่องหลอกตาแม้แต่อยู่ข้างนอกหลังบางๆข้างนอกเป็นสงเสริมงามมันก็เต็มไปด้วยมูลด้วยสีของมันที่เหนือที่ใครอะไรเป็นหมดมันจะต้องซักต้องล้างเช็ดถูกันโอ้โหเป็นประโยชน์ใหญ่โตของมากๆนะห่อคนทั้งคนที่เป็นคนสัตว์เป็นสัตว์เพราะอาศัยหนังตะจะไปยันโตหนังหุ้มนอกอยู่ในร่างกายนี้พอเป็นคนเป็นสัตว์ได้แต่ถ้าหลบหนังนี่ออกเสียแล้วเป็นไงจะดูกันได้ไหมมีแต่แมลงวันแล้วจะบินตามบินแรงก็มาอยู่ห้องเห็นว่าเข้าทีแล้วอาหารย่างเกิดแล้วมีข้อหนังก็ต้องปกปิดไว้หนังเป็นที่ต้านทานที่รักษาเลี้ยงกายรักษาแมลงวันได้แมลงมาแยกออกไปเป็นอาหารย่างทั้งหมดมันก็บางๆเท่านั้นเรียนนอนหนาก็พิจารณาเข้าไปข้างในเป็นไง
เยิ้มไปด้วยโพโลหิตน้ำหนองน้ำหนองเป็นสมดยิ่งพิษเข้าไปข้างในอะไรก็ยิ่งของเป็นของปฏิกูลโสโครกดูไม่ได้เลยถ้าต่างคนต่างไม่มีหนังเดินมาหากันดูได้พิจารณาเลยมันเยิ้มไปด้วยอะไรมันจะของสกปรกทั้งมวลอยู่ข้างในเยิ้มออกมาก็ต้องเป็นของสกปรกนั้นแต่ของสวยงามเยิ้มออกมาไม่ได้มันคือการพิจารณาด้วยปัญญานี่นะพอถึงประตูแล้วท่านก็หยุดให้พอเหมาะทำงานของผู้เริ่มปฏิบัติให้กรรมฐานให้งานอันเป็นหลักสำคัญด้วยนะฐานะนั่นคือหลักฐานอันสำคัญธรรมะก็คืองานมันเป็นหลักสำคัญประจำชีวิตของพระแล้วพิจารณาย้อนหน้าย้อนหลังเหมือนเขาทราบมาจนกระทั่งมูลคราบมูลไถมันละเอียดมันก็ควรจากการปักดำนิดนึงจากการวางผลต่างๆไม่ละเอียดมันก็ไม่ดีอันนี้พิจารณาให้มันละเอียดมันซึ้งลงไปความซึ้งลงไปนั่นแหละคือผลพิจารณาเท่าไหร่ยิ่งซึ้งว่านิจังก็ซึ้งปฏิปูลโสโครกก็ซึ้งทุกขังอนัตตามันก็ซึ้งหนังเป็นประโยชน์ใหญ่โตคนจะมาหลงหนังกันพิจารณาพลิกข้างในออกมาข้างนอกน่าดูไหมมันดูเข้าไปอีกลืมกันไม่ได้เส้นเองเนื้อหนังเป็นเครื่องฉาบทาและก็ทำให้ตาผ้าตาตามองไม่เห็นคิดเห็นแดงมองไม่เห็นความจริงหน้าที่เดือดปัญหามันก็ขึ้นถลกหนังแล้วมันจะขึ้นยังไงที่เดือดปัญหาใครไปยินดีสัตว์ก็เป็นอย่างนั้นคนก็เป็นอย่างนี้หญิงก็เป็นอย่างนั้นชายก็เป็นอย่างเดียวกันไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่เดินหากันมีแต่เนื้อเยิ้มไปด้วยบุคคลเราเห็นมันหนักมันดูกันได้เลยพบกันได้เลยนั่นที่น้ำถึงจะทำนะเรื่องของปัญญาท่านมอบงานให้ย่อๆไว้ก่อนไปตั้งที่การทั้งสองของานชิ้นนี้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ตามซึ่งถูกกับจริตนิสัยแต่ของการพิจารณาเราเมื่อพิจารณานั้นลงไปแล้วมันก็จะวิ่งถึงกันหมดตลอดอาการ32ไม่มีสิ่งใดลี้ลับต่อสติปัญญาก็ได้เลยมันเป็นงานสำคัญงานนี้แหละเป็นงานของพระเป็นกิจธุระอันจำเป็นของพระแท้งานชิ้นใดก็ตามพิจารณาให้ทำงานนี้เดินก็ให้เดินทำงานนี้นั่งก็ให้ตั้งทำงานยืนนอนเล่นตลาดทำงานอันนี้อย่าเผลอไผลไปที่อื่นที่ใดซึ่งเป็นการพลาดจากงานด้วยความใจลอยด้วยความประมาทเผลอสติสตังทำหน้าทำงานเราไม่หวังเอาผลประโยชน์จากงานอื่นใดนอกจากผลประโยชน์จากงานที่เราทำนี่เท่านั้นสำหรับพระที่เป็นนักบวชการพิจารณาในอาการใดก็ตามมันมักจะมีหลอกอยู่เรื่อยๆเพราะกิเลสมันแทรกอยู่ตลอดเวลาเหมือนอย่างที่เขาขอปอกคอแต่แกนมันแทรกทุกแห่งทุกหนแทรกทุกเรื่องเวลาพยายามอยู่ตลอดสายไม่มีการลดการละความพยายามไม่มีใครเหนืออำนาจมันได้มีกิเลสเหมือนกันไม่มีใครเหนืออำนาจมันได้มันแทรกทุกผลทุกการทุกเวลาแม้แต่ขณะทำสมาธิภาวนามันก็แทรกเลยพอจะต่อยเวลาเผลอยังไงเผลอมันก็หลอกให้เผลอเลยต่อยพอเผลอเนี่ยมันก็ต่อยด้วยใครจะว่ากิเลสมันโง่เนี่ยกิเลสมันฉลาดเหนือโลกมันถึงได้ครองโลกวัฏจักรมันเป็นราชาแห่งวัฏจักรสังสารวัฏมี3 ภพนี้มีกิเลสครอบอำนาจทั้งหมดเวลาเราพิจารณาอะไรกิเลสมันจะเข้าแทรกเช่นกำหนดลมเช่นอานาปานสติเป็นต้นกำหนดลมไว้ที่ใดที่เป็นเห็นว่าลมสัมผัสมากกว่าเพื่อนเด่นชัดกว่าเพื่อนเช่นตั้งจมูกเป็นต้นเรากำหนดอยู่ที่ตรงนั้นไม่ต้องตามลมเข้าไปไม่ต้องตามลมออกไปให้ถ้าเป็นคนก็ให้ยืนอยู่ที่ประตูคนเข้าก็รู้คนออกก็รู้แต่ไม่ตามเข้าไปไม่ตามออกไปให้กำหนดรู้อยู่ด้วยความไม่เผลอสติ
ลมนั่นแหละเป็นเครื่องผูกมัดจิตให้กระล่อมกระแสเข้ามารวมตัวเมื่อจิตกระล่อมกระแสเข้ามารวมตัวแล้วมันก็เด่นชัดขึ้นมาทางความรู้สึกนั้นเด่นอยู่ที่จุดนี้ตรงนี้นะดังนั้นก็มีความสว่างสวายมีความผ่องใสเด่นดวงเพราะกระแสมันถึงดวงตัวเข้ามาแล้วด้วยอำนาจของนาปานสติคือลมซึ่งเรานำมาเป็นเครื่องยึดของใจโดยมีสติเป็นผู้ควบคุมงานทีนี้การที่ว่าให้ระวังกิเลสจะแทรกคือว่าถ้ากำหนดไปนานๆเดี๋ยวมันจะเกิดความรำคาญขึ้นมาว่านี่แต่ก่อนเรากำหนดลมที่ดั้งจมูกเป็นที่เหมาะสมแต่ขนานเข้าเป็นหนึ่งว่าดั้งจมูกนี้จะสูงไปได้ต่ำลงไปบางทีเหมือนกับไปอยู่กระดือบางทีเหมือนกับพ้นร่างกายมันไปอยู่ที่หนึ่งที่ใดนี่ก็มาตั้งใหม่เนี่ยโน่นนี่ตั้งลมสูงไปให้ตั้งลมต่ำไปตั้งใหม่อันนี้ใช่ไหมล่ะขอให้จับปั๊บตรงที่ลมเพราะเมื่อลมปรากฏอยู่จะอยู่สูงอยู่ต่ำเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาความสูงความต่ำแต่เราปฏิบัติเพื่อให้รู้เรื่องของลมด้วยความมีสติจิตใจจดจ่อกับลมนี่ครับมันจะสูงจะต่ำไปไหนก็แสดงว่าเราทำงานไปโดยลำดับอยู่ต่ำเราก็ทำงานกำหนดรู้อยู่สูงลงแบบสูงเรากำหนดรู้อยู่กับลมมันไปไหนก็มันตักนั่นเหมือนยาพิษหรือเหมือนชนะติดหลังปลามันจะไปไหนก็มันไปชนะมันติดอยู่หลังมันแล้วเดี๋ยวมันหมดกำลังเองลากขึ้นมากันเองเลือกติดชนะอีกเรื่องนี่ก็เหมือนกันจิตเหมือนกับชนะไอ้สิ่งนั้นถ้าตีเหมือนกับเชือกมัดกันไว้นั่นกับลมนี่เป็นอาการอื่นก็เหมือนกันนั้นเรายกลมขึ้นมาพอเป็นเอกเทศเพื่อให้ทราบถึงเรื่องการพิจารณาในอาการใดก็ตามมันจะมีกิเลสมาหลอกมาสูงไปต่ำไปนอกไปในไปอะไรนี่เราเคยเป็นนั่นผมเคยเป็นแล้วแล้วมาตั้งมาแล้วไม่เรื่องนี้ยังไงกันถ้าหลังก็ปากเลยมันจะเป็นยังไงก็ตามมันจะลงไปใต้พื้นพญานาคเราก็จะตามมันไปนู่นขอแต่เรื่องที่เราพิจารณาเนี่ยปรากฏชัดๆอยู่กับจิตเถิดนี่มันจะเหาะเดินฟ้าขึ้นไปนู่นเราก็จะพิจารณาอยู่บนฟ้าไม่ยอมปล่อยอาการที่เราได้จับไปแล้วได้เห็นอยู่ได้รู้อยู่ในขณะที่พิจารณาแล้วมันจะสูงจะต่ำมันรู้กันอยู่นี่มันไปไหนมันคาดเคลื่อนไปไหนเราไม่ได้ภาวนาเอาสูงเอาต่ำนั่นพอแก้นั่นมันก็ได้ข่าวหายสงสัยจับปุ๊บตรงนั้นไม่ต่อยเป็นยังไงแต่กำหนดมันไม่ถอยก็ต้องนี่จิตมันกระจายรู้ชัดเข้าเกิดความอัศจรรย์ร่างกายก็เห็นได้ชัดเจนจริงๆอย่างนี้หนังเองก็ดูคำว่าเห็นชัดเจนนั้นไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นนับเส้นนับเดินนับอะไรคือมันประจักษ์ร่างกายส่วนต่างประจักษ์ภายในใจจิตเดินเกิดความทราบซึ้งในขณะที่เห็นร่างกายในวงปัจจุบันผิดกันกับความหมายเห็นด้วยความหมายเป็นยังไงเห็นด้วยความจริงเป็นยังไงที่กล่าวนี้คือเห็นด้วยความจริงที่แรกก็เป็นความหมายไว้ก่อนตั้งหมายเอาไว้กำหนดเนื้อตรงไหนกำหนดตรงนั้นก็ก่อนเป็นความหมายเอาไว้เป็นสัญญาก็ถูกพอจับมันแน่นยันเข้าไปโดยลำดับไม่ยอมปล่อยเหมือนนักติดหลังตาแล้วมันก็ไปนะไปพิจารณาจนกระทั่งกระจายไปหมดตอนพิจารณาร่างกายนั้นมันไม่ทั้งที่ร่างกายเราก็มีอยู่และทั้งที่เราก็พิจารณาร่างกายอาการหนึ่งของร่างกายแต่ขณะนั้นร่างกายมันปรากฏว่าหายลืมเนื้อลืมตัวแต่จิตไม่ลืมอาการที่กำหนดที่พิจารณาอย่างนั้นไม่ยอมปล่อยนี่ถูกต้องให้จำเอาไว้นะปฏิบัติอย่าไปกำหนดเรื่อยกำหนดเล่ามันไม่ถูกนะเหมือนกับปลูกต้นไม้พร้อมจะขึ้นแล้วก็ย้ายพอจะขึ้นย้ายเลยไม่มีทางขึ้นนอกจากมีทางตายอย่างเดียวการพิจารณาอย่างนี้เป็นความสงสัยลังเลหาหลักฐานไม่ได้ให้จับจิตมันไว้ลมก่อนเอากำหนดทางนี้อีกลมละเอียดลงไปก็ให้รู้ว่าละเอียดลงไปจนกระทั่งลมมันหมดในความรู้สึกมันมีได้ผู้ปฏิบัติกำหนดลมเวลามันอยากก็รู้ไม่ยอมเผลอ
เรื่อยไปที่ลมค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปในความรู้สึกละเอียดเข้าไปจริงๆนะจนหายเงียบไปเลยมีอันหนึ่งที่เหลือจะมาหลอกตรงนี้พอลมหายเงียบไปเพราะเราเคยมีลมอยู่เป็นปกติยิ่งขณะนั้นกำลังพิจารณาลมอยู่ด้วยลมเบาไปเราไปเบาไปละเอียดเท่าไหร่นั้นก็เห็นชัดๆที่ลมหมดไปในความรู้สึกมันทำไมมันจะไม่ชัดนี่ตรงนี้แหละตรงที่เหลือจะหลอกเจ้าของนะก็มาลมหมดไปแล้วมันก็ไม่ตายเลยนั่นที่ตกใจนะตกใจนั่นเหมือนกับว่าไปเขย่าจิตดวงที่กำลังละเอียดเพราะอำนาจแห่งลมละเอียดและลมดับไปนั้นให้ฟื้นตัวกลับมาเลยกลายเป็นจิตปกติแล้วลมก็เลยมีปรากฏขึ้นมาทีนี้การพิจารณาก็ได้เพียงแค่นั้นพิจารณาทีไรถ้าตัดปัญหานี้ไม่ได้มันก็ไปเพียงแค่นั้นไม่เลยจากนั้นไปเลยเพราะฉะนั้นการเพื่อตัดปัญหาเรื่องก่อเกิดนี้อุปสรรคกีดขวางทางเดินของตนจึงตัดสินใจลงให้มันเหมาะสมกันถึงลมหายใจจะดับไปก็ให้ดับไปเถิดขึ้นที่ว่าจิตยังครองร่างอยู่แล้วไม่ตายเท่านั้นลมดับไปก็ยังรู้ว่าลมดับไปจิตไม่ได้ดับไปด้วยนี่จิตยังรู้ตัวอยู่นี่ยังครองร่างอยู่นี่จะตายไปไหนอารมณ์จะดับอะไรไม่ทนก็ให้ดับไปเมื่อจิตครองร่างอยู่แล้วไม่ตายฉะนั้นมันก็พุ่งคือมันตัดปัญหาได้เลยความนิสัยนี้ก็หมดนะจิตก็พุ่งสู่ความละเอียดเต็มที่หนักการพิจารณานี่เป็นความจริงสำหรับผู้พิจารณาเป็นอย่างนี้ผมก็เคยพิจารณาอยู่แล้วลมหายใจไม่ใช่มาสอนหมู่เพื่อนเฉยๆนี่พิจารณาเริ่มแรกเราพุทโธเป็นหลักต้นซะก่อนนั้นต่อมามันกระจายมันไปเองลมอะไรเหล่านี้มันไปหมดนั่นแหละกำหนดจนถึงเหตุถึงผลของมันกำหนดลมก็ดีเอาจนกระทั่งมันละเอียดจนกระทั่งมันหมดไปเลยลมหมดก็หมดมันก็ตัดสินใจกันอย่างนี้มันก็พุ่งเลยจนกระทั่งกายหายเงียบอีกเหมือนกันลมหายไปแล้วกายหายอีกเลยสิ่งที่มาหายก็คือความรู้เหลือแต่จิตเท่านั้นแต่เราจะว่าเหลือแต่จิตจริงๆเด่นๆนั้นไม่ได้นะมีอะไรไปเทียบไปเทียมไม่ได้เหลือแต่จิตคือหนึ่งเท่านั้นไม่มีสองไม่มีอะไรปรุงเลยในขณะนั้นเงียบจริงๆขาดไปหมดอย่าไปยาคาดนะความคาดตามคะเนตามไม่ได้นะติเราฟังในหลักปฏิบัติเทศกับเทศทางภาคปฏิบัติการปฏิบัติหนึ่งผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหนึ่งเป็นภาคปฏิบัติทั้งนั้นผู้ฟังก็ให้ฟังในภาคปฏิบัติอย่าไปคาดไปหมายในขณะที่ทำความเพียรที่จะเรียนอนาปานสติเป็นต้นนะอย่าไปคาดไปหมายผลจะเกิดขึ้นอย่างไรให้เราเป็นคนรู้เองเห็นเองอย่าไปปรุงไปแต่งเป็นสัญญาอารมณ์ขึ้นมาจะเป็นเครื่องหลอกตัวเองหาผลประโยชน์ไม่ได้ตลอดไปเอาให้เป็นผลของเราเองถ้าเกิดขึ้นมาเหมือนกันกับท่านหรือไม่เหมือนกันกับพวกคนอื่นที่เป็นก็ให้ทราบว่าเป็นของเราไม่ใช่ของท่านไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของใครเป็นขึ้นอย่างนี้แต่สมบัติของเราเป็นอย่างนี้เรามีห้าใช้ห้าเรามีสิบใช้สิบเราไม่เอาเงินมหาเศรษฐีมาใช้เราใช้สมบัติที่มีที่เกิดมีอยู่สำหรับเราอันนี้เหมือนการผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเรามากน้อยก็ให้ถือเป็นสมบัติของเจ้าของยาวเอาไปว่าไปเทียบไปเทียงกับของคนอื่นจะเป็นการเปิดเผยและทำลายสมบัติของตนให้เสียไปโดยหาเหตุผลไม่ได้และไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอันนี้เป็นของสำคัญมาก เวลาพิจารณาเพื่อความสงบก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาพิจารณาเพื่อความสงบมีหน้าที่อันเดียวจดจ่ออยู่อย่างเดียวเพื่อความสงบแล้วไม่ต้องคิดถ้าต้องการความสงบไม่ต้องคิดนอกจากเป็นกรณีพิเศษดังที่กล่าวไว้ว่าในปัญญาเวสมาธิอันนั้นเป็นกรณีพิเศษยกไว้แต่แบบสมัครที่เป็นไปโดยปกตินั้นเมื่อต้องการความสงบพิจารณาแบบจะเป็นไปเพื่อความสงบที่เรียกว่าสมถะถึงการพ้นทางด้านปัญญาแล้วให้พ้นพิจารณาตั้งหน้าตั้งตาทำจริงกำหนดอันไหนให้รู้อันนั้นแยกอะไรให้เห็นชัดเจนเด็กการแยกให้จิตทำหน้าที่กับนั้นอย่าส่งไปที่ไหนจะไปคาดไปหมายดูกันอยู่ตรงนั้นให้เห็นกันอยู่ตรงนั้นนี่คือว่าตั้งหน้าตั้งตาพิจารณาโดยถูกทางไม่ต้องไปคาดไปหมายผลจะเกิดขึ้นจากปัญญาประเภทที่เด็ดประเภทใดบ้างไม่ต้องไปคาดเสียเวลาความคาดหมายไม่เกิดประโยชน์นอกจากมาทำลายงานของเราให้เสียไปเท่านั้นนี่เดี๋ยวพิจารณามาแล้วถึงได้มาพูดให้หมู่เพื่อนฟังไม่ได้พูดด้วยความร่นเราพิจารณามาแล้วทุกอย่างในบรรดาที่นำมาแสดงให้หมู่เพื่อนฟังจึงเป็นที่แน่ใจผู้แสดงเองก็แน่ใจว่าไม่ผิดเคยเป็นมาอย่างนี้แล้วผิดถูกประการใดเจ้าของก็เป็นมาแล้วเห็นแล้วก็เป็นครูส่วนผิดก็เป็นครูอันนี้เพื่อจะอธิบายหรือพูดให้หมู่เพื่อนฟังว่าอย่าทำอย่างนั้นมันผิด
สิ่งที่ถูกก็เป็นครูกันให้ทำอย่างนี้ถูกได้เคยปฏิบัติมาแล้วอย่างนี้เคยรู้มาเห็นมาแล้วอย่างนี้มันชัดเจนฐานทั้งสองอย่างเนี่ยสิ่งใดที่เกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติเราเองเพราะฉะนั้นการฆ่ากันหมายจึงไม่ใช่เรื่องที่จะให้เกิดผลเกิดประโยชน์แต่อย่างใดนอกจากมารบกวนงานของเราหรือทำงานของเราให้เสียไปทำหน้าที่ตามเรื่องของตัวเองสติปัญญาไม่ได้โง่อยู่ตลอดเวลานะให้พากันเข้าใจถึงเวลาเป็นตอกเป็นหมุนเป็นสำคัญมากสติปัญญาจะดีดขึ้นมาเองเป็นอัตติหิตโนนาโถหาที่พึ่งใครไม่ได้แล้วเราเป็นเราคนเดียวทำนี้ตาก็เราคนเดียวนี่แก้ที่เด็กจะให้ใครมาแก้ให้เราต้องแก้เองมันติดที่ตรงไหนเวลานี้จิตมันก็หมุนติ้วไปทุกเวทนาก็เกิดแล้วยิ่งหมุนกันถ้าเราจะฝังให้รู้แจ้งจะทำจริงต้องเป็นความหมุนติ้วเข้าไปไม่ถอยหลังแล้วมันก็รู้ขึ้นมาด้วยความจริงนี่มันชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วไม่มีวันหลงลืมด้วยนะการรู้ด้วยความจริงหลงลืมได้อันนี้ตัวอย่างข้อหน้าเกษตรเขาพยายามไปโต้ปัญหากันทหารท่านรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเหนือรู้ในสิ่งที่คนรู้ไม่รู้ในสิ่งที่ไม่อาจรู้แล้วท่านจำได้หมดเลยท่านจำอะไรได้หมดเลยถ้ามีวันหลงลืมถ้ามีหลงลืมไหมท่านก็มีหลงลืมเหมือนกันกับคนทั่วไปสิ่งที่ไปลืมมีไหมมีคืออะไรคืออริยสัจนะท่านไม่หลงไม่ลืมจะหลงลืมไงอริยสัจกับจิตมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาทุกข์ก็มีอยู่ทั้งร่างกายแม้ทุกข์ก็มีภายในใจทุกข์ก็มีในร่างกายนี่อย่างชัดเจนสมุทัยของร่างกายคืออะไรเดินมากก็เป็นสมุทัยให้ร่างกายเหนื่อยนั่งมากก็เป็นสมุทัยหนึ่งให้ร่างกายเหนื่อยนอนมากก็เป็นสมุทัยหนึ่งให้ร่างกายเหนื่อยเป็นทุกข์นอนมากก็เป็นสมุทัยหนึ่งให้ร่างกายให้เป็นทุกข์แม้สมุทัยในจิตของท่านไม่มีสมุทัยเกิดร่างกายคือสาเหตุที่ให้เกิดความทุกข์เป็นกินของแสลงอะไรดินฟ้าอากาศเหมาะสมกันของร่างกายทุกดินฟ้าอากาศก็เป็นสาเหตุที่ให้เกิดทุกข์ขึ้นมานี่แต่ถ้าไม่เรียกสมุทัยเพราะไม่ใช่กิเลสแต่เราพูดออกมาเทียบเทียมเฉยๆว่าสมุทัยของธาตุขันธ์ว่านั้นว่าไปผลคือสาเหตุคุณยังไงแต่มาว่าสมุทัยคือสาเหตุแดนเกิดขึ้นแห่งทุกข์มันจะเกิดทุกข์ในร่างกายได้อย่างไรเป็นหวัดเป็นไอเจ็บท้องปวดหัวต้องมีสิ่งแสลงสิ่งมากระทบกระเทือนอันเป็นสาเหตุที่เรียกว่าสมุทัยของร่างกายต้องมีเหมือนกันแต่ไม่เป็นสมุทัยแบบกิเลสนะเราขันของแสลงนี่รับทานของแสลงแต่โลกไปนี่โลกกำเริบวันนี้โลกกำเริบเพราะขันอันนั้นมันรู้แล้วนั่นหนักเป็นสมุทัยเป็นสาเหตุโกรธมากดับทุกข์รู้ว่าอยู่แล้วมันมีทุกข์อะไรอยู่เนี่ยก็จะทำทั้งสี่อยู่ภายในใจถ้าไม่มีวันลืมว่างั้นเลยขนาดนั้นนี่แหละสิ่งไม่ลืมคือรู้ความจริงเต็มที่แล้วไม่มีวันลืมอันนี้เป็นความจริงแท้ตอนนั้นก็ลืมทำนั่นจำนี่จำสื่อจำเสียงจำตำหนักตำนาคาถาบทนั้นนี่มันลืมไปได้เหมือนกันเนี่ยกับคนทั่วไปปัญญานิจาการปัญญาว่าสายมือสติเนี่ยมีบอกแต่เรื่องหลงลืมเรื่องอนิจจังเป็นของการงานขันมันเป็นเหมือนโลกไปไหนขันบาลานซ์กับโลกก็เป็นแบบเดียวกันจึงต้องดำเนินไปทางสายเดียวกันเนียนใจตรังนิจาข้าวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันหมดส่วนที่เป็นของท่านเองก็คือความบริสุทธิ์ของจิตอันนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงจึงเรียกว่าอากุปปะทางคงเส้นคงวาทุกขเวทนาไม่มีในจิตของพระหลานตั้งแต่ที่เลสดับลงไปแล้วทุกไม่มีท่านไม่มีเวทนาปรมังสุขขังที่ว่านิพพานังปรมังสุขขังนั้นเป็นหลักธรรมชาติสุขจิตที่บริสุทธิ์นั้นต่างไม่ใช่สุขเวทนาส่วนสุขเวทนามีเกิดมีดับมีความยินดียินร้ายในสิ่งต่างๆที่เกิดความสุขความทุกข์ขึ้นมาภายในใจนี่เรียกว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาภายในใจแต่เมื่อใจตัดต้นตอคือสาเหตุสำคัญได้จากอวิชชาหมดแล้วตั้งแต่ขณะนั้นจิตที่บริสุทธิ์นั้นจะไม่มีเวทนาเลยไม่มีเหลือเวทนาในร่างกายเป็นไม้เหมือนกับโลกทั่วไปไม่ได้เหมือนโลกนิจจังรูปังนิจจังเวทนานิจจังสัญญานิจจังสังขารนิจจังวิญญาณนิจจังเหมือนกันหมดแต่จิตที่บริสุทธิ์ได้จิตตั้งอนิจจังไม่มีแต่อาการของจิตมันมีอนิจจังทุกขังอนัตตามีอาการของจิตเป็นแสดงมาเป็นขันธ์รูปความปรุงความแต่งสังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มันก็เป็นขันธ์ห้าเสียความปรุงความแต่งมันไม่ใช่แต่มันอาศัยจิตเกิดขึ้นที่เรียกว่าอาการของจิตแต่จิตบริสุทธิ์แล้วมันก็เป็นกิเลสถ้าจิตไม่บริสุทธิ์เรานี่แหละเป็นเครื่องมือของกิเลสที่ทำงานอยู่ภายในจิตแล้วเขาไปเผาลงจิตนั่นเป็นเมื่อเป็นตัวผลขึ้นมาแล้ว
ทุกข์มากน้อยกว่าเขาเรื่องจิตให้เดือดร้อนวุ่นวายแล้วความทุกข์ในสั่งในสายภายในจิตใจยังหาสติประจำไม่ได้เพราะทุกเวทนามากก็ครอบงำจิตจนไม่มีสติติดตัวเป็นคนไข้ที่มีสติเป็นต้นที่เนื้อที่ตัวจนตกเตียงก็เหมือนนี่เพราะทุกเวทนานี่มันมีอำนาจมากสติที่จะครอบครองตัวไม่มีพระอรหันต์ท่านไม่เป็นอย่างนั้นพอก้าวสำคัญอย่างนี้เลยว่าพ้นภัยคือเรื่องสมมุติทั้งหมดมันเป็นภัยพ้นภัยนี่คือว่าพ้นจากสมมุติแล้วโดยที่เป็นไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่กับจิตแน่นิดเดี๋ยวปรมาณูไม่มีเลยเดียวบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ได้ก็อยู่ตามหลักธรรมชาติความบริสุทธิ์ของตนร่างกายจะยังอยู่ก่อนฆ่ากันไปอยู่กันไปรับผิดชอบกันไปเหมือนจะได้อะไรจากร่างกายนี้จะอยู่ไปตั้งกับตั้งกันก็ไม่มีส่วนได้อะไรจากร่างกายแล้วไม่มีส่วนเสียอะไรจากร่างกายเมื่อมันทนได้ไหวมันสลายไปก็ไปตามสภาพของมันที่เป็นในการสถานการณ์ซึ่งเป็นสมมติธรรมชาติเป็นในสมมติเราให้ชื่อธาตุบิดคือวิมุตติก็อยู่ตามหลักธรรมชาติของตนแต่ไม่ใช่อยู่แบบสมมติทั้งหลายเพราะฉะนั้นนิพพานมีอยู่หรือสูญไปอย่างนี้พูดไม่ได้ถ้าพูดมันก็เอาสมมติเข้าไปทับกันมีอยู่แบบโลกก็ไม่ถูกสูญไปแบบโลกก็ไม่ถูกมีอยู่แบบนิพพานสูญไปแบบนิพพานน่ะถึงถูกอันนี้ถูกที่สุดกับความจริงเพราะโลกมีสมมติก็ต้องเรียกว่ามีอยู่เหมือนกันแต่ไม่มีอยู่แบบนั้นมีอยู่แบบนิพพานมีอยู่แบบวิมุตติสูญก็สูญแบบวิมุตติไม่สูญแบบอื่นอย่างโลกสมมติทั้งหลายเขาสูญกันสูญนั่นคือสูญความที่หายผลปีสูญมีอยู่ก็มีตั้งโดอย่างนั้นก็มีอันนี้ไม่ใช่โดอย่างนั้นนิพพานเป็นบ้านเป็นเมืองอย่างนี้ได้ถ้าเป็นบ้านเป็นเมืองก็เป็นสมมติอะไรที่บ้านเมืองก็เป็นบ้านเมืองแบบนิพพานนะแต่ใครจะไปกล้าตั้งชื่อถึงบ้านเป็นเมืองถึงรามบ้านช่องได้ล่ะเพราะนิพพานนอกสมมติแล้วถึงรามบ้านช่องไหนมันเป็นเรื่องสมมติทั้งหมดหาพิจารณาลงไปเมื่อรู้แล้วมันจะเข้าใจเองได้ไหมไม่ต้องไปถามใครแม้ศาสนาประทับอยู่ข้างหน้านี้ก็เธอไม่ได้ประมาทพระองค์ท่านหากว่าทูลถามพระองค์ท่านจะรับสั่งว่าอย่างไรก็สั่งว่าอย่างที่เราเข้าใจอยู่แล้วนี้แน่เท่านั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นจะไปทูลถามท่านทำไมของอันเดียวกันรู้อยู่ด้วยกันถามกันมีอย่างเนี่ยของไม่รู้ถึงได้ถามของสงสัยถึงได้ถามนี่ไม่ได้สงสัยนี่รู้อย่างเต็มหัวใจแล้วเป็นธรรมชาติอย่างเดียวของพระพุทธเจ้าดังที่ท่านกล่าวว่านัตถิเทโยวัปปาติโยพระอรหันต์ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาจนกระทั่งถึงพระองค์สุดท้ายไม่มีความยิ่งหย่อนต่างกันเลยในความบริสุทธิ์ทั้งหลายที่ท่านอยู่กับท่านองค์นั้นๆนอกจากอำนาจวาสนาที่ได้สร้างมาซึ่งเป็นปลีกย่อยหรือเป็นเครื่องประดับเท่านั้นมีเรื่องน้ำต่ำสูงต่างกันจึงได้ต้องตั้งเอกาคะทรงตั้งเอกาคะให้สาวกทั้งหลายแตกต่างกันผู้ใดที่เด่นในทางไหนมากก็ยกอันนั้นให้ผู้นั้นเช่นพระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดเที่ยวชาญมากทางด้านปัญญาก็ยกพระสารีบุตรที่เป็นผู้มีฉลาดทางปัญญาเนี่ยพระโมคคัลลาภของเดินฟ้ามีที่ปฏิหารมีปฏิหารนี้ก็ยกให้เพราะเด่นกว่าเพื่อนนอกนั้นใช่ก็มีแต่ไม่องค์นี้เด่นกว่าบรรดาสาวกทั้งหลายก็ยกให้องค์นี้เป็นเอกาคะเลือกในทางนี้เสียนะการแสดงธรรมก็ยกให้พระธรรมคุณมันละตายมันเป็นธรรมสุขเอกท่านเด่นนั่นก็เทศเก่งแล้วเรานั่นก็เทศเก่งเหมือนกันแต่มันมีข้อเด่นกว่ากันตรงไหนยกอันนั้นแหละนี่คือตามอำนาจวาสนาของท่านความบริสุทธิ์นั่นเหมือนกันเราพูดนี้ความรู้นี่แหละฟังอยู่นี่แหละที่จะเป็นความบริสุทธิ์ก็คือภูมิเราจะไปหามรรคผลนิพพานที่อื่นที่ใดว่ามีที่ในที่อื่นใดนอกจากผู้รู้นี้เท่านั้นจะเป็นมรรคผลนิพพานเพราะกิเลสก็หุ้มห่อมีสิ่งตรงนี้ที่เป็นมรรคผลนิพพานไม่ได้เป็นตัวเพราะฉะนั้นจึงต้องให้แก้สิ่งนี้ออกด้วยเครื่องมือการสมัยคือมัชฌิมาปฏิปทาที่ทรงแสดงไว้แล้วอย่างถูกต้องเราจะเห็นความจริงประจักษ์ใจของเราโดยไม่ต้องมีการสถานที่ใดๆมาเป็นเจ้าหน้าศาสนาบังกฎขี่บังคับนี่ขั้นกลางหน้าไม่ได้เห็นมรรคผลนิพพานด้วยข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเรานี่เลยถึงแดนความบรรทุกหรือหนองอ้อบึงอ้อหนองอ้อตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอเป็นอย่างนี้เหรอความบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้เหรอนิพพานเนี่ยสมาธิเป็นอย่างนี้หรือปัญญาเป็นอย่างนี้หรือวิมุตติเป็นอย่างนี้หรือเนี่ยมันอยู่กับนี้ทั้งหมดนี่มันอยู่ที่อื่นที่ใด
ฟาดไปนี่ถ้าเราจะได้ของพิเศษมาฟองเรื่อยเป็นแบบมันจะขี้หามจะขี้หามขี้โรคขี้โกรธขี้หลงขี้เกียจขี้ค้านอ่อนแอขี้แย่มีแต่ขี้เต็มตัวเลยมันพิเศษเมื่อไหร่นี่ถ้าพิเศษโลกนี่พิเศษไปหมดแล้วไม่ต้องหาของพิเศษหน่อยแต่นี่มันไม่พิเศษที่มันตัวขี้เป็นไงทำปัญญาสบายความคิดการพูดการกระทำทุกแง่ทุกมุมกลมกลืนกันไปกับมรรคผลนิพพานแม้หันหลังให้มรรคผลนิพพานด้วยการคิดการพูดการทำต่างๆเพราะฉะนั้นในครั้งนั้นจึงปรากฏว่าผู้สดับจากฟังพระโอวาทของพระพุทธเจ้าและสาวกด้วยกันก็ดีผู้ปฏิบัติอยู่โดยลำพังก็ดีจึงมีทางรู้ทางเห็นทางบรรลุมรรคผลนิพพานโดยลำดับลำดาไม่ขาดวรรคขาดตอนผิดกับสมัยปัจจุบันนี้อยู่มากทีเดียวการผิดเราก็พอทราบได้ว่าสาเหตุพาให้ผิดกันสมัยปัจจุบันนี้เราพูดถึงเรื่องพระเราเองนี่ตัวอยู่ในวัดแต่หันหน้าออกวัดความคิดความปรุงต่างๆเลื่อนแล้วแต่เป็นโลกเป็นสงสารเป็นเครื่องสั่งสมกิเลสกิริยาการพูดการจาออกมาเป็นไปเพื่อการสั่งสมกิเลสตลอดการกระทำคนกับการหันหลังให้วัดหันหลังให้ข้อปฏิบัติหันหลังให้มรรคผลนิพพานเราจะเอามรรคผลนิพพานมาจากที่ไหนหันหน้าไปตรงไหนก็ได้สิ่งนั้นตรงจิตใจไปทางใดก็ย่อมได้รับผลจากทางนั้นจิตใจในขณะหนึ่งได้คิดถึงอัตถึงธรรมมากน้อยเพียงไรส่วนมากมีแต่เรื่องของกิเลสตัณหาอาสวะพัวพันอยู่ภายในจิตใจแม้ที่สุดตั้งหน้าภาวนายังเข้าแทรกถึงได้ทั้งพุทธการพระพุทธเจ้าทรงเป็นเจ้าของตลาดแห่งมรรคผลนิพพานอัตธรรมทั้งหลายเป็นเหมือนกับสินค้าที่ทรงแสดงออกผู้มาได้ยินได้ฟังมาศึกษาอารมณ์นั้นเหมือนกับผู้มาจ่ายตลาดเกลื่อนไปด้วยวัตถุสินค้าต่างๆเอาขนาดไหนเอาจากอย่างไหนชนิดใดราคาสูงราคาต่ำมีอยู่ในท้องตลาดหมดไม่บกพร่องสมบูรณ์ตลอดเวลาเช่นเดียวกับตลาดทางโลกทางนิสัยเขาผู้ไปจ่ายตลาดลูกค้าจะเอาไปเลือกเอาชนิดใดมีหมดในตลาดนั้นๆหนึ่งศาสนาพระพุทธเจ้าทรงเป็นเจ้าของตลาดแห่งมรรคผลนิพพานเองสินค้าประเภทต่างๆได้แก่พระโอวาทคำสั่งสอนมีทุกแง่ทุกมุมทุกขั้นทุกภูมิที่จะผู้มาติดต่อเกี่ยวข้องศึกษาอบรมได้รับผลประโยชน์ไปเพื่อตัวเองไม่ขาดทุนสูญดอกไม่เสียเวลามาประพฤติปฏิบัติระดับจากฟังพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายมีครั้งพุทธกาลเป็นอย่างนี้ไม่ว่าท่านผู้ใดนับแต่พระราชามหากษัตริย์ลงมามีความเชื่อความสงสัยในพระโอวาทของพระพุทธเจ้าแล้วเสด็จออกบวชและออกบวชกันเป็นลำดับลำนานับแต่พระราชามหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมพีพ่อค้าประชาชนคนธรรมดามีทุกขั้นทุกภูมิทุกชาติชั้นวรรณะ
ที่มาเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าท่านผู้ใดจะออกมาจากสกุลใดมาด้วยความเชื่อความเลื่อมใสมีจิตใจใคร่ต่อธรรมอย่างเต็มอกเต็มใจเพราะฉะนั้นการฟังก็ฟังด้วยความตั้งใจการปฏิบัติเพื่ออัตถะนั้นจะปรากฏขึ้นในจิตของตนขอปฏิบัติด้วยความตั้งใจจริงๆผลที่พึงได้รับในการปฏิบัติก็อย่างน้อยความสงบเย็นใจมากกว่านั้นก็บรรลุธรรมขั้นนั้นๆจนถึงมรรคผลนิพพานอันเป็นผลสุดยอดเพราะผู้แสดงก็แสดงด้วยความถูกต้องแม่นยำเนื่องจากตรงประพฤติปฏิบัติทรงรู้ทรงเห็นมาทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมในบรรดาธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นฝ่ายดีและชั่วที่จะควรแยกแยะออกให้พุทธบริษัททั้งหลายทราบพระองค์ทรงทราบมาก่อนแล้วโดยตลอดทั่วถึงการแสดงออกแห่งธรรมในแง่ใดจึงแสดงออกด้วยความรู้จริงเห็นจริงไม่มีผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปไหนเลยไม่ได้แสดงออกมาแบบสุ่มเดาๆเพราะทรงรู้แจ้งเห็นจริงแล้วค่อยมาแสดงจึงเรียกว่าเป็นศาสดาองค์เอกในอุบายวิธีการสั่งสอนไม่มีใครเสมอทัดเทียมได้เลยในโลกทั้งสามนี้แล้วการแสดงออกแห่งธรรมทุกแง่ทุกมุมพระองค์ทรงรับรองยืนยันได้ผลมาแล้วจึงได้นำมาแสดงบรรดาสาวกที่ได้รู้ปฏิบัติระดับจากฟังพระว่าจากพระเจ้าจนถึงกับได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็ได้รู้ธรรมของจริงเช่นเดียวกันแม้ความรู้จะไม่กว้างขวางเหมือนพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพุทธวิสัยก็ตามแต่สาวกก็เต็มภูมิแห่งความรู้ของตนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นธรรมจริงล้วนๆเมื่อสั่งสอนผู้ใดย่อมจะทราบซึ้งถึงจิตใจแก่ผู้มาอบรมศึกษาด้วยกันคล้ายคลึงกับพระพุทธเจ้าเพราะธรรมของจริงเหมือนกันเป็นแต่เพียงว่าอุบายวิธีสั่งสอนมีกว้างแคบต่างกันเท่านั้นแต่ความจริงเหมือนกันมีผู้รู้ความจริงผู้ปฏิบัติด้วยความจริงใจรู้ความจริงขึ้นมาเป็นผลการแสดงธรรมที่ตนรู้แล้วเห็นแล้วจึงไม่มีการกระทบกระทั่งไม่มีแง่สงสัยแสดงแง่ใดออกมาก็เป็นที่จับอกจับใจทราบซึ้งจึงได้ผลเป็นที่พอใจในขณะที่ฟังการฟังธรรมท่านบอกว่ามีอานิสงส์ห้าแต่ส่วนใหญ่ก็รวมลงที่ว่าจิตผู้ฟังย่อมสงบผ่องใสข้อที่ห้าคือเราฟังเพื่อผลประโยชน์ในขณะที่ฟังจริงๆไม่สนใจคิดถึงเรื่องอะไรในขณะฟังตั้งความรู้ไว้เฉพาะตนคอยรับกระแสธรรมที่ท่านแสดงออกไปกระแสธรรมนั้นจะเข้าไปเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์กับใจใจรับรู้รับทราบกระแสของธรรมไม่ขาดวักขาดตอนความรู้คือจิตจะคิดไปไหนก็ไม่คิดเพราะหนึ่งความสนใจใกล้ต่อการฟังอยู่แล้วสองจิตใจไม่ได้คิดว่าจะส่งไปที่ไหนนอกจากจะมุ่งให้เข้าอกเข้าใจในอัตธรรมที่ท่านแสดงไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นการฟังธรรมทางภาคปฏิบัติจึงสะดวกได้รับผลง่ายยิ่งกว่าการปฏิบัติโดยลำพังตนเองในครั้งพุทธกาลจึงมีการอบรมสั่งสอนกันอยู่โดยสม่ำเสมอดังในอภิหาริยธรรมมันประชุมกันเนืองนิดเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกก็พร้อมเพรียงกันเลิกและพร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์จะพึงทำก็สำคัญที่ตรงนี้ไม่บัญญัติ
ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วไม่รื้อถอนสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติไปแล้วสมทานศึกษาอยู่ในข้ออัตถธรรมที่ทรงบัญญัติไปแล้วด้วยดีพระเถระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นนักตัญญูเป็นที่เคารพเลื่อมใสก็ทำความเคารพเลื่อมใสต่อท่านผู้นั้นมีหลักใหญ่แล้วพยายามดับแปลงกิเลสพยายามปราบปรามกิเลสตัณหาอาสวะซึ่งมันคอยแทรกคอยเกิดอยู่เสมอภายในจิตใจให้ยินดีในเสนาสนะป่านะเสนาสนะป่าคือที่อยู่ในป่ามันเป็นที่สงบเงียบปราศจากสิ่งก่อกวนวุ่นวายทำความภาคเพียรด้วยความสะดวกสบายกิเลสจะมีมากน้อยก็ค่อยหลุดลอยออกไปจากใจเพราะความเพียรติดต่อกันอยู่โดยสม่ำเสมอข้างพุทธการท่านถือเคร่งครัดถือฝากเป็นฝากตายจริงๆกับการประพฤติปฏิบัติการฟังธรรมพระพุทธเจ้าและสาวกซึ่งเป็นอรหันต์ทั้งนั้นเป็นผู้ให้การอบรมเพราะฉะนั้นผลจึงเป็นที่พอใจเรื่อยมาไม่ได้เอาศาสนาเป็นที่อาศัยธรรมดาแล้วศาสนาเพื่อเป็นที่ฝากเป็นฝากตายฝากชีวิตจิตใจจริงๆการประพฤติก็เห็นผลเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าจะเรียกว่าสิทธถาคตก็ไม่ผิดพึงคำนึงถึงหลักพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอยู่เสมออย่าให้ห่างเหินจากจิตใจนี่เป็นหลักที่ฝากเป็นฝากตายได้อย่างแท้จริงอำนาจของกิเลสตัณหาอาสวะจะไม่รุนแรงเมื่อจิตใจมีความมั่นคงมีความสนใจใคร่ต่อธรรมอยู่โดยสม่ำเสมอก็เหมือนกับว่ามีเครื่องป้องกันตัวการทำความเพียรอย่าไปกำหนดเวลาอิริยาบถต่างๆให้พึงทำอยู่ที่จิตคำว่าจะเป็นคำว่าความเพียรต่างแท้จริงก็ได้แต่สติเป็นเครื่องประคับประคองรู้ตัวอยู่เสมอเช่นผู้ฝึกหัดใหม่เริ่มต้นด้วยคำบริกรรมภาวนาเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้นก็ให้จิตมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่กับคำบริกรรมภาวนาของตนด้วยความมีสติผู้พิจารณาทางด้านปัญญาสติเป็นสิ่งที่บังคับหรือกำกับมาก็ให้เกี่ยวโยงกันไปกับปัญญาให้เกี่ยวเนื่องกันอยู่เสมอในทางความเพียรเราฝากเป็นฝากตายกับพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นองค์เลิศประเสริฐสุดในโลกธรรมเป็นของประเสริฐเราต้องการจะพ้นทุกข์ด้วยอำนาจแห่งธรรมด้วยอำนาจแห่งการปฏิบัติเราไม่หวังจะล่มจมอยู่ในกองทุกข์ซึ่งเป็นสิ่งที่เอื้อมหน้าเอื้อมละอามากถ้าผู้จะคิดในเรื่องแง่แห่งกองทุกข์ทั้งหลายซึ่งมีอยู่ในสัตว์ในสังขารทั่วไปโลกไม่ได้อยู่โดยความเป็นอิสระแต่อยู่ด้วยความถูกทุกข์กดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาหากไม่มีคนสนใจจึงไม่อยากจะแยกตัวออกจากความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้นอกจากจะหัวถลำเข้าไปด้วยความสนใจก็มีความรู้เท่าในทั้งการก็ดีด้วยความชอบสิ่งนั้นโดยไม่คำนึงว่าสิ่งนั้นมีเจือด้วยยาพิษหรือไม่ก็มีหลายประเภทมีเราเป็นนักบวชซึ่งรู้เรื่องแล้วทุกแง่ทุกมุมบรรดาโลกทั้งหลายที่เป็นกันอยู่เราได้ผ่านมาแล้วพอสมควรเพราะฉะนั้นจงอย่านำโลกเข้ามายุ่งควรด้วยความอยากความหิวความกระหายความอยากที่จะปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้อันเป็นเครื่องก่อกิเลสตัณหาให้เกิดขึ้นเผาบนจิตใจให้คุณคิดถึงเรื่องอัดเรื่องทำอันเป็นไปเพื่อความถอดถอนกิเลสปัญหาอาสวะซึ่งจะนำมาซึ่งทุกข์ทั้งหลายนี้ออกจากใจโดยลำดับ
ด้วยความเพียรของตนในท่าและอิริยาบถต่างๆอย่าได้เผลอตัวนอนใจนี่คือว่าผู้จะสืบทอดมรดกของพระพุทธเจ้าไว้ได้และเป็นคุณค่าอันใหญ่หลวงของนี้อันเป็นที่มงคลอันอย่างใหญ่หลวงแก่ตนตลอดอนันตกาลหาประมาณไม่ได้กิเลสจะมีประเภทจะเป็นประเภทใดก็ตามมีมากน้อยเพียงไรย่อมจะเป็นเครื่องเสียดแทงหรือขีดขวางจิตใจอยู่ร่ำไปท่านจึงตำหนิว่าไม่ใช่ของดีเรื่องของกิเลสนั้นมีหลายสันหลายโขดส่วนมากให้เป็นเหยื่อล่อให้หลงเถิดแล้วก็นำทุกข์เข้ามาเหยียบย่ำทำลายทีหลังจากฉากนั้นแล้วก็เป็นฉากของทุกข์นั้นเกิดขึ้นมาให้พากันทำความเข้าใจกับเรื่องของโลกที่มีอยู่กับตัวมีอยู่กับทุกคนอย่าได้ประมาทนอนใจการทำความเพียรเพื่อความพ้นทุกข์จะยากลำบากเพียงไรท่านถือว่าเป็นงานอันตนจะพึงทำหลีกเลี่ยงไปไม่ได้ถ้าต้องการพ้นจากทุกข์ซึ่งจิตขวางกดข่วงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้ท่านจิตใจเป็นอิสระอย่าพึงท้อถอยทำความภาคเพียรอย่าไปคำนึงว่าวาสนามากวาสนาน้อยในขณะที่จะทำความดีมีการเดินจงกรมนั่งสมาธิเพื่อมรรคผลนิพพานเป็นต้นถ้าจะคิดว่าอำนาจวาสนาน้อยให้คิดในขณะที่จิตเลื่อนลอยเผลอตัวออกไปพอระลึกได้ก็ให้สร้างความนิ่งเป็นการสั่งสมเป็นการตัดทอนนิสัยวาสนาของตนให้ด้อยลงไปโดยลำดับถ้ามากกว่านี้นิสัยวาสนาก็จะขาดสูญไปเพราะความชั่วเป็นสิ่งทำลายหรือเผาผลาญให้วอดวายไปการทำความดีตลอดเวลาก็คือการสร้างอำนาจวาสนาขึ้นภายในจิตเพื่อจะปราบปรามสิ่งที่เป็นข้าศึกมีอยู่ภายในใจให้หมดสิ้นไปนั่นเองใครจะไปสร้างวาสนาที่ไหนถ้าไม่สร้างที่ใจวาสนาจะมากน้อยเพียงไรก็เกิดขึ้นที่ใจเป็นผู้สร้างได้เราอยากเข้าใจว่ามรรคผลนิพพานจะเหินห่างจะอยู่ห่างกันจากปฏิปทาคือข้อปฏิบัติเช่นเดียวกับบันไดมีความเกี่ยวเนื่องกันกับบ้านเรือนถึงรามบ้านช่องจะสูงเพียงไรบันไดต้องติดแนบไปทุกๆชั้นของบ้านของเรือนทำความน่าธรรมะจะสูงขั้นไหนซึ่งเป็นฝ่ายผลธรรมะฝ่ายเหตุคือข้อปฏิบัตินี้จะเป็นติดแนบกันไปทุกขั้นทุกภูมิเพราะผู้ที่จะก้าวไปถึงทำขั้นนั้นๆก็ต้องเป็นไปตามทำขั้นเหตุคือทางดำเนินนี่ทางดำเนินเพื่อมรรคผลนิพพานอยู่ที่มัชฌิมาปฏิปทาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปซึ่งเป็นองค์แห่งปัญญาท่านนำออกหน้าเหมือนกับคนฉลาดนำหน้าคนโง่ทั้งหลายหัวหน้างานเขาหาคนฉลาดไปเขาเอาคนโง่มาเป็นหัวหน้างานที่จะทำงานให้เสียแล้วตลอดถึงลูกน้องก็จะอิจฉาละอายใจผลงานก็ไม่ได้ดีไม่ดีทำงานแล้วที่หายปวดปี้ไปหมดเพราะความโง่ของหัวหน้ามีการแก้กิเลสตัณหาซึ่งเป็นสิ่งฉลาดแหลมคมมากเหนือสิ่งใดนอกจากสติปัญญาแล้วแก้ไม่ได้จึงต้องอบรมสติปัญญาให้แก้กล้าสามารถอย่าได้ลดละนี่แหละคืออาวุธอันทันสมัยกับกิเลสมันมีกิเลสตัวใดที่จะฝ่าฝืนมีอำนาจก็ขี่บังคับสติปัญญานี้ไปได้พระพุทธเจ้าก็ศึกษารู้เพราะพระสติปัญญาพระสาวกทั้งหลายไม่เว้นได้บรรลุธรรมด้วยสติปัญญานี้เท่านั้นเป็นสำคัญสติปัญญาจึงเป็นธรรมคงเส้นคงวาต่อการปราบปรามกิเลสทั้งหลายผู้ต้องการอยากจะพ้นจากทุกข์โดยลำดับภายในจิตใจนี้ให้พึงสั่งสมสติปัญญาศรัทธาความเพียรให้แก่กล้าสามารถแต่ลดละท้อถอยสมบัติอันพึงใจจะปรากฏขึ้นจากการปฏิบัตินี่แหละไม่อยู่ที่อื่นเราจะไปคาดมรรคผลนิพพานมาดูสถานที่หนึ่งที่นี่ขึ้นไปเป็นเรื่องเก่าสถานที่ไม่คันแต่คลุกหน่อยหาตัวจริงไม่ได้ตัวจริงมีอยู่กับสัจธรรมสัจธรรมกับมรรคผลนิพพานเป็นของเกี่ยวเนื่องกันอยู่แยกจากกันไม่ได้และไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจวาสนามากั้นกลางมรรคผลนิพพาน
ของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยมัชฌิมาปฏิปทานี้ได้เลยสิ่งที่เป็นมารกั้นกลางมรรคผลนิพพานก็คือกิเลสตัณหาอาสวะซึ่งเกิดขึ้นจากใจเป็นเครื่องทำลายใจนี้เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นทุกขังอริยสัจจังท่านบอกให้พึงกำหนดรู้คือทุกนั้นเป็นเครื่องเตือนถ้าเป็นผู้นี้ว่าพึงกำหนดรู้ทุกเป็นเครื่องเตือนให้สติปัญญาพิจารณาคลี่คลายการคลี่คลายนั้นได้แก่ปัญญาความคิดความปรุงต่างๆซึ่งเป็นส่วนสมุทัยเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นเพราะความรักชอบสิ่งใดความเกลียดความโกรธกับสิ่งใดเพราะธรรมดาของจิตโกรธก็เป็นอารมณ์เกลียดก็เป็นอารมณ์รักก็เป็นอารมณ์ชังก็เป็นอารมณ์ซึ่งเป็นเรื่องของสมุทัยทั้งนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องอาศัยสติปัญญาเป็นผู้ที่จะต้องไข้ควรจดจ่อดูเหตุดูผลแห่งความรักความชังความเกลียดความโกรธมันเป็นสาเหตุมาจากสมุทัยแก้กันด้วยสติปัญญานี่เกี่ยวเนื่องกันอยู่อย่างนี้สมุทัยพึงละเราจะเอาอะไรมาละสมุทัยห้าตบันติเมธิโกยพึงละสมุทัยถ้าไม่ละด้วยมรรคจะละด้วยอะไรมันเกี่ยวเรื่องกันอย่างนี้วันนิโรธความดับทุกข์เอาอะไรไปดับถ้าไม่เอามรรคไปดับกิเลสซะก่อนที่เมื่อกิเลสดับทุกข์ก็ดับไปเองความที่ทุกข์ดับไปนั่นแหละท่านเรียกว่านิโรธมันความเป็นความเกี่ยวเนื่องกันทำงานในขณะเดียวกันไม่ก่อนไม่หลังกันเลยแล้วไปแยกเรียงรายกันไปเท่าไหร่ก็ได้สำคัญที่การปฏิบัตินี่ทุกข์กับสมุทัยเป็นตัวกั้นกลางมรรคผลนิพพานซึ่งทำทั้งสองประเภทนี้หรือสัจธรรมทั้งสองประเภทนี้ก็มีอยู่ในใจของเราเป็นผู้กิจขวางรวมใจก็คือสัจธรรมทั้งสองนี้มรรคคือการแก้ไขการถอดถอนกิเลสตัณหาอาสวะเพื่อจะให้ทุกข์ดับไปก็อยู่ที่ใจของเรานี่เป็นฝ่ายบุกเบิกถากถางสิ่งรบกวนเราได้แก่กิเลสอาสวะต่างๆซึ่งเป็นสัจธรรมทั้งสองนั้นได้แก่ทุกข์สมุทัยมรรคนี้เป็นผู้มีอำนาจถ้าสร้างให้มีได้แล้วปราบมารทั้งหลายหรือสิ่งที่รบกวนเราทั้งหลายออกได้จึงเป็นนิโรธขึ้นมาทำทั้งสี่นี้ทำหน้าที่เกี่ยวโยงกันโดยไม่ต้องไปตั้งวาระทำงานทั้งสี่ประเภทนี้ว่างานไหนจะทำก่อนงานไหนจะทำหลังเมื่อทุกข์เกิดขึ้นก็เป็นเครื่องเตือนสติแล้วว่าให้จิตพิจารณาตามสาเหตุทุกข์นี้เป็นผลสาเหตุที่ให้เกิดทุกข์นี้ที่เกิดทุกข์เวลานี้เกิดขึ้นมาจากเรื่องอะไรเช่นทุกข์ใจเราทุกข์เพราะอะไรเราทุกข์เพราะเราเกลียดคนนั้นเราชังคนนี้เราเป็นทุกข์เพราะเรารักสิ่งนั้นรักคนนั้นเป็นเรื่องของสมุทัยสิ่งนั้นทำไมจึงต้องรักอะไรมีอยู่ในที่นั่นจึงทำให้รักให้จิตใจเอามาคลี่คลายดูให้เห็นชัดเจนเป็นรักบุคคลรักคนรักหญิงรักชายอะไรเป็นหญิงเป็นชายค้นคว้าดูเอาตัวเราเป็นตัวประกันเป็นตัวแบบฉบับค้นดูในตัวนี้ก็ได้ค้นดูข้างนอกก็ได้คลี่ดูคลายดูตั้งแต่หนังเข้าไปจนถึงเนื้อถึงเอ็นถึงกระดูกทุกชิ้นทุกส่วนภายในร่างกายของคนมีที่น่ารักที่ตรงไหนนี่คือสมุทัยนี่คือมรรคเป็นเครื่องแก้สมุทัยความรุ่มหลงลงมาของใจทีนี้เมื่อพิจารณาเข้าใจชัดเจนแล้วก็ปล่อยวางกันเองเรื่องความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะความรักความเกลียดความโกรธก็ดับไปเองเพราะดับสาเหตุแล้วผลจะมีมาจากไหนมันก็ดับทั้งมันไปเองการปฏิบัติต่อสัจธรรมมีความเกี่ยวโยงกันอย่างนี้โดยหลักธรรมชาติไม่ได้นิยมว่าจะปฏิบัติอย่างไรก่อนอย่างไรหลังไม่มีข้อบังคับไม่มีกฎเกณฑ์
แต่หลักธรรมชาติแล้วก็ทุกข์เป็นเครื่องเตือนให้เกิดสติให้ลึกรู้เรื่องของทุกข์แล้วค้นหาเหตุที่เป็นทุกข์ได้แก่สมุทัยด้วยมรรคคือสติปัญญาเป็นสำคัญเมื่อทั้งสองอย่างนี้ได้คือสมุทัยกับมรรคได้เกี่ยวโยงได้เกี่ยวข้องกันทำหน้าที่ต่อกันในสำเร็จไปมากน้อยเรื่องความทุกข์ก็ดับไปโดยลำดับนั้นเป็นความแสดงออกแห่งนิโรธตามขั้นตามภูมิของมรรคที่ดับทุกข์ได้จนกระทั่งดับทุกข์ได้ด้วยอำนาจของสติปัญญาไม่มีกิเลสประเภทใดเหลือพอที่จะเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์อีกเลยนั่นเท่านั้นนิโรธแสดงเป็นภูมิหลังจากนิโรธความดับทุกข์เต็มภูมิเพราะอำนาจของมรรคได้ดับกิเลสอันเป็นสาเหตุแห่งทุกข์สิ้นสุดลงไปแล้วอันนั้นเลยจากสัจธรรมคืออยู่แผนกต่างหากจากสัจธรรมในสัจธรรมทั้งสี่นี้จะเรียกว่านิพพานเรียกไม่ได้เพราะเป็นกิริยาเป็นอาการฝ่ายสุขฝ่ายทุกข์ถ้าเราจะเทียบก็เหมือนกับกำลังรบกันชุลมุนวุ่นวายจะหาความชนะชัยชนะในขณะนั้นได้อย่างไรฝ่ายไหนมีกำลังน้อยฝ่ายนั้นพ่ายแพ้ไปฝ่ายนั้นมีกำลังมากฝ่ายนั้นเป็นผู้ครองอำนาจนั่นแหละหลังจากรบกันเรียบร้อยแล้วสงครามจึงสงบลงไปด้วยฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายแพ้นี่เมื่อสัจธรรมทั้งสี่ทำงานต่อกันจนสิ้นสุดยุติลงไปแล้วอย่างเป็นภูมิของเหตุของผลผู้ที่รู้ว่าสิ้นสุดแล้วซึ่งสงครามในระหว่างแห่งสัจธรรมทั้งสี่ต่อสู้กันหรือทำหน้าที่ต่อกันผู้นั้นไม่ใช่สัจธรรมคือนอกเหนือจากสัจธรรมทั้งสี่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วทุกข์ก็ดับไปสมุทัยเกิดขึ้นแล้วสมุทัยก็ดับไปมรรคทำหน้าที่แล้วมรรคก็ดับไปนิโรธทำหน้าที่แล้วนิโรธก็ดับไปผู้ที่รู้ว่าสัจธรรมทั้งสี่แสดงอาการขึ้นและดับไปยุติลงไปแล้วนั่นแหละคือผู้เหนือสัจธรรมผู้นอกจากสัจธรรมได้แก่วิมุตติความหลุดพ้นท่านจึงแยกออกว่านิพพานเรายอมรับทันทีหาที่ค้านไม่ได้ว่าพระองค์ท่านนี้ไม่มีอะไรจะเสมอเหมือนแล้วแยกออกมาเรื่องมรรคสี่ผลสี่นิพพานกันระหว่างมรรคกับผลกำลังทำงานอยู่นั่นยังไม่สิ้นสุดเป็นนิพพานไม่ได้จนกระทั่งอันนี้ยุติเมื่อไรพอมรรคก้าวไปถึงผลกับเหตุได้ยุติจากกันนั่นเลยเรียกว่านิพพานสำเร็จอรหัตผลท่านพูดตัวอย่างง่ายๆสำเร็จอรหัตผลแล้วสำเร็จอรหัตผลคือมันเกี่ยวเนื่องกันอยู่อย่างนั้นแต่เวลาแยกไปจริงๆแล้วก็นิพพานนั่นเองพอมรรคผลทำหน้าที่ต่อกันยุติลงอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นนิพพานขึ้นมาขณะมรรคผลที่ก้าวกันที่ปฏิบัติต่อกันอย่างนั้นยังไม่เรียกว่านิพพานได้เหมือนอย่างเราก้าวขึ้นบันไดเท้าข้างหนึ่งเหยียบบนบ้านแล้วแต่เท้าอีกข้างหนึ่งยังเหยียบอยู่บันไดจะเรียกว่าผู้นั้นถึงบ้านแล้วโดยดีไม่ได้นี่แหละเวลามรรคผลทำงานต่อกันเป็นอย่างนี้พอเท้าที่สองก้าวขึ้นไปเหยียบกึกลงบนบ้านเหยียบกึกตรงนั้นเรียกว่าถึงผลเต็มภูมิพอยุติจากการเหยียบหมดกิริยาที่ทำแล้วนั่นแหละนิพพานในขณะที่กำลังทำงานอยู่ไม่เรียกว่านิพพานเพราะยังไม่เสร็จสิ้นกิจที่ทำที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีอยู่ภายในจิตใจของเราทุกคน
พระพุทธเจ้าก็ทรงปฏิบัติตามหลักสัจธรรมทั้งสี่นี้พระสาวกก็ปฏิบัติตามหลักสัจธรรมทั้งสี่นี้เป็นผู้รู้รอบขอบคิดในสัจธรรมทั้งสี่มีแล้วจึงได้ปฏิญาณตนว่าเป็นผู้สิ้นแล้วจากกิเลสอาสวะเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งแดนแห่งเกษมที่ได้ตรัสรู้แล้วซึ่งธรรมอันประเสริฐได้บรรลุแล้วซึ่งธรรมอันประเสริฐอยู่ที่ตรงนี้เราอยากประชิดฆ่าสถานที่นั่นที่นี่เป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่ที่อินเดียบำเพ็ญอยู่ที่นั่นบำเพ็ญนี้เป็นประเด็นอารมณ์อยู่กับโน้นจนลืมหน้าที่ของตนการพูดปฏิบัติของตนเพื่อมรรคผลนิพพานอันอยู่ภายในใจของตนไปเสียเขาเรียกว่าตะครุบหนักหาเก่าที่ไม่เคยพระพุทธเจ้าทรงสอนลงที่นี้ธรรมะไม่ว่าจะแง่ใดสอนไม่นอกเหนือไปจากกายวาจาใจของเราเลยชื่อของธรรมอยู่โน้นสอนเข้ามาที่นี่ธรรมอยู่ที่คัมภีร์ก็ชี้เข้ามาที่กายวาจาใจของสัตว์โลกทุกข์อยู่ที่ไหนถ้ามาอยู่กับบุคคลอยู่กับสัตว์สมุทัยอยู่ที่ไหนถ้ามาอยู่ในหัวใจของคนของสัตว์มรรคจะอยู่ที่ไหนถ้ามาอยู่ในหัวใจคนคือข้อปฏิบัติเมื่อข้อปฏิบัติเต็มภูมิแล้วนิโรธคือความดับทุกข์จะดับไม่ได้อย่างไรเต็มภูมิแล้วต้องดับทุกข์โดยสิ้นเชิงไม่ว่าสมัยนู้นสมัยนี้มีความสม่ำเสมอมีความเที่ยงธรรมคงเส้นคงวาอย่างนี้ตลอดมาท่านจึงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือเป็นธรรมเหมาะสมอยู่เสมอเป็นธรรมเหมาะสมตลอดกาลในการแก้กิเลสปัญหาอาสวะทุกประเภทไม่ว่าใครจะบำเพ็ญใครจะปฏิบัติอยู่ในสถานที่ใดอิริยาบถใดผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้เทิดทูนศาสนธรรมและเป็นผู้มีหวังที่จะได้เอื้อมถึงมรรคผลนิพพานด้วยข้อปฏิบัติของตนโดยไม่ต้องสงสัยฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจึงต้องลงในจุดนี้เป็นจุดที่ถูกต้องที่สุดอยู่ที่ไหนให้มีสติสตินี่เป็นของสำคัญถ้าสติอยู่กับตัวจิตใจก็ไม่เพ่นพ่านได้แม้กิเลสปัญหาจะมาพอกพูนก็เป็นไปเพราะความเผลอของจิตเมื่อถึงขั้นที่จะทดลองกันแล้วมันก็จิตคิดเพื่อทดลองตัวเองนี่คิดออกไปทางฝ่ายสมุทัยได้แต่เป็นสมุทัยเพื่อทดลองก็เรียกว่าเป็นมรรคอยู่โดยปริยายเห็นเวลาจิตมีความแก่กล้าสามารถในเรื่องอสุภะอสุภังมองดูหญิงดูชายที่ไหนเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นกระดูกไปหมดอันนี้ย่อมระงับเรื่องของราคะระงับมากไปจนกระทั่งไม่ปรากฏราคะคือความกำหนัดความรักสวยรักงามนั้นปรากฏขึ้นที่ใจเลยไปอย่างละเอียดแล้วหมดไปนี่คือระงับไม่ใช่หมดจริงๆทีนี้คำว่าทดลองก็คือเมื่อมันเป็นไปอย่างนั้นแล้วทำไมจึงไม่แสดงความเด่นชัดให้เห็นว่าหมดแล้วในขณะนั้นสิ้นแล้วในขณะนี้จากราคะตัณหาเป็นเพียงว่าค่อยหมดไปเป็นไม่ปรากฏราคะเหลืออยู่เลยจิตใจพอกำหนดดูรูปร่างหญิงชายใดมันเป็นอสุภะอสุภังเต็มไปหมดทั้งร่างแล้วมันจะเอาความกำหนัดยินดีมาจากไหนเพราะฉะนั้นความกำหนัดยินดีนั้นจึงหลบซ่อนตัวเหมือนกับหินทับหญ้าผู้ไม่พิจารณาอย่างรอบคอบเข้าใจว่าตนสิ้นราคะแล้วนั่นคือความเข้าใจผิดด้วยความมักง่ายความสะเพร่าของตนเองเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วในขั้นที่จะเอาความละเอียดละออเพื่อถึงภูมิความจริงแห่งความสิ้นราคะจริงๆแล้วจะต้องไปทดลองกันการทดลองด้วยความจงใจไม่มีความเสียหายแต่อย่างใดความเป็นไปด้วยความเผลอตัวด้วยอำนาจของสมุทัยนี้จึงหาทางยับยั้งไม่ได้ส่วนความเป็นไปของจิตที่นำสิ่งเหล่านั้นมาทดลองเทียบเคียงเพื่อจะหาความจริงจากสิ่งนั้นแม้จะแยกให้เป็นสมุทัยเพราะการปรุงสิ่งนั้นให้สวยให้งามขึ้นมาก็ตามแต่ก็เป็นเรื่องของมรรคเพราะปรุงขึ้นมาเพื่อทำลายปรุงขึ้นมาเพื่อความเห็นแจ้งเพื่อเห็นเหตุเห็นผลกันอย่างชัดเจน
นี่ก็เคยปฏิบัติมาแล้วเหมือนกันเพราะเมื่อถึงขนาดนั้นแล้วมันไม่มีทางไปมีแต่อสุภะขวางหน้าอยู่สุภะกระดิกตัวขึ้นไม่ได้มองดูสิ่งใดมีเรื่องอสุภะสุภะเป็นเนื้อเป็นตัวแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมองไปเพราะอำนาจแห่งวิปัสสนาคือปัญญามันทะลุปูโปร่งไปหมดที่จะจิตมีความชำนาญในทางใดเช่นทางอสุภะทางอสุภะนั้นมันเด่นในอาการใดเช่นเด่นในเนื้อเด่นในหนังมันก็ทะลุเข้าไปถึงเนื้อหนังทะลุเข้าไปจนกระทั่งทุกแตกกระจายไปเลยหาสัตว์หาบุคคลไม่ได้เวลานั้นรวมแล้วก็เป็นกองอสุภะเต็มดินเต็มหญ้าเลยเต็มร่างของคนคนนั้นของเมื่อมันเป็นอสุภะหน้าเกลียดหน้าอิจฉาอาใจฉะนั้นราคะจะไปกำหนดได้ยังไงในกองอสุภะซึ่งเป็นเหมือนป่าช้าที่ดินแล้วนั่นแหละราคะหมอบหลบซ่อนตัวเพื่อจะฟื้นขึ้นมาให้เห็นเหตุเห็นผลจึงต้องอาศัยสุภาพคือความสวยงามมาเทียบเทียงแยกแยะกันทดสอบกันจนเป็นที่เข้าใจเมื่อเต็มภูมิแล้วเรื่องราคะขาดจากใจก็รู้ชัดเจนทีนี้เมื่อรู้ชัดเจนแล้วการทดลองไม่มีอะไรจำเป็นเพราะชัดแล้วความทดลองก็หมดสิ่งที่จะพิจารณาให้เป็นสุภาพอสุภาพอะไรมันก็หมดไปหมดปัญหาเพราะคำว่าสุภาพอสุภาพก็เพื่อจะแก้ราคะอันเดียวนั่นเองงานพิจารณาเมื่อถึงขั้นจะต้องนำมาทดสอบอย่างนี้ก็เงินหนักในระยะที่ไม่ควรจะเรื่องสุภาพการเข้ามาเกี่ยวข้องกับจิตเลยก็มีให้มีแต่อสุภาพเป็นเนื้อเป็นตัวทุกอิริยาบถไม่ว่าเจออันใดให้กำหนดพิจารณาเป็นเรื่องอสุภะอสุภังเป็นปัจจัยผีดิบผีตายไปทั้งนั้นนี่คือทางดำเนินเพื่อสิ้นราคะตัณหาอันนี้เป็นของละเอียดมากเหมือนกันแต่สติปัญญาไม่ทันก็แก้ไม่ได้ดังนั้นก็ไม่พ้นวิสัยของสติปัญญาเอาหนักก็แบกขวางคออยู่ก็คือเพราะเราอยากได้ของดีเราอยากเห็นอยากรู้ของจริงพิจารณาลงให้เป็นไม่เป็นหน่วยปัญญาถึงคราวท้ายแล้วอย่าถนอมกลัวจะมันพุงจะแตกเพราะปัญญาจะมากเกินไปถึงเวลาช้าให้เต็มภูมิถึงเวลาจะเข้าสู่ความสงบไม่ต้องยุ่งกับปัญญาเหมือนไม่เคยพิจารณามีแต่หน้าที่เดียวที่จะทำจิตให้สงบด้วยการอาการใดที่เราเคยพิจารณาแม้ที่สุดด้วยบทบริกรรมก็ได้ไม่ถือว่าสูงไปต่ำไปเพราะเป็นธรรมอยู่กับจิตด้วยกันเป็นอุบายที่จะทำจิตให้มีความสงบเยือกเย็นได้รับความผาสุกในขณะพักจิตเหมือนกันสงบไม่กังวลกับเรื่องความคิดอ่านด้วยสติปัญญาโดยทั้งสิ้นมีแต่สติกำกับเพื่อใจให้รับความสงบถ่ายเดียวนี่คือว่าทำงานไม่ก้าวไก่ไม่ยึดไม่จับจดต้องทำอย่างนั้นเมื่อจิตมีความสงบแล้วย่อมมีกำลังมีความเยือกเย็นมีความสุขความสบายเบาจิตเบาใจแล้วทำงานต่อไปได้แก่การพิจารณาคลี่คลายอาการต่างๆของธาตุขันธ์ทั้งภายนอกภายในตามแต่จะเป็นความถนัดใจในเวลาใดก็ตามเพราะเป็นปัจจุบันด้วยกันทั้งภายนอกภายในถ้าพิจารณาให้เป็นมรรคเป็นได้ถ้าพิจารณาให้เป็นสมุทัยแม้แต่ร่างกายตัวเองที่สำคัญว่าเป็นของสวยงามก็เป็นการสั่งสมสมุทัยได้แล้วมองเห็นรูปภายนอกเกิดความรักความกำหนัดยินดีก็เป็นสมุทัยได้แล้วอย่างเต็มตัวการที่งานแยกแยะเพื่อความเข้าใจในสิ่งนั้นเพื่อจะได้ถอดถอนตัวออกมานั้นจึงไม่ว่าภายนอกภายในเป็นมรรคด้วยกันทั้งนั้นอัจฉตวาปหิทาวากายเยกายานุสีวิหารติกายนอกดูกายนอกนั่นก็ได้ดูกายในกายกายนอกกายในคือกายในตัวดูกายในกายคือส่วนใดส่วนหนึ่งของอวัยวะทั่วไปในร่างกายเหล่านี้ก็ได้เนี่ยฟังเด็กจังหวะในสติปัฏฐานสี่พระท่านถาปิกุกายเยกายานุสีวิหารติ
อิทัปปิกุอัจฉตังวาบัญญิอัจฉตังวากายเยกายานุที่ยาติปิบัญญิทาวากายเยกายานุที่ยาติอัจฉตาบัญญิทาวากายเยกายานุที่ยาตินุยธรรมากายยนิหาติวยธรรมากายยนิหาติสมุยวยธรรมากายยนิหาติอติโกอติโกอติโกอติกายอติโกกายอติกายโยสีวาปนะสัตติปฏิปติกาโหตินั่นก็ยานามตายปฏิปติปัฏฐานเรื่อยไปนี้กระทั่งจากที่เรียกว่าอิทัปปิกุกายกายานุที่หาติพิจารณากายในกายกายนอกก็ดีกายในก็ดีกายในกายก็ดีด้วยปัญญาท่านเรียกว่าสติปัฏฐานพิจารณาความเกิดขึ้นความเฉพาะความเกิดขึ้นก็ได้เฉพาะความดับไปก็ได้หรือทั้งเกิดขึ้นและดับไปของสิ่งต่างๆภายในร่างกายนี้ก็ได้พิจารณากายเวทนาจิตก็เหมือนกันแล้วให้พึงทำความเข้าใจว่ากายนี้มีอยู่อัตถิกายโยติวาปนัสสะทุติปฏิปติกาโหติให้พึงทำความเข้าใจว่ากายมีอยู่แล้วพิจารณาในสิ่งที่มีอยู่นั้นให้เห็นชัดเจนรู้ก็ให้สักแต่ว่ารู้ญาปนัสสะทุติปฏิปติกาโหติให้มีสติจำเพาะหน้าอยู่เสมอสักแต่ว่ารู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายในขณะนั้นทำหาอะไรอย่างนี้เวทนาจิตธรรมก็มีนัยยะเหมือนกันผู้พิจารณาสติปัฏฐานสี่กับอริยสัจสี่ตามแต่ความถนัดเป็นเรื่องเดียวกันผิดกันแต่เพียงว่าอาการกายเวทนาจิตธรรมกายไม่ใช่สัจธรรมจะเป็นอะไรเนี่ยจิตก็เป็นสัจธรรมได้เพราะมีทุกข์มีสมุทัยในนั้นและมีมากอยู่ภายในจิตนั้นด้วยนิโรธดับทุกข์ดับที่จิตนั้นแน่นี่มีสมุทัยเรื่องจะทำเรื่องอะไรเวทนาคือตัวก็ตัวสมุทัยตัวทุกข์แล้วเวทนาทุกข์เราทำการพิจารณาให้พิจารณาอย่างนี้อย่านอนใจเรื่องปัญญาเพียงที่จะพิจารณาเมื่อไรให้พิจารณาเต็มเหตุเต็มผลเต็มบัตรเต็มภูมิอย่าไปคอยว่าให้สมาธิแน่หนังคงแล้วจะพิจารณาอันนี้เป็นความเข้าใจผิดเหมือนกันมาถึงการเวลาที่จะควรพิจารณาให้พิจารณาเมื่อพิจารณาไปมากๆเข้าใจชัดเจนซึมซาบเข้าไปเดิมหลับแล้วสมาธิก็สงบลงได้ทำไมเรื่องของว่าการพิจารณาเพื่อจะถอดถอนสิ่งกังวลทั้งหลายด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงทางปัญญาจิตจะสงบไม่ได้ยังไงต้องสงบเวลาจะพิจารณาให้เป็นความสงบโดยลำพังเช่นอาศัยบริกรรมบุใดบุญหรือจิตที่มีฐานในสมาธิแล้วกำหนดเอาเพียงจิตเฉยๆมันก็ลงเองนี่ก็เคยมาแล้วไม่ใช่มาพูดเฉยๆโดยนุ่นๆเดาๆเคยมาแล้วให้รวมด้วยคำบริกรรมสงบด้วยคำบริกรรมก็เคยมาแล้วสงบด้วยสติปัญญาพิจารณาค้นคว้าที่เรียกว่าปัญญาเดินสมาธิก็เคยดำเนินมาแล้วถึงกับต้องดิบเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือปัญญาเดินสมาธินะหรือจะกำหนดลงโดยลำพังจิตเลยเมื่อจิตมีฐานในสมาธิแล้วก็ลงได้เลยมีสามอย่างด้วยกันอย่างไหนก็ตามจิตสงบได้แล้วเป็นถูกต้องเฉพาะอย่างยิ่งปัญญาเวลาเราใช้ในขณะที่เกิดความคับขันขึ้นมาเช่นนั่งมันเป็นทุกขเวทนามากหรือเราเจ็บไข้ได้ป่วยมากๆเอาความเจ็บความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมาเป็นเป้าหมายมันเป็นสนามรบค้นคว้าอยู่ตรงนั้นหมุนติ้วนั่นมันก็เป็นปัญญาได้ปัญญาประเภทความสงบของใจที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาทางด้านปัญญานี้มีความอาถรรพ์มากทีเดียวผิดกับสมาธิทั้งหลายในการอุบายพิจารณาสติเป็นของสำคัญอย่าลดละปล่อยวางไม่ว่าจะไปที่ไหนมาที่ใดอยู่ในสถานที่ใดเอียบทใดสติเป็นของสำคัญมากที่จะคอยจดจ่อจิตให้ต่อเนื่องกันอยู่เสมอไม่ลดละจิตก็มีคุณค่าในขณะที่มีสติประคองตัวอยู่ถ้าไม่มีสติจิตจะเล่ร่อนทะเลไหลไปเข้าก้นเข้าดาบเข้าหมดสติเป็นของหักห้ามเป็นสิ่งสำคัญจึงต้องมาพิจารณา
ด้วยสติเสมอทางปัญญาก็ด้วยสติทางบริกรรมก็ด้วยสติแต่กำหนดลงเฉยๆให้จิตสงบลงไปเพราะความได้ฐานในสมาธิแล้วก็คือสติลงได้ทั้งนั้นสติเป็นธรรมจำเป็นอยู่มากเพราะว่าความเพียรประเภทใดสตินี้จะปราศจากกันไม่ได้เลยสติเป็นของจำเป็นในงานทุกขั้นของงานไม่ว่าปัญญาขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดไม่ว่าสมาธิขั้นใดสติเป็นต้องแนบติดแนบอยู่ตลอดเวลาจึงจะจัดว่าเป็นงานเป็นการเป็นผลเป็นประโยชน์ขึ้นมาได้ เอาแต่แค่นี้ไปก่อนต่อไปก็มีอธิบายเรื่องต่างแล้วลืมบางในการอะไรเราจะไปคิดตำหนิศาสนานั่นแต่คิดตำหนิคิดอะไรไงยิ่งเป็นความผิดของตัวเองเพราะปกติมันผิดอยู่แล้วทำไม่มีอะไรผิดถ้าผิดไม่เรียกว่าสวขาธรรมแต่ได้ชอบแล้วนิยายธรรมนำแต่ให้พ้นจากทุกข์ได้โดยลำดับจริงบทธรรมคุณก็ตรวจกันหนุนตลอดเวลาเนี่ยหรือทุกวันทุกคืนตัวขาตัวก็ตาธรรมโมเนี่ยถ้าทำอันนี้ถ้าตรัสชอบแล้วนี่ตรัสดีแล้วทันที่จะโกผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเองคือเห็นองค์ธรรมแท้นะเห็นเองอาการลิโกทำไม่อยู่ตลอดกาลเช่นเดียวกับจิตมีอยู่ตลอดกาลโอปนัญญโกเอหิปัจจิโกโอปนัญญโกเอหิเป็นสิ่งที่ท้าทายอยู่ภายในตนถ้าจะทำเฉพาะอย่างนี้สองอย่างประกาศท้าทายเราอยู่ตลอดเวลาเราจะสู้หรือไม่สู้รบหรือไม่รบทุกข์กับสมุทัยประกาศอยู่ในหัวใจทั้งทางร่างกายชาติปิวขาชราปิวขามันลำปิวขานี้ประกาศทางกายเรื่องของทุกข์โลกะไปเรื่อยๆกันนั่นเป็นทางใจนั่นเองโลกะหมายถึงใจโลกะไปเรื่อยๆโลกะมันจะไปชาติปิวขาอภิเยนสัมเดโกโลกนี่เกี่ยวกับทางใจมีทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจแสดงให้เห็นได้ชัดอยู่ภายในจิตใจนี่แหละที่ว่าสันทิโกโอ้ที่ว่าเอหิปัจจโกท่านจงดูท่านบอกเรานั่นเองเอหิท่านตะวังมาท่านเอหิจงดูตรงที่นี่ต่อแสดงทำต่อแสดงอยู่ที่นี่ทุกข์ก็สอนอยู่ที่นี่สมุทัยคืออะไรแต่จะทำสองอย่างนี้เด่นอยู่เวลานี้สติปัญญาของเรายังไม่เด่นอันนี้ต้องเด่นอยู่ซะก่อนดูให้ดีพิจารณาให้ดีนันทิยาสัจจะตาปัตตาปัตตาจะมีก็อีกที่ทางกรรมปัญหาปัญหาวิวัฒนาแน่อย่างที่สอนเราพดไปด้วยความรื่นเริงมันเทิงนั่นเป็นไปจากอะไรเป็นไปจากกรรมปัญหาปัญหาวิวัฒนาแน่ว่าแต่ยังในจิตนี้ที่จะทำมาเพื่อเอหิจงดูที่นี่คือเอหิน้อมใจเข้ามาดูที่นี่ถ้าเป็นกิริยาของคนก็เอหิจงมาแต่นี่เป็นเรื่องของธรรมเป็นเรื่องของกระแสของจิตที่ตรงนี้ย้อนเข้ามาดูที่นี่เข้ามาที่นี่เนี่ยบอกสร้างขึ้นเรื่องมรรคปฏิปทาพยายามสร้างอย่าถอยเราอย่าเห็นความทุกข์ในวัฏสงสารที่เราเคยแบกไปหามบานนี้ว่าเป็นของเล็กน้อยไม่ใช่เล็กน้อยโลกจมไปด้วยสิ่งทุกข์ทั้งหลายนี่เงยหัวไม่ขึ้นงอยกหัวไม่ขึ้นก็ทุกข์นี้เดี๋ยวบังคับทุกชาติทั้งนั้นนะไม่มีใครเหนือทุกข์ไปได้เลยก็เพราะไม่มีใครเหนือกิเลสไปได้เลยนั่นแหละทุกธรรมดาของธาตุของขันธ์ถ้าไม่มีกิเลสเข้าไปแทรกก็พอทำเนาแต่ส่วนมากพอเกิดที่การขึ้นมาในธาตุขันธ์ตัวใดตัวหนึ่งกิเลสจะเข้าไปแทรกทันทีคือเกิดความเสียใจไม่อยากให้เป็นเกิดความโกรธกระวายขึ้นมามีกิเลสโรคทางใจแทรกเข้าไปแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องถูกกดตลอดเวลาโลกไม่มีใครที่จะเหนือทุกข์นี้ไปได้มีอำนาจของทุกข์ถ้าเราต้องปฏิบัติให้รู้สติเอาให้ดีตั้งตรงไหนมันขาดเลยทำใจให้เด็กอย่าอ่อนแอพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้อ่อนแอ
ทำก็มีบทใดที่สอนให้คนอ่อนแอปฏิบัติให้จริงให้จังกำหนดลมก็เอาจริงเอาจังกับลมอย่าไปคิดค่าคิดหมายกับผลอะไรที่เกิดจะเกิดขึ้นทีใดลักษณะใดอย่าไปคาดเป็นการทำลายเหตุที่กำลังทำลายงานของตนที่กำลังทำให้เสียไปไม่เกิดต่อนั่นแหละการสร้างเหตุที่จะให้ผลเกิดขึ้นคือเรากำหนดอยู่ด้วยสติรู้อยู่ด้วยสติเช่นกำหนดอานาปานสติเพื่อความสงบเป็นอันเป็นผลก็จะปล่อยลมกับความรู้ให้สัมผัสสัมพันธ์กันทั้งเข้าทั้งออกอยู่อย่างนั้นจิตไม่ไปไหนบังคับกระแสจิตให้มันส่งออกไปนอกมันจะเทไปไหลนะปกติเพราะนิสัยของจิตเป็นอย่างนั้นจับจดไม่เอาอะไรจริงๆจังๆถ้าเรื่องที่มันจริงทำเรื่องของธรรมมันเป็นมันจับจดมีเรื่องดีใจเสียใจแล้วมันติดนั้นทั้งวันทั้งคืนเป็นอารมณ์ครุ่นคิดอยู่นั่นไม่มีเวลาปล่อยวางมันจริงมันจังถ้ากับเรื่องกองทุกข์เรื่องที่แต่เรื่องธรรมมันไม่จริงไม่จังเพราะมันยังไม่เห็นผลพอที่จะให้จิตใจจริงจังเมื่อเห็นผลแล้วมันเกิดความจริงจังขึ้นมาตามตัวผลที่ปรากฏมากน้อยนี่สำคัญ เวลากำหนดให้สงบตั้งท่าเอาให้สงบไม่สงบเหลือไม่สงบเอาค้นก็บังคับให้สติติดตามจะดูอันไหนดูให้รู้ให้จ่อมันไปโดยลำดับเหมือนกับนักโทษหรือผู้ต้องหาถูกบังคับด้วยสติไม่งั้นไม่ได้นะจิตพอจะทะเลทลายเราทำนั่นแหละหวังเอาความสุขอยู่เรื่อยๆด้วยการปล่อยใจนั่นแหละคือการปล่อยที่เด็กเข้ามาทุ่มเจ้าของทุกข์โดยการบังคับบัญชาจิตใจของตนชื่อว่าทำงานแท้ชื่อว่าฝึกทรมานจิตหรือฝึกทรมานกิเลสที่มีอยู่กับจิตแท้ต้องทำอย่างนั้นให้จริงให้จังผมอยากจะยินหมู่เพื่อนได้รู้เห็นธรรมไม่ว่าขั้นสมาธิขั้นใดไม่ว่าปัญญาขั้นใดเราอยากเห็นพอเราสอนเพื่อสมาธิสอนเพื่อปัญญาสอนเพื่อผลนิพพานต่อหมู่เพื่อนไม่ได้ลดละการสอนทั้งหลายสอนอย่างนี้ทั้งนั้น สอนอยากให้รู้เห็นจริงๆแล้วการสอนนี้ก็ไม่ได้อวดสอนด้วยความจริงที่ได้รู้ได้เห็นมาจริงๆไม่ได้ไปด้นไปเดาจากทางไหนมาสอนด้วยนะเพราะฉะนั้นจึงพูดด้วยความอาถรรพ์ทุกอย่างทุกมุมแน่ใจว่าไม่ผิดเพราะเราปฏิบัติมาอย่างนี้ถ้าหาว่าผิดจะรู้ได้อย่างไรเนี่ยมันแน่ในเหตุว่ามันถูกผลจึงปรากฏขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็นำนั้นมาสอนทั้งขั้นสมาธิทั้งขั้นปัญญามันอยากจะให้มีเพื่อนจริงจังมันได้เห็นความจริงจิตมันสงบลงไปแค่ไหนจะให้รู้เป็นผลแค่นั้นมีความสงบเยือกเย็นแล้วการที่พิจารณาทางด้านปัญญานั้นเป็นเรื่องสำคัญสมาธิคือความสงบมันนี่ถ้าวุ่นขุ่นมัวกับสิ่งใดๆแล้วควรนะในการที่จะพิจารณาเรื่องฐานเรื่องขันธ์ภายนอกภายในไม่ต้องกำหนดกฎเกณฑ์ให้มีประมาณแบบข้างนอกหรือข้างในได้ทั้งนั้นแล้วแต่จิตในขณะนั้นมีความชอบมีความถนัดในเวลานั้นเหมาะสมในเวลานั้นจะพิจารณาอะไรให้รู้ให้เห็นพิจารณาอสุภะอสุภังดูคลี่คลายออกเป็นหมดทุกชิ้นทุกอันเป็นไรไม่ให้จิตมันปล่อยตัวจากนั้นไม่ให้จิตมันวางไม่ให้จิตมันทะเลถลายไปจากรูปภาพนั้นโดนทุกระยะให้มีแต่ความรู้กับภาพนั้นปรากฏเท่านั้นอย่าให้อะไรเข้ามาแทรกมีความรู้กับภาพที่เราตั้งขึ้นมานั้นปรากฏอยู่เลยว่านั้นคือสติมันครอบไว้ไม่มีสามเข้าไปไม่มีหนึ่งคือความรู้นี้ซึ่งทำไปด้วยสติสองภาพที่ปรากฏดูให้ชัดเจนคลี่คลายเวลาพิจารณาไปพิจารณามันจะเพลินลืมเนื้อลืมตัวร่างกายนั่งเหมือนไม่มีเพลินเป็นภายนอกเอาพิจารณาภายนอกย่นเข้ามาภายในย้อนเข้ามาภายในก็เป็นแบบเดียวกันอีกพิจารณาเป็นหมดทุกแง่ทุกมุมซึมซาบไปหมดด้วยความเพลินในการพิจารณาเห็นชัดเจนเราจะไปคาดหมายผลอยากให้มันแล้วมันเสร็จไปนี้ไม่ได้นะการพิจารณาอยากให้แล้วมันเสร็จไปนี้ไม่ถูกพิจารณาตามความจริงอยู่กับความจริงรู้มันจะรู้ความจริงไม่รู้อันอื่นความอยากไม่จะประโยชน์อะไรอยากให้เสร็จให้สิ้นไปเฉยโดยความรู้เจ้าของก็ไม่สามารถที่จะให้รู้ความเสร็จพอสิ้นไปได้พอปล่อยวางไปได้มันก็ปล่อยไม่ได้ต้องพิจารณาให้มันจริงมันจังสำคัญ
อัศจรรย์จริงๆที่ยังไม่หลุดพ้นมันก็อัศจรรย์ไม่เห็นชัดๆความสงบเพียงสมาธิเท่านั้นก็เป็นความสุขจิตที่มีความสงบตัวแล้วไม่วุ่นกับเรื่องโลกเรื่องสงสารเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องการมาราคะอะไรอย่างนี้ถ้ามันไม่สงบมันไปนะมันเยิ้มเรื่อยนี่เคยเป็นเวลาเรียนหนังสือก็ไม่เห็นมันยุ่งมันเหยิงวุ่นวายอะไรกับเรื่องกิเลสประเภทอันนี้เวลาจะออกปฏิบัติจะเข้าได้เข้าเสริมจริงๆมันชักรวดเร็วได้ยินแต่เสียงถ้ามันชักอะไรขึ้นมาภายในจิตแต่ไม่ได้หมายถึงมันแสดงถึงอวัยวะนะมันอะไรในจิตชอบคนมันรวดเร็วเป็นลักษณะราคะมันแสดงภายในจิตคนแยกให้รู้นะท่านั้นนะไม่ได้หมายถึงว่ามันมากยิ่งเหมือนนั้นทำไมจิตนี่เวลามาปฏิบัติจริงๆแล้วทำไมมันถึงรวดเร็วขนาดนี้เป็นอันนี้แต่ก่อนไม่เห็นเป็นความจริงมันก็เป็นเราไม่ได้สนใจเฉยนี่เรามีสติมันจึงเหมือนกับว่ามันเป็นได้รวดอย่างรวดเร็วเมื่อมีสติดูมันก็รู้เหมือนอย่างความคิดความปรุงของเราทั้งหลายเนี่ยเราจะปรุงไปไหนเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราไม่มีสติมันปรุงทั้งวันแล้วก็ไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่ามันปรุงมากปรุงน้อยเพราะมันปรุงทั้งวันแต่พอมีสติจ่อเพราะนั้นมันจะกระเพื่อมออกมานี่มันรู้มันจะกระเพื่อมออกมานี่มันรู้นี่แต่ความคิดเท่านั้นกวนจิตเนี่ยมันก็รู้แล้วนะเมื่อกำหนดดูจริงไม่เห็นมีอะไรกวนจิตนี่แต่ความปรุงมันคอยจะกระเพื่อมมาเรื่อยๆเพราะสติครอบดูอยู่สติครอบเนี่ยเป็นลักษณะจะกระเพื่อมมาพอเป็นลักษณะจะกระเพื่อมมากำหนดตัวลักษณะนั้นมีลักษณะหนุนกำหนดตัวหนุนนั้นมันก็ดับไปมันมีลักษณะอะไรขึ้นมาเอานั่นเป็นเป้าหมายกำหนดตรงนั้นมันก็ดับไปมันปรุงไม่ได้ถึงเราต้องเห็นโทษของมันและเห็นเรื่องความปรุงของจิตได้อย่างชัดเจนว่ามันกระเพื่อมมันจะแยกออกมานี่มันเป็นลักษณะนี้หนุนออกมานี่คือเรามีสติดูมันรู้มันปรุงเรื่องอะไรก็รู้ถ้ามีสติแล้วทั้งวันก็ไม่รู้นี่แหละที่มันเกี่ยวข้องกับรูปกับเสียงอะไรทำให้เกิดความแปลกภายในจิตได้อย่างรวดเร็วก็เพราะเรามีสติแต่ก่อนเราไม่มีมันติดพันอยู่ที่ว่าถ้ามันไม่เลี้ยวบากกว่าแรงจริงจนจะแบกไปไม่ไหวมันก็ไม่รู้เรื่องขนาดนั้นมันไม่รู้ถ้าจิตไม่มีสติจิตไม่ตั้งอกตั้งใจอะไรนะพอมาปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้นจึงได้ยิ่งขมักเขม้นยิ่งได้บังคับบัญชาหนักเข้าถึงจิตมีความสงบเย็นที่นี่เรื่องนี้ค่อยจางไปนี่เราก็ยิ่งเน้นหนักลงตรงนี้ให้มากจนมาทำมันหายไปเรื่องนั้นสงบสบายนั่งสบายคือความคิดความปรุงได้แต่ที่จะมันคิดปรุงไปเรื่องนอกๆนั่นอย่างที่มันเคยไปแบบทะเลถลายมันไม่ไปจิตที่มีความสงบตัวได้และสงบจนมีรากฐานอย่างความสงบภายในตัวมีรากฐานสมาธิแล้วมันไม่ยุ่งกับเรื่องนั้นมันจะอยู่ในความสุขอันนี้ติดอยู่ในนี้สบายอยู่ในนี้ทีนี้พอมันเป็นความสุขอย่างนั้นพอเป็นความสงบได้บ้างนั้นให้พิจารณาเปลี่ยนวาระกันกับการทำความสงบนี่เป็นวิธีที่ถูกต้องไม่เนิ่นช้าวิธีนี้ไม่เนิ่นช้าเป็นการเสริมปัญญาไปในตัวฝึกพ้นไปในโอกาสตามโอกาสที่เปลี่ยนวาระกันกับการเข้าสมาธิในขณะที่ต้องการความสงบไม่ต้องเอาเรื่องของปัญญามายุ่งทำหน้าที่เดียวเท่านั้นไม่สนใจกับปัญญาเลยเหมือนกับเราไม่เคยมีปัญญาตั้งหน้าเหมือนกับคนจะนอนหลับตั้งหน้าจะหลับถ่ายเดียวไม่ต้องไปคิดประตูอะไรมันก็หลับง่ายถ้าท่าขันไม่มีการอย่างอื่นเราตั้งท่าให้จิตสงบด้วยสติบังคับอยู่เท่านั้นไม่ต้องสนใจกับเรื่องปัญญาใดๆทั้งหมดในขณะนั้นมันก็สงบลงได้พอสงบมันได้เป็นกำลังแล้วจากนั้นไปเราจะพิจารณาทางหน้าปัญญาเอาที่นี่ด้านปัญญาสมาธิไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเนี่ยนี่เรียกว่าทำงานเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้สงบเรียกว่าสมถะก็ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ต้องเอาปัญญาเข้ามายุ่งวิปัสสนาเข้ามายุ่งเวลาจะพิจารณาวิปัสสนาเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงทั้งหลายที่มีอยู่ในขันธ์ในจิตนี้ก็เอาจริงเอาจังไม่ต้องสนใจกับเรื่องสมาธิมันจะไปไหนก็ช่างสมาธิเวลานี้เราทำงานให้เป็นเม็ดเป็นหน่วยมันรู้แจ้งเห็นจริงพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าจนเกิดความซึ้งภายในจิตทำมันเข้าใจจริงมันซึ้งนะซึ้งเข้าไปในจิต
แล้วไม่มันปล่อยวางเองมันปล่อยวางไปค่อยเบาลงไปปัญญาขั้นแรกต้องพาฝึกพาค้นพาว่าเหมือนเราพาเด็กทำงานที่ยังไม่เคยงานให้กระทำสมาธิก็ต้องถูกบังคับบัญชาให้ทำด้วยสติอย่างนั้นมันเผลอทะเลทลายมีพอจิตได้ผลเราสมาธิแล้วมันก็ไม่ต้องบังคับมันทำหน้าที่มันเองพอถึงขั้นปัญญาเริ่มแรกต้องพาฝึกพาค้นพาพิจารณาจนกว่าว่าเห็นผลของปัญญาแล้วที่ปัญญาจะค่อยก้าวเดินออกเองแบบนี้รู้จักวาระตัวเองวาระสมาธิวาระปัญญาใครจะทำหน้าที่ทางด้านจะทำหน้าที่ด้านปัญญาเรื่องสมาธิเวลาใดมันรู้ในตัวเองและเอาจริงเอาจังกับหน้าที่นั้นไม่ให้ก้าวก่ายกันนี่เรียกว่าทำถูกต้องเป็นปฏิบัติทำเลยเถิดมันก็เลยความเลยเถิดนั้นมันเป็นครูสอนเช่นอย่างนอนไม่ได้ทั้งวันนอนไม่ได้ทั้งคืนนอนไม่ได้เพราะความเพลิดเพลินในการพิจารณาทางด้านปัญญานี่เราก็รู้มันเลยเถิดเวลาพิจารณาผ่านไปแล้วมันก็ย้อนกลับมารู้หมดว่าโอ้ตรงนั้นโคตรโค้งตรงนั้นเลยเถิดอะไรก็รู้ตรงนั้นพอดีรู้จริงๆต้องสอนไว้ก่อนให้ถูกต้องทีเดียวโดยไม่ต้องไปคาดไปเดาอะไรเพราะครูอาจารย์สอนไว้แล้วโดยถูกต้องจะกลับลงตรงไหนอวัยวะเราทีแรกเพ่งเป็นเหมือนกับสีจะกลับตรงไหนสติจ่อตรงนั้นจะกำหนดหนังตรงนั้นเนี่ยสติจ่อตรงหนังเอาหนังนั้นมันจะขึ้นสูงลงต่ำไปไหนเลื่อนลอยไปไหนไม่ปล่อยให้รู้อยู่ตรงนั้นรู้อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็ค่อยลืมเนื้อลืมตัวลืมสัญญาความภาคความหมายเข้าไปมีแต่ความรู้กับภาพนั้นปรากฏอยู่เด่นชัดตรงชัดนี้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยกระจายออกทั่วถึงหมดสารพังร่างกายความเปิดความหน้าความผุพังความปฏิกิริยาโสโครกมันเห็นประจักษ์ถ้าจิตเกิดความอิ่มน้ำละอาใจถ้าเกิดความเกิดสังเวชแต่จิตใจนั้นเบาลงไปเลยนะเบาลงไปแทนที่จะตกตั้งหงอยมันเป็นนะพอเห็นโทษของสิ่งนี้แล้วลงประทานมันค่อยจางไปในขณะนั้นเราจะพังทลายลงไปเมื่อถึงหน้าพิจารณาทางด้านปัญญาทีนี้เวลาเราพิจารณาทีหลังเราจะยึดสิ่งที่เราเคยรู้เคยเห็นแล้วมาปฏิบัติไม่ได้นะมันเป็นสัญญาลงกำหนดใหม่เอาอุบายวิธีใหม่ในปัจจุบันถึงจะเป็นอุบายวิธีเก่าก็ตามแต่ให้มันเกิดในวงปัจจุบันตั้งหลักลงที่เก่านั่นแหละเช่นเรากำหนดเอาไว้ว่าตรงไหนที่เราเคยไม่ปล่อยตรงนั้นจับตรงลงตรงนั้นเลยและจ่อลงตรงนั้นอีกเหมือนกันนั่นแหละแต่เราจะไปฆ่ามือวางให้เป็นนั้นวันนี้มือฆ่าให้เป็นอย่างนี้จะไปฆ่าถ้าจ่อในวงปัจจุบันมันจะเป็นไปกว้างไปแคบให้มันเป็นในวงปัจจุบันให้มันเป็นไปเองของมันนี่เราจะทราบในขั้นการพิจารณานี้ไม่เหมือนกันเราคนเดียวกันพิจารณาในจุดเดียวกันแห่งอวัยวะแต่ความรู้ความเห็นต่างๆในสกุลกายมีจะต่างกันวันนี้พิจารณาเห็นอย่างนี้วันหลังพิจารณาเห็นอย่างนั้นแต่รวมแล้วเป็นสัจธรรมด้วยกันการเห็นการรู้เหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถอดถอนกิเลสได้ด้วยกันนั่นเราจะให้มันเป็นเหมือนเก่าไม่ได้อย่าไปคาดไปหมายให้เป็นความจริงขึ้นมาความจริงในขณะที่ทำนี่มันเป็นยังไงขึ้นมาให้ดูตามความจริงนั้นเราอย่าเอาอดีตสัญญาอื่นเข้ามาทับมาผมอันนี้ให้เป็นไปอย่างนั้นแล้วไม่ได้เรื่องนะนี่คือความจริงกับพิจารณาความจริงมันปรากฏภายในจิตอย่างไหนดูตามความจริงมันจะรู้กว้างรู้แคบอะไรก็รู้เห็นมันจะเร็วหรือช้าก็ตามถ้าเอาความจริงจับไว้เสมอไม่ปล่อยถึงก็เข้าใจได้เลยจริงเข้าใจได้ช้าอย่าไปเร่งถ้าไม่ช้าให้มันเข้าใจเป็นที่พอใจในการพิจารณาด้านปัญญาพอเข้าใจเรื่องปัญญาเห็นคุณค่าของปัญญาทีนี้ไม่ต้องบอกมันออกเองปัญญาในหมุนติ้วความเพียรก็เป็นความเพียรทั้งวันทั้งคืนเดินนั่งนอนเว้นแต่หลับเท่านั้นไปไหนมันจะหมุนตัวที่นั่นแหละที่หมุนแก้กิเลสแต่ก่อนมันผูกมันมัดตัวเองด้วยสมุทัยความคิดความปรุงฟุ้งเฟ้อเหิมแต่ในเรื่องต่างๆไม่มีวันมีคืนเดินนั่งนอนทีนี้พอสติปัญญาเกิดขึ้นแล้วมันจะเพิกจะถอนในความมัดตัวด้วยกิเลสด้วยสมุทัยทั้งหลายทีนี้เพิกถอนออกด้วยมัดคือสติกับปัญญาแล้วหมุนติ้วกิเลสขาดลอยไปวันละเล็กละน้อยเข้าใจชัดเจนกิเลสตัวนั้นหลุดไปกิเลสนี้หลุดไปรู้ได้ชัดด้วยปัญญา
เพราะฉะนั้นเราถ้าพูดได้เต็มปากว่ากิเลสทุกประเภทถอนด้วยปัญญาทั้งนั้นถอนด้วยสติปัญญาทั้งนั้นธรรมะที่จะละเอียดแค่ไหนก็ตามมันเป็นเพียงว่าจับกิเลสเข้ามารวมตัวกิเลสตัวใดก็ยังไม่ตายฆ่ากิเลสอย่างหยาบได้ด้วยศีลอย่างกลางได้ด้วยสมาธิอย่างละเอียดได้ด้วยปัญญามันพูดกันเฉยๆคือมันสงบตัวเข้าไปกิเลสอย่างหยาบมันก็สงบตัวเข้าไปเวลามันจะตายมันจะขาดจริงๆมันขาดด้วยปัญญาด้วยปัญญาเช่นศีลนี่เหมือนกันเราได้ระมัดระวังอะไรไม่ให้มันทำบังคับเอาไว้พอถึงขั้นปัญญาไม่ต้องบังคับมันเข้าใจเองมันไม่ทำเองนั่นเรียกว่าฆ่ากิเลสประเภทที่มันอยากทำอยากปราบถึงสิ่งนั้นได้ด้วยปัญญากิเลสประเภทไหนพ้นปัญญาตรงนี้เพลินถึงสมาธิไม่ค่อยมีอย่างผมคือมันมีอยู่แล้วแต่ก่อนแต่ระยะนั่งสมาธิไม่มีมันเป็นปัญญาไปหมดแต่จะให้เป็นว่าสมาธิไม่มีเหมือนอย่างที่เราเริ่มแรกปฏิบัติสมาธิที่ยังไม่มีไม่ใช่สมาธิไม่มีในขั้นนี้มันมีแต่เรื่องการค้นคว้าต่างหากไม่ได้หมายถึงว่าสมาธิไม่มีเหลืออยู่เลยไม่หมายอย่างนั้นสมาธินี่ทุ่มไปทางปัญญาทั้งหมดเอาไปหนุนปัญญาหมดคุณยังไงเพราะงั้นเวลาจะพักมันต้องไปยับยั้งห้ามกันยับยั้งกันเต็มที่เต็มฐานครับจิตมันถอยออกจากความยับยั้งมันก็พุ่งถึงงานเลยนะแต่จะทำฝ่ายมากเป็นไงนะเมื่อฝ่ายมากมีกำลังมากเป็นไงความดับทุกข์จะดับไปเรื่อยๆดับกิเลสก็ชื่อว่าดับทุกข์นั่นเองทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะกิเลสจะดับไปเพราะอำนาจของอำนาจคือปัญญาก็คือปัญญาทุกข์ในขันธ์เป็นอีกประเภทหนึ่งทุกข์เพราะกิเลสมันมีทุกข์ในขันธ์ไม่ใช่กิเลสก็มีเช่นเจ็บท้องปวดหัวจิตใจไม่เสียใจจิตใจไม่ไปกำเริบกับสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นทุกข์เฉพาะขันธ์พระพุทธเจ้าสาวกท่านก็เป็นประเภทนี้แต่จิตใจท่านไม่ยุ่งไม่เกี่ยวจิตเป็นจิตขันธ์เป็นขันธ์ทุกข์เป็นทุกข์เวทนาอะไรเป็นเวทนานั้นๆต่างอันต่างจริงท่านไม่เข้าไปไม่ให้มีความเชื่อมโยงหรือคละเท่ากันพวกเราไม่เป็นอย่างนั้นเจ็บที่ตรงไหนไอ้เรื่องสมุทัยมันเข้าแทรกให้เป็นกองทุกข์ขึ้นมาภายในใจที่ไม่อยากให้เจ็บนี่ครับปวดเสียอกเสียใจนั่นแหละเป็นการเสริมสมุทัยภายในจิตเลยเป็นโรคภายในจิตอีกทีเป็นทุกข์ภายในจิตอีกทีเป็นทุกข์สองชั้นไปยิ่งหนักเราพิจารณาที่เห็นทุกข์กับสายนี้ไม่เหมือนกันเอาเป็นเอาตายนี่อย่างแต่อันนี้สัจจเป็นของจริงมันจริงภายในจิตจริงๆจนหาที่ค้านมาโอ้คำว่าทุกขังอาจารย์จริงอย่างนี้เหรอนั่นสมุทัยอาจารย์จริงอย่างนี้เหรอจริงอย่างนี้เหรอจริงอย่างนี้เองนั่นมันชัดนี่แหละเรียกว่าชั้นที่ถือโกที่เห็นเองจากการปฏิบัติของตนเห็นเป็นลำดับถึงมีกระแสของจิตที่มันเคยเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับอะไรที่ได้เกิดเป็นภพเป็นชาติมันบอกอยู่ในจิตหมดถึงเราจะนับภพนับชาติของเราหรือชาติเราได้ไม่ได้ก็ตามเชื้อของจิตที่มันเคยต่อภพต่อชาติมามันบอกอย่างชัดๆนี่คือเชื้อของภพไม่มีเชื้อนี้มันจะเกิดไม่ได้เมื่อมันมีเชื้อนี้แสดงว่ามันเคยเกิดมาแล้วเท่าไหร่นับไม่ได้เชื้อนี้คือเชื้อแห่งความเกิดแท้ๆเห็นได้ชัดนี่แหละเป็นเครื่องวัดอดีตความเกิดมากี่ภพกี่ชาติวัดอยู่กับจิตที่มีเชื้ออันจะทำให้เกิดอยู่เสมอภายในตัวเองนี่เมื่อถอนเชื้อนี่ออกได้หมดมันเหลือแต่ความใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วไปเกิดที่ไหนที่นี่เนี่ยบอกชัดๆว่าหาทางเกิดไม่ได้จะอะไรมาเกิดไม่สืบต่อกับอะไรทั้งหมดไม่เกี่ยวโยงกับอะไรทั้งหมดไม่ติดไม่พันอะไรเป็นเอกเทศแล้วที่นี่พบมาจากไหนไม่มีข้างหน้าจะเกิดหรือไม่เกิดบอกได้ชัดเจนแล้วปัจจุบันนี้จะเอาอะไรไปเกิดปัจจุบันนี้บริสุทธิ์แล้วเกิดไม่ได้นะจะเอาความต้องหวังมาจากไหนมันบอกทั้งอดีตที่เป็นมาบอกทั้งปัจจุบันที่กำลังสอดมีเชื้ออยู่นั่นแหละควรจะการเกิดอยู่
จะเกิดภพละเอียดก็ตามเกิดภพสูงขนาดไหนก็ตามก็คือเชื้อพาให้เกิดมันมีอยู่นั่นแหละพอดับอันนี้ลงด้วยปัญญาอย่างแจ้งชัดแล้วก็ขาดสะบั้นไปเลยอดีตที่เคยเป็นมาที่ผ่านมาว่าเราเคยพบเราเคยเกิดเคยตายเป็นความเชื่อแน่ภายในจิตเพราะเชื่ออันนี้เป็นสาเหตุมันก็ขาดจากกันปัจจุบันก็รู้เท่าว่าไม่ยึดกันมาถือปัจจุบันนั้นมาเป็นเป็นของตนเองรู้เท่าเป็นความจริงประเภทหนึ่งอนาคตก็หาทางเกิดไม่ได้เมื่อปัจจุบันนี้ยึดติดไม่มีอะไรเป็นเครื่องกำเริบสืบต่อไม่มีเยื่อใยอะไรแล้วหมดรู้ได้ชัดนั่นแหละท่านว่านักศึกษานิพุนพโวความเป็นอยู่ของเราไม่มีมาในธรรมจักรกับพระสูตรอะไรที่ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราลืมไปแล้วทำไมหยุดยกเอานี้มันลืมผมเพราะธรรมจักรผมสวดได้ตลอดทุกวันนี้ผมสวดได้ตลอดทั้งผมเธอเราจะมาหยิบเอาตอนนั้นตรงไหนไม่ถ้าลืมเลยอันนั้นมันจะมาชาติอันนี้มันจะมาชาตินี่เป็นชาติสุดท้ายอันนี้มันมาชาตินาทีดานิตินโพต่อไปนี้ความเป็นอีกไม่มีความเป็นอีกเกิดอีกไม่มีอย่างนั้นคือวิธีการพรหมจรรย์อย่างการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการถอดถอนกิเลสทั้งหลายได้สิ้นสุดลงไปเพียงแค่นี้คือพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วในหลังนั้นพูดง่ายๆเราเสร็จจิตละก็เสร็จจิตบำเพ็ญให้จิตยิ่งขึ้นไปกว่านี้ก็เสร็จละกิเลสประเภทใดก็เสร็จอันนี้ก็ได้คืออะไรแต่ตั้งใจอย่างจิตที่ควรจะทำคือในการละในการบำเพ็ญนี่ได้ทำเสร็จสิ้นแล้วนับพลังวิสายติปัญญาติจะทำให้ยิ่งกว่านี้ไม่มีเพราะรู้ชัดแล้วรู้รอบคอบแล้วเนี่ยในธรรมจักรพรหมสูตรตรงนี้สิ่งที่มีนะเป็นจิตใจจิตตัวพบตัวธาตุคือเราเชื่อพบธาตุนั้นมีเป็นหมดเพราะฉะนั้นการแก้ต้องแก้เข้าไปกระแสใดมันเกี่ยวข้องพิจารณาขึ้นมันเกี่ยวกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสอะไรต้องพิจารณาเข้าไปจนกระทั่งถึงขันตัวเองรูปกับขันก็ว่าเรารูปบอกเป็นเราเวทนาสุขทุกข์อะไรเป็นเราสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเราแยกไม่เห็นชัดเจนว่าอะไรเป็นเราอะไรไม่เป็นเราดูให้มันเห็นเป็นความจริงแล้วหาเราไม่เจอมันมีแต่ความจริงแต่ละส่วนเขาไม่รู้ความหมายเขาเลยเขามีความหมายแล้วกับเขาแต่เราไปให้ความหมายเขาแล้วก็ไปหลงเขาแล้วก็ติดเขาความทุกข์มาเราพระอุปทานไปหลงเขายึดพอพี่นาเห็นตามความจริงแล้วอุปทานมันจะไปทนอยู่ได้ยังไงมันก็ถอนตัวมาต่างอันต่างจริงเรื่องของไปจนกระทั่งถึงอวิชชาที่ว่ามันขันธ์ห้าก็รู้เท่าทันแล้วมันก็รวมเข้าไปอยู่ในจิตอันเดียวกันที่นารู้เท่าทันนั้นเองมันก็หมดปัญหารู้เท่าทันฉะนั้นจะทำอะไรไม่เหมือนที่อื่นไม่มีทำให้ยิ่งอะไรธรรมชาตินั้นมันก็ยิ่งขยันมัชชิมาโดยหลักธรรมชาติแล้วนี่คือมัชชิมาปฏิปทาในทางภาคปฏิบัติเป็นอย่างไรก็เพื่อมัชชิมาในหลักธรรมชาติเลยกล้าไปในมัชชิมาข้อปฏิบัติเพื่อถึงมัชชิมาในหลักธรรมชาตินั่นก็หมดปัญหาการปฏิบัติธรรมเอาให้จริงให้จังมรรคผลนิพพานรออยู่แล้วเวลานี้รออยู่ในวงสัจธรรมมรรคผลนิพพานไม่นอกเหนือไปจากสัจธรรมสัจธรรมเบื้องต้นคือทุกข์สมุทัยเป็นเครื่องปิดกั้นทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานมรรคปฏิปทามีสมาธิเป็นต้นสมาธิเป็นที่สุดนี่คือเครื่องมือบุกเบิกทุกข์สมุทัยอย่างนี้ออกเพื่อเดินได้สะดวกสบายนิโรธคือความดับสิ่งนี้ขาดไปทุกข์ขาดไปที่เหลือขาดไปเบื่อมากกิริยาที่ขาดไปเนี่ยอันนี้โลดเลยจากทุกข์สมุทัยนิโรธ
มากกว่านั้นคืออะไรนั่นแหละคือผู้บริสุทธิ์อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ที่ไหนอย่าไปคาดนะคาดว่าคุณนิพพานอย่าไปคาดเสียเวลาเปล่าทำให้เกิดความสงสัยสงเทศยิ่งเสียอีกเป็นเรื่องสมุทัยไปอีกอย่าหนีจากสัจธรรมทุกข์ให้รู้ให้พิจารณาให้ทุกข์เป็นความติดเตือนเฉยเพื่อพิจารณาหาสาเหตุของทุกข์มันมาจากตรงไหนมีเรามีของเราเป็นสำคัญนะตัวประสาทค้นลงไปจนกระทั่งเห็นความจริงของกายเห็นความจริงของทุกข์อะไรก่อนทั้งความคิดภายนอกภายในนั่งอยู่จะอมลิ้นอมฟันอยู่เฉยมันก็สับก็เหมือนงกงำสติจะตามไม่อยู่กับจิตเลื่อนลอยยืนเดินนั่งนอนมีแต่ความเลื่อนลอยทั้งเวลาแม้ขณะภาวนาก็ยังเลื่อนลอยเราจะหามรรคผลนิพพานที่ไหนว่าผลนิพพานไม่ใช่อยู่สถานที่เลื่อนลอยไม่ใช่ทำเลื่อนลอยมันเข้ากันได้เลยเมื่อคิดถึงเรื่องพุทธการนี้นั่นแหละเป็นเครื่องทำใจของเราให้อาหารทางใจให้ดูดดื่มพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรกเป็นฝ่าอุปสรรคนานาประการเกือบเป็นเกือบตายเป็นมาถึงได้จัดรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเราถือท่านเป็นตัวอย่างถือท่านเป็นเมตติยศบัพถือผู้ใดที่มีกิเลสมากยิ่งกว่าถือพระพุทธเจ้าทำพระสงฆ์อย่างใกล้ชิดสนิทกับใจพระสงฆ์เขาเราก็เห็นอ่านในประวัติของเขาไม่ว่าองค์ใดมาจากสกุลใดแม้เรื่องราวนิสัยของสกุลนั้นๆมาใช้มาเอาหลักธรรมหลักวินัยเป็นคติตัวอย่างเป็นจริตนิสัยไปเลยถ่ายเทออกหมดจริตนิสัยที่เคยเป็นมาจากพระวาเกี่ยวกับสมบัติประสานความเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยเป็นผู้มีอำนาจอะไรนี้ตัดออกหมดไม่เรียกอะไรมาสร้างออกใหม่ซึ่งเป็นจริตนิสัยที่กลมกลืนกันด้วยธรรมพระมหากษัตริย์ที่ออกบวชแต่ขั้นพุทธการมีไม่น้อยถือจุดคือพอพาไปประชาชนจนกระทั่งคนทุกร้ายเป็นใจพระพุทธเจ้าทรงรับเป็นลูกศิษย์สาวคนหนึ่งให้เห็นแต่ว่าคนนั้นมั่งมีคนนี้ทุกตนพระองค์ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะทำให้ความเสมอภาคให้ความร่มเย็นแก่ทุกหัวใจไม่ได้ไปหาความร่มเย็นเฉพาะคนมั่งมีที่อาศัยวัตถุเป็นที่ตั้งทำไม่ใช่วัตถุทำเพื่อจิตใจจิตใจดีทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีมีค่าเลยครับลองดูบังคับการทหารทำงานมีลักษณะเมาเหล้าจะไม่ถึงกับเมาแต่ว่าพูดนี่ได้กลิ่นเหล้าเราเบื่อมาพูดที่นี่เคยมาทั้งหลายหนแล้วมาครั้งสุดท้ายก่อนครั้งนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาเล่าเรื่องภาวนาให้ฟังมากับผมนี่แหละหลายคนด้วยกันงานนั่งภาวนาตัวมักโยกคอนต้องทำยังไงเพราะว่าเวลาจำไม่ได้อธิบายให้ฟังแต่เราถืออันนี้เป็นเหตุตีกับบางคนแต่งานของโลกเขาก็ยังมีโยกมีคลอนงานภาวนาไม่ใช่งานคนตายผู้ภาวนาไม่ใช่คนตายทำไมจะกระดุกกระดิกไม่โยกคลอนบ้างไม่ได้
งานเล่นไม้สายกบงานพันมีดพันขวานเป็นงานโยกตัวเคลื่อนไหวตัวไปตามจังหวะของการทำงานนั้นๆสิ่งแบบนี้อย่างนั้นย้อนกลับมาหาอย่างนี้เห็นกินเหล้าเมาเหล้าจนหัวฟัดหัวแตกยังไม่เห็นตำหนิกันมันมาตัวโยกตัวฟันแล้วก็ตำหนิถ้ามันมีตำหนิตรงที่มันเป็นโทษเลยมันมาแล้วก็ไม่เป็นไรที่จะเก็บจะบังเหล้าเมาจนหัวฟัดหัวแตกติไม่อยู่กับตัวไม่เห็นตำหนิกันทั้งขนาดเป็นบ้านหรือที่มีตำหนิกันระวังอย่างที่คนเราพิจารณาไม่เป็นอัตเป็นธรรมไม่เป็นความสม่ำเสมอเป็นทางดีแล้วคอยจะตำหนิกันถ้าทำไม่ดีแล้วไม่ตำหนินะเราเห็นไหมเรื่องพระจักกุบาลมีชายคนเดียวก็ออกบวช1 ปีกลับมาแล้วคนท้าเอาอาหารที่บูดที่เสียแล้วไปทิ้งทำไมทิ้งคุณบอกว่าใส่บาตรนี่ดีกว่าจะไปทิ้งกันหรอกคนท้าคนนั้นเขาก็มองหน้าเป็นเล่าทางบ้านฟังเหมือนกับจักกุบาลเหมือนไม่ใช่รัฐบาลเหมือนรัฐบาลนั่นท่านมาห่วงใยวุ่นวายกับสกุลอะไรดูสิมีกระบาดมาธรรมดานั่นผู้มุ่งอัดมุ่งทำต้องไม่สนใจไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับโลกสงสารกับสกุลนั้นสกุลนี้มีความหนักแน่นในธรรมเสมอผู้ที่จะถอดถอนกิเลสขั้งพุทธบาลขั้งพุทธการองค์ไหนบวชมามีแต่จ่อการแก้กิเลสเหมือนนักมวยขึ้นแข่งมวยขึ้นเวทีจ่อกันเลยใครดีใครดีใครไม่ดีตบเวทีลงไปแล้วมีเห็นเศร้าก็อยู่ใครดีใครดีใครไม่ดีตบเวทีส่วนมากขึ้นไปยังไม่ได้เหยียบบนพื้นเวทีถูกกิเลสมันตีหงายไปแล้วมันไม่มีท่าต่อสู้เลยถูกมันต่อยซะก่อนต่อสู้กันมั่งความเชื่อเราคิดถึงแล้วนำคำถามเราเสมออย่าปล่อยใจไปกับคนอื่นเรามาอัตถาธรรมอะไรเรามาถอดถอนสิ่งไม่ดีที่มีอยู่ในหัวใจเราเรื่องโลกมีแต่เรื่องอย่างเดียวกันกับที่มีอยู่ในหัวใจเราไปสนใจกับมันทำไมของเราก็มีอยู่แล้วเรื่องความโลภความโกรธความหลงความรักความชังสำหรับมาตรฐานเราเคยมีมาแล้วอาศัยเป็นวันๆทั้งนั้นความเกิดสันตั้งยาวกันเราเคยมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมโลกสมมุติมันก็ต้องเกิดสันตั้งยาวกันเพราะโลกสมมุติโดยตำหนิเขาก็ไม่น่าไม่เคยมามีอย่างนั้นดั้งเดิมตามความสมมุติของโลกเมื่อมีสมมุติแล้วก็มีกิจศีลมีทานมียกยอสรรเสริญเกิดสันตั้งยาวกันขึ้นธรรมดาเราผู้ปฏิบัติธรรมอย่าไปหลงเรื่องเกิดสันตั้งยอเราอย่าไปหลงความรักความชังเคยให้เกิดผลให้ประโยชน์อะไรแก่เราบ้างผลของมันเกิดขึ้นมาเป็นยังไงเมื่อเห็นมีความสุขยิ่งดงมีความสงบเย็นใจไม่วุ่นวายไม่มีความถึงกับให้เกิดความผ่องใสเพราะความลื่นลมมันเกินกับสิ่งนั้นเวลาจะเกิดความผ่องใสเกิดความสงบเพราะการปฏิบัติธรรมเวลาจะได้สุข
มีความสงบเย็นใจของเพราะการปฏิบัติธรรมต่างหากไม่ใช่เพราะความฟุ้งเฟ้อหรือเหิมคิดตอนนี้โลกแห่งสงสารซึ่งเป็นการสั่งสมกิเลสโดยไม่รู้ตัวใจของเรานี่มันไม่เลือกการสถานที่อิริยาบถนะให้เข้าใจไว้ว่ามันสั่งสมกิเลสได้ทุกระยะไปทุกขณะถ้าเราเผลอเดินจงกรมอยู่มันก็สั่งสมกิเลสได้นั่งภาวนาอยู่มันก็สั่งสมกิเลสได้อิริยาบถทั้งสี่และทุกเวลามันมีทางสั่งสมกิเลสได้ทั้งนั้นถ้าเราเผลอตัวมือนั่นต้องตั้งสติไว้ให้รักษาตัวการต่อสู้ก็ต้องมีหนักมีเบามีทุกข์มีลำบากไม่เป็นนั้นก็ไม่เรียกว่าการต่อสู้อยู่เฉยๆก็ไม่เรียกว่าการต่อสู้เราไม่เฉยเรามีสติสตังพยายามต่อสู้กับสิ่งที่เคยเป็นข้าศึกต่อเราซึ่งอยู่เหนือหัวใจเรามานานพยายามแก้เลยใครไม่เคยเห็นเรื่องมรรคผลนิพพานจึงไม่กระตือรือร้นเคยเห็นเลยสิ่งที่เป็นอยู่ในโลกนี้จึงพากันกระตือรือร้นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นก็ไม่ทราบกระตือรือร้นยังไงเราที่ไม่เคยเห็นก็ตามเราเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดต่อศาสนธรรมเป็นผู้ปฏิบัติด้วยถ้าหากว่าเรายังไม่เห็นความวิเศษประเสริฐวิเศษของธรรมถึงกับขั้นกระตือรือร้นก็ตามให้เราเริ่มจิตของเราด้วยจิตตภาวนาโดยความมีสติเอาจริงเอาจังตั้งใจทำให้เป็นเม็ดเป็นหน่วยเพื่อให้เกิดผลขึ้นมาในขั้นเริ่มแรกมีจิตมีความสงบตัวขาดจากอารมณ์ทั้งหลายหรืออย่างน้อยเบาจากอารมณ์เป็นเบื้องต้นขาดจากอารมณ์ในลำดับต่อไปแม้จะเป็นชั่วระยะหนึ่งก็ตามเราจะเห็นอะไรบ้างอยู่ในจิตนั้นไม่ต้องบอกความสงบมีแล้วความเย็นใจความสุขมีมาเองยิ่งจิตขาดจากอารมณ์ในขณะสมาธิไม่ติดต่อกับเรื่องอะไรเลยเหลือแต่ความรู้นั่นแหละคือความสุขแท้ทางด้านธรรมะเป็นความคำว่าความสุขแท้นี้ไม่หมายถึงแท้ที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งจิตที่สุดแห่งมรรคผลนิพพานแต่เป็นความสุขแท้ที่ไม่มีอะไรเคลือบแฝงด้วยยาพิษเหมือนอย่างความสุขในทางโลกความหมายเทียบกับอย่างนั้นต่างหากเพียงขั้นนี้เราก็พอมีความสุขก็พอจะมีแก่ใจและพอเป็นหลักฐานพยานยืนยันต่อธรรมเบื้องสูงขึ้นไปว่าจะต้องเป็นไปจากนี้หลักฐานพยานได้แล้วรู้แล้วเห็นแล้วความแปลกประหลาดความมหัศจรรย์ทางจิตของเราชั่วแม้ชั่วขณะเดียวเท่านี้พอให้เราภูมิใจได้แล้วยิ่งในปฏิบัติให้ละเอียดละออลึกซึ้งยิ่งกว่านี้จะเป็นอย่างไรจิตมันคาดมันซึ้งไปเองไม่เรียกว่าคาดคะเนแล้วอะไรคือซึ้งไปถ้าไม่มีอะไรปรากฏเลยแม้เราบวกก็อย่าเข้าใจว่าจะมีความสุขนะความสุขไม่ได้เกิดอยู่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการไม่ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนที่ถูกขายแพงทำราชการงานเมืองเป็นความสุขเพราะไม่ทำสิ่งนี้ไม่เพียงเท่านั้นในขณะที่มันไม่ทำสิ่งนั้นแต่มันก็สั่งสมฟืนไฟกิเลสตัณหาราคะขึ้นภายในจิตใจให้เป็นไฟเผาตัวอยู่นั่นแหละเมื่อสิ่งเหล่านี้สั่งสมตัวขึ้นมาผลิตตัวขึ้นมาโดยลำดับแล้วผลมันแสดงออกมาจะให้เป็นทุกข์จะเป็นอะไรนี่แหละทุกข์ทางใจมันมีอยู่ภายในจิตมันเลือกว่าเป็นนักบวชหรือฆราวาสเพราะไม่กลัวพ่ายเหลวนี่ไม่ได้กลัวที่สาลุ่มโลนกิเลสทั้งหลายไม่กลัวแต่สติปัญญา
ศรัทธาความเพียรกลัวเท่านั้นอันใดที่เจกลัวเราต้องการจะถอดถอนที่เหลือนิดปราบปรามที่เหลือให้สิ้นซากลงไปอันใดที่เด็ดกลัวเราต้องสั่งสมหรือเราต้องพยายามฝึกฝนอบรมสิ่งนั้นขึ้นมาให้มีความชำนิชำนาญนี่มีความแก่กล้าสามารถเช่นสติปัญญาเป็นสำคัญจิตที่ว่าแวกคอนแคลนไปมากน้อยเพียงไรก็ตามถ้าสติปัญญาเป็นผู้ควบคุมอยู่เสมอจิตนั้นจะมีความสงบได้ไม่ผาดโผนไปตามอารมณ์บ้ากิเลสของตนสิ่งที่หักห้ามจิตได้ก็คือสติกับปัญญาทุกข์ก็ทุกข์เกิดจนตายนี่เราเกิดมากันซ้ำซากเกิดกับตายก็คือว่าความทุกข์นั่นเองเกิดกับตามเป็นอยู่กับตามตายก็ตามมันเป็นเรื่องของทุกข์ทั้งนั้นที่เรียกว่าทุกขังเรียกสัจจังชาติปิทุกขาเนี่ยเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาเกิดก็คือทุกข์ในนำปิทุกขังเกิดความตายก็คือความทุกข์นั่นท่านว่าไว้ตรงไหนมั่งเหรอคือความทุกข์ไม่มีเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของเราที่เคยแบกเคยหามเคยกระทบกระเทือนมาและฟังกระทบกระเทือนมาแล้วทั้งนั้นมันไม่น่าสงสัยยังมีแต่ว่าความไม่เกิดไม่มีทุกข์ทุกขังนัตติอาจารย์ปัสสะความไม่เกิดไม่มีทุกข์ยังไม่มีในหัวใจเราความสิ้นกิเลสไม่มีทุกข์ภายในใจก็ยังไม่มีในใจของเรานิพพานังปรมังสุขขังหรือว่าสัพปฏิเสสนิพพานอนุปาทิเสสนิพพานสิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วยังเหลือแต่ความรับผิดชอบในขันธ์ที่เรียกว่าสัพปฏิเสสนิพพานและสิ้นกิเลสแม้โดยสิ้นเชิงด้วยขันธ์นี้ก็สลายตัวลงไปแล้วด้วยเป็นอนุปาทิเสสนิพพานโดยสมบูรณ์คือไม่ต้องรับผิดชอบสิ่งใดขึ้นชื่อว่าสมมุติแม้ละเอียดเพียงไรก็ปล่อยโดยสิ้นเชิงนี้ยังไม่มีในจิตใจของพวกเราแล้วปราชญ์ทั้งหลายทั้งชมเชยอย่างยิ่งด้วยคนโง่มันชมเชยสิ่งที่ต่ำสิ่งที่ชั่วว่าเป็นของดีปราชญ์ทั้งหลายชมเชยสิ่งที่ดีว่าเป็นของดีสิ่งที่เลิศว่าเป็นของเลิศรู้ตามความจริงชมเชยตามความจริงไม่คิดไม่เปลี่ยนไม่เสพไม่สันไม่บิดไม่เบี้ยวให้เป็นอย่างอื่นอย่างใดจากหลักความจริงที่มีดั้งเดิมไม่เหมือนโลกเอาประมาณไม่น่าชอบอะไรก็เสพสันขึ้นมาเสพสันมาก็เห่อกันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันเห่อกันหลงกันนี่ก็เรื่องของกิเลสนั่นเองมันก็แสดงให้เห็นเป็นชัดถ้าเราจะดูมันก็รู้มันทั้งนั้นดูธรรมกับกิเลสนี่ฉากเดียวกันมันเห็นดูธรรมก็รู้เรื่องของกิเลสด้วยไม่รู้เพียงแต่ธรรมเอาให้หลับมือลงไปถอยลงมามันท่าใช้มันแดงตามยถากรรมก็เป็นมาแล้วนานแล้วได้ผลประโยชน์อะไรมีความจริงความจังตั้งสติให้ดีอย่าลดหย่อนอย่าอ่อนแอในความตั้งสติเอาผลนิพพานนี้จะปรากฏขึ้นมาได้ด้วยอำนาจของความภาคเพียรของความอดทนมีสติปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญฉันทะในอิทธิบาทสี่ให้พอใจในความภาคเพียรเพื่อมรรคผลนิพพานวิริยะฉันทะพอใจวิริยะภาคเพียรจิตตะอย่าเอาจิตใจสติห่างเหินจากความเพียรที่มังสาจะคิดจะพูดจะทำอะไรความเคลื่อนไหวของกายวาจาใจให้มีปัญญาพิจารณารอบตัวอยู่เสมอไม่ว่าจิตหน้ากันมีทันเดียวกับอิทธิบาททั้งสี่เราจะไปหาที่ไหนอิทธิบาททั้งสี่ถ้ามันหาในหัวใจเราหาในตำราก็มีแต่ชื่อ
ตัวอิทธิบาทจริงๆไม่มีในนั้นฉันทะมีแต่อ่านหนังสือเป็นฉันทะผู้ที่จะทำฉันทะให้เกิดพอความพอใจให้เกิดเป็นใครถ้าไม่ใช่เราวิริยะผู้ที่จะเพียรตัวหนังสือไม่เพียรอ่านมันยังคำกับวิริยะอย่างนั้นมันอยู่กับคนตัวฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาตัวอิทธิบาทสี่จริงอยู่ที่นี่บำเพ็ญนี่ให้เป็นสมบูรณ์แล้วมรรคผลนิพพานไม่ต้องถามจะถามด้วยมันเพราะสิ่งเหล่านั้นอยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่การนู้นสถานที่นู้นเวลานี้เมืองนู้นเมืองนี้เมืองไหนก็เป็นของท่านผู้รู้อยู่ในเมืองนั้นสถานที่นั้นเวลาเท่านั้นของท่านกิเลสไม่มีการไม่มีสถานที่การประกอบความเพียรเพื่อมรรคผลนิพพานเราจะคิดถึงแต่หาแต่การสถานที่อย่างนั้นมันไม่ทันกับกิเลสซึ่งไม่นิยมการสถานที่นิยมแต่การสร้างตัวเองมีพลังเรื่องมากขึ้นโดยครอบหัวใจสัตว์โลกเท่านั้นเรื่องของกิเลสมีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรจึงจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถทันกับเหตุการณ์หรือกิเลสที่แสดงตัวอยู่ตลอดเวลาภายในใจของเราและสามารถถอดถอนหรืองับดับมันได้ด้วยอุบายวิธีการต่างๆของเรานี่เล่นขนขวายการอยู่ด้วยกันไม่ใช่เป็นของแน่นอนไม่ใช่เป็นของกีรังถาวรความรักชาติจากไปมีอยู่ทุกหย่อมว่ามีอยู่ทุกแห่งทุกคนทุกบุคคลทุกเราทุกท่านเวลาอยู่ด้วยกันมีโอกาสที่จะพยายามประกอบความเพียรตัดตวงเอาให้เป็นสติปัญญาความสามารถก็ให้รีบทำเสียครูบาอาจารย์ที่ให้อุบาสั่งสอนที่จะให้ถูกต้องแม่นยำหรือเป็นที่จริงใจกับนิสัยของเรานั้นมีน้อยไม่ใช่จะมีอยู่ทุกแห่งทุกคนทุกตำบลหมู่บ้านไปสถานที่ประกอบความภาคเพียรก็เหมือนกันเราจะได้ทุกสถานที่ที่เราต้องการไปถ้าเวลานี้มีถึงเวลาโลกเป็นอับเป็นหายโลกเป็นปัจจุบันโลกเป็นนักเป็นผีการประกอบความภาคความเพียรในสถานที่ใดก็ลำบากโลกมันเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของเพศมันเป็นอย่างนั้นแหละมันมีที่ไหนมากๆมันก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนมากทำมีอยู่ในสถานที่ใดก็ทำสถานที่นั้นคนนั้นให้เย็นเห็นกันดีชัดๆอย่างนี้ถ้าใครจะเทียบก็เทียบเอาโทษกับคุณมันมีอยู่ด้วยกันถ้าจะดูเห็นทั้งโทษทั้งคุณเรื่องของกิเลสเป็นยังไงมันให้คุณยังไงบ้างเราก็พอทราบได้คนทุกข์เพราะกิเลสนะให้กิเลสให้คุณนะโลกไม่ควรจะทุกข์ไม่ควรจะบ่นกันไม่ควรจะเดือดร้อนกันนี่เพราะอำนาจของกิเลสมันทุกข์ถ้าจะเห็นโทษของมันก็ควรเห็นถ้าจะลดหย่อนผ่อนเบาแม้ละไม่ได้ถอนไม่ได้ยังไม่มีบาสติปัญญาเท่ารู้เท่าทันพอที่จะถอนออกจากใจได้ก็ในรู้จักประมาณในรู้ความพอดีรู้วิธีหลบหลีกปิดตัวถ้ามันเผาแล้วไม่มีอะไรเหลือเลยมีวิธีต่อสู้กันบ้างแต่นี่ไม่เป็นอย่างนั้นนี่แหละโทษของที่เนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่เคยให้คุณแก่ใครมีมากมีน้อยก็แสดงความทุกข์มากน้อยขึ้นตามสาเหตุที่มันเกิดขึ้นที่มันมีอยู่นั่นแหละแม้แต่ภายในหัวใจเราก็เหมือนกันกิเลสมันมีอยู่นั่นสติสตังขาดไปเมื่อไหร่แล้วกิเลสก็ได้สั่งสมตัวขึ้นมาได้นับแผ่อำนาจนั่งภาวนาก็ตัวร้อนไปหมดกลางวันคงบอกไม่เป็นท่าหนักสมาธิก็ไม่เป็นท่าเพราะมันไม่เป็นท่าอยู่ภายในมันปัดมันแกว่งมันยิ่งเหยิงยิ่งวายมันอิดหนาและอาใจมันอ่อนแอไปหมดมีทางที่ได้เข้าเหยียบย่ำที่ตรงไหนแล้วมันอ่อนเปียกไปหมดนี่มีความคึ้นขังตื่นใจที่จะประกอบความภาคเพียรเราทราบอย่างนั้นแหละที่เด็กมันมีอำนาจมันบังคับร่างกายจิตใจมาให้อ่อนไปหมดจะยกความเพียรก็ไม่ได้เดินในกรมก็สักแต่ว่าเดิน
สติเลื่อนมาไปไหนก็ไม่รู้นั่งก็เจอนั่งอมฟันนี่เฉยดีไม่ดีสับประงกพวกมันนิยามบททั้งสี่เจ้าของเข้าใจว่าเป็นความเพียรแต่มันเป็นเรื่องความเพียรเพื่อทางสมกิเลสไปเสียโดยเราไม่รู้สึกตัวไม่ได้เป็นความเพียรเพื่อถอดถอนกิเลสเพราะความมีสติมีกายเป็นความมีสติมีถอดถอนในทางสมกิเลสเพราะความไม่มีสติเรื่องชอบคนโง่คนเซ่อธรรมะชอบคนฉลาดคนมีสติปัญญามีศรัทธามีความเราอยู่นี่ก็รีบประกอบมีความภาคเพียรนอนใจอย่างนี้จากหลักสัจธรรมอย่างนี้จากหลักสติปัฏฐานอยู่กับที่นี่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันปกคลุมหุ้มห่อมรรคผลนิพพานอยู่เราจะทำสองประเภทคือทุกข์กับสมุทัยนี้เป็นเครื่องปกคลุมกายเวทนานี่ก็เป็นเครื่องปกคลุมเวทนาทุกเวทนาเกิดขึ้นมันก็หลงก็ลืมตัวเสียทุกเวทนาเกิดก็ลืมตัวเสียเฉยๆเกิดขึ้นมันก็ลืมตัวเสียหน่อยจิตภายในจิตธรรมจิตไม่ทราบเป็นยังไงต้องพิจารณาทำอะไรกันเป็นมีนิวรณ์ทำเป็นต้นมันก็เต็มในหัวใจแต่เราไม่รู้นิวรณ์เป็นยังไงนี่แหละมันถึงปกปิดจิตใจหน้าอย่างนี้จึงมองหาจิตไม่เจอมีแต่รู้ได้เฉยหาความสว่างสวายมีความแปลวปลายภายในจิตไม่มีหาความสุขไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเพศของพระก็พระเถอะหาความสุขไม่ได้เลยนี่เลยทำให้ทำงานที่สุดเขาเป็นทำให้การงานเนี่ยมันเป็นความทุกข์ยากลำบากเพราะการวิ่งเต้นขนขวายเหมือนโลกเขาก็ตามแต่จิตใจมันวิ่งเต้นขนขวายว่าเอาไฟจุดค้นหาไฟมาเผาตัวเองนั่นมันจะเกิดความสุขที่ไหนถ้าจิตไม่หาความสงบไม่ได้ไม่มีสุขสมณะของเราใจสงบได้มีสุขเริ่มมีสุขการคิดแต่ในแง่ต่างๆที่มันเคยคิดขนองมันก็สงบตัวเข้ามาเมื่อจิตมีความสงบเป็นอย่างนั้นสงบก็มากเท่าไรก็ยิ่งปล่อยความกังวลภายนอกเข้ามาได้มากและปัญญาอย่างลงไปเมื่อจิตมีความสงบบ้างพอเป็นบาทเป็นฐานของสมาธิขั้นนั้นแล้วเรื่องปัญญาพิจารณาคลี่คลายดูเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เต็มอยู่ในอวัยวะของเราทุกชิ้นทุกอันไม่เว้นเต็มไปหมดด้วยใจรักอนิจจังทุกขังอนัตตาอาการใดหรือลักษณะใดของใจรักที่เหมาะกับจริตนิสัยของเรากำหนดลงไปในใจรักใดใจรักหนึ่งอาการในอาการหนึ่งกระจายทั่วทั้งกันหมดเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเต็มตัวทำไมสติปัญญามีมันจะไม่ซึมซาบอย่างลงไปถึงเหตุถึงผลถึงหลักความจริงได้นี่แหละวิธีการปฏิบัติตัวเองปฏิบัติอย่างนี้แต่คิดเรื่อยๆเนาะตรงนี้จึงลงในสัจจะธรรมทุกข์กับสมุทัยเป็นสิ่งปกปิดกำลังจิตใจมรรคคือข้อปฏิบัติมีสมาธิปัญญาเป็นต้นเป็นเครื่องบุกเบิกทางหรือเป็นเครื่องระงับดับกิเลสประเภทจนกลายเป็นนิโรธคือความดับทุกข์ขึ้นมามีเท่านี้ไม่มีอะไรที่จะมากั้นกลางมรรคผลนิพพานนอกจากทุกข์กับสมุทัยเป็นผู้กั้นกลางซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจของเรานี่เองมันไม่มีอะไรที่จะเป็นสิ่งวิเศษวิโสมาบุกเบิกทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานได้นอกจากมรรคศีลสมาธิปัญญาก็ไม่มีที่ไหนอีกเหมือนกันคำว่าความดับทุกข์ถ้าไม่มีสติปัญญาเป็นต้นเป็นเครื่องดับไม่มีอะไรดับได้เลยดับทุกข์นี้จะมีอยู่ตั้งกับการทุกข์ร้อนอยู่กันอยู่ตั้งกับการทุกข์ชาติทุกข์ภพหาที่สิ้นจบสิ้นสุดจบสิ้นลงไม่ได้เลยถ้าเราไม่ดับมัน
ด้วยเจตนาศรัทธาความเพียรสติปัญญาเป็นอาวุธอันสำคัญไม่มีทางดับได้มีความจริงเป็นอย่างนี้เราจะเชื่อความจริงนี้จะเชื่อความปลอมความปลอมนั้นเราเชื่อมานานแล้วความปลอมนั้นเราไม่พอเห็นโทษของมันได้หรือคำว่าปลอมคือไม่จริงหลอกอยู่ตลอดเวลาของจริงก็คือธรรมพอให้ได้ตรงนี้การพูดต้นเงินปัญญาอธิบายว่านี่รู้อยู่เหนื่อยพูดเสียงดังไม่ได้พูดเมื่อเช้านี้ก็บอกว่าทำจิตเป็นของสำคัญวันนี้ก็ต้องย้ำอีกว่าจิตเป็นของสำคัญจิตเป็นธรรมชาติรู้มีรู้อย่างเดียวจิตรู้ดีรู้ชั่วรู้เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์นั่นเป็นกิริยาของจิตแสดงออกว่าเป็นเรื่องของสติบ้างเป็นเรื่องของปัญญาบ้างแต่จิตแท้ๆไม่มีกิริยาอาการออกท้ายเป็นความรู้เท่านั้นกิริยาแสดงออกจากจิตก็รู้ดีรู้ชั่วรู้สุขรู้ทุกข์รู้นินทารู้สรรเสริญมีเป็นกิริยาอาการออกมาแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนเพราะเป็นกิริยาเป็นอาการของจิตมีการเกิดการดับรับทราบแล้วก็ดับไปดับไปเช่นเดียวกับท่านเรียกว่าวิญญาณคือความรับทราบจากอายตนะภายนอกเป็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเข้ามาสัมผัสกับทางตาหูจมูกลิ้นกายทำให้เกิดความวิญญาณขึ้นมาคือรับทราบตามขณะที่สิ่งนั้นมาสัมผัสแล้วดับไปในขณะที่สิ่งนั้นผ่านไปความรู้อย่างนี้ท่านเรียกว่าวิญญาณหรือเรียกว่าอาการของจิตเป็นสังขารความคิดความปรุงก็เป็นอาการของจิตจิตเมื่อแสดงอาการแล้วก็หาประมาณไม่ได้แต่เมื่อไม่มีอาการใดไม่แสดงอาการใดเลยก็มีอย่างเดียวคือรู้แต่รู้ของเรากับรู้ของท่านผู้บริสุทธิ์นั้นผิดกันมากรู้ของเรามันมีสิ่งเจือปนอยู่ภายในรู้ของพระกิณาสพคือพระอรหันต์ท่านไม่มีอันใดเจือปนมีแต่ความรู้ล้วนๆความรู้ล้วนๆที่มีอะไรเจือปนนั่นแหละเป็นความรู้ที่พิเศษเป็นความรู้ที่อัศจรรย์เป็นความรู้ที่ทรงไว้เป็นความสุขเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิฐานของจิตที่บริสุทธิ์สุขก็เต็มภูมิคงเส้นคงวาไม่มีการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเหมือนโลกทั้งหลายเหมือนอาการต่างๆที่มีอยู่ในโลกซึ่งเต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่จิตนี้ไม่เป็นอย่างนั้นหมายถึงจิตของท่านผู้ชำระได้โดยจิตเต็มภูมิแล้วแต่หลักแห่งการท่องเที่ยวในวัฏสงสารคือในภพชาติต่างๆนั้นจิตเป็นหลักจิตเป็นตัวสำคัญจิตเป็นตัวการท่านจึงเรียกว่าสังสารวัฏเปิดหมายความว่าความเปลี่ยนไปตามกฎแห่งกรรมเพราะจิตอยู่ใต้อำนาจของกฎแห่งกรรมกรรมพาหมุนไปอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนั้นเนื่องจากจิตยังไม่พ้นวิสัยของกรรมนอกจากจิตพระกิณาสพท่านนั่นท่านพ้นแล้วขึ้นคือว่าสมมุติไม่เข้าไปเกี่ยวข้องได้เลยไม่ว่าสมมุติดีสมมุติชั่วสมมุติประเภทใด
อันอยู่เหนือสมมุติคำว่าเหนือก็คือไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องได้จิตนั้นก็ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเป็นความรู้โดยหลักธรรมชาติของตนอยู่เช่นนั้นเมื่อบริสุทธิ์เต็มที่แล้วนี่เป็นที่สุดของจิตสุดที่ตรงนี้สุดที่ตรงบริสุทธิ์การท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในภพน้อยภพใหญ่สูงสูงต่ำต่ำลุ่มดอนดอนเมื่อมาสิ้นสุดก็มาสิ้นสุดที่ตรงนี้เหตุใดจึงต้องมาสิ้นสุดที่ตรงนี้เพราะสาเหตุที่ให้ท่องเที่ยวได้แก่เชื้ออันหนึ่งที่แฝงหรือแทรกซึมอยู่ภายในจิตหมดสิ้นไปมีแต่จิตล้วนๆจึงไม่เข้าไปปฏิสนธิในภพกำเนิดใดทั้งสิ้นถ้ายังไม่บริสุทธิ์เราจะปฏิเสธว่าตายแล้วไม่ได้เกิดหรือจะเป็นความเห็นโดยถ่ายเดียวตามความเข้าใจของตนว่าตายแล้วสูญก็ตามธรรมชาติอันนี้ไม่เป็นไปตามความเข้าใจความคาดหมายของผู้หนึ่งผู้ใดเพราะธรรมชาตินี้เหนือความคาดความหมายแต่เป็นใหญ่ในตนของตนเองคือเรื่องของกรรมแต่โลกจึงต้องหมุนไปด้วยกันไม่ว่าชนิดใดไม่ว่าสัตว์ในน้ำบนบกบนอากาศพบละเอียดพบหยาบเป็นพวกพบที่เป็นทิพย์พูดผีเทบุตรเทวดาอินพรหมอย่างนี้เรียกว่าพบละเอียดที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อแต่จิตก็ยังแต่กำเนิดเกิดได้ในภพเช่นนั้นภพหยาบเช่นภพสัตว์ภพบุคคลเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลในน้ำบนบกก็เกิดได้ขอแต่กรรมพาให้ไปเกิดกรรมเป็นผู้กำหนดกรรมเป็นผู้พาให้ไปในระหว่างที่จิตท่องเที่ยวต้องท่องเที่ยวเพราะอำนาจแห่งกรรมในท่องเที่ยวเพราะอะไรท่านจึงสอนให้สร้างกรรมดีเพื่อกรรมดีนั้นจะได้พาไปในเวลาที่ยังไม่ได้พ้นโลกพ้นสงสารพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายในภพน้อยภพใหญ่ก็ขอให้เป็นสุขในระยะแห่งภพนั้นๆก็ยังดีเช่นเดียวกับเราเดินทางมีเครื่องป้องกันตัวร่มเราก็มีรองเท้าเราก็มีฝนตกแดดออกเราก็กั้นร่มกันฝนร้อนทางพื้นเราก็ใส่รองเท้ากันร้อนไม่ร้อนแผดเผาไม่หนาวจนเกินไปเพราะมีสิ่งป้องกันตัวสิ่งป้องกันตัวนั่นแหละเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งหลายได้ผิดกับคนที่ไม่มีเครื่องป้องกันตัวใดๆอยู่มากมีคนสองคนเดินทางไปด้วยกันนั่นแหละคนหนึ่งไม่มีเครื่องป้องกันตัวอะไรเลยฝนตกก็ถูกแดดออกก็ถูกเรียกว่าตาทั้งแดดทั้งฝนทางพื้นก็ร้อนข้างบนก็ร้อนข้างล่างก็ร้อนคนทั้งสองนี้เดินทางไปด้วยกันในระยะทางขนาดเดียวกันจะมีความบอบช้ำต่างกันอยู่มากคนผู้มีเครื่องป้องกันตัวมีความบรรเทาทุกข์อยู่ในตัวไม่เหมือนคนที่ไม่มีเครื่องป้องกันตัวมีแต่ความทุกข์เป็นที่เป็นฐานการท่องเที่ยวในวัฏสงสารก็มีลักษณะเช่นนั้นไม่ผิดจากสิ่งนี้ไปได้เลยพระพุทธเจ้าจึงสอนให้สร้างเครื่องป้องกันตัวจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเหมือนคนเดินทางจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางต้องมีเครื่องป้องกันตัวและเสบียงกลางต่างๆไม่เพื่อไม่ให้อดอยากขาดแคลนในเวลาเดินทางเดินไปก็ต้องมีสิ่งเสวยมีสิ่งอาศัย
อยู่ก็ต้องมีสิ่งอาศัยจะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้เพราะไม่ใช่พระนิพพานพระนิพพานนั้นเป็นผู้พอแล้วจิตที่บริสุทธิ์เต็มภูมิแล้วเป็นจิตที่พอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ต้องการอันใดเข้าไปส่งเสริมเพราะไม่มีความบกพร่องแต่จิตธรรมดาสามัญทั่วไปยังต้องอาศัยการส่งเสริมการบำรุงการรักษาการไปก็จึงต้องอาศัยความสุขความเจริญเพื่อเป็นเครื่องบรรเทารับความสุขความสบายแม้มีทุกข์ก็มีเครื่องบรรเทามีสุขก็เป็นความสะดวกสบายในภพชาตินั้นๆท่านจึงสอนให้สร้างคุณงามความดีไว้เป็นเครื่องประดับใจไว้เป็นเครื่องส่งเสริมหรืออุ้มชูจิตใจของเราเวลาจนกรอบจนมุมจนจริงๆไม่มีที่พึ่งที่อาศัยสิ่งที่เราเคยอาศัยภายนอกมาเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ตามเมื่อสุดที่ใสจะอาศัยสิ่งนั้นได้แล้วก็ไม่มีอะไรจะอาศัยนอกจากบุญจากกุศลที่เราได้สร้างไว้เป็นแก้วสารพัดนึกอยู่ภายในจิตใจของเราเกิดในภพใดชาติใดมีความสุขความสบายพอเป็นเครื่องบรรเทากันไปเรื่อยๆไม่ว่าภพใดชาติใดก็พออยู่พอเป็นพอไปไม่เดือดร้อนวุ่นวายอะไรมากนักผิดกับที่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องเสวยเป็นเครื่องบรรเทาเลยอยู่มากนะคนที่คิดอยากย้ายบ้านย้ายเรือนไปอยู่บ้านโน้นบ้านนี้ก็เพราะความทุกข์ยากความขัดสนจนใจเป็นเครื่องบีบบังคับไปอยู่ที่โน่นเห็นแต่ดีกว่าที่นี่ไปอยู่ที่นั่นเห็นแต่ดีกว่าที่นี่จิตใจจึงต้องเสาะต้องแสวงให้ไปแล้วก็อย่างว่านั่นถ้าหากตัวของตัวไม่มีความสามารถอยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนก็ได้รับความลำบากลำบนเช่นเดียวกับอยู่สถานที่นี้นั่นแหละเป็นผู้มีความสามารถอยู่แล้วมีความสมบูรณ์พูนสุขเหนือสมบัติเงินทองเข้าของคนเราย่อมไม่คิดอยากจะย้ายบ้านย้ายเรือนไปอยู่ที่ไหนเพราะการทำมาหาเลี้ยงชีพก็เป็นความสะดวกสบายอยู่แล้วก็ไม่ทราบจะโยกย้ายบ้านเรือนไปสู่สถานที่นั่นที่นี่ได้รับความลำบากลำบนวุ่นวายอะไรอยู่สบายแล้วก็อยู่ไปเนี่ยคือความทุกข์มันพาให้กระเสือกกระสนกระวนกระวายมันไปที่นั่นว่าจะดีไปที่นี่ว่าจะดีถ้าหากเจ้าของไม่ดีอยู่แล้วไปไหนมันก็เท่าเดิมเพราะฉะนั้นจึงต้องธรรมของพระเจ้าจึงต้องสอนให้สร้างเจ้าของให้ดีภพใดก็ตามถ้าเป็นภพของผู้ไม่มีบุญภพของผู้มีบาปภพของผู้มีบาปหนักจะมีแต่ฟืนแต่ไฟไปทุกภพทุกชาติดิ้นรนกวัดแกว่งไปอยู่ตลอดเวลาด้วยอำนาจแห่งกรรมเผาผลาญจิตใจในภพชาตินั้นหาความสุขไม่ได้ถ้าเป็นไปเพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลไปภพใดก็มีแต่ความสุขความสบายในดิ้นรนกวัดแกว่งในวุ่นวายอยู่ไหนก็อยู่ได้คนเราถ้าไม่มีทุกข์มาบีบคั้นเสียอย่างเดียวแม้แต่มนุษย์เรานี้ถ้าไม่มีทุกข์มาบีบคั้นเราก็อยู่ได้ทำไมจะอยู่ไม่ได้ยิ่งทำจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยแล้วก็อยู่ในมนุษย์นี่แหละจะเป็นมนุษย์ทั้งคนนี่แหละแต่จิตก็เป็นอริยจิตเป็นวิสุทธิจิตจิตสบายไม่กระทบกระเทือนกับอารมณ์อะไรอะไรก็เข้าไม่ถึงมีแต่ความสบายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินนั่งนอนหากจะมีอยู่บ้างก็เพียงธาตุเพียงขันธ์มันรบกวนเพราะความเจ็บนั้นปวดนี้ตามเรื่องของธาตุขันธ์ที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็แสดงไปตามเรื่องของมันส่วนจิตใจนั้นไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นความผาสุกเย็นใจหากว่าร่างกายไม่แตกอยู่ตั้งกับตั้งกันก็อยู่ไปได้ไม่คิดอยากตายเพราะไม่มีทุกข์อันใดมาบีบบังคับบุญกุศลนั่นแหละเป็นเพื่อนสองของเรา
ในเวลาเดินทางที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏคือความหมุนไปเปลี่ยนมาแห่งภพแห่งชาติมีกุศลสมภารที่เราสร้างไว้เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเพื่อนสองนึกถึงอะไรก็เป็นมาเกิดมาสนองความต้องการมีความสุขความสบายอยู่ภพใดชาติใดก็พออยู่ถ้ามีบุญคือความสุขความสุขไม่ว่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอย่าว่าแต่มนุษย์เราต้องการเลยเขาก็ต้องการเช่นเดียวกับเราแต่เขาไม่มีความเฉลียวฉลาดเหมือนมนุษย์พอที่จะสร้างความสุขขึ้นที่จิตใจได้เหมือนเราเท่านั้นเขาก็อยู่ตามภาษาของเขาไปเราเป็นมนุษย์ที่มีความฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าสัตว์และมีศาสนาเครื่องชี้แนวทางฝ่ายเหตุให้เราได้ดำเนินด้วยความถูกต้องและเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาคือความสุขความพึงใจภายในใจของเราจิตใจเมื่อมีบุญมีกุศลดูก็พออยู่ไปก็พอไปไหนก็พอไปเพราะมีความชุ่มเย็นอยู่ภายในตัวอยู่แล้วจึงสอนให้สร้างตรงนี้ใจเป็นของสำคัญมากยิ่งกว่าวัตถุสิ่งใดทั้งสิ้นใจเป็นรากเป็นฐานใจเป็นผู้ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ตามท่านกล่าวไว้ว่าอเนกชาติสร้างสร้างท่านทาติสร้างอันนี้ติสร้างดังนี้เป็นต้นการท่องเที่ยวในวัฏสงสารนับประมาณไม่ได้มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้บัดนี้เราได้ทำลายแล้วจนคงจักเกลือวิชาในสิ้นสุดลงไปแล้วบัดนี้เราเป็นผู้ไม่เกิดอีกแล้วนี่คือพระโอษฐานของพระพุทธเจ้าที่ทรงลึกคงจักที่พัดผันอยู่ภายในจิตใจให้หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปในภพน้อยภพใหญ่สิ่งนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วเหลือแต่วิวัตตะคือไม่หมุนเป็นความบริสุทธิ์ล้วนๆมีความหมายถึงใจเราทุกคนมีวาสนาด้วยกันพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนไม่ให้ประมาทอำนาจวาสนาของกันและกันเพราะมีอยู่ภายในจิตใจโดยเฉพาะไม่เป็นสิ่งที่จะมาออกร้านค้าขายเหมือนสิ่งของต่างๆแต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตฝังอยู่อย่างลึกไม่มีใครทราบแม้ตัวเองก็ยังไม่อาจทราบได้เพราะมีสิ่งหนึ่งปิดบังอยู่ภายในตัวของตัวเราเองแต่พอที่จะทราบได้ว่าเรามีความเชื่อความเลื่อมใสในศาสนธรรมพอใจในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนานี่เป็นเชื้อเดิมแห่งนิสัยของผู้ที่เคยสร้างคุณงามความดีเคยถือศาสนาเคยสร้างบุญญาที่ผ่านมาแล้วจึงยึดหลักนิสัยเดิมนี้ไว้พอใจกับการความเป็นของตนที่เคยเป็นมาแม้เราจะจำไม่ได้ว่าเราเกิดพบใดชาติใดได้เคยสร้างคุณงามความดีอย่างนี้หรือไม่ประการใดก็ตามเราก็ถือเอาความเป็นของใจเราซึ่งแสดงอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นสักขีพยานได้เลยจิตเคยอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่เป็นหลักใหญ่วาสนาอยู่ที่ใจสร้างแล้วก็รวมเข้าไปสู่ใจโดยลำดับเมื่อวาสนาบารมีของเราแก่กล้าแล้วเรื่องมีวาสนามากน้อยหากจะรู้ภายในตัวของเรานั่นตอนนั้นเป็นตอนที่เปิดเผยเต็มที่แล้วเจ้าของเห็นได้อย่างชัดเจนได้ชมสมบัตินี้ธรรมชาติอันล้นค่าที่ภายในจิตใจของตนทำให้เราเกิดความภาคภูมิในการบำเพ็ญของเราแม้ชาติปัจจุบันถ้าหากเราระลึกชาติใดไม่ได้เราก็จะภาคภูมิจิตใจว่าเราได้เคยทำมาอย่างนั้นจิตใจของเราจึงได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่ต่อให้เราเห็นได้อย่างชัดในโลกนี้พบ
ภูมิของสัตว์นั้นมีมากนับเป็นเราอย่านับเพียงหมื่นแสนภพภูมิเลยมีมากกว่านั้นที่จิตมีทางที่จะเป็นไปได้ต่างๆนานาเพราะสิ่งที่ไม่แน่นอนเหล่านี้แหละและสิ่งที่ไม่ไว้ใจเหล่านี้แหละมีมากซึ่งมีมากพระพุทธเจ้าจึงสอนลงในจุดรวมว่าผู้ใดเป็นผู้ที่จะไปสู่ในภพชาติใดๆต้องขึ้นอยู่กับจิตนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นจงสร้างจิตฝึกฝนอบรมจิตให้ดีเป็นสิ่งสำคัญถ้าอบรมจิตนี้ด้วยดีคือโดยศีลโดยธรรมแล้วจะมีสักกี่ร้อยล้านภพภูมิของสัตว์ก็ตามจิตจะเกิดในภพภูมิที่ดีเท่านั้นเหมาะสมกับวาสนาบารมีของตนสิ่งเหล่านั้นก็เป็นโมฆะไปหมดกับจิตดวงที่มีความดีถ้าจิตไม่มีความดีสิ่งเหล่านั้นใกล้อยู่มากใกล้กับจิตดวงนี้ที่จะสวมใส่เข้าไปได้อย่างง่ายดายพระพุทธเจ้าต้องกีดป้องกันเอาไว้ด้วยพระองค์คำสั่งสอนให้สัตว์โลกทั้งหลายได้พินิจพิจารณาและประพฤติปฏิบัติตามซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องแม่นยำไม่เป็นอย่างอื่นสุขโขปุญญตะอุตตโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญย่อมนำมาซึ่งความสุขเนี่ยสุขทั้งชาตินี้สุขทั้งชาติหน้าภพหน้าสุขไม่มีจืดมีจางสุขไม่เบื่อก็คือสุขด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลคือความสุขใจขอให้พากันพิจารณานี่เรามาบำเพ็ญเป็นการเป็นเวลาเพราะเราเป็นฆราวาสต้องยิ่งเป็นขวนขวายเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อญาติเพื่อวงเพื่อผู้เกี่ยวข้องมากน้อยมนุษย์เราอยู่ที่ไหนต้องมีความวุ่นวายกับกิจการงานเหล่านี้เหมือนกันหมดนั่นเป็นความจำเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำส่วนจิตใจคือการสร้างบุญสร้างกุศลก็อย่าปล่อยอย่าลดละพยายามทำเป็นคู่เคียงกันไปข้างนอกสมบัติภายนอกเราก็มีอาศัยได้ตลอดไปสมบัติภายในเราก็มีอาศัยได้ตลอดไปเช่นเดียวกันกับสมบัติภายนอกและเป็นสมบัติที่เฉพาะของตัวและบุคคลที่จะต้องพึ่งอิงอาศัยสมบัติอันนี้มันเป็นแก้วสารพันนึกอยู่ภายในจิตใจมีความสุขความเจริญในภพชาติต่อไปสมกับมนุษย์เรามีปัญญาเฉลียวฉลาดคาดหน้าคาดหลังเพื่อตัวเองได้โดยถูกต้องและบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักคำสั่งสอนซึ่งเป็นส่วนคารธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วเราก็ไม่ผิดหวังอยู่ในโลกนี้ก็เกิดถูกต้องเหมาะสมแล้วคือภูมิมนุษย์พบหน้าก็จำต้องเหมาะสมเช่นเดียวกันเพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลเป็นผู้พาให้เกิดเป็นผู้พาให้เป็นนี่คือความแน่ใจของผู้สร้างบุญฉะนั้นในวสารแห่งการแสดงธรรมนี้ขอบุญญาณุภาพขององค์สมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้าพร้อมทั้งประธรรมและประสงค์จงคุ้มครองท่านทั้งหลายให้มีความสุขกายสบายใจอย่าได้มีโรคาพยาธิอันใดมาเบียดเบียนทำลายให้ได้บำเพ็ญคุณงามความดีเป็นสติกำลังความสามารถของตนจนถึงวันอวสานสุดท้ายสมกับความมุ่งมั่นปรารถนาดังที่ท่านทั้งหลายมุ่งไว้แล้วโดยทั่วกันจึงขอยุติเพียงเท่านี้ครับธรรมชาติที่อิ่มนั้นเราจะนำมาพูดกันได้ก็มีรูปลักษณะพอที่จะนำมาพูดได้แต่ก็ไม่มีใครสงสัยบรรดาผู้อิ่มแล้วท่านผู้อิ่มโลกและทุกอย่างหรืออิ่มธรรมและทุกอย่างทำไมถึงว่าอิ่มโลกอิ่มธรรมคือไม่ติดทั้งโลกติดทั้งธรรมจึงเรียกว่าอิ่มผู้ที่อิ่มและเช่นนั้นท่านจะเป็นนิพพานเต็มที่ไม่อิ่มท่านจิตเป็นนิพพานจิตที่อิ่มเต็มตัวเต็มที่
อันการจะเชิญว่าทำมีทางมีน้ำหนักเท่ากันก็เป็นกิริยาสมมติทั้งหมดอันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ใช่สมมติไม่ใช่วิสัยธรรมะถ้าเทียบกันได้เท่านั้นอยากดูอิ่มใครจะนำมาแจงได้ไหมความอิ่มนั้นมีรูปลักษณะอย่างไรมีอาการอย่างไรแสดงไม่ได้แต่ก็ไม่มีใครสงสัยเพราะต่างคนต่างเคยรับทานจนถึงความอิ่มด้วยกันมาเป็นประจำอย่างนี้ถ้าอิ่มเต็มที่แล้วมันต้องรู้ตัวเองจิตเมื่ออิ่มเต็มที่แล้วก็อย่างนั้นเราก็พูดถึงเรื่องนิพพานตูนก่อนแล้วเราก็พูดอย่างนี้แล้วก็แยกไปเลยมันมีเวลาเนี่ยความอิ่มของเราที่อิ่มอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วรับทานใหม่ๆเนี่ยแล้วศูนย์ไหนล่ะรู้อยู่ไหมศูนย์ไปไหนไหมมีความอิ่มนะเวลาเนี้ยต่างคนต่างรับทานด้วยกันอิ่มแล้วก็มาคุยธรรมะอันนี้นะความอิ่มนั้นประจักษ์อยู่ไหมประจักษ์แล้วนำมาแสดงออกได้ไหมว่าเป็นรูปลักษณะอะไรแสดงไม่ได้แล้วศูนย์ไหมล่ะไม่ศูนย์นะรู้อยู่กันพอนั่นอย่างนั้นเลยถามสองข้อคนเคยสร้างบารมีมาก่อนนั่นนี่อะไรว่ามันก็กระโดดยอดไปเลยตั้งข้อสังเกตเข้าใจในขณะนั้นพูดถึงบุญเรื่องบาปเรื่องเหล่านี้มันไปลบล้างความลบล้างหนามนะหนามมีการทางเพราะว่าไม่มีมันลบล้างนรกสวรรค์มันลบล้างบุญลบล้างบาปนั่นแหละมันเป็นทำนองเดียวกันกับเขาเดินไปด้วยความประมาทตามสายทางมีความมีหนามก็ไม่ระวังมีหัวตอมันก็ไม่ระวังมีหินอยู่ท่านก็ไม่ระวังความเข้าใจว่าไม่มีนั่นแหละมันเหยียบความเหยียบหนามก็เหยียบในขณะที่เข้าใจว่าหนามไม่มีนั่นแหละมันโดนสะดุดก็ในขณะที่โดนสะดุดก็คือขณะที่เข้าใจว่าหัวตอไม่มีหรือหินไม่มีนั่นเองมันโดนเพราะความมีอยู่นั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำคัญว่าไม่มีความสำคัญว่าไม่มีนี่ลบล้างสิ่งมีอยู่นั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นคนจึงต้องเหยียบความเหยียบหนามตกเหวตกบ่อกันโดนสะดุดกันโดนนั่นโดนนี่กันเข้าใจว่าไม่มีอะไรแล้วโดนเอานั่นผู้นั้นผู้เจ็บผู้เข้าใจว่าไม่มีผู้เข้าใจว่ามีผู้นั้นระวังไม่ค่อยเจ็บเดินไปตามถนนทางก็ดูถนนทางให้ชัดเจนขวากน้ำก็ไม่เหยียบหินก็ไม่โดนตอไม้ก็ไม่โดนผู้นั้นปลอดภัยเพราะผู้นั้นระวังเพราะเข้าใจว่าสิ่งนั้นมีอยู่อาจจะมีอยู่ในสถานที่ใดก็ได้ความระวังไปตลอดสายนั่นคือความไม่ประมาทผู้นั้นปลอดภัยกว่าคนที่ไปด้วยความประมาทแต่ว่าอะไรไม่มีเหมือนกันสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในโลกที่นี่บาปบุญก็มีอยู่ในโลกเหมือนกันเคยมีมาตั้งแต่การไหนบาปก็ดีบุญก็ดีนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีเป็นสิ่งที่มีอยู่ส่วนความสำคัญเราจะว่ามีหรือไม่มีก็ตามสิ่งนั้นมีอยู่แล้วแต่สำคัญไม่มีก็สำคัญเฉยๆไม่สามารถลบล้างสิ่งที่มีอยู่แล้วได้เช่นเดียวกับเราสำคัญว่าหนามไม่มีหัวตอไม่มีเป็นความสำคัญเฉยๆสิ่งนั้นมีอยู่ไม่ขึ้นอยู่กับการสำคัญและไม่สำคัญของใครลบล้างไม่ได้ในผู้ที่จะโดนบาปโดนนรกก็คือผู้ที่เข้าใจว่านรกไม่มีนั่นแหละบาปไม่มีนั่นแหละมันโดนไม่มีผู้ใดจะไปโดนจะไปตกนรกกับผู้ที่ว่านรกไม่มีนั่นแหละบางทีจะโดนบาปเป็นความทุกข์ทรมานก็คือผู้เข้าใจว่าบาปไม่มีนั่นแหละผู้นั้นไม่ระวังเหมือนกับคนเดินทางไม่ระวังว่าขวากว่าหนามมีว่าหัวตอมีว่าก้อนหินสิ่งที่จะโดนเท้าไม่มีนั่นแหละโดนเอาเหยียบเอาเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นไปตาม
ความสำคัญแล้วคนตาบอดนี่มันมองเห็นอะไรนี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาโดนมันได้เพราะมันไม่เห็นทำมีทำไมข้าไม่เห็นแล้วก็โดนไม้กับตาบอดนั้นโดนเก่งกว่าเขามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตาบอดมันขึ้นอยู่กับความมีอยู่ของมันพวกเรามันบอดว่าไงแต่สิ่งที่มีอยู่มันยังโดนมีอยู่อย่างหยาบๆเป็นนิสัยของตามองเห็นได้อย่างชัดๆมันยังโดนได้เหยียบได้สิ่งที่เป็นของละเอียดทำไมมันจะโดนไม่ได้เรายังเชื่อเราอยู่หรือตาบอดขนาดนี้ยังอวดว่าตัวเป็นอยู่เลยพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนตาบอดโลกวิถูตัมด้วยรู้แจ้งเห็นจริงโลกทุกอย่างโลกนอกโลกในรู้ตลอดทั่วถึงโลกทิพย์โลกธรรมดารู้หมดโลกทิพย์ก็คือสามารถได้มองเห็นด้วยพระจักรญาณทิพย์โสตทิพย์จักรพระองค์มีทิพย์ถึงโลกทิพย์พระองค์ก็มีเครื่องรับทิพย์ดูอย่างวิทยุสิโทรทัศน์สิแต่ก่อนใครเห็นมีเมื่อไหร่พูดกันเชื่อเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวนี้มันเกินแล้วทำลายคนมันก็ที่หายลายตัวไปมันก็ยังพอใจเห็นไหมล่ะมันก็สามารถเขาทำกันอยู่ที่ไหนโลกไหนมันก็เอามาดูได้อยู่ในบ้านของตัวเองมันดูได้เห็นได้พี่นางสินั่นแหละของมีอยู่นั่นแหละเขาทำกันอย่างนั้นมันมีอยู่นั่นมันมีเครื่องรับมันก็ได้โทรทัศน์เขาชกมวยเมืองไหนเนี่ยมันมาเปิดดูได้หนึ่งดูแต่ก่อนมันมีได้เมื่อไหร่จะปฏิเสธได้หรือว่าสิ่งนี้มันไม่มีแต่มันไม่สามารถที่จะทำขึ้นให้ปรากฏชัดเจนได้อย่างทุกวันนี้มันก็อย่างนั้นแหละพระพุทธเจ้ายิ่งฉลาดแหลมคมกว่าพวกนี้เป็นไหนโลกทิพย์มันต้องไปหาเครื่องอะไรมาเป็นเครื่องประกอบโลกทิพย์ก็พระองค์ก็มีธรรมทิพย์นี่อย่างทิพย์โสตเนี่ยหูทิพย์เสียทิพย์ประจักษุญาณตาทิพย์เสียมันใช่ตาเนื้อสิ่งที่มองควรจะแต่ตาเนื้อพระองค์เอาตาเนื้อดูสิ่งที่ควรจะหูเนื้อก็เอาหูเนื้อฟังสิ่งที่ควรจะหูทิพย์ก็เอาหูทิพย์ฟังสิ่งที่ควรจะตาทิพย์ก็ตาทิพย์ฟังเพราะมันมีอยู่ทุกแง่ทุกมุมมีอยู่หลายขั้นหลายตอนทั้งหยาบทั้งละเอียดโลกนี้คำว่าสัตว์นั้นไอ้สัตว์อันใหญ่ๆโตๆอย่างสัตว์ในทะเลนี่ช้างนี่มันก็มีเล็กกว่านั้นออกมามันก็มีจนกระทั่งเชื้อโรคมันละเอียดขนาดไหนถ้ามีเครื่องกล้องขยายกล้องส่องมันก็ไม่เห็นการทำตามนี้ของเราไม่เห็นแล้วเมื่อไม่เห็นมันเป็นอันตรายกับคนได้ไหมคนไม่เห็นเป็นโรคฮิวาเป็นต้นมันทำลายคนตายมาเท่าไหร่แล้วมีพ่อไม่มีเครื่องทันมานั้นมันมีเครื่องแล้วที่ถูกจนป้าก็รู้โอ้โรคฮิวาน้ำมีเชื้อโรคสิ่งที่เราไม่เห็นมันเป็นภัยต่อเราเราไม่เห็นนะว่ามันไม่มีมันผิดสิ่งที่มีมันมีอยู่ต้องระมัดระวังพระพุทธเจ้าสอนว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์ทุกพระองค์สอนอย่างนี้ทั้งนั้นไม่มีองค์ใดที่จะกล้าก่ายในการสอนโลกเพราะทรงรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันมาไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดสอนแบบเดียวกันหมดสอนอัดสอนทำไม่ได้ก้าวก่ายกันแม้นิดหนึ่งเลยเพราะทรงรู้ทรงเห็นธรรมชาติแห่งความจริงเหล่านั้นเหมือนกันการสอนจึงสอนแบบเดียวกันเราไม่รู้ไม่เห็นเหมือนสิ่งนั้นไม่มีนี่แหละมันต่างกันอย่างนี้กับคนเราดูหากพระพุทธเจ้าเหมือนกับคนเราทั่วไปนี้จะยอมจำนนพระองค์ว่าเป็นพุทธังสนังกัจฉามิได้ยังไงทำมังสังฆังสนังกัจฉามิให้เสียเวลาเหนื่อยเปล่าๆทำไมก็เพราะท่านวิเศษเลิศกว่าเราไม่รู้ท่านรู้
เราไม่เห็นท่านสามารถเห็นสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เราไม่เห็นท่านสามารถทำงานสิ่งที่เราทำไม่ได้ท่านทำได้สิ่งที่เราละไม่ได้ท่านละได้นั่นที่เป็นของอาจารย์ก่อกันก็เป๊ะเพราะเป็นเห็นนี่เองสมรรถภาพคือความสามารถต่างกันการสอนอัดสอนทำก็ลุ่มลึกละเอียดละออสุขุมถึงจิตถึงใจเพราะคนรู้แล้วเห็นแล้วจึงนำมาสอนไม่มีการกระทบกระทานสอนตามสิ่งที่ทรงรู้แล้วเห็นแล้วทั้งวิธีการดำเนินวิธีละวิธีสอนวิธีบำเพ็ญให้เกิดให้มีให้เจริญขึ้นโดยลำดับเป็นแต่วิธีที่ทรงรู้ทรงเห็นทรงได้รับผลมาแล้วทั้งนั้นนำสิ่งเหล่านี้มาสอนโลกจึงหาทางผิดไปไม่ได้เห็นแล้วทุกอย่างนำมาสอนโลกใครจะพูดด้วยความถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีในโลกนี้ว่างั้นถึงความเป็นอรหันต์สาวกนำธรรมที่จะนำมาสอนโลกมีกว้างแคบยากละเอียดต่างกันกับพระพุทธเจ้าอยู่มากเพราะอันหนึ่งพุทธวิสัยเป็นนิสัยของพระพุทธเจ้าอันหนึ่งสาวกวิสัยเป็นนิสัยของสาวกแต่ความบริสุทธิ์นั้นเหมือนกันในแง่ของสมมุติแห่งธรรมที่จะนำออกมาให้สอนสั่งสอนโลกนี้ไม่มีใครจะเสมอพระพุทธเจ้าทรงแสดงได้อย่างละเอียดกว้างขวางแม้แต่สาวกด้วยกันก็ยังต้องผิดกันเช่นพระสารีบุตรมีความเฉลียวฉลาดมากอุบายวิธีการสั่งสอนแหลมคมมากรองพระพุทธเจ้าลงมาพระโมคคัลลานิทาตดานุภาพมีกรองพระพุทธเจ้าลงมาดีไปคนละด้านละทางอย่างพระนุรุทธะสามารถรู้เรื่องปราชิตนิชาคือวาระจิตของคนอื่นคนใดก็ตามแม้แต่เทวดาพระนุรุทธะทราบโดยละเอียดละออเราจะเห็นได้ขณะที่พระองค์ทรงทำหน้าที่ปรินิพพานเมื่อประธานโอวาทวาระสุดท้ายโอวาทในวาระสุดท้ายนั้นก็เป็นภาษาไทยเท่านั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เราเตือนเธอทั้งหลายสังขารมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปดับไปอยู่อย่างนี้เป็นประจำทรงพิจารณาสังขารถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทในพระโอวาทที่ทรงสอนในวาระสุดท้ายเราจะหมายถึงสังขารอะไรแล้วขณะที่ฟังนั้นมีแต่พระสงฆ์สาวกทั้งนั้นอย่างน้อยก็เป็นภาพที่มุ่งหน้ามุ่งตาถึงจะเป็นกัลยาณปุถุชนก็เป็นผู้มุ่งต่อธรรมอย่างนี้แล้วนอกจากนั้นก็เป็นพระโสดาสกิทาอนาคาพระอรหันต์กันแล้วญาติโยมไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในขณะนั้นพระองค์จะทรงแสดงสังขารประเภทนี้หมายความลึกตื้นอย่างละเอียดขนาดไหนถ้าไม่หมายถึงสังขารตัวอยู่ภายในจิตที่ปรุงยับตลอดเวลาเราเชื่อแน่เหลือเกินว่าพระโอวาทวาระสุดท้ายจะต้องอย่างถึงสังขารที่ละเอียดสุดเพื่อไปพระนิพพานในขณะนั้นเท่านั้นแต่จะตีความหมายว่าสังขารต้นไม้ภูเขามันเป็นของไม่เที่ยงนะสาวกทั้งหลายสาวกก็ว่าแต่ละ 1% เท่านั้นแหละใน 99% ก็อย่างลงสังขารธรรมคือความปรุงของจิตนี้ให้เหมาะสมกับปัจฉิมโอวาทโดยศาสดาผู้สำคัญจากพระนิพพานในขณะนั้นเจ้าทำหยาบๆมาแสดงเป็นธรรมดาได้เพราะเวลานั้นไม่ใช่เวลาธรรมดาเป็นวิสามัญเวลาวิสามัญธรรมดาเป็นวิสามัญหนึ่งจะปฏิพันธ์อยู่แล้วในขณะนั้นสองพระสงฆ์ที่เฝ้าพระองค์อยู่เวลานั้นมีแต่ผู้เตรียมพร้อมแล้วตั้งแต่พระอรหันต์ลงมาจนกระทั่งถึงกัลยาณปุถุชนคือที่สุดเรื่อยลงมาเป็นจำต้องรับสั่งถึงเรื่องสังขารภายในทีเดียวเราแน่ใจดูนี่นะพอจากนั้นแล้วก็ปิดพระโอษฐ์ทรงทำหน้าที่ไปนิพพานในขณะที่ทำหน้าที่นั้นพระสงฆ์สาวกก็ห้อมล้อมอยู่พานุทะก็อยู่ที่นั่นด้วยเมื่อ
ลงเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอันเป็นรูปฌานสี่แล้วก็ก้าวเข้าสู่อรูปฌานสี่คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอาจินจัญญาตนะเนรญญาณสัญญาญตนะแล้วก็ก้าวเข้าสู่สัญญาเวทายตนิโรธสมาบัติลำดับสัญญาและเวทนาขณะนั้นระงับเงียบบรรดาพระสงฆ์ที่อยู่นั้นเกิดความสงสัยนี่พระพุทธเจ้าปฏิภาณนั่นหรือทานุทะเป็นผู้บอกฟังดิยังไม่ไปนิพพานกำลังประทับอยู่ที่สัญญาเวทายตนิโรธพอพระจิตเสด็จเคลื่อนถอยออกมาจากสัญญาเวทายตนิโรธก็บอกโดยลำดับจนกระทั่งถึงพระจิตบริสุทธิ์ธรรมดาคือลงมารูปฌานสี่ก็ลงมารูปฌานสี่จนกระทั่งถึงพระจิตบริสุทธิ์ธรรมดาทีนี้ก้าวเข้าไปอีกก็บอกฟังท่าบอกโดยลำดับนั่นฟังสินี่แหละพระจิตวิชาสามารถรู้พระจิตของพระพุทธเจ้าแม้บริสุทธิ์เพียงไรก็สามารถรู้นั่นถ้าเป็นของศูนย์รู้ได้ยังไงจิตบริสุทธิ์แล้วศูนย์รู้ได้ยังไงไม่ศูนย์ที่ถึงรู้ได้พระอนุทะก็เป็นพระอรหันต์แล้วพระอนุทะก็ไม่ศูนย์สามารถรู้พระจิตของพระพุทธเจ้าที่กำลังเสด็จก้าวเข้าสู่ฌานใดปฐมฌานนี้เป็นสมมุติฌานแต่ละฌานเป็นสมมุติเมื่อจิตวิมุตติคือพระจิตของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นวิมุตติแล้วผ่านไปในฌานไหนผู้บริสุทธิ์ธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั้นผ่านไปในฌานใดพระอนุทะบอกโดยลำดับกำลังเสด็จเข้าฌานนั้นฌานนั้นฌานนั้นเพราะมีสมมุติเป็นเครื่องพาดพิงพอพูดได้ว่าพระจิตที่บริสุทธิ์นั้นกำลังก้าวเข้าผ่านฌานนั้นฌานนั้นถ้าไม่มีสมมุตินี้เข้าไปเกี่ยวข้องเลยถ้าจิตนั้นแม้จะมีอยู่เพียงไรก็ตามพูดไม่ได้ให้พอออกจากปฐมจากจตุตฌานแล้วไม่เสด็จเข้าสู่รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ก็ไม่เสด็จเข้ารูปฌานสี่ก็ผ่านมาแล้วนั่นน่ะที่นี่ปรินิพพานในท่ามกลางแห่งสมมุติทั้งสองคือรูปฌานก็เป็นสมมุติรูปฌานก็เป็นสมมุติถ้าออกเสด็จออกท่ามกลางพอถึงจุดถึงตรงนั้นแล้วพระอนุทะก็หมดวิสัยว่าที่นี่ปรินิพพานแล้วนะคือไปพาดพิงกับอะไรอีกไม่มีเฉพาะพระสรีระในขณะนั้นไม่ได้เห็นชัดเจนอันนั้นที่นายมีพระอนุทะท่านสามารถอันนั้นพระสงฆ์เหล่านั้นเป็นพระหลานก็จริงแต่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านปริยัติวิชาเหมือนพระอนุทะและจึงสมนามว่าพระอนุทะเป็นเอระคะทางปริยัติวิชาสามารถรู้วาระจิตของใครๆได้ทั้งนั้นให้แต่เทวดาที่มาเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าขณะที่พระองค์ปรินิพพานแล้วจะเอานำพระสรีระออกทางทิศใดนี่ก็ต้องพระอนุทะเป็นผู้บอกพระอนุทะพระเทวดาทั้งหลายไม่ต้องการให้ไปทางทิศนั้นทิศนั้นต้องการให้ไปทางทิศนั้นน่ะรู้จนกระทั่งถึงความประสงค์ของเทวดาฟังสิแล้วเอาไปทางทิศอื่นก็ไม่ได้จริงๆต้องไปทางทิศที่เทวดาทั้งหลายต้องการตามที่พระอนุทะบอกไว้แล้วไปทางนั้นไปได้เวลาจะถวายเพลิงพระองค์ก็ยังถวายไม่ได้เทพทั้งหลายยังไม่ยินยอมให้ถวายพระเพลิงเพราะพระกัสสปะพระมหากัสสปะกำลังเดินทางมากราบพระสรีระสดของพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นแล้วถึงจะทำได้แม่ทั้งที่เวลานั้นก็ไม่ทราบพระกัสสปะอยู่ที่ไหนทางเด็กมันสุดวิสัยไม่สำหรับพวกเราแต่สำหรับพระอนุทะไม่ได้สุดวิสัยเหมือนบอกคนตาบอดเขายังเขาจะว่าพระอนุทะนั้นเป็นบ้าอยู่คนเดียวพูดอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวเทวดาที่ไหนพระกัสสปะที่ไหนไม่เห็นนี่แล้วก็ไม่นานพระกัสสปะก็มาพาบริษัทบริวารมากราบพระสรีระสดของพระองค์แล้วก็จากนั้นมาที่นี่พระทานถวายเพลิงท่านได้
ไม่มีอะไรขัดข้องก็ถวายผมก็ทุบเลยตอนแรกถวายไม่ได้ถวายผมไม่ได้ถวายก็ไม่ไหม้ทำเลยนั่นเป็นความจริงทุกอย่างเพราะอันนี้เป็นวัตถุอันนั้นเป็นใจที่ทำนานที่ทายออกมาทายมาก็เป็นตามนั้นจริงๆเห็นไม่ให้ออกทางทิศนั้นทิศนี้ให้ออกทางทิศเหนืออย่างนี้เทวดาทั้งหลายมีความต้องการอยากให้พระเจ้าสดของพระองค์ออกทางด้านทิศเหนือนี่ออกไปทางที่อื่นก็ไม่ได้นะฝืนไปไม่ได้ต้องออกทางทิศนั้นเราไม่เห็นตัวแต่ว่าพระเจ้าสดไปไม่ได้ทำให้หนักให้อะไรไปไม่ได้ไม่เคลื่อนย้ายไปเอาเฉยๆนี่จีวันนั่นพลังของวิชาสดานุภาพของพวกเทวดาทั้งหลายนี่พลังเราไม่มองเห็นที่เราปาไม้ตัวนี้พลังอันหนึ่งมันที่เราปาไม้ไปพลังอันหนึ่งที่มันหนุนไม้ให้ตกไปโน่นตกนี้เรามองไม่เห็นแต่ไม้เท่านั้นหรือธนูยิงไปจากแหลมหรือยิงปืนออกไปจากกระบอกปากกระบอกปืนมันพุ่งไปไหนพลังเรามองไม่เห็นมันไปได้ยังไงมันไม่มีพลังไปได้ยังไงนั่นคืออันนั้นแหละมันลึกลับเราจะลึกลับหรือละเอียดยิ่งกว่าศาสนาถึงแล้วนี่ไม่นอกเหนือวงคำสอนพระเจ้าทรงรู้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแสดงเห็นชัดเจนพระสาวกแต่ละองค์มีความสามารถต่างกันเพียงได้รับเอราคาจากพระองค์ที่ทรงตั้งองค์นั้นเป็นเอราคาในทางนั้นเช่นพระปุณณมันตนีบุตรเป็นเอราคาในทางธรรมกถึกเอกไม่มีใครเสมอว่าพระสารีบุตรเป็นทางปัญญาเนื้อสลับทางด้านปัญญาพระโมคคัลลาเก่งทางนิทานสดานุภาพพระปุณณมันตนีบุตรอย่างที่ท่านอาจารย์มั่นท่านพูดเข้าทีนะท่านเทศเน้นหนักลงในสันเลขธรรม10 ประการพระปุณณมันตนีบุตรเทศสอนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายสันเลขธรรมแปลว่าทำเครื่องขัดเกลากิเลสมี10 ประการ1อปิชตาเป็นให้เป็นผู้มักน้อยอย่าพลุงพลังออกที่ถามพลุงพลังให้เป็นผู้มักน้อยจะมีมากเพียงไรให้เป็นผู้มักน้อยเอาแต่พอสิ่งที่เป็นของจำเป็นเท่านั้นใช้สอยดื่มอะไรก็แล้วแต่ลองลงมาก็สันโดษความยินดีทำในตามสังฆนิกาอยากคุกคีซึ่งกันและกันให้เป็นในร่ำในหลักวิเวกตาเป็นผู้ชอบที่สถานที่วิเวกสงบอันไม่ที่พวกท่านวุ่นวายกับสิ่งก่อควรทั้งหลายวิริยาลัมพาให้เป็นผู้หนักในความเพียรประกอบความภาคเพียรในอิริยาบถทั้ง4ให้เป็นไปด้วยความเพียรเป็นลำดับศีลรักษาให้ดีศีลเป็นสมบัติอันล้นค่าสำหรับพระไม่มีสมบัติอะไรที่จะของพระที่จะสง่าผ่าเผยยิ่งกว่าความเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นผู้อาถรรพ์ด้วยสมาธิทำจิตใจให้แน่นหนามั่นคงอย่าให้ว่าแวกคลอนแคลนเป็นเหมือนหินทั้งแท่งเพราะความมั่นคงของจิตที่เป็นสมาธิปัญญาพิจารณาไข้ควรให้ละเอียดละออตลอดทั่วถึงกิเลสมีหลายประเภททั้งส่วนสันหย่นหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดทั้งภายนอกภายในคอยจะค้าเข้ากันอยู่เสมอให้ใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาด้วยดีเพราะอำนาจแห่งวิริยาลัมพาคือประกอบความเพียรด้วยสติปัญญาเสมอวิมุตติเนี่ยเมื่อสติปัญญาศรัทธาความเพียรเต็มที่ไม่หยุดไม่ถอยแล้วความหลุดพ้นก็ปรากฏขึ้นมาที่จิตดวงนั้นเองวิมุตติญาณทัศนะเมื่อได้หลุดพ้นแล้วญาณความรู้แจ้งชัดว่าหลุดพ้นแล้วก็ย่อมเกิดขึ้นมาในขณะเดียวกันนี่คือสันเลขธรรมที่พระปัญญาทัพ
คุณมันตานีบุตรซึ่งเป็นธรรมะตระกูลเอกท่านเทศธรรมะจะเน้นหนักลงในธรรมตรงนี้ซึ่งเป็นธรรมเหมาะสมมากสำหรับพระเรา นี่วิธีการดำเนินงานของพระท่านดำเนินอย่างนี้เป็นผู้มากน้อยนะฟังดูอย่างลดลงมาอยู่กับสันโดษอย่าให้เลยความสันโดษไปยินดีเฉพาะสิ่งที่มีอยู่เท่านั้นถึงได้ไม่มีอย่างแสดงความโลภโลเลผิดวิสัยของพระอสังขมิกาอย่าคุกคีตีโมงซึ่งกันและกันโดยหาไม่ได้มีอย่างไม่ได้นอกจากธรรมศาสตร์ศึกษากาเลยนะธรรมศาสตร์ศึกษาที่จะสนทนาธรรมะเพื่อเป็นอัตเป็นธรรมเป็นข้อปลดเปลื้องกิเลสหรือเป็นคติซึ่งกันและกันตามเวลาวิเวกตาที่ไหนขนาดให้มุ่งให้แสวงทันว่าอันนี้วิริยาลัมพาคือความประกอบความภาคเพียรในทุกอิริยาบถอย่าให้สติได้ปราศจากจิตเป็นตัวขนองจิตเป็นตัวดื้อด้านจิตเป็นตัวดีดโลดเต้นเพ่งกระโดดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละตัวเหตุที่สร้างกองทุกข์ทั้งหลายที่คือตัวนั้นเพราะฉะนั้นจึงใช้สติปัญญาขุดค้นตรงนั้นและให้กำหนดดูให้รู้มันคิดไปเรื่องอะไรส่วนมากคิดแต่เรื่องที่จะผูกมัดตัวเองก่อฟืนก่อไฟให้มันเผาลนตัวเองด้วยความคิดความปรุงต่างๆนี่คือว่าโรงงานมันสร้างวัฏจักรมันสร้างที่ตรงนั้นจิตนี่แหละคือวัฏจักรมันสร้างเครื่องวัฏจักรหมุนตัวเองก็อยู่ในจิตนี้จึงต้องใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาด้วยทำ3 4 5 ข้อนี้เป็นธรรมสำคัญมากพระสงฆ์ในครั้งพุทธกาลท่านเดินอย่างนี้พูดกันก็พูดในสันเลขธรรมไม่พูดถึงเรื่องการบ้านการเมืองการรบราการได้การเสียการซื้อถูกขายแพงงานราชการงานราชการนี่งานราชการทำนั้นทำนี้เอาเรื่องโลกเรื่องสงสารมาพูดไม่มีแต่นั่นเป็นเรื่องของโลกว่าของโลกเขาเรื่องของธรรมเรื่องของเราอย่างไรกิเลสจะหลุดลอยไปฟาดลงไปตรงนั้นนี่แหละเป็นงานของสมณะแท้ดังที่เคยพูดแล้วต้นก็ยกให้เจสาโลมานะขาทั้งตาแต่ตัวตั้งแต่ท่านเอาหมดบูชาจะมอบงานนี้ให้แล้วก็บอกสถานที่ที่ประกอบให้เป็นสำนักงานของเราที่เหมาะสมคือที่เช่นไรคือวิเวกตานั่นเองไม่ไปไหนอาถรรพ์สักคณิกาไม่ต้องวุ่นวายกับใครเป็นห่วงเป็นใยกับใครวิริยาลัมพาประกอบความภาคเพียรพิจารณาเจสาโลมานะขาทันตาไหลโตตลอดอาการทั้งสองภายในภายนอกเอามาเทียบเทียงกันให้ได้สัตว์ได้ส่วนด้วยความเป็นของนิจจังทุกขังอนัตตาหรือโดยความเป็นปฏิภาณอธิธรรมแปดหน้าผีดิบพิจารณาลงให้มันชัดเจนความจริงมีอยู่กับตัวของเราทุกคนทำไมจะไม่เห็นเรื่องอัดเรื่องทำคำว่าปฏิกูลมันดูได้เลยในตัวของเรานี้มีแต่หนังบางๆมันหุ้มมันนั้นเป็นเครื่องหลอกทางตาแล้วเข้าไปข้างในมีอะไรอย่างลงไปตามความจริงทำไมจะไม่เห็นพระพุทธเจ้าสอนอย่างเปิดอย่างเผยสอนของมีอยู่เต็มในร่างกายของเราทุกคนทำไมจึงไม่รู้ไม่เห็นผิวหนังบางๆเท่านั้นน่ะมันหลอกไว้นี่ถ้าไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ไม่ว่าหญิงว่าชายมีแต่แมลงวันตอมหึงไปหมดพอดูได้เฉพาะผิวหนังบางๆผิวบางๆพอเลยก็ไปนั้นก่อนเยิ่มไปโดยบุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองแล้วเข้าไปเท่าไรก็ยิ่งเต็มไปด้วยของปฏิกูลทั้งนั้นนี่ไปชาติผีดิบก็คือเราพิจารณาให้มันเห็นชัดเลยข้างนอกก็เหมือนกันไม่ว่าหญิงว่าชายมันเหมือนกันนี้ครับคำว่าโลกุวิภูถ้ารู้แจ้งเห็นจริงนี่ชัดดูที่ไหนมันชัดหมดเพราะมันเหมือนกัน นี่แหละงานของพระถ้าจะเป็นดูอสุภะทุกขังก็ให้มันชัดเจนถึงความจริงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาชนิดใดก็ตามในใจรักขนาดในทางใดพิจารณาให้เห็นประจักษ์เพราะอย่างนี้สำหรับผมเองนี่ทุกขังมันประจักษ์ วาระสุดท้ายอนัตตามันเลิกกันไปหมดเลยมันเป็นนาทุกขังจริงเวลาทุกมันบีบคั้นเราได้เห็นทุกชัดเจนในตอนนั้นเพราะอย่างนี้เวลานั่งหามนุ่งหามค่ำเลย
ไม่ให้มันโลกวาดมันไปสติปัญญามีเท่าไรสุดค้นมันไปคนเราเมื่อจะตายจริงๆแล้วมันไม่ยอมตายง่ายมันต้องหาอุบายวิธีช่วยตัวเองจนได้นี่สติปัญญาจะเกิดในขณะนั้นขณะที่เจ้าของพยายามช่วยตัวเองอัตตาหิตโนนาโถขึ้นแล้วอะไรอย่างนั้นทุกครั้งอริยสัจจังถ้าว่าทุกเป็นของจริงเราก็ถือว่าเป็นค่าศึกต่อเราไม่ต้องการเราไม่อยากพบอยากเห็นแต่ไม่อยากพบอยากเห็นเท่าไหร่ก็ยิ่งปรากฏเด่นชัดขึ้นภายในร่างกายเพราะมันมีอยู่ที่นี่เมื่อได้ใช้สติปัญญาพิจารณาลงไปแยกแยะกันเรื่องสกลกายกับทุกขเวทนากับใจสามอย่างเป็นสำคัญดูอาการใดของร่างกายมันก็มีอยู่ตามสภาพของมันไม่เห็นมันแสดงว่ามันเป็นทุกข์อย่างไรมันไม่ทราบความหมายของทุกข์ด้วยซ้ำร่างกายก็อยู่แม้จะเต็มอยู่ในร่างความทุกข์จะเต็มอยู่ในร่างกายทุกส่วนแต่ร่างกายก็หาได้ทราบความหมายแห่งความเป็นทุกข์ของมันไม่เวทนาคือความทุกข์ก็ไม่ทราบความหมายของตนเอง สุดท้ายก็คือใจไปสำคัญมากมายย้อนหน้าย้อนหลังพิจารณายิ่งทุกข์เกิดขึ้นมากเท่าไรสติปัญญาจะต้องหมุนติ้วนอนตัวไม่ได้นะนั่งละตอนมันจะ เกิดปัญญาเฉลียวฉลาดทันเหตุการณ์แล้วเอาตัวรอดได้พอพิจารณาเข้าไปดูร่างกายเอาอันไหนเป็นทุกข์ถ้าดูแล้วร่างกายนี่มันมีมาตั้งแต่วันเกิดทุกอันนี้เดี๋ยวนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เป็นเจ็บปวดตามข้อตามกระดูกตามแข้งตามขาในขณะที่นั่งนานมันเพิ่งเกิดขึ้นอย่างนี้หากว่าแข้งว่าขาว่าหนังว่าเนื้อมันเป็นตัวทุกข์ทำไมเวลาทุกข์ดับไปแล้วสิ่งนี้จึงยังเหลืออยู่มันเป็นอันเดียวกันได้ยังไงถ้าเดินเดียวกันต้องดับด้วยกันทุกข์เกิดขึ้นอันนี้จึงปรากฏขึ้นมาทุกข์ดับไปอันนี้ต้องดับไปด้วยอันนี้ทุกข์ดับไปมันก็มีอยู่ทุกข์เกิดขึ้นมันก็มีอยู่แล้วใจเล่านะใจเป็นทุกข์เหรอถ้าใจเป็นทุกข์ทุกข์ดับไปใจทำไมไม่ดับไล่มันเข้าไปไล่มันไปไล่พอใจมันยิ่งจ่อนะสติยิ่งจ่อปัญญายิ่งทะลุเข้าไปแทงเข้าไปนั่นแหละหมุนติ้วถ้าเป็นนักมวยก็เรียกเข้าวงในเผลอไม่ได้ทางเข้าวงในอันนี้มันเข้าวงในแล้วสติปัญญาต้องหมุนติ้วต่อให้ต่อมันก็เข้าใจซึ้งลงไปพอซึ้งลงไปแล้วกายก็สักแต่ว่ากายโอ้จริงอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กายเองก็ไม่ทราบว่าตนเป็นทุกข์ทุกข์เองก็ไม่ทราบว่าตนเป็นตัวทุกข์ต่างอันต่างไม่ทราบความหมายของกันเช่นเดียวกับไฟไม่เชื้อก็ไม่ทราบความหมายของไฟก็ไม่ทราบความหมายของตนและไม่ทราบความหมายของเชื้อแต่ก็ลุกลามไปตามธรรมชาติทั้งนั้นนี่ร่างกายกับทุกขเวทนามันก็ต่างอันต่างไม่ทราบความหมายผู้ที่ทราบความหมายและผู้ที่ยึดถือสำคัญมันหมายจนหลงงมงายก็คือจิตย้อนธรรมะจิตพิจารณาอีกมันก็แยกกันได้เข้าใจชัดเจนพอทราบว่ากายเป็นของจริงเต็มส่วนเวทนาเป็นของจริงเต็มส่วนใจก็กลายมาเป็นของจริงเต็มส่วนต่างอันต่างจริงเต็มสัดเต็มส่วนแล้วไม่กระทบกันถึงทุกขเวทนาจะมีอยู่มากน้อยก็ไม่สามารถซึมซาบถึงจิตนี้เป็นประการหนึ่งอีกประการหนึ่งนอกจากทราบกันอย่างชัดเจนนี้แล้วทุกเวทนายังดับลงไปในขณะนั้นหายเงียบไปดีไม่ดีร่างกายหายไปด้วยกันอีกในความรู้สึกเหลือแต่ความรู้ล้วนๆเป็นอากาศธาตุเบิ่งว่างไปหมดกายทั้งกายไม่ปรากฏเลยในความรู้สึกแล้วไม่ทราบว่าจิตนั้นอยู่สูงอยู่ต่ำเพราะไม่ขาดไม่หมายทราบแต่ว่ารู้และอัศจรรย์เท่านั้นนี่คือผลที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาในเวลาเป็นกรอบเป็นมุมและสร้างสติปัญญาขึ้นจนเอาตัวรอดขึ้นมาได้ปรากฏจิตเด่นดวงโดยลำพังตัวเองไม่มีสิ่งใดเข้าไปเกี่ยวเกาะได้เลยในขณะนั้นนี่เป็นแล้วไม่ได้มาพูดอวดเฉยๆได้ทำมาแล้วอย่างนี้ด้วยได้รู้ได้เห็นได้เป็นอย่างนี้มาแล้วด้วยจึงสามารถพูดได้เต็มปากโดยไม่สะทกสะท้านนี่แหละคือสร้างความกล้าหาญในตนพอจิตได้เด่นชัดขึ้นด้วยอำนาจของสติปัญญาแล้วไม่กลัวเรื่องตายถึงเวลาตายมันจะเอาเวทนาหน้าไหนทุกเวทนาหน้าไหนมาหลอกเราวะก็ขนาดนี้ทุกเวทนามีมากน้อยเป็นไรเราก็ทราบชัดเจนแล้วด้วยปัญญาของเรา
ถึงวาระสุดท้ายคือวาระจะตายมันจะเอาเวทนาหน้าไหนมาหลอกเราเพราะเวทนาหน้าเก่านี่แหละกายก็เป็นของเก่าทุกเวทนาก็เป็นของเก่าจิตก็คือผู้เก่าปัญญาสติปัญญาก็คือผู้นี้เองมันจะนอกเหนืออย่างนี้ได้ยังไงพ้นไปจนเห็นชัดเจนจนกระทั่งถึงว่าตายอะไรมันตายพี่นางไปจริงมันไม่มีอะไรตายนี่ตามหลักความจริงที่พิจารณารู้เห็นตามโดยลำพังตัวเองถ้าสมมติว่าร่างกายนี่มันสลายลงไปส่วนธาตุดินมันก็ลงซึมซาบลงไปเป็นน้ำก็ซึมซาบมาเป็นน้ำดินก็เป็นดินตามเดิมลมเป็นลมไฟเป็นไฟใจหรือมันจะตายมันก็ไม่เห็นตายมันจะตายที่ไหนมันยิ่งเด่นมันตายได้ยังไงใจนี่มันยิ่งรู้ยิ่งเด่นมันตายได้ยังไงแล้วอะไรตายไม่มีอะไรตายมันโกหกกันนะเวลารู้จักกันแล้วโอ้โหโกหกกันหรือเปล่าทั้งๆที่ใครก็มีเจตนาจะโกหกกันแหละในขณะที่พิจารณาธรรมมันเป็นอย่างนั้นเป็นความรู้สึกขึ้นมาโกหกกันกลัวตายนี่เป็นหาความตายมันก็ไม่มีเมื่อพิจารณาเข้าถึงความจริงแล้วไม่มีอะไรต่างต่างอันต่างจริงเท่านั้นเกิดความกล้าหาญชาญชัยขึ้นมาจิตจะสงบเงียบไม่มีอะไรมาเกาะมาเกี่ยวทุกขเวทนาก็หายหน้าไปหมดแม้ที่จิตร่างกายนี่ก็หายไปในความรู้สึกเหลือแต่ความรู้ล้วนๆเหมือนกับเป็นอากาศธาตุว่างเปล่าในขณะนั้นไม่ได้สำคัญว่าอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ในที่เช่นไรเอาแต่ความที่รู้อยู่เด่นๆนั้นอยู่ที่รู้ที่เด่นๆนั้นสูงต่ำไม่สำคัญเป็นขึ้นเองรู้ขึ้นเองอยู่เองเมื่อหมดกำลังนั้นแล้วขยับตัวออกมาคือจิตนี้เคลื่อนไหวตัวเองแล้วก็แยกออกมาเป็นสังขารความตรงแล้วก็มาทราบเรื่องร่างกายนี่ถอยออกมาแล้วร่างกายก่อนจิตถอยมาทีแรกเวทนาก็ยังไม่มีหายเงียบเวทนาไปพอนานไปสักหน่อยเวทนาก็เริ่มอีกก็ฟาดกันอีกพิจารณาอีกเอาอีกลมได้อีกแต่การอุบายพิจารณาทุกเวทนานี้เราจะอุบายเก่าที่เคยพิจารณาแล้วนั้นไปพิจารณามันไม่ได้นะมันเป็นอดีตไปแล้วมันเป็นสัญญาอารมณ์มันต้องเป็นอุบายที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในวงปัจจุบันหากจะตรงของเก่าก็ให้มันตรงนะถ้าไม่ตรงของเก่าก็ให้มันเป็นเรื่องของปัจจุบันนักจิตที่คิดขึ้นได้โดยลำพังตัวเองมันจะตรงของเก่าก็ตามนั่นมันเป็นปัจจุบันของตัวเองก็แก้กันได้มีการพิจารณาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเราไปเด่นเรื่องทุกขังในการพิจารณาร่างกายนี่วาระสุดท้ายของความสามารถของเรานี่ไปลงในอนัตตาสัพเพธัมมานัตตาเทียบกันตรงนั้นอะไรๆรูปตามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เกี่ยวข้องภายในร่างกายมันเป็นอนัตตาทั้งนั้นนี่สัพเพธัมมานัตตาเลยธัมมานัตตาสุดท้ายธัมมานัตตาไม่มีอะไรเหลือคำว่าจิตมีความผ่องใสปล่อยร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้หมดมันก็มีก้อนสมมุติของมันอยู่ในนั้นเราก็ไม่รู้ความใสแจ๋วใสสะอาดสง่าผ่าเผยองค์อาจกล้าหาญนั่นนี่ก็เป็นอนัตตาในที่มันเป็นอนัตตามันก็ทราบได้ชัดด้วยการปฏิบัตินี้ในขณะที่มันจะเป็นขึ้นมานี่จิตดวงเดียวนี่ทำไมมันเป็นได้หลายอย่างนักนะมันลำพึงแล้วเดี๋ยวว่าใสแล้วเดี๋ยวว่าเศร้าเดี๋ยวผ่องใสเดี๋ยวว่าเศร้าหมองเดี๋ยวว่าสุขเดี๋ยวว่าทุกข์ทำไมจิตดวงเดียวจึงเป็นได้หลายอย่างนักนะมันลำพึงจิตจ่อคำว่าผ่องใสก็ดีคำว่าเศร้าหมองก็ดีคำว่าสุขก็ดีคำว่าทุกข์ก็ดีทำเหล่านี้ทำทั้งสองเรื่องนี้เป็นอนัตตานะนั่นแรงขึ้นเป็นอนัตตาเพราะอนัตตามันก็ทราบทันทีตึงถึงจิตมันก็ปล่อยชั่วเดียวไม่มีอะไรเหลือเลยพอถึงขั้นสุดท้ายเอาอนัตตามาสรุป
เอาหน้าตามันม้วนขาดมาถึงธรรมานัตตาแล้วครอบเป็นตัวพระเบธรรมานาลังอันนี้เลยใช่เนี่ยทำทั้งปวงไม่ควรถือมั่นถึงขั้นนี้แล้วควรจะพูดถึงเราทำทั้งปวงไม่ควรถือมั่นเมื่อถึงขั้นควรจะปล่อยแล้วให้ปล่อยให้หมดเช่นขึ้นมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วไม่ควรจะกอดบันไดอยู่เมื่อยังไม่ถึงขั้นนั้นจะปล่อยให้บอกให้ปล่อยบันไดไม่ได้คนเราจะปล่อยอะไรเป็นอัตตาไปหมดทั้งที่ยังหาที่ยึดไม่ได้เป็นไปไม่ได้อัตตาต้องเป็นคู่เคียงกันไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงเวลาสุดท้ายเช่นเดียวกับขึ้นบันไดพอถึงขั้นสุดท้ายแล้วมันปล่อยของมันเองก็เท้าข้างหนึ่งก้าวเขาเหยียบบนบ้านแล้วเท้าข้างหนึ่งเหยียบอยู่บันไดมันก็ปล่อยบันไดปุ๊บเลยนั่นควรปล่อยบันไดแล้วถึงขั้นนี้แล้วปล่อยเหยียบกับเดธรรมานารังอันเยซ่ายะทำทั้งปวงไม่ควรถือมั่นก็หมายถึงขั้นนี้แล้วจะยึดอะไรไว้ล่ะยึดไว้ทำไมก็ปล่อยสัพเพธรรมานัตตาปล่อยนี่ก็ดูตรงนี้มารวมยอดทำอนัตตามาลงตรงนี้มารวมยอดตรงนี้อิ่มโลกอิ่มธรรมขึ้นโลกก็ไม่ติดอิ่มแล้วพอแล้วไม่อยากไม่หิวกับอันใดทั้งหมดขึ้นชื่อว่าสมมุติทำก็เหมือนกันไม่ว่าทำดีทำละเอียดขนาดไหนทุกละเอียดขนาดไหนซึ่งอยู่ในขั้นสมมุติอิ่มพอตัวแล้วปล่อยแม้แต่จิตที่บริสุทธิ์ก็ไม่ยึดนั่นถ้ายึดอยู่ไม่เรียกว่าบริสุทธิ์ยังอาศัยทำอยู่ก็ยังเรียกว่ายังยึดทำอยู่ยังเรียกว่ายังไม่บริสุทธิ์ลงสัพเพธรรมานัตตาขึ้นที่ว่าสมมุติขั้นใดบุญก็ดีบาปก็ดีปุญญาปาปะหินะละทั้งหมดเพราะเป็นสมมุติด้วยกันถึงขั้นนี้แล้วเป็นขั้นที่ปล่อยปุญญาปาปะหินะบุคคลผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วนั่นแหละที่ว่าอิ่มตัวอิ่มธรรมก็เรียกอิ่มโลกก็เรียกไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลายนี่ผลของการปฏิบัติเราจะไปหามรรคผลนิพพานที่ไหนถ้าไม่หาในข้อปฏิบัติในความภาคเพียรของเราอย่าไปเชื่อผู้หนึ่งผู้ใดนอกจากพระโอวาทของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นธรรมตายตัวอย่างยิ่งแล้วออกมาจากสวดคาถาธรรมปรับให้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างปฏิบัติเธอนิยานิกระทำจะนำออกโดยลำดับเรื่องหน้าต่างความเพียรสติปัญญาของเราที่ไม่ถอยหลังอันใดจะมีคุณค่ายิ่งกว่าธรรมอันใดเล่าจะมีคุณค่ายิ่งกว่าความหลุดพ้นจากทุกข์เราคิดเอาโลกมาเทียบโลกมีถึง3โลกธาตุโลกไหนดีโลกไหนจะดียิ่งกว่าความหลุดพ้นจากทุกข์ของใจเรานี่ตรงนี้เมื่อเห็นความหลุดพ้นจากทุกข์ของใจว่าเป็นของประเสริฐแล้วความเพียรก็เร่งเองและไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะมีอำนาจวาสนามากั้นกลางมรรคผลนิพพานสำหรับผู้ปฏิบัติด้วยดีอยู่แล้วไม่ให้ได้รับผลเป็นไปไม่ได้ไม่มีผู้ใดมากั้นกลางมรรคผลนิพพานไม่มีสถานที่ใดจะมีอำนาจมากั้นกลางมรรคผลนิพพานไม่ให้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี้ได้บรรลุตามขั้นภูมิของตนมีทุกข์กับสมุทัยเท่านั้นเป็นเครื่องปิดบังมรรคผลนิพพานจึงต้องพิจารณาเรื่องทุกข์พอวันนี้10 คำตรงนี้พอนี่นะวันนี้8 คำนี่วันที่7 8 คำมันฝันตอนขึ้นผมจำไม่ได้มันฝันว่าผมตายมันวันที่8วันที่6ผมเปิดไปขึ้นวันฝันมันบอกมันก็เลยเปิดดูขึ้นวันที่6 สิงหามันกลมกับย่ำถ้าคำ7 คำมันดูนี่ยังวันที่6นะวันที่7 สิงหามันยังต่อหน้ามันนอนก็นับไปครับ
ำของหน้าไปฝันต่อตัวของตายมันมีโชคมันมีสุขไม่พอนี่สุขเป็นมันโง่บ้ามันเป็นอะไรมันรักสมีสมานออกจากมีตัวรักสมีดีเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายร่วมกันกระจายธรรมะกันนะเยอะตัวอื่นก่อนต้องสร้างจากสุขเป็นรักสมีสมานความถือวางของพระพุทธเจ้าทั้งหลายของพระอรหันต์ทั้งหลายลงมาหากันตรงมากันตรงเป็นรับกันของมันว่ามันขึ้นหมูนี่ของตัวออกสู่มันออกต้องแข็งว่างด้วยกันตื่นด้วยกันตัวขึ้นหมูมันออกเลยมันไม่ยากอยู่ดีแต่มันออกตรงแข็งว่างกันจำในส่วนนี้จำในตัวเพราะกระดุมตึงมากโอ้สะอึกอื่นยังไงซึ่งอาจารย์เรื่องคำถามนี้ของมันเพิ่มวิโตวิจารณ์นั่งเล่านี่พอคำถามมันเคยแนวเลยฝันเรื่องไหนมันแนวเรื่องนั้นนี่ฝันจริงๆอย่างคนป่วยหลายอย่างมันมาอยู่ๆมันเป็นประโยชน์มันเจอคนคือเก่าเหนียวต้องดีใจต้องเสียใจยอมขังขึ้นนอนไปเลยอื่นไม่หลอดแจ้งเลยมันขึ้นพวกเงินติดหูติดตาทั้งสองอย่างมันตายไปลงในตรงนี้ก็อยู่วิตกอย่างป่วยค่อนข้างเป็นฝันเจ็บเลยตามท่านเรื่องตายอย่างนี้ถึงป่วยเลยดิคุณป่วยมีข้อเรียนที่เก็บแล้วกับแม่วันหลังที่โลกทั้งทีเป็นโอ้นะด้วยกันตั้งเรื่อง98%ไม่ถึง99นั้นมันคือดีวันอันนั้น99นั้นปล่อยมาเลยนี่เป็นเครื่องอะไรจะทักตายอย่างสำคัญพิจารณาในการที่ตัดออกมาเรื่องจิตมันขาดจากอะไรมาเป็นลำดับหลังก็ทราบขาดโดยชัดเจนก็ทราบต่ออะไรไม่ทราบทางด้านทั้งหมดระหว่างอารมณ์เรื่องที่เคยเกี่ยวข้องกันมากน้อยมันตัดมันขายไปกันเป็นประเทศของจิตเป็นประเทศของสิ่งนั้นนั่นเป็นอย่างเป็นมันไม่ทราบความตายมันจะเป็นยังไงขณะที่ตายกิริยาระหว่างขันธ์กับจิตมันจะเป็นยังไงมันไม่ทราบตอนที่มันเป็นหูมันทั้งทราบเวทนามันกล้าทราบขาดมันมีทางหมุนอาเจียนขั้นที่2นี่มันพุ่งไปปานติดฝามันได้ต้นกำลังจะมีนี่เลยมันเห็นแล้วมันอาเจียนที่มันพุ่งไปฝาพวกได้มันลากไอ้ปากนี้ถึงพุ่งติดฝาที่ตอนเช้าเขาอาหารไม่กินเนี่ยไม่กินได้เล็กสดยังไม่น้อยหลังจากนั้นมันมาทายอยู่แล้วก็กินไปทายเลยอาเจียนเขาแล้วมันออกหมดเขาต้มหน่อยมันก็พุ่งไปฝาพุ่งเป๊ะกันติดกันจนกระทั่งเป็นท่อแล้วมันแทนกระดานเลยก็จะหาไม้ก็ม้อยเรื่อยไปคือมันเต้นทีมันต้องท่านมีสูงดีมีคุณธรรมะพร้อมนี่ร่องขึ้นพร้อมกันได้เขาทั้งจิตข้อมันที่สุดหูทับขึ้นหมดเลยแม่อวัยวะนี่ไม่ใช่ว่าหูหนวกตาบอดมันเลื่อยหนวกไม่บอกร่างกายมันเป็นธรรมชาติขึ้นไม่ได้มันก็เลื่อยที่
ถ้าตาบอดนี่ทุกมือเรารับตาเนี่ยมันไม่เห็นเป็นหมื่นในตาไม่เห็นวัตถุมันก็เห็นหมื่นในตาของตัวเองเช่นหูหนวกนี่มันไม่ได้ก็ได้ยินตึงๆตังๆอยู่ภายในตัวเองอันนี้มันหมดมันเป็นท่อนมากเลยร่างกายทุกส่วนเป็นท่อนมากเป็นคือไม่มีความรู้สึกมันหดตัวมาเหลือแต่ความรู้มันรู้ทุกเวทนาที่สาหัสดับหมดมาตรงนี้ที่มันรู้ได้ชัดคนเรามีสติแล้วขณะมันจะไปจริงๆแล้วทุกเวทนาต้องดับคือมันต่อยซะก่อนมันก็ต่อยความรับผิดชอบแต่ต่อยมันหลายอย่างคืออันหนึ่งธรรมชาติมันต่อความรับผิดชอบแต่อุปทานไม่ปล่อยอุปทานภายในจิตมันไม่ปล่อยที่อะไรๆก็ไปรวมในจิตมันไม่ปล่อยกรรมวิบากกรรมมันไม่ปล่อยมันในจิตมันคือกันที่ตรงนี้แต่จิตไม่ปรากฏเรื่องนี้ไม่ปรากฏหนักหมดแล้วแต่รู้กับตรงนี้มีชอบมีใส่อะไรรู้อย่างชัดเจนไม่ยึดตกมันยึดตกได้นะเข้าไปถึงหนังมันยึดตกเลยคิดว่ามันคือเวทนาก็ดับร่างกายก็ดับถ้ามันดีถ้าเกินยับมันก็ไปเงินเดียว99%ถ้าเกินยับนั้นอันนี้มันไม่ขึ้นมันเรียนเข้าไปรู้ความรับผิดชอบมันถอนมาเข้ามาความรับผิดชอบความรู้สึกส่วนประสาทต่างๆมันถอนตามที่เรื่องการถอนหมดเหลือแต่ใจเรื่องนี้มันต้องยึดติดนี้ไปถึงตัวหนักนี้ตัวได้มันไปถึงตัวคือหมดแล้วทุกข์ก็หมดแล้วทุกข์จากร่างกายไปก็ไปแต่ว่าไปก็ไปย่ำดีรู้อีกทีมันก็จะตั้งใจให้ปัดเอาไปก็ไปกำหนดเฉพาะเรื่องของจิตนะมันก็เป็นพลังสมมติอันนี้นะการกำหนดเป็นสมมติตั้งขึ้นมาแทนที่มันจะไปมันกลับมีกำลังไม่ถึง1 นาทีสร้างมาอีกทีรู้รับรู้เห็นได้ยินตาเห็นถ้าฟังเราตามมันก็เห็นร่างกายก็ที่เวทนาก็เกิดร่างกายรู้สึกเวทนาก็เกิดขึ้นในขณะนั้นเวทนาก็สาหัสเท่าเดิมเยอะ99%อันนี้ไม่ถึงนั่นนี่ทุกเวทนาสาหัสอยู่ในภายในหัวใจมันอ่อนเต็มที่จนไม่มีกำลังเลยร่างกายหมดกำลังมันอ่อนอยู่ภายในมันเพลียอยู่ในโครงการเวทนานี่มันความคิดแบบตัวนี้มันอ่อนร่างกายตอนล้มไปตอนที่จะก้าวขึ้นมาตรงนี้เราไม่ได้ยืนเราจะรอดตัวเพราะเรารู้อยู่แล้วนี่เราไม่แน่ใจ5%การก้าวตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะก้าวขึ้นได้มีอยู่5%จะลองฝืนลองดูถ้าเราแน่ใจจะก้าวขึ้นมาได้ที่เราก้าวขึ้นบันไดที่เราขั้นก้าวแค่ไหนเราจะอยู่ที่ไหนก้าวเราไม่ได้ก้าวเดินขึ้นไปเราก้าวตัวย่อมันเป็นอะไรมันก็นั่งอย่างนั้นต้นแค่แล้วอยู่เสียขึ้นไปข้ามไหนขั้นไหนมันก็พักไปจนกระทั่งถึงมันได้เราก็กล้าตรงนี้ไม่ฝืนเราดูใน5%นี่ฝืนก็เป็นอยู่พอกล้ามันโว้เกี่ยวหมดกำลังโว้ปึ๊บพิงนั่นเลยไม่ลบไปอย่างนั้นนี่สติสตังก็มีกำลังพอที่จะสร้างทางเลยนิดๆมันก็มีพอมีพอล้มนี่ก็พิงกำลังมีน้อยเท่านั้นนั่นลมหายใจมันจะไม่มีสูดลมหายใจเหมือนอากาศมันไม่มีสูดลมหายใจเหมือนไม่มีลมหายใจคือมันหมดกำลังขนาดนั้นคุณยังไงแต่อากาศที่เราจะสูดลมให้สูดเข้าไปเป็นลมหายใจนี่มันมีแต่กำลังที่จะสูดเอาลมเอาอากาศเข้ามาหายใจเนี่ยมันไม่มีกำลังนี่ไม่มีนั่นคือเหมือนว่าลมไม่มีอากาศไม่มีโล่งไปหมด
ความจริงกำลังของเราไม่มีที่จะสูบออกมันก็เป็นมากกว่าคนที่มันฝันใกล้เคียงกับความฝันไม่ทันมันคือฝันมีเรื่องที่เราเฮ้ยพูดอะไรเฮ้ยเป็นพวกสัตว์บ้างอะไรเจอหาผ้าที่นาผ้าหลายตั้งตัวเป็นท่าบางท่านหลายท่านก่อนจะไปในที่นาถึงจับได้แล้วไม่มีปัญหามันก็เป็นมีเดือนอะไรอันวาเลยมันที่ติดนะมันอีกตั้งเดือนกว่าโอ้ไม่ถึงเดือนนะมันเวลาที่เจ็ดที่แปดก็เกิดเดือนเกิดเดือนถ้าเราไปคิดถึงนั่นที่นี่มันเป็นไม่จริงเช่นเราคำนวณอะไรเรากรองคำนวณแบบนึงมองมันเป็นมันผมที่แบบคิดเรื่องอะไรเช่นบัญชีนั้นบัญชีนี้มาผมดูแล้วผมกรองดูตามบัญชีมันอยู่ในห้องมันเป็นคือมันแค่สัญญาไปจดไปต้องดึงมันออกลงมันอยากแต่ถ้ามันพิจารณาไก่กองอัตถาไม่เป็นนี่มันแปลกกันนะอารมณ์ของธรรมอารมณ์ของโลกเป็นผิดกันมากเห็นเรากำหนดพุทโธพุทโธนี่กับความคิดนั่นน่ะมันก็เป็นสังขารเหมือนกันแต่ความคิดนั้นมันทำจิตใจเราให้เล่าเรื่องของส่วนความคิดความปรุงคำทำเช่นบริกรรมพุทโธพุทโธเป็นต้นมันไม่เป็นความปรุงนี่มันจะทำจิตให้สงบได้ความปรุงอย่างนั้นอย่างโลกนั้นมันทำจิตให้ฟุ้งมันเป็นทุกข์ได้ทั้งหมดสังขารที่มีใจสังขารมากถูกกันพุทโธพุทโธมันเป็นสังขารสายมากความคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันสังขารสายที่มีไทยมันเรื่องคิดอย่างนี้มันเป็นเรื่องโลกมันจึงทำให้เหนื่อยหัวใจนั้นไม่ใช่เหนื่อยถึงมันไหลหน้ามันก็โมกตามมันก็นี่มันแบบอย่างนี้มันก็รู้สึกเดือนทองดีมาไม่ยุ่งเรื่องทั้งโลกยุ่งเรียนบัญชีอะไรเป็นอย่าให้เรายุ่งเลยคุณคิดว่าอ่านเกี่ยวกับเรื่องภายนอกมันไม่เข้ากันกับโลกอันนี้มันกระเทือนกันมากอยู่สบายกับใส่กองตามอัตตามธรรมมันรุ่มเดินไปเป็นส่วนนี้มันลื่นเดินไปสบายพิจารณาใส่กองตามภาพตามธรรมส่วนนั้นส่วนนี้ไปมันเพลินมันเป็นความรื่นเริงของจิตเป็นวิหารธรรมสบายไม่มีการเลยถ้าหากพระพุทธปฏิบัติชอบปฏิบัติอยู่ชั่วตัวโน้ตัวหน้าสายผิดมีปรับให้โกงขังอย่างนี้แค่หักเนี่ยนี่ว่าจะอ้าวพระเจ้าว่าถ้าจะลบกรรมที่แต่ละกรรมออกเสียทั้งที่มีผลก็เท่ากับลบคำสอนที่พระออกเมื่อเราเรียนความหลักธรรมที่สร้างนี้เลยแล้วจะความดีมาจากไหนที่มาผู้มาอบรมศึกษาเนี่ยในผลเรามีอย่างนี้เรามั่นอย่างนี้เมื่อควรอยู่แล้วต้องดุหนักเมื่อควรดีแล้วต้องมีความชมก็ต้องชมควรติดต้องติดควรหยุดต้องหยุดไม่ควรหยุดดูประทังดูอ้อนดูผลอะไรทั้งดีอยู่แล้วทั้งต้นเสานี่มันเป็นพระรามด้วยเรียบร้อยเป็นอย่างดีแล้วไปฟันมันทิ้งทำไมไปถากมันทำไมถากก็ว่าถากตั้งแต่ต้นที่มันยังไม่เป็นผล
น้อยต้นหนึ่งที่เขาจะมาทำเป็นเสาสลาเป็นต้นฟังเสียงเขาถากมาเจอต้นนี้เลยดังร่างเปล่าเขาถากมันทำเขาถากเพื่อความสวยความงามเพื่อความดีความถูกต้องของช่างที่เห็นว่าอันใดเป็นไม่ถูกกฎมอที่ไหนก็ต้องถากที่ตรงนั้นที่มันกลมแล้วก็เป็นถากไปนิดนึงไม่ใช่กลมแล้วก็เอาทั้งเปลือกก็ไม่ใช่ของดีเอาไว้ก่อนต้องถากออกแต่ไม่ถากให้มันเสียถากเพื่อเอาไม่ได้ตีป้องฟาดว่าอย่างนั้นเขาตีกันพอจะเรื่องนี้เป็นขวัญมาแต่เรื่องนี้ทางนายช่างที่เป็นเนื้อแตกมันก็อยากเป็นยื่นขวัญมาได้ช้าเป็นประโยชน์สอนคนจะให้เป็นคนดีทั้งคนสอนพระเน้นให้เป็นดีทั้งองค์ทำไมจะให้มีเสียงเสียงดุเสียงด่าว่าของมีอย่างเหลือนั่นหลักมีอย่างนี้พระพุทธเจ้าขับพระวคลินี่แหละขับเพื่อทำความที่หายจากพระวคลิหรือขับเพื่ออะไรเราเห็นยังในตำราหาที่แย้งมันอย่างแล้วก็พระองค์เองประคองทั้งวคลิให้สำเร็จถึงมรรคผลนิพพานขับไปเพื่อจะให้ถึงมรรคผลนิพพานง่ายนักพลิมาดูทำไมดูรูปเราจะถามเขาซึ่งเหมือนกับรูปทั่วไปอันเป็นความปฏิกูลน่าเกลียดทั้งนั้นหาความสวยงามที่ไหนเป็นความเห็นผิดโมฆะที่สุดมาดูในสิ่งไม่ดูมาสำคัญในสิ่งไม่สำคัญหนีเดี๋ยวนี้หลังมีประโยชน์หนึ่งต้นเราก็ยืนเป็นโดดขึ้นภูเขาขึ้นภูเขาแล้วเป็นโดดตรงนั้นตายก็ด้วยความน้อยใจโค้งคงเต็มรัศมีกันนะพระคดีเราจะเพื่อเสริมสอนธรรมะเตือนปัญหาเราวิประคองตัวได้พระพุทธเจ้าไม่จะขับไล่เพื่อความที่หายเพื่อให้มาตามอย่างนี้เราไม่ได้ขับเพื่อมาลดมาหาใจตาอย่างนี้เป็นอื่นเราขับเพื่อเป็นประโยชน์ผมเราเป็นจักรวาลของนี้สอนเราได้สำเร็จมาผลในฝันใช่ไหมล่ะนี่มาดูนี่เรื่องเขาไม่สนใจโลกไม่มีแบบนี้ก็บอกเราทำหลักวินัยมีแบบนี้ก็บอกเราจะหลักนำหลักทำหลักวินัยมาสอนอย่างเรื่องเราเป็นหนึ่งเราก็ยังเป็นแบบนั้นเราอยู่ครูบาอาจารย์ก็ได้ผ่านเรื่องบุญเรื่องใดทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วไม่ใช่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายไม่เคยอยู่ไปอย่างแต่เรามาที่ใกล้ขึ้นมาดูโดยถามเหตุผลไม่ได้ท่านดูด่าก็ดูด่าด้วยเหตุด้วยผลเอาที่เป็นตัวทำยกตั้งใจมากถึงต้นว่ามันแต่ละผมนี่แต่ละครั้งโอ้โหตัวปั่นใครยืนที่ไหนยืนนั่นแข็งไปหมดนี่เราเห็นต่อหน้าต่อตานะตอนวันแก่ท่านเดินกับดอกไม้ใส่ลูกเตี้ยงตรงนั้นมีหมายถึงมันเด่นพระองค์ไหนอยู่ที่ไหนยืนตัวแข็งเลยองค์หนึ่งกำลังกองน้ำจะขันมันนั่งหันหน้าอยู่เป็นพระที่กองน้ำอย่างนี้มากองน้ำเนี่ยมันนั่งหันเคยท่านจักมาให้ดูนี่ท่านก็มาแข่งตรงนี้พระองค์นั้นเคยยืนแข็งนั่นขันน้ำอะไรแล้วนั่งตัวแข็งนั่นองค์หนึ่งมาสติทำไมนั่งสูงกว่าทางการโดดไม่มีสติทั้งโดดลงไม่มีสติทั้งนั่งอยู่ขนาดนั่งก็มีสติลืมตัวท่านมายืนอยู่ต่ำกว่าเราอันนี้เป็นนั่งสูงท่านไม่รู้ตัวท่านก็ไม่มาสนใจอะไรว่านั่งสูงนั่งต่ำท่านสนใจเรื่องสอนพระเลยเอานี่นะภายในตรงนี้ออกจากวัดไปหาไม่ในป่านั่นน่ะได้บอกใครได้หรอครับพวกท่านขอให้สายจากใครมาอบรมกับใคร
จึงไม่ได้คำนึงถึงครูบาอาจารย์ไม่คำนึงถึงหลักธรรมของวินัยมันเป็นขอบเขตของพระของเนรตลอดถึงผู้ปกครองปฏิบัติต่อกันเลยเฮ้อเอาละเอาหน้าที่เฮ้ออันนี้จากใครของอย่างจากใครว่าใครไม่มีทางออกที่นี่ว่าเวลาท่านมหาบัวท่านมหาบัวเป็นผู้ให้นิสัยพวกท่านเหลือตรงนี้เป็นตายพวกเขาอยู่หนักเขาอยู่ที่นี่ตีตาจนมันเอาคอบุญมัดอยู่แล้วเนี่ยไม่มีทางไต่ธรรมดาท่านที่ว่าเราท่านไม่ได้ตั้งใจมาว่าเราแล้วฝ่ายพวกนี้มันเมื่ออ้างถึงเราก็ต้องเอามาไต่อยู่ที่ท่านเลยนั่นว่าเราผิดที่เดียวเมื่ออ้างเหมือนนั้นมันก็ยังไม่ถูกฟาดเรื่องน้ำหนักพาไปขับหนีหนึ่งพนาไม่ใส่หนึ่งเพราะว่ามันไปเรียนเรื่องนั้นก็เป็นภาพผิดจริงๆมีอันหนึ่งที่พอผมจะออกได้แต่กราบเรียนท่านไม่เป็นคำโกงถ้ามันมีนี่เลยผมก็ต้องยอมตายเนี่ยผมต้องตายเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมก็จะพูดถึงเมื่อวานที่ไม่ใช่เป็นการลานวันนี้เฉยๆมันก็ผิดไม่เพราะว่าเหมือนตอนเมาอีกเด้งเข้ามาถ้ามาเมาอีกจะต้องบอกครูบาอาจารย์ใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะไม่จนแบบเป็นมั่วอย่างนี้เพื่อไม่จะตับมันไม่ทราบเป็นนอนต่อถึงแบบนั้นไม่ผมว่าพาไปที่มาท่านไปขึ้นบ้านทั้งหมดผมเลยทำคนบ้านเราต้องเอานั่นเดี๋ยวคนมาไปขายนะครับแต่อันนี้ผมไม่ถือเป็นอ้างว่าลาท่านลาผมคืออะไรนะนั่นผมเอาตอนนั้นท่านเข้าห้องแล้วท่านมาบอกทำไมไม่ได้ท่านทำเราไปเอาอะไรมาแล้วเอาไม้เงินประตูมาด้วยนี่ไปทำมือจากผมไม้ประตูเนี่ยมันหักไปอันหนึ่งมันมี4 อันไม้ประตูออกวัดม่านเห็นเลยหักแล้วใช่ผมก็เลยได้เอานี้ไปกราบเรียนท่านตอนสายๆท่านมาไปแล้วไปทำงานธรรมกายมาคืออาจารย์ก็เป็นการรบกวนมากผมก็เลยเห็นตัวเลยให้ไปเพื่อเห็นไม้ประตูมันตัดแล้วตัดมันเข้ามาบอกเลยให้เอาไม้มาด้วยแล้วผิดก็ผมก็ยอมรับหมดแต่เราก็เวลาขึ้นไปนี่ผมเห็นอาการของท่านแต่ท่านไม่ตั้งใจไหว้ผมเลยท่านตั้งใจเห็นพระอะไรเพราะซึ่งท่านกิริยาอย่างนั้นท่านไม่เคยใช้กับผมธรรมดาวันนั้นขึ้นไปโอ้ยท่านทำอาการยิ้มแย้มแจ่มใสกับเราพอมาดูพระเดี๋ยวนี้แล้วเราก็ขึ้นไปเราขึ้นไปแก้พระนั่นเองใครจะขึ้นไปนะเราขึ้นไปองค์เดียวเราขึ้นพอเองก็ขึ้นไปหมาทำน้ำร้อนแหมอะไรนะตอนนั้นก็คุยกันนู่นคุยนี่ไปเรื่อยเหมือนกันไปเลยซึ่งไม่เคยผมก็รู้แล้วเราจะหาโอกาสพูดเรื่องนี้เมื่อไหร่ก็พูดไม่ได้จนกระทั่งท่านมีพอท่านคงกลับมานี่นิดนึงเราก็จะหามาพูดกับท่านตรงนั้นนี่ไปแล้วดังนั้นเราก็เริ่มนี้ขึ้นมาเริ่มนี้ขึ้นมาแล้วก็มอบการถวายตัวเลยว่าเราผิดจะบอกมื้อเช้าเนี่ยผมเลยผิดจริงๆได้ยอมแล้วว่าผิดได้มีเพื่อนตายนั่นมีเพื่อนตายเพราะเห็นนั้นพอพูดถึงเรื่องไม้ที่มีบางคนเขาจะมาเอาแล้วก็มีทางเลยรีบให้พักอะไรตรงนี้ไปตอนขาตอนเขาแม่คุยกันเข้าห้องแล้วนะเราจะเป็นการรบกวนให้แค่รออยู่กับตัวไม้เขาจะเอาไม้ไปเลยทำเป็นไปเอาไปบรรยากาศเย็นทั้งนั้นเลยปล่อยให้ไปก็ผมอยู่ตรงนี้ยอมรับหมดจะเป็นอะไรเยอะพอพูดแต่ประโยชน์เขาบอกเฮ้ยเป็นอะไรถ้าไปนู่นอีกเนี่ยนู่นยังไม่จบนะ
คือท่านก็ไม่มาเกี่ยวข้องเรื่องนี้เลยท่านออกไปท่านที่นี่เรามันยังมีความผิดเต็มตัวนี่พอท่านมาอีกแล้วก็พูดเรื่องอื่นแล้วขยับนี้เข้าไปอีกท่านจะไปเลยหรือผิดเลยท่านออกไปท่านไปโน่นอีกไอ้เรื่องไหนเรื่องเก่าเรื่องแก่ท่านไปเลยซึ่งท่านไม่เคยหรือก็ผมโดยเฉพาะท่านจะพูดแต่ธรรมะล้วนๆพอท่านเคยเห็นผมขึ้นไปสองแล้วท่านจะพูดธรรมะทันทีเลยพอรู้ใจผมวันนี้ใจผมถ้าวันนี้ใจผมเป็นนั่นท่านอย่างนั้นด้วยแล้วเรื่องของผมจะไม่พูดเลยสำหรับผมเองท่านก็ไม่เคยถามผมเลยเรื่องปัญหาธรรมะเป็นยังไงใจอย่างนี้เป็นต้นจะไม่ถามเลยเราก็ไม่เคยท่านไม่มีใครแล้วมีแต่ท่านเราเอาละแต่เสียงลั่นมันจะลั่นเพราะสองคนอื่นได้ยินก็ได้ยินตอนนั้นแล้วลุมมันมาตามใต้ถุนในเวลาตอนบ่ายว่าตอนคืนถ้าไปโต้กันทีไรก็เป็นนั่นหรือนิสัยผมมันหาคนดีตัวก็ครูบาอาจารย์แต่หลักเหตุผลนี่เป็นหลักสำคัญที่เราต้องการอย่างนี้เพื่อความเปิดทางเราไปท่านจะหนักขนาดไหนก็คือการเปิดทางให้เราเท่านั้นเราคิดแบบนั้นดูมาก็เหมือนว่าดึงทำไมเป็นท่านที่บอกเรื่องคณะไม่ใส่เฮ้ยคณะไม่ให้นะครับขับหนีเลยขับหนีเลยคุณเดี๋ยวต้องไปอีกต้องนะแล้วคณะมันไปเลยเรารู้เรื่องรู้ราวว่ามันทราบมันจะลืมตัวว่าก็ถูกท่านอีกโง่สภาพผิดมีแต่ผมเนี่ยไปตัดพอยอมทั้งนั้นเลยมันมีทางไหนถ้าผิดจะยิ่งมาผมยอมรับทุกอย่างแต่มันก็มีช่องที่จะยอมรับโดยไม่มีความโปร่งแสงมันมีเงื่อนที่จะจับได้อย่างที่ว่าจับขึ้นจับเรียนท่านได้อย่างที่ว่าก็เลยยากให้ไปถ้าผมว่าอยากไปนะมีพระอย่างนั้นก็ไปไม่ได้คุยผมได้เลยเพราะท่านก็เคารพผมเหมือนกันจะอยู่กับท่านแต่นั่งทางไม่มีองค์ไหนที่มาเลือกผมได้ตัวผมเหมือนกันจ้องหน้าไปตรงนั้นจ้องตาไปรูปไหนหลงคิดไปรึกเหมือนกันเพราะเราเอาจริงจังเราชี้แจงผลทุกสิ่งอย่างมาอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรามาเองทั้งหมดนะประชุมรับประชุมหนึ่งสภาหนึ่งเราก็จะประชุมบ่อยๆรับลงดาวเลยเหยียบพันหนึ่งมีการขัดข้องไม่สะดวกได้ไม่สะดวกตาเรามองเห็นเรื่องมาตื่นอยากให้เป็นข้อหนักใจไปถึงท่านนะเรามาเองทั้งนั้นท่านอยู่เดิมฟังท่านเห็นไหมท่านอยู่ภูเขาที่ไหนเนี่ยท่านเคยจนจะภัยมีลมมาให้ก็ลมมาแล้วมาทำท่านหนักเมื่อไหร่เอาไปเรื่อยเงียบไปเรื่อยเรื่องของวัดเขาว่าเหมือนกันองค์ไหนยืนเล่นด้านนอนแอร์นี่ถูกยิ่งแหลกเลยเราขอวัดกันว่าเราจะต้องเป็นหัวหน้าออกก่อนเพื่อนเหมือนเป็นลูกเขยหนึ่งนำหมู่เพื่อนทุกหน้าพูดถึงอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกเกี่ยวกับหมู่กับพ่อเพื่อนดึงหมู่เพื่อนว่าเพื่อนนั่นเป็นความหนักใจเราไม่หนักใจพูดถึงเรื่องอยู่เรื่องใดใครจะเก่งยิ่งกว่าท่านทำได้แต่ฐานแยกที่ไหนมีแยกไม่ได้ไม่มีที่แยกต้องหมดผู้หาอนาธรรมมหาเลยมหาอะไรนะนี่ยอมมันขืนใจมีเวลานานไปท่านไม่ดุไม่ดุนี่มันไม่ได้ฟังธรรมะเด็กๆเล่นน้องเด็กๆเราเองมีอุบายแบบบ้าเราสอนนี่ถึงบ้างเดี๋ยวท่านป้องเล่นขึ้นมาก็เตี้ยงเอาละนะจะพูดถึงเรื่องดุท่านดุเรานี่มากเพื่อท่านก็ทราบเราก็ทราบว่าสิ่งที่เสียหายเกิดความเสียหายท่านดุนั้นมีอะไรเราก็ทราบเราเองเราเป็นลักษณะที่ความสนิทใจนั่นก็ดุไปตัวเล็กกันมาท่านก็รู้ในใจเราจริงจังแค่ไหนไม่จริงจังแค่ไหนท่านก็รู้เองท่านจะดุเราดุไปนั่นถึงมากที่ดุเรื่องอาหาร
อย่างข้อวัดปฏิบัตินี่ดูแค่ของเพื่อนมันตัดตัวคนได้ด้วยผมได้พูดกับหมู่เพื่อนเพราะได้ดูแล้วเวลาอยู่ด้วยกันมีเวลาอยู่ครูบาอาจารย์นี่มันซ่อนลึกนะออกจากครูบาอาจารย์แล้วมันจะเล่นเป็นเพลงใครมีเพลงไหนแบบไหนนี่ใครไหนมันจะไปใช้เป็นกลุ่มมันจะขาครูบาอาจารย์ว่ามันก็แล้วมันก็เป็นจริงเห็นไหมแต่ตอนที่เล่นเป็นเพลงไปทำนี้ครูบาอาจารย์เมื่อไหร่มันผิดไหมล่ะมันไม่ผิดดูก็อยู่นั่นมันรู้ใครองค์ไหนทีต้องแข็งองค์ไหนต้องแข็งเหมือนมันรู้เรียนทำโน่นทำนี่สบายที่เคยอยู่ด้วยกันท่านนี้ทองแม่ก็ไม่ได้มาอยู่ถือทำตัวดูโคกมะนาวมา3 กิโลตอนนี้อยู่ที่มาทำเพื่อนนี้ตอนเวลามาทั้งถือของมาคงมันก็อยู่ท่านใดกับท่านใดบ้างท่านอย่างนั้นมันก็มีหลังเองนั่นท่านว่านี่ก็เป็นผู้ปฏิบัติบาปท่านนี่เป็นยังไงจะเป็นยังไงทำตัวขังใหญ่เลยขังมากนะคืนขายเลยยิ่งในหลวงมีบนนี่เรื่องโอ้ยคุณเหลือหงอนมันมีหงอนเดี๋ยวนี้เรื่องของกิเลสมันเล่นเมื่อไหร่มันทองตัวเท่าหนูมันทองขึ้นเหมือนว่าตัวเท่าช้างได้ทั้งที่มันกับตัวเท่าหนูนั่นแหละความสำคัญที่เรื่องกิเลสทั้งนั้นเรื่องทำอะไรพวกนี้ไม่ตื่นว่าเท่าเลยถ้ามหาพรหมลงมาก็ไม่ตื่นอะไรถ้ามหาพรหมกราบทำมาถ้ามหาพรหมยิ่งรู้สึกที่ทำภายในใจเป็นภูมิด้วยแล้วนั่นแหละมีเท่านั้นไม่มีอะไรเหนือนั้นเลยวันอะไรก็เหมือนกันหมดมันจังทุกขังหน้าตาที่มารู้แล้วหมดรู้แล้วหมดเสมอภาคเกิดความเรียกตื่นตั้งเลยหญิงจรวดคุณหลวงจรวดดาวเทียมได้ไปเลยว่าอย่างเรานี่เราตั้งเราเองได้ว่าโลกตั้งเหนือจรวดเหนือดาวเทียมเราก็ตั้งได้แต่เราก็ต้องนั่งจับอย่างนี้นี่อย่างตั้งตื่นกันที่เหลือมันก็ตั้งขึ้นมาที่เหลือก็หลงกันที่เหลือหลงที่เหลือหลงอย่างงานมันพอตัวแล้วมันไม่ตื่นคนก็แล้วถึงขอท่าทั้งชีวิตมันจะแสดงออกไปว่าหมายความไม่นะหมายความไม่นี้เขาชมเราเขาต้องมีเราว่าเขาต้องมีใจดำเป็นเหมือนทางไฟไม่มีไฟตอนนี้ถ้าเป็นฐานมีไฟก็แดงโลกมันจะเลือกไม่ดีคือไม่พอดีถ้าจิตไม่พอดีที่อย่างเดียวหลอกเจ้าของเขาว่ามั้งตีความหมายอะไรว่าไม่ดีเหมือนเจ้าของไม่ดีจริงก็โกรธเขาด้วยถ้ามันเหมือนเจ้าของดีโกรธเขายิ่งทำลายตัวใหญ่โมโหโทโสมันเป็นการทำลายจิตใจ